นือเมื่อวานนี้เป็นวันสังขารล่องหมายถึงว่าวันสิ้นปีเก่าสังขารล่องก็คือสังขารคือการปรุงแต่งการนึกการคิดของเราทั้งหมดเนี่ยมันจบไปแล้วมันสิ้นปีไปแล้วล่องก็ต้องทำกัดกวาดอะไรให้มันล่องเอาอะไรเก่าๆเอาทิ้งไปในบ้านอะไรลกลุงลังเอาทิ้งลงไปแล้วซักผ้าซักอะไรกวาดบ้านถูบ้านเช็ดบ้านอะไรต่างๆให้มันใหม่ให้มันเอี่ยมเขาถือว่ามันเป็นสิ้นปีเก่าแล้วก็ไปวัดไปว่าขนทรายเข้าวัดไปล้างวิหารล้างโบสถ์ล้างศาลาล้างอะไรต่างๆทำอะไรที่มันลกลุงลังมาตลอดปีน่ะหรือได้ทำแล้วก็ตามก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของปีเก่าก็สังขารล่องคืนที่13พอมาถึงวันที่14วันเนี้ยเป็นวันเนาหรือวันเน่านะวันเน่าก็คือวันกึ่งสุกกึ่งดิบก็คือยังไม่สิ้นปีเก่ายังไม่มาปีใหม่ถือว่าถ้าขี่รถก็รถอยู่กลางเลนอยู่ยังไม่ถ้าเทียบกับโหราศาสตร์ก็คือราศีมีนที่จะยกขึ้นสู่ราศีเมษตอนนี้ก็อยู่กึ่งกลางที่อยู่ทั้งนินทเมษแล้วก็ยังไม่ไปก็เหมือนกับรถอยู่ไม่ไปเลนซ้ายเลนขวาถ้าเลนซ้ายก็ปีเก่าเลนขวาปีใหม่นี่ก็อยู่ตรงกลางอยู่ก็วันนี้เป็นวันเน่าวันนี้จะไม่พูดอะไรที่มันไม่ดีปากฉีกปากแฉะปากเน่าปากอะไรโดยด่าอะไรกันแต่มันจะดีทั้งปีก็เริ่มเตรียมตัววันนี้เป็นวันที่กลางนะไม่กลางแล้วก็จะเตรียมทำขนมเตรียมทำห่อนึ่งห่อหมกห่ออะไรต่างๆทำอาหารทำขนมไปวันพรุ่งนี้เริ่มปีใหม่ใส่เสื้อใหม่เด็กๆก็จะได้เสื้อใหม่ผ้าใหม่พอถึงปีใหม่เราจะดูว่าได้ผ้าใหม่แล้วพรุ่งนี้ก็จะเอาตุงที่เมื่อวานที่เอาขนสายเข้าวัดเนี่ยไปทำเจดีย์แล้วเอาตุงก็คือชะตาปีเกิดของแต่ละคนเกิดปีชวดปีหนูปีอะไรต่างๆเป็นรูปหนูรูปอะไรต่างเอามัดที่กิ่งไม้กิ่งไผ่กิ่งอะไรต่างๆหรือมัดที่ปลายเรียวไม้เอาไปปักไว้ที่เจดีย์ทรายวันนี้ก็ปักทั้งวันแล้วก็พรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้ปักแล้วตอนเช้าก็ไปทำบุญตักบาตรถือว่าปีหนึ่งได้ทำบุญถึงญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วพอมาขึ้นปีใหม่ก็นึกถึงเขาจากไปแล้ว1 ปีจากไปแล้วหรือว่าหลายปีแล้วพอปีใหม่ก็เป็นโอกาสดีได้ทำบุญทั้งหมู่บ้านมาทำบุญเอาอาหารมานะแต่ละคนบางทีทำบุญให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้ญาติแล้วทีพ่อของตัวเองอีกพ่อตาแม่ยายอีกแล้วก็ญาติทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่มี2 ขันอีกบางทีแยกไปเป็นขันของเจ้าที่เจ้าทางอีกบางทีแยกเป็นขันของเจ้ากรรมนายเวรอีกอย่างนี้แล้ววันพรุ่งนี้จะมีอาหารเยอะมากเลยโดยเฉพาะขนุนนะแกงขนุนอีกก็จะอุดหนุนวัดอย่างเงี้ยก็มีเยอะเต็มมากเต็มศาลาเงี้ยขนมอาหารคนไม่รู้ก็ไปถ่ายรูปว่าเอ้ยพระมี1 รูป 2 รูปวัดนี้อาหารเต็มก็ทั้งหมู่บ้านทุกคนก็คิดถึงพ่อแม่คิดถึงญาติของตัวเองก็เอาไปแล้วไปถ่ายรูปหาว่าเด็กขอทานเด็กยากจนอนาถาชะตาคมนั่นนู่นทำไมไม่เอาเข้าอาหารไปทำไมเอามาวันนี้พระเลี้ยงทำไมพระอย่างนั้นอย่างนี้อาหารเต็มวัดเต็มขันเต็มศาลาเขาไม่รู้จริงๆแล้วเอามาวันเดียวนั่นแหละเพราะเป็นปีใหม่ใครๆก็นึกถึงพ่อถึงแม่ถึงญาติทั้งหลายก็เอาพากันออกมาโดยไม่ได้นัดหมายแล้วมาแล้ววันอื่นเนี่ยพระก็ได้ฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้างบิณฑบาตได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เขาไม่ได้ดูไอ้คนไม่รู้คอยจะโจมตีก็ไปโจมตีได้ถ่ายรูปโอ้อาหารเต็มวัดเต็มวางเนี่ยทำไมไม่ไปสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรอันนี้คนไม่รู้จะพูดอย่างนั้นดีก็ลักษณะเช่นนี้นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของสงกรานต์แล้วก็วันพยาวันนี้ก็จะมีเอาตุงไปปักแล้วก็พอตอนเช้าทำบุญตักบาตรทำบุญถวายทานขันข้าวไปหาคือวันพรุ่งนี้นะวันนี้เป็นวันเน่าจะไม่พูดอะไรที่ไม่ดีวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นทำบุญตักบาตรและตอนสายๆมาก็จะมีการสะเดาะเคราะห์ไม่ใช่สะเดาะเคราะห์สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ก็ใช่ก็คือตัดเคราะห์ปัดภัยให้จะเอาได้สายศีลมาล้วงที่เจดีย์ที่มีตุงของตัวเองเนี่ยไปติดไว้แล้วก็ล้วงไปแล้วก็อธิษฐานคนต่างอธิษฐานแล้วก็มีพระเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาโดยเจริญพระพุทธมนต์พระสูตรต่างๆจะมาจากกัปวัตนสูตรแล้วขันธปริสูตรมงคลสูตรนะต่างๆเนี่ยให้เป็นสิริมงคลเพราะว่าค
คนทั้งหมู่บ้านจะมานั่งกลางวิหารไม่ได้ก็ต้องมีตัวแทนคือชวดโนชูรุวาเนี่ยเอามาปักไว้ก็มีได้สายสิญจน์เป็นล้อมรอบแล้วเข้าไปในวิหารอันนี้ก็เป็นการสืบชะตาในวันพรุ่งนี้ก็เรียกว่าวันพยาวันแล้ววันพยาวันเนี่ยทางเหนือเนี่ยเขาจะนิมนต์ไปขอครูไปไหว้ครูไปขึ้นครูไปถือคาถาอาคมเนี่ยไปสักยันต์สักเลขสักยันต์ต่างๆถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่เขาเป็นวันที่1เนี่ยของปีใหม่เป็นวันพยาวันเรียกว่าวันพยาวันก็เป็นวันที่แรงนะวันที่แรงแล้วก็มีการคนสมัยก่อนต้องไปสู้รบประมูลกับอริศัตรูถ้าผู้ชายจะต้องมีการสักยันต์สักเลขสักคาถาอาคมจึงจะเป็นชายแท้ชายจริงหญิงแท้นะถ้าอาบน้ำแต่ก่อนเขาไม่มีบ่อน้ำอะไรน้ำประปาอะไรเขาอาบน้ำตามแม่น้ำผู้ชายก็จะคนที่มีสักยันต์เขาอาบข้างบนคนที่มีสักยันต์เขาจะไล่ลงไปอาบกับผู้หญิงอย่างนี้ดังนั้นคนสมัยก่อนเขาจะทำอย่างนั้นเขามีคนสักยันต์กันก็เอาวันพยาวันนี่แหละเป็นการนี่เป็นเรื่องของประเพณีที่มีมาจะผิดจะถูกนั้นเป็นประเพณีเขาทำกันในวันพรุ่งนี้เรียกว่าวันขึ้นต้นปีใหม่เพราะนั้นประเพณีสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองทางเหนือเนี่ยแล้วยังไม่พอนะยังมีนอกจากวันพยาวันแล้วยังมีวันปากปีนะหลังจากนั้นวันปากปีวันปากเดือนวันปากวันอีกเล่นไปจนถึงแล้วน่ะ15 16 17 18 20แล้วน่ะยังเล่นกันอยู่ทางรอบนอกก็เล่นกันอยู่แบบนี้แต่ในเมืองจะเล่นประมาณ13 14 15นะ16ก็ปะปลายนะก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นวันกตัญญูวันกตัญญูก็คือเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันเดียวกันนะก็ถือว่าอย่างธรรมนาวาที่ล้นเกล้ารัชกาลที่9และล้นเกล้ารัชกาลที่10ได้เผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นพระยาธรรมิกราชพระองค์ได้พึ่งปฏิบัติธรรมก็เรียกว่าธรรมนาวาวังที่เจ้าคุณอาจารย์ต้นได้เข้าไปเทศน์แล้วชื่อว่าเป็นเรื่องว่าธรรมนาวาวังก็หมายถึงว่าการใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตขาคลื่นแห่งโลกียะคือขาคลื่นกิเลสความทุกข์ทั้งหลายผันแปรของชีวิตเนี่ยเป็นไปตามไปสู่ฝั่งแห่งมรรคฝั่งแห่งธรรมฝั่งแห่งความสงบร่มเย็นการพ้นทุกข์นะเพราะนั้นวันกตัญญูของเพณียิ่งทางเหนือวันกตัญญูก็คือการได้มาในวันหลังเดือนที่15ไปเนี่ยเป็นการที่ได้ทำบุญกับผู้เฒ่าผู้แก่เป็นการกตัญญูเป็นการที่เราหาครูบาอาจารย์มากราบมาไหว้มาขอศีลขอพรและนาจัดว่าเป็นการวันกตัญญูคือวันที่ได้พบผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ผู้มีประการคุณก็มาขอศีลขอพรนะเอาผ้าใหม่เอาผ้าต่องผ้าเข้ามาเอาเสื้อสลงเอาที่นุ่งผ้าอะไรผ้าสิ้นผ้าถุงอะไรไปมอบไปเป็นการขอศีลขอพรก็คือการดำหัวรดน้ำดำหัวนั่นเองเอาน้ำไปรดน้ำมาดำหัวเขานะก็เป็นวันกตัญญูมีความหมายลึกซึ้งคือเป็นการที่น้อมธรรมะธรรมะเนี่ยเป็นพาหะน้อมใจเข้าไปในความศรัทธาเป็นการกตัญญูคือได้ไปหาผู้ที่เป็นต้นแบบต้นชีวิตของเราก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เราทำให้เราเติบโตมาก็ไปเรื่องธรรมะก็คือได้การย้อมจิตย้อมใจย้อนปรับไปถึงว่าความกตัญญูรากเหง้าของคุณธรรมก็คือมีความสำนึกในบุญคุณของผู้มีประการคุณหรือว่าครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือก็จะไปปีหนึ่งก็มาหากันครั้งหนึ่งแบบนี้เป็นต้นแล้วเป็นการฝึกกตัญญูเป็นธรรมะที่บ่มจิตบ่มใจในอย่างคำสอนของพระสัมพุทธเจ้าว่ากตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดีนะเป็นเครื่องหมายคนดีข้อความกตัญญูนั้นไม่ใช่แค่พิธีแต่ก็คือการฝึกจิตฝึกใจให้มีคุณธรรมพื้นฐานในการที่จะมีคุณค่าหรือว่ามีความมั่นคงในธรรมะในธรรมทั้งหลายแล้วก็เป็นการทำให้จิตใจไม่หลงลืมบุญคุณครูบาอาจารย์หรือลืมต้นทางไม่หลงในอัตตาตัวตนว่าตัวเองแน่ตัวเองใหญ่แต่ว่าจะมีพ่อมีแม่มันมีครูบาอาจารย์ที่คอยอบรมมาจึงได้มีความรู้อันนี้ก็เป็นการสักการะดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในการที่จะออกจากกิเลสทั้งหลายในวันกตัญญูเนี่ยก็ช่วยให้เราระลึกว่าเราไม่ได้ลอยมาจากที่ไหนไม่จะออกมาจากกอไผ่ไม่ได้มาเป็นด้วยตนเองแต่เรามาจากพ่อจากแม่จากครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นการรำลึกนึกถึงถือว่าเป็นวันกตัญญูเขามีพ่อมีแม่ครูบาอาจารย์มีชุมชนมีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์
นี่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นธรรมะที่เราจะใช้เป็นร่มโพร่มไทรเพราะนั้นวันกตัญญูมาถึงแล้วก็เป็นเวลาที่เราทั้งหลายจะได้ชะลอเรือหยุดพักขอบคุณผู้ที่ผลักดันเราให้รอยเรือของเราที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ยก็กล่าวว่าท่านดูแลท่านไปหาท่านเหล่านี้ก็คือว่าวันกตัญญูนี่กันก็จอดเรือที่ไปกราบไปขอบคุณแล้วก็ชำระจิตใจของเราที่รู้บุญรู้คุณเพราะนั้นกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับวันกตัญญูก็คือรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่และรับศีลรับพรจากผู้ใหญ่ก็เป็นการฝึกลดอัตตาลดตัวตนไม่ทำตัวที่โอ้อวดยะโสโอหังแล้วก็ได้ไปสวดมนต์แผ่เมตตาให้ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นการให้เพิ่มบารมีให้แก่ตัวเองและได้ฟังเรื่องดีๆจากผู้เฒ่าผู้แก่ให้ลูกแก่หลานให้ฟังเป็นการส่งต่อธรรมะในแบบของกตัญญูเพราะฉะนั้นเรือแห่งนาวาแห่งธรรมะลำน้อยจะล่องลอยไปกลางใจคนพ่อแม่ก็คือต้นคนต้นหรือผลักดันเรือให้เลยมาวันหนึ่งก็ได้รู้ค่าว่าท่านรักเราหนอแม้ว่าเรือนาวาของเราจะล่องลอยไปมาแล้วก็ตามฉะนั้นเราก็พิจารณาในการที่นำเรือจึงขอโมทนาท่านทั้งหลายที่ตั้งใจฟังและขอฝากคำกลอนว่าน้อมวันปีใหม่เมืองเบื้องบุญอันยิ่งใหญ่ย้อนลำลึกถึงใจพ่อแม่ผู้แสนดีท่านสอนให้รู้ธรรมชี้นำสติเข้าทียามเรือใจลอยหนีท่านชี้ทางธรรมมารดน้ำกราบผู้ใหญ่ใจให้พ้นอัตตาล้างจิตล้างมายาด้วยทุรธรรมจิตธรรมนาวาไหลผ่านสายกตัญญูมิตรแม่น้ำใจไม่ผิดหากพินิจด้วยคุณแทนพ่อคือฟ้าแผ่กว้างแม่คือน้ำรินไหลเป็นเรือช่วยผลักใจพวกเราพ้นคลื่นลวงลูกขอภาวนาบารมีอย่ารับลวงขอตั้งใจทั้งปวงกตัญญูจนสิ้นใจโมทนาสาธุกับท่านหลายที่ตั้งใจฟังสาธุเชิญคุยกันปิดไมค์ละมาถึงว่าใดฮะถ้านอนไหนนอนบนรถแค่เนี่ยเหรอนอนตรงไหนเห็นรถจอดเดียวกันเลยใช่ไหมก็ดีมีที่นอนเนี่ยแม่เขานอนกันเยอะๆที่ห้องแอร์ดีคือมาถึงที่ 1 กว่าอาจารย์มากันกี่คน3 คนแค่เนี้ยหายไปไหนตั้งหลายปีลายก็หายไปเลยอาจารย์ออกไปหายไปไหนไม่รู้ออกตอนไหนมั้งเปลี่ยนราชการภาพหลวงพ่อแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาเลยขึ้นมาน้องมันก็สวัสดีแม่มณีเป็นไงยังมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วก็สวัสดีทุกท่านในห้องนะครับผมด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่แต่นี่มีคนมายิงอะไรนะสวัสดีปีใหม่ครับยิง100 โลนมัสการพระอาจารย์ครับยิง100 โลหรือเปล่าชื่อแกชอบมาจุดเทียนได้เอาญาติโยมเอาอะไรมาจุดเทียนพ่อแม่เดี๋ยวนี้เอาไปมาแกถ่ายรูปพ่อแม่ไปทำพิธีที่จันทบุรีเลยจะตดเทียนเต็มแล้วก็นานๆแกโผล่มาเอาข้าวสารเอาปีใหม่ก็เป็นคนใหม่ข้าวสารเอาไข่เอามีใจใหม่ที่ทำใหม่ๆนะครับได้จากอาจารย์มาเคยแกชอบมากลางคืนมาจุดเทียนให้เขาเนี่ยเอาพิธีกับสามีเชิญครับมาเชิญเลยครับเชิญคุยกันเพราะว่าจะให้พรก่อนกราบนมัสการพระอาจารย์ครับแล้วก็กราบสวัสดีวันสงกรานต์เนาะครับทุกท่านนะครับผมก็อาศัยเมื่อก่อนเคยบวชเรียนมาเนาะก็วันสงกรานต์คนที่ตอกเล่นไหมเหนือผมเป็นคนภาคเหนือรู้สึกเป็นปีที่ตื่นเต้นแต่ทุกวันนี้เข้าไปเป็นเพื่อนเนี่ยครูบารมีโคตรเข้าไปดูหน่อยอาจารย์ที่เชียงใหม่ก็เพอิญข้างบ้านก็เป็นงานเขาดำแต่ว่าลูกหลานก็ไม่มีใครอยู่เลยทุก
กหลานก็กระจัดกระจายเป็นคนสูงวัยเนาะอยู่กันสองคนตายาย เอาโทรศัพท์มา ก็เลยจะต้อง เข้าไปดูดิ ช่วยกันทำ โทรศัพท์ไหน มันเป็นเปิดมันได้เห็นมันการพูดถึงเรื่องความกตัญญู ครูบารมีโค้ชเข้าไปเพื่อนหน่อย วันสังขารล่องนะผมขออนุญาตเล่าวันสังขารล่องวันทำบนสงกรานต์สมัยตอนผมบวชตอนผมบวชผมไปอยู่ชาวไทยภูเขาหมู่บ้านผีปกกระล่องหมู่บ้านห้วยปูนะครับเขาบอกว่าเดินจากปากทางเข้าไปเขาบอกชาวบ้านว่าจากนี้เข้าไปไกลไหมชาวบ้านบอกว่าไม่ไกลหรอกตู้ก็คือเป็นเบาหวานแล้วตัวนี้ มาจากคำว่าสาธุ เบาหวาน ผมเดินตั้งแต่ อันนี้วัดได้150เนี่ยเจ้าเนี่ย ที่พัก เมื่อวานได้110จะไปอยู่กับชาวบ้านประมาณ2 ตี โอ้เยอะนะแต่น้อยกว่าปีก่อนๆนะไม่รู้เป็นไง2 กิโลแมวก็ผมไปอยู่ที่นั่นก็ชาวบ้านตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้ายะ ถาวาริวหาปุราพริปุริสาขนังเอวะเมวะโตนังเปตนะกัตปฏิอิจิตังหิตังตุมหังสเมวะสมิสสเปปุเรนตุสังกัมปะจันโทปนัสโสยถามิโชติโสยโสดีนักบัดนี้แมงมีสุนรันชบายารันชนกรันชนกยาวิชัยที่ทำบุญให้กุศลมหาเจ้ากรรมในเวรทางข้าวมหาขอเจ้ากรรมเวรทุกชาติรับสงสนดนตรีปีใหม่ขอยังอยู่ที่ประหารเจ้ากรรมเวรและกรรมเวรและรับของโหสิกรรมทุกการขอเจ้ากรรมเวรมาสู่ภพสู่ภูมิดีสู่สมสวรรค์ชั้นฟ้าสูงสูงยิ่งขึ้นไปพร้อมกับอิทธิเทวดาทั้งหลายทั้งสัตว์ตนและสัตว์ตัวขอรับสงสนญาติทั้งหลายฝ่ายคุณพ่อคุณแม่รับสงสนคุณสนให้หายแห่ไปมีความสุขความเจริญสัมปรายพบแก่เขาทั้งหลายปีใหม่แล้วขอทำบุญให้สนหาเจ้ากรรมเวรและขอที่หาญาติทั้งหลายบรรพบุรุษต้นตระกูลของพ่อของแม่เทวเทวดาจอมแห่งเงินที่อยู่ในสายรับสงสนบุญสนหายแห่ไปได้ทั้งใดกับสะท้อนย้อนขอความสาธุสัตว์ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญทั้งครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันทุกท่านคนวัดตาสีอุตนิจังพุทธังจันจตโลดมาติอายุโนสุขังพระลังสาธุใส่ตู้โอ้โหยังคิดถึงกันอยู่นะเดี๋ยวไม่มานะเดี๋ยวจะได้เอาพระนี่ออกไปนะเดี๋ยวขอแรงไปวางให้ขอส่งน้ำพี่นนท์อย่างนี้โต๊ะนะไหวไหมไหวไหมอาจารย์ไม่ต้องก็ได้ให้ทักษิณทำยกอะไรหนูองค์นี้ก็ได้องค์นี้ด้วยองค์นี้หนักหนูไหวไหมเองพ่อเงินเนี่ยไปแห่เมื่อวานไปแห่ที่รถไฟมาเอาไปเลยให้โต๊ะวางเรียงๆครับเอาสูงต่ำๆเท่ากันนั่นแหละไม่ว่าเลยว่าจะขึ้นมากันเขาก็อยากจะขึ้นมาหาอาจารย์เอาเงียบไปเลยหายไปเลยในหลายปีว่ะเราก็ไม่รู้ติดต่อทางไหนลายก็ยังอยู่แหละอาจารย์ลายก็ยังอยู่เปลี่ยนเครื่องไหมเปลี่ยนเครื่องใช่ก็ลูกหลานไม่เอาเลยพ่อแม่อยู่ที่บ้านอย่างเดียวแต่ไม่ได้เห็นมันว่าก่อนมันมาเยอะบางทีก็ไปกล้าโทรหาพ่อแม่มันก็มีหลายสาเหตุทำพิธีไงช่วงนี้มาเมื่อวานจะทำพิธีครึ่งวันกว่าจะได้มาก็บ่าย4 โมงเย็นอยู่ในอยุธยาใช่ไหมนครปฐมคอนถมคอนถมเมื่อก่อนไปนอนที่มันมีวิทยาลัยสามเณรเรียนบาลีจุฬาใหม่นะสร้างใหม่ที่กลางทุ่งนะทำไมไปนอน10 กว่าวันมานอนไทยแต่ที่มหาจุฬาเนี่ยนอน10 กว่าวันนครปฐมนี่มันมีศาลพระภูมิเยอะนะหน้าบ้านนี่สวยใหญ่มากทุกบ้านหลังคาเถียวนั่นแหละโอ้โหแต่ละหลังนี่มีหมดเลยมันมีศาลตายายเล็กๆนะและศาลพระภูมิใหญ่นะและเป็นทำทุกบ้านน่ะได้บุญหนูไม่ต้องทำบุญไม่ต้องใส่เงินก็ได้ไม่ต้องใช้เงินเอาองค์ไหนที่พอไหวเพื่อนที่ฟังอยู่นะครับก็คนละใหม่ด้วยผมขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะครับผมจะไปเก็บมะม่วงให้ลูกไปกรุงเทพครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมวันนี้แล้วก็จะมาสนทนาเรื่องใหม่ครับวันนี้เบาหวานขึ้นถ้ากินอย่างมะม่วงข้าวต้มหรือว่าก็
ฮะ 150 กันใหม่นะครับ ข้าวต้มอ่ะ โอ้จนกินหลายอย่างหรือวะ ข้าวต้มเป็นยัง สาธุสาธุเอาใครขอน้ำไม้ปะต้มมาติ๊บโอ้ ดีแล้วเขาไปทำแต่ดาวเอาไป สวัสดีพี่ หลวงพ่อโดยสุเทพเป็นเจ้าหน้าภาคแล้วตอนนี้ ใช่ โดยสุเทพ สวัสดีครับ เป็นเจ้าหน้าภาคภาค7นะฮะภาค7คุณตั๊กบริหารเวลาหน่อยเอาเลยหลวงพ่อติดธุระอยู่ เจ้าค่ะเรียนเชิญพี่วุฒินะคะเชิญพูดใช่ป่ะเชิญพูดค่ะพูดจำหัวข้อนะคะวันสงกรานต์แล้วก็วันกตัญญู คุณตั๊กคุณจุกคิดไม่ขึ้นมาอีกเลยปีใหม่แล้ว เจอที่ไหนไปช่วยไปขอขมาแกด้วย แค่ในหน้าอาจารย์ ฮะ ไม่ได้มีปฏิฆะใดๆเกิดขึ้นใน เธอไม่มีคนอื่นเขามีอะใช่ไหม อะไรคะ กุญแจรถ นี่กี่วันเนี่ย วันนี้หลวงพ่อไปไหนเนี่ย อันนี้ที่อะไร 14 ใครที่ขับรถถึง เรา เก้า ไปเก็บตรงนู้น การขับรถอยู่เขาเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยกินแก่3 แก้วเลยเนาะขอหลวงเถอะไม่รู้ละไม่เห็นมานานแล้ว วันก่อนก็คุยกันในไลฟ์พี่นกอยู่ ดีละ ผมไปบอกให้ว่าหลวงพ่อถามคุณ นางปามพอดี ก็โยมยังไม่ได้พูดในกรณีนี้นะคุยกับพระอาจารย์เมื่อเช้าเนี่ยการจุกคิดมาแล้วท่านคิดถึงมากเลย เรียนเชิญพี่จุกคิดยอมเสียสละให้ เรียนเชิญค่ะ มีห้องว่างอยู่ข้างล่างห้องหนึ่ง นมัสการหลวงพี่ไม่ใช่ครูบาโอ้วันนี้ทรงผมหล่อนะเนี่ย ใช่ ไม่ได้มาหลายวันเนี่ย นี่มาหลายวันเนี่ย คิดถึงจนน้ำตาลเบาหวานขึ้น150แล้วเหรอวันเนี้ย อ้าว เมื่อวาน110วันนี้150 ถึงเยอะไม่ได้ค่อยเข้าไปหาครูบาโค้ด ผมมัน พระอาจารย์ 140เดี๋ยว สุขภาพแข็งแรงนะครูบา วันนี้150วันนี้150เมื่อวาน110มันไม่แน่สักวันนี่จังขางหน้าตาก ระดีขึ้นไป150อย่างนั้นแหละ 110ขึ้นมา150แล้วหยุด ไปเอามาจากไหน40อ่ะ เมื่อวานในสงสัยฉันข้าวต้มเลยแต่ก่อนเนี่ยฉันข้าวต้มทุกวันละเดี๋ยวถุงเมื่อวานก็ฉันไปครึ่งหนึ่ง ถูกต้องค่ะอาจารย์ข้าวต้มมีแคลอรี่สูงน้ำตาลก็สูง ตัวสร้างไอ้กลูโคสได้แหละตัวนั้นแหละครับผม มีข้าวต้มแล้วก็กลางวันมีไข่เจียวพี่สาวมาขายไข่เจียวที่หน้าวัด ไม่ได้ขายดีแกลงทุนไปตั้งมากนะแกเลิกเลยวันนี้ไม่มาอีกแล้ว อ้าว ร้านค้ามันเยอะ คนก็เยอะแต่ร้านมันก็เยอะมันต่างคนต่างขายอาหารกัน แต่แกไปทำอาหารไก่เจียวมีทั้งหมูบดมีทั้งเครื่องปรุงจังเยอะ ก็เลยขายแค่จาน25มันก็ไม่ได้อะมันเลยลงทุนไปเยอะ อันนี้เห็นว่าเลิกแล้วมาเอา ทำบุญก็ถือว่าทำบุญ จ้ะ สาธุสาธุโอ้ขอให้สุขภาพแข็งแรงครูบาโค้ดกับทุกคนด้วยในห้องเนี้ยปีใหม่ของไทย แล้วไม่เดินเหรอตอนนี้ฝนตกไหมที่โน่น ฝนตกเมื่อวานเดินเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เอง โอ้ที่นี่ฝนตกทั้งคืน มาก็แสวบก็มาอ้าวดึกขึ้นมาเห็นเมื่อเช้ากำลังหยาดน้ำอยู่เลย แต่ว่าเดินอยู่คุยเรื่องอื่นอยู่กับแฟนเอาครูบาหยาดน้ำละไอ้กวาดน้ำละตอนเช้า ไม่ได้เข้าไปทักพี่แก้วก็ไลฟ์อยู่เมื่อเช้าเนี่ยก็เห็นอยู่ก็มาเมื่อกี้ไถก็มาอ้าวพอดีเลยนมัสการอวยพรปีใหม่หรือยังเนี่ยอวยพรปีใหม่กันหรือยัง จ้ะ ว่าอาจารย์พี่จุกคิดไม่
คุยกับหนูต้องใส่พี่จุกกี้คงโกรธอะไรหนูจริงแหละ แน่นอนเขาโกรธต้องไปขอขมานะ30,000เงิน30,000ดอกไม้ โกรธเรื่องอะไร หนูจะถามอย่างนี้ว่าเรื่องอะไร ไม่มีโกรธเรื่องอะไรล่ะ ว่าอาจารย์แย่เนี่ยว่าทำไมคุณจุกกี้ไม่ขึ้นมาแล้วเป็นเพราะว่าโยงหรือเปล่า เอาไม่โกรธเรื่องอะไร ไม่มีเรื่องจะโกรธกันเรามาทำกันจะไปโกรธกันเรื่องอะไรนะหลวงพี่วิชิตอยู่ข้างล่างหรือเปล่า อืม เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างหลวงพี่วิชิตเนี่ย นิมนต์ท่านอาจารย์ ขึ้นมา ไม่มีเรื่องโกรธอะไรกันทั้งนั้นแหละแหมคุณมณินทร์ไม่ได้โกรธอะไรเลย จะโกรธอะไรพี่วิชิตนวัตการหลวงพี่ เปล่าพระอาจารย์อ่ะท่าน ครั ว่า บ ไปทำอะไรมาว่าทำไม กราบนมัสการหลวงพ่อครูบารมีโครสเจริญพรญาติโยมทุกท่านเด้อสวัสดีปีใหม่ของการไทย ขอให้รวยรวยรวย สาธุครับ เมื่อเช้าเนี่ยเล่าให้ฟังคุณมณินทร์ไอ้เดินไปไอ้หน้าเซเว่นใช่ไหมวันนี้จะไปซื้อลอตเตอรี่187 อ่า พอผมกลับมาประมาณสักครึ่งนาทีได้มั้งแม่ค้าคนหนึ่งอ่ะ187ปุ๊บ187โผล่มาเลยได้ซื้ออะไรเมียเลยได้จ่ายตังค์ไปเลยใบหนึง อ๋อพูดถึงเรื่องนี้อ่ะหนูอ่ะเป็นคนไม่ค่อยฝันนะ แต่เมื่อคืนตื่นมานี่จำความฝันได้นี่ถ้าใครทานข้าวอยู่อ่ะ ต้องขออภัยเลยนะ เลยกำลังจะดื่มอะไรเนี่ย ต้องขออภัยเลย ฝันว่าโดนเขาเอาน้ำเนื้อทั้งน้ำทั้งเนื้ออ่ะ น้ำขี้นะ สาดมาแต่ไม่ได้โดนทั้งตัวนะแต่คือ ไม่กล้าพูดนะพี่สุขีก็พูดนะ คนสาดมาแล้วเข้าปากสาดมาทางข้างขวานะ ครูบามีโค้ดนี่ ฝัน เข้า ร้าย ได้ไหม จะกลายเป็นดีครับ แม่มณินทร์จะได้รับทรัพย์มากมาย เข้าปากเลยนะคือบอก พี่แก้วซับมาหาผมแล้ววันเนี้ยผมได้187มา 187 คือบอกว่าโดน เข้า สาด แก้วการเกษตรแล้วรับรองหลุยแน่นอน แต่มันไม่มีกลิ่นนะแต่มันมีแต่สีนะ จะหมายว่าในฝันนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วว่า เอ๊ะทำไมต้องฝันแบบนี้นะตลกตัวเองมากเลย ความฝันนี่ก็แปลกนะผมเคยฝันว่าในหลวงรัชกาลที่10มาขอเข้าห้องน้ำที่บ้านวันนั้นออกบ้านเลขที่ผมเลยผมไปซื้อไอดีการ์ดโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย อืม บางทีคนฝันเห็นว่างูบ้างแหละงูไล่กัดนี่บางคนว่าจะเจอเนื้อคู่ไม่ใช่นะเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวร ถ้างูไล่กัดนะถ้างูรัดเนี่ยคงจะใช่อยู่ จิ๊กตอบอาจารย์ ติ๊กต็อก กดทุกแล้วพี่นิดบอกว่ากดทุกแล้ว ครูบารมี ไปที่แว่นขยาย อัน บ นี้ น จะมีโชคมีลาบนะ ครูบามีโค้ด เพื่อนเนื้อเพื่อนตัวเนี่ยมีโชคมีลาบ โอ้พี่มัน อย่าลืมขอบ้านเลขที่ด้วยนะ ก้อยขมด้วยนะ เจอไหม ก้อยขมนี่อร่อย เจอยัง ไหนดู มีก้อยด้วยเดี๋ยว มีลาบนะมีก้อยด้วยเดี๋ยวต้ม ได้เราเป็นเพื่อนนี่ ต้องไปที่ติ๊กต็อกติ๊กต็อกแล้วต้องเข้าตรงนี้ เข้าที่ไอ้นี่เป็นขยาย เดี๋ยวนี้ประเพ ที ณี มเลยครูบามีโค้ด มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะสมัยโบราณสมัยตอนผมเมื่อก่อนนะการจัดทำบุญให้คนที่เสียชีวิตไปอะไรเงี้ย คนที่เขาเรียกคนตายแบบไม่ปกติอ่ะเขาจะนิมนต์พระไปรับสังฆทานนอกวัดเลย แต่นี้ว่าคงไม่มีอันนี้ในวัดกันหมดประเพณีคนความเชื่อของคนโบราณ วันเนี้ย ช่วงสงกรานต์เนี่ยวันนี้ ได้ยินพี่ไอ้ายนะจ๊ะพูดก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ทำให้สะท้อนถึงว่า เอ๊ะทำไมเด็กสมัยนี้นี่เขาไม่ได้ซึมซาบรากวัฒนธรรม เพราะว่ามันมีบางอย่างที่จับต้องไม่ได้แต่รู้สึกได้นะคะ เพราะว่าตอนสมัยตั้งเป็นเด็กเนี่ยนะจะเฝ้ามากเลยจะเฝ้ารอใช้คำว่าเฝ้ารอเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลทำบุญหมู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตของคนทุกวันนี้เนี่ยเป็นสังคมเมืองไม่ได้ผูกติดกับสังคมคืออยู่
มีชื่ออยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าต้อง นี่ เข้า นะหนูจ๋า เพราะ สาม ไม่ได้ อัน สูญเสียกับใครอย่าง เอา เงี้ ไป ย ส่วน มันลดลงไงคะแล้วการที่จะไปวัดไปวาหรือว่าไปสถานที่ชมมันไม่ได้ไปผูกติดตรงนั้นนะคะก็กลายเป็นว่าเป็นไปตามความเป็นไปตามแล้วแต่อยากจะไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนที่มีโอกาสที่จะอยู่ในกลุ่มชุมชนหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับชุมชนเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยสังคมรอบข้างหมู่บ้านหรือว่าเพื่อนบ้านเพื่อนห้องหับอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็พากันไปวัดพากันไปวาอันเนี้ยเด็กก็จะซึมซับแล้วก็จะเห็นความสำคัญในวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะแต่สัมผัสได้ด้วยกายด้วยใจอย่างเงี้ยด้วยใจ ด้วยตาด้วยหูที่ได้ยินได้พาไปอย่างเงี้ยแต่โดยมากแล้วเนี่ยส่วนมากแล้วผู้ใหญ่จะไปเองนะคะแล้วเด็กก็ทิ้งไว้ที่บ้านปล่อยให้มันนอนก่อนนะคะแล้ว หรือปล่อยให้มันเล่นเกมตามมือถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พาไปเที่ยวแต่ไม่ได้พาไปในตรงส่วนที่ว่าวัฒนธรรมจะหลอมเขาอย่างเงี้ยเป็นส่วนมากนะคะส่วนน้อยเท่านั้นที่พ่อแม่เห็นความสำคัญหรือว่าครอบครัวเห็นความสำคัญอย่างเงี้ยแล้วไอ้เรื่องเนี้ยไม่ใช่ว่าทำแค่ครั้งเดียวแล้วจะได้ผลนะคะมันจะต้องผ่านซ้ำๆผ่านเป็นวันเป็นปีเป็นเดือนอย่างเงี้ยเหมือนว่าทำไมรุ่นเราเนี่ยว่าทำไมพวกรุ่นเราเนี่ยรุ่น40-50เนี่ยโดยเฉพาะ50อัพเนี่ยจะซึมซาบและเข้าใจวัฒนธรรมและประ นี่ เพ ไล ณี น์นั้นเมื่อกี้เข้าหรือยังอ่ะ ไม่เข้าแล้วแล้วนี่ลายอาจารย์ไหมเนี่ยใช่ไหมยังใช้อยู่ไหม ใช่ นั่นแหละ ประถมมัธยมอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยความมั่นคงในจิตใจมันก็เลยมีเยอะกว่านี่มาเทียบกับเด็กเขาก็มันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ใช่นี่แห ห ละ นูไม่ได้ดูที่ไหนนะหนูดูที่ลูกของตัวเองเนี่ยค่ะ เพราะว่าทำไมเขาไม่เข้าใจ ได้ไอ้ ที่หนู ติ๊ก ก็ ต็อก มอง อัน ว่า นี้ ทำ แล้ว ไม นะ ลูกไม่เข้าใจเพราะเอาความคิด TikTok เห็นละ เอามาตรฐานตัวเองไปคิดว่าทำไมลูกไม่เข้าใจวะเอ้า เพราะมันผ่านมาแค่ไม่กี่ปีเองนะมันก็ธรรมดา แต่สิ่งที่เขาเฝ้ารอคือเมื่อวานก็ได้เล่นสงกรานต์หนูก็ไป เปิดน้ำให้เขาเล่นสาดกันหน้าบ้านโคมคามแล้วก็ จ้ะ เป็นปีแรกที่เด็กๆเขาเล่นด้วยความสนุกสนานจริงๆด้วยนะพี่จุกิจพี่วุฒิเพราะว่าเด็กเพื่อนบ้านเด็กในละแวกเดียวกันน่ะเขามาเล่นกับลูกเราเขาออกมาเล่นที่หน้าถนนเพราะว่าบ้านตั๊กติดหน้าถนนอย่างนี้ใช่ไหมก็เราก็ซื้อพวกเฟรนคือหนูว่าหนูสงสารลูกไงเพราะว่าเขาไม่ค่อยไปไหนเขาก็อยู่ที่บ้านอย่างเนี้ยแล้วก็พอเวลาเลิกเรียนมาก็กลับมาที่บ้านเลยแล้วก็ไม่ได้ออกไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านหรือว่าเด็กรอบๆบ้านอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็เลยเอาในเมื่อลูกเราไม่อยากไปก็ให้เข้ามาหาลูกเราแล้วกันคิดแค่ง่ายแค่นี้นะหนูก็ไปซื้อเฟรนช์ฟรายหรือว่าทำขนมทำอาหารอะไรเงี้ยให้เขาอย่างเงี้ยซื้อไก่ทอดมาเด็กๆชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มานะเมื่อวานเล่นกัน6-7 คนว่าหนูก็ได้คำตอบว่าเนี่ยนะเราต้องเปิดโอกาสนะคำว่าเปิดโอกาสเนี่ยคือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แก้อย่างแรกสุดก็คือแก้ไขที่จิตใจของตัวเองเนี่ยเพราะว่าหนูเป็นคนห่วงลูกเป็นคนที่ห่วงลูกจริงๆนะคะกลัวลูกจะเป็นอันตรายเวลาจะไปให้ลูกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้านไกลหูไกลตาอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงแล้วก็จะไปตามเนี้ยแล้วทำให้เด็กขาดความมั่นใจทีนี้ก็เลยต้องเปิดแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งในบ้านอีกอันนี้ใส่ข้อเสียคือถ้าเด็กมาเล่นเที่ยวเจ้าในบ้านแล้วมัน ถ้า โรค ไป เนี้ย จีนอีกแล้ว ก็รำคาญอีก ทางพฤษภาว่าจะไปจีนไปไหมหาผู้สิทธิ์ไป ก็ เลย อาศัย ก็ไปแหละจะเชิญอะไรหน่อยเฮ้ยฮัลโหล ทีนี้ พูดดัง พอเวลาเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนสมัยเราเด็กๆเราก็จะใช้ หนูอันนี้ไม่ไกลไอ้นี่ฉีดหม้อละ5 ครั้งจืด5 ครั้งแล้วเอามาคืน ชอบเป็นกีฬามันก็เลยต้องอา ไม่ ศั ใส่ ย เครื่องขวดเครื่อง2 อันไม่ฉีด5 ครั้งแล้วเอามาคืน ได้อยู่ได้ ขอแล้วฮะไม่ใส่กางเกงทำไมเขาฉีดพระ มันได้ถูกใจเขาก็จะได้เรียนรู้ว่านี่แม่นี่อีก2 องค์เลย ใจนะเขาโกรธเขาก็จะได้รู้ว่าเขาโกรธอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เมื่อวานเนี่ยหนู อยาก ได้ จะเอา ข้ นี้ คิด ไป อันห นะ นึ่งนะ กลัวหาย ลูกหนู2 คน
คนโตเขาเล่นเสร็จ องค์เนี่ย คนโต ไอ้ชัด เนี่ย ชุดเนี่ย เล่นเสร็จใช่ไหมเสื้อผ้าเขาเปียกเขาก็เอาเสื้อผ้า นี่ ไป องค์หนึ่ง แขวนเพื่อให้มันตักมันแห้ง เอาเรียงหม แต่ ดเลย คนเล็กเนี่ยเขาอายุปีนี้เขาจะขึ้นป .6 ละ11 ขวบ แต่เขาเล่นนะ แล้วเขาเอาเสื้อผ้าน่ะที่มันเปียกอ่ะแล้วไปซุกไว้ในตะกร้าที่เอาไว้ซัก แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคือเขาเปลี่ยนแต่เสื้อ แต่กางเกงเขาไม่เปลี่ยนแล้วคือเท่ากับว่าเขาก็นั่งแช่อยู่ในกางเกงที่มันเปียกนะทั้งชั้นในชั้นนอกแล้วหนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะหนูก็นึกว่าเห็นแล้วหนูก็นึกว่าเขาคงเปลี่ยนกางเกงแล้วเนี่ยเพราะเพิ่งซื้อกางเกงใหม่ให้4 ตัว แต่ว่าหนูทำไมกางเกงมันทึบมากกว่าตัว ก็ไม่ได้เอะใจนะ แต่มันก็ฉุกใจคิดนะเนี่ยฉุกใจคิดนะ ก็เลยไปจับเอากางเกงบอกเอ้าทำไมลูกยังใส่กางเกงตัวที่มันเปียกอยู่อ่ะ เขาก็เงียบเขาไม่กล้าพูดเขาก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ลูกเดี๋ยวผื่นมันขึ้น แล้วก็งงไงแล้วกางเกงที่แม่ซื้อให้อ่ะลูกเอาไปเก็บไหนเพิ่งซื้อให้ใหม่เนี่ยเพิ่งซื้อให้ไม่กี่วันเขาก็อิดออดอ่ะเขาไม่กล้าบอกไงพอตอนหลังมาหนูก็เลยไปเดินไปดู แล้วหนูก็เลยใช้วิธีบังคับไปหยิบเอากางเกงตัวที่แม่ซื้อใหม่มา ว่าลูกไปเก็บไปซ่อนไปซุกไว้ตรงไหนเขาก็ไปหยิบมานะคะ แล้วเขาก็ใส่ให้ดู แต่ ไอ้เจ้ากรรมก็คือว่ามันจะมีสายรูดนะคะเขาเรียกว่า stopper นะ stop ตัวสต็อปข้างหลังเนี่ยคือจับรูดแล้วก็มันก็จะเอวมันยืดเข้ายืดออกมันจะไม่เหมือนยางยืดใช่ไหมคะแล้วเขาใส่ไม่เป็นแล้วเขาก็ไม่กล้าบอกเราว่าเขาใส่ไม่เป็นแล้วถ้าไม่ใส่เนี่ยมันกางเกงมันจะตัวใหญ่หนูซื้อไว้เผื่อไง แล้วก็คือส่วนหนึ่งหนูก็ฉุนนะเพราะว่าเอาเสื้อผ้าที่มันอันนึงอ่ะเอาเสื้อผ้าที่เปียกไปใส่ในลมตะกร้าผ้าที่ใส่แล้วก็จริงแต่ว่ามันเป็นผ้าแห้งอันนี้หนูก็ฉุนนะแล้วมาเรื่องนี้อีกแล้วหนูก็ เดินออกมาหนูเอานี่นะทำแบบนี้นะนึกไปนึกมาว่าทำไมมันทำไม่เป็นวะคิดเลยนะว่าทำไมมันทำไม่ได้เรื่องแค่นี้มันแต่มันคิดในใจไงพี่ในคิดในใจว่าทำไมเรื่องแค่นี้มันทำไม่ได้วะทำไมแก้ปัญหาเรื่องแค่นี้ไม่ได้วะอะไรเงี้ยพูดกับตัวเองนะแล้วพอมาเสียงมันดังออกมาทางปากแล้วเราก็ลูกก็ได้ยินแล้วเขาก็เสียใจพี่ นี่นะปากพาจนจริงเลยก็เลยว่าความผิดที่แม่เองแหละที่แม่ไม่สอนลูก แต่ว่าเสียงก็ยังแค่นอยู่นะอาจารย์ว่าความผิดของแม่อยู่นะหนูก็จะพาลูกออกไปเที่ยวด้วยไงทีนี้ กระสอบเขาใส่เสร็จแต่พี่เชื่อไหมว่าหนูว่าบ่นน่ะ ขับรถออกจากบ้านน่ะจนไปถึงงานพื้นที่ที่เขาต้องบอกหนูไร้สติมากเลยนะหมอกว่าจะรู้สึกตัวนี่แบบลูกนี่นั่งหน้าเสียนะทั้ง2 คนเลยนี่บอกว่าเนี่ยนะแล้วไม่รู้ด้วยนะว่าตอนนั้นน่ะขับรถออกมาจนหาที่จอดรถเสร็จแล้วอ่ะความที่มันหงุดหงิดนะแบบแล้วก็จะคิดวนเวียนอะไรโอ้มานินทร์ตกม้าตายมากเลยมานินทร์สอบตกมากเลยเมื่อวาน อะไรพิธีกรรมนี่คนจะได้ดู แล้วที่อาจารย์ที่หนูไลฟ์ตอนประมาณทุ่ม 1ใช่ไหม ให้ลูกศิษย์ใครทำก็ได้มันกับ แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าอยู่นอก มันกับหมอ หนูก็ หมอผี นั่นแหละที่ท่าน ผี เห็ เสาน รี นะตอนนั้นน่ะ ลูกศิษย์ เพราะว่า เอฟ ท่าน ซี พิชิตได้แวะเข้าไปในห้องแต่ว่าท่านครูบาไม่ได้แวะเข้าไปใช่ไหมไอตอนนั้นน่ะเพิ่งสำนึกผิดนะ เลือ อา ด จารย์ คนขึ้นเอาโต๊ะนี่ไปไว้ใกล้กันพญานาคนะเดี๋ยวเอาพระ3 องค์ 4 แต่ องค์ ว่า นี่ไป มีบางเรื่องที่นึกขึ้นได้ ไว้ที่พญานาค ก็ นี่ คื เนี่ยเอาหันมาเนี่ยให้ฉันได้มองเห็นชัด ไหลไปกับอารมณ์นะคะไหลไปกับความรู้สึก ให้คนได้ส่งน้ำบ้าง ที่ไม่ได้มีสติอยู่แต่ว่าก็ด้วยความเป็น เอาโต๊ะไว้ ห่วง ไว้ แล้วก็รำคาญหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจสรุปก็คือไม่ได้ดั่งใจในการที่เห็นลูกแล้วก็เกิดการคาดหวังเกิดขึ้น แต่ถ้าอันนี้คือหนูอ่ะ ห่วงเป็นคนห่วงลูกจริงๆเพราะฉะนั้นการที่จะให้ลูกอ่ะไปเล่นกับคนอื่นหนูก็กลัว
ให้เขาไว้ที่บ้านหนูก็รำคาญ หนูจะทำยังไง ก็เลยวิธีนั้นก็คือเขาไปโรงเรียนก็โอเค แต่ว่าเมื่อวานก็ทลายกำแพงส่วนตัวลงไปด้วยส่วนหนึ่งก็ให้เด็กๆมาที่บ้านให้เขาเล่นเต็มที่อย่างที่เขาต้องการ ติดเลยติด แล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าแล้วถ้าเพื่อนบ้านอ่ะ เด็กๆที่ อั ข้าน งๆ นั้นประมูลวันเกิด 10 เม ก็จะ ษายน ให้เขามีโอกาส เด็กก็สาร แต่ส่วนมากเด็กสมัยเนี้ยเขาไม่ไปเองด้วยค่ะอาจารย์เพราะว่าเขากลับมาบ้าน เด็กไป เขาอยู่โรงเรียนใช่ไหมเขาไม่ได้เล่น 5 เก ตัน มเล่นอะไรเงี้ยเขากลับมาเขา เหลื ก็ อ อ อยู่ ยากเล่น ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองแล้วแหละที่จะดึงลูกออกไปสู่สังคมโลกกว้างเองเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้เขาได้เข้าใจและเข้ากับเพื่อนฝูงได้มีความกล้าในการตัดสินใจอะคือหนูเห็นมากๆเลยว่าเมื่อวานลูกไม่กล้าตัดสินใจไอ้คนเล็กไม่กล้าตัดสินใจเพราะกลัวนะคะส่วนคนโตเนี่ยเขาเข้าใจละว่าถ้าผ้ามันเปียกเนี่ยเอาไปตาก แต่ว่าคนเล็กเนี่ย ก็เลยเห็นว่าแสดงว่าการที่ลูกอายุ10 ขวบแล้ว สวย แล้วเขาประเมินตรงเนี้ยไม่ได้อ่ะ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยความผิดเนี่ยที่เรา อินเดีย มี 3 องค์ สามองค์ ไป ประมาณนี้ 3 ค่ะ เอาใส่อินเดียเอาใส่ ที่วุฒิยังที่วุฒิก็ได้ครับเช่นกัน ผมก็ลูก10 ขวบพอดี10 ขวบย่างก็ไม่แปลกนะผมว่าเพราะว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาจะไม่สมัยก่อนด้วยนะเราเองเนี่ยสมัยใหม่ก็โมแต่หากินบ้างนะครับยุ่งเรื่องอื่นๆซึ่งขาดความดูแลเอาใจใส่นะครับขาดความ ทำไม ส่วนหนึ่งคือความต้องเหมือนกับ เอาออกไป ให้ แล้ว กำลังใจทั้งสองนะครับสอนด้วยความเมตตาอันเนี้ยลงจะขาดไปคือหมายความว่าผู้ใหญ่นะครับขาดไปไม่ใช่เด็กเด็กเนี่ยอาจจะเขาไม่รู้หรอกเขาก็อยู่กับ เรื่องมังลายหาละ แล้วก็สิ่งที่เขาขาดคือลูก ที่โต๊ะเด็กอะนี่เอาไปใหม่เลยใส่เด็กที่หมดเลย ให้เขาอยู่ไปเล่นน้ำด่างวันเมื่อวานไปเล่นน้ำในกลุ่มนี้ ได้หาหมู ซึ่ง พวก เขา ไปหรือยัง ปีแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่กล้า ก็มีนั่นไง พอได้สัมผัสที่ทำงานเนี่ยเขา นมมานี่ ลุยเองเลย ตัดสินใจ ฝรั่งต่างชาติอะไรเขาก็เข้าหาเลยเขาไม่กลัว เข้าได้ แล้วก็กับเพื่อนซึ่งไม่รู้จักกันเลยนะครับนั่งในรถคันเดียวกันเนี่ยไปสั่งงาน ไป เขาก็ปรับตัว แล้ ได้ วนั่ ดี นมีฐานไม่เอาไปในองค์ แต่ ดำ ว่าก็ยังไงเสียก็คือเด็กอะฮะอยู่ในวัยที่เขากำลังเล่นเนอะกำลังการเล่นก็คือการเรียนรู้ นี่ไว้ที่เหล็กนี่นะที่เอาไปใหม่ ครับแต่ว่าเราก็คอยประคองเหมือนเราดูเขานะครับดูเขาว่าเขาทำถูกหรือไม่ถูกหรือควรหรือไม่ควร แล้วก็การสนิทกันของพ่อแม่กับลูกเนี่ยเขาจะไว้วางใจแล้วก็เขาจะบอกเราทุกอย่างอันเนี้ยตรงนี้สำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าเราไม่มีเวลาสอนลูกมากแต่การสนิทกันมีอะไรก็คุยเล่นแล้วก็คุยจริงกึ่งเล่นกึ่งจริงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้ลูกไว้วางใจ แล้วก็เปิดเผยทุกอย่างนะครับถึงแม้บางอย่างเขาไม่รู้ไม่เห็นทำไม่เป็นเช่นการเครื่องครัวการซักผ้าการดูแลตัวเองเนี่ยคือวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปเนาะสมัยก่อนเนี่ยเขาให้ทำมันเองนะครับแล้วก็เรามีเวลาที่จะดูแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างด้วยอย่างสมัยเนี้ยเราก็ใช้เครื่องซักผ้าบ้างนะครับแล้วก็ไม่เวลามาดูรายละเอียดมากมายแต่ว่าเราต้องไม่เพิ่งเสยเรื่องความผูกพันความรักความเมตตาที่สนิทกับลูกหมายความว่ามีการพูดเล่นพูดจริงสอนเชิงสอนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ลูกก็ของผมเองก็คล้ายๆเด็กทั่วไปนั่นแหละเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าผมได้ความสนิทมากมีอะไรเนี่ยลูกจะถามลูกจะบอกเลยนะครับไม่ปล่อยแล้วก็ผมพยายามให้เขาเข้าสังคมให้มากเพราะว่าลูกคนเดียวนะในบ้านก็พยายามปรับให้พ่อแม่กับลูกเนี่ยเข้ากันในสังคมแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆที่สำคัญที่สุดคือ อันนี้ไปว่าที่โต๊ะเหล็ก ใจ นี่ เรา นะ ต้องวางใจเป็นกลางนะครับ โลหา คือหลง ขัน ลูก ใส่น้ำไปวางไว้ แล้วก็ไม่โทสะคือโกรธลูกในสิ่งที่ลูกเนี่ยยังอยู่ในวัยที่ยังไม่
ไม่รู้อะไรอะนะไม่รู้อะไรมากเท่าเราพูดง่ายเราก็เคยผิดพลาดแบบนี้มาก่อนนะก็พยายามปรับนะครับแล้วก็ดับที่เราเอาง่ายๆเลยครับประมาณนี้นะครับสาธุครับ สาธุค่ะนิมนต์ท่านพิชิตค่ะ แต่วันนั้นไปชิดค่ะ ถ้าไปชิดไม่เคยมีลูกนำนาฏการหลวงพ่อ ครูบาก็ไม่เคยมีลูกแต่มีแต่ลูกศิษย์นู้น เป็นธรรมดาแหละเกิดมาก็เป็นจิตอวิชชาก็ต้องเติมความรู้ให้เขาถูกแล้ว เติมความรู้เติมไปเรื่อยๆต่อให้ลูกมันโต50-60ลูกมันก็เป็นลูกเนาะ เหมือนเราอะนะขนาด50-60กันแล้วยายแม่ก็จะลูกจ๋ากินข้าวหรือยังลูกจ๋าอย่างกันได้ ไหนไม่ให้แม่หอมแก้มทีที่นั่นมันไม่โตไม่ได้หรอกพ่อแม่เลี้ยงยันตายน่ะพ่อแม่ยันตาย ค่อยๆเติมความรู้เติมความรักเติมความเข้าใจแต่ว่าอย่างโยมวุฒิว่านะอย่างแม่ตั๊กว่านะก็เหมือนกับคล้ายๆอะไรเขาเรียกว่ามีผ่อนหนักผ่อนเบาอะไรเป็นต้นก็ดีเหมือนกันแต่อันนี้เฉพาะสังคมปกตินะสังคมโหดเหี้ยมในอีกแบบนึงนะมึงก็ไปไหนไม่พูโอ้ยไอพ่อก็มาเตะเปรี้ยงติดข้างฝาแม่แฉลงงัดแล้วก็ด่าต้นตาลานะแต่ตมาติดข้างฝาน่ะไม่มีอะไรธรรมะไม่มีมีแค่นี้แหละเมื่อการประจานครับที่โอนเข้ามาได้เขียนประวัติคนที่จากโลกนี้ไปแล้วเลย จะให้อ่านอะไรเขียนเอาบทเอาที่ส่วนดีๆนะส่วนไม่ดีไม่ต้องเอานะ ก็เห็นคนอะไรคุณตั๊กเนาะครับ นิยานประมาณ3 วันนี้ต้องเรียกว่า ก็บอกคุณลูกที่เคารพผมคิดถึงเรื่องที่แปลในธรรมบทนะเป็นเรื่องหนึ่งที่พระราชาหรือใครไม่รู้จักว่าต้นข้าวเป็นยังไงรู้แต่ว่าข้าวคือสิ่งที่อยู่ในจานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้นข้าวเป็นยังไงไม่รู้เด็กปัจจุบันก็เหมือนกันไม่รู้ว่าต้นข้าวมาจากไหนข้าวมาจากไหนรู้ว่ามันสำเร็จรูปอยู่ในจานแล้วทุกวันนี้ก็เลี้ยงง่ายคือเด็กเป็นเด็กเซเว่นไปเลยเป็นเด็กเซเว่นไปเลยอย่างเหมือนคนข้างบ้านคนเนี้ยที่เป็นนางขาวดำเนี่ยลูกหลานไม่มาเลยพ่อจากไปลูกหลานไม่มาดูก็เลยต้องอาศัยเพื่อนบ้านเราอาศัยเพื่อนบ้านก็ดีนะครับเพราะว่าเด็กปัจจุบันเหมือนผมนะถ้าจะสอนลูกให้เรียนหนังสือผมก็ต้องอาศัยครูบ้างเพื่อนของเด็กบ้างให้ชักนำถ้าเราพูดเองเด็กไม่ค่อยเชื่อบางคนเด็กไม่ค่อยเชื่อพ่อแม่ไปเชื่อเพื่อนแต่ว่าปัจจุบันพอมาคุยกันพอโตขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าลูกชายไปติดสาวติดหญิงเพราะเราก็เป็นจังหวะที่ดีผมก็เลยเข้าไปคุยตีสนิทเลยบอกว่าเนี่ยลูกอย่าปล่อยให้พลาดนะพลาดแล้วก็ต้องคุ้มเหมือนพ่อเนี่ยพ่อพลาดแล้วพ่อคุ้มเพราะพ่อได้แม่มาเรื่องเหล่านี้สมัยพ่อเมื่อก่อนพ่อเป็นลุงพ่อมีเป็น10ลูกผมก็ถือว่าคนที่ผู้ชายที่สนิทกันหนึ่งคุยเรื่องผู้หญิงบ้างเรื่องอะไรบ้าง10 นิ้วมือเลยพี่ไอ้10 นิ้วมือครับอะไรเนี่ยโอ้10 นิ้วมือเนี่ยไม่ไหวเริ่มหาแล้ววันปีใหม่ใช่ไหมวันนี้วันเกิดอยู่ใช่ไหมวันนี้ใหม่หน้ากันหน่อยเนาะตอนนี้ก็มาปรึกษาทุกวันเลยนะสมัยตอนเราเป็นวัยรุ่นเนาะคนไหนที่คุยเรื่องสาวเรื่องอะไรคุยกันได้ปรึกษาอะไรได้รับฟังเราเนี่ยโอ้มันก็จะมีความสุขเลยไม่อยากคุยกับเขาด้วยอะไรเงี้ย
ครับ เรียนลูกชายก็เหมือนกันก็เริ่มคุยกับพ่อต้องทำยังไงเขาส่งอะไรมาให้ยังไงโอ้ยไม่ยากหรอกลูกพกติดตัวไปเลย อย่าให้พลาดนะพลาดต้องให้เหมือนพ่อเลยได้แม่มาคุ้มเอาแล้วพ่อสับรางไงอ่ะ ก็เนื้อลูกพวกนี้ก็ต้อง เก่งก็พ่อ เทคนิคครับใช่ครับอนาคตต้องเก่งกว่าพ่อแน่นอน ต้องใช้เทคนิคเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าถ้าพ่อเก่งนะลูกจะเก่งกว่าพ่อนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นถ่ายทอดทางพันธุกรรม จริงๆนะจริงๆเรื่องจริงเลยพวกเนี้ย ครับ นะครับอย่างเงี้ยอย่างพ่อพูดเก่งเนี่ยลูกก็จะพูดเก่งกว่านะครับเก่งกว่า การเลี้ยงลูกเนี่ยมัน แสดงไม่มีโอกาสได้ไป กันนะที่ใช่ เรียนรู้นะ การเลี้ยงลูกมันต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะว่าพ่อก็ต้องเรียนรู้ลูกก็ต้องเรียนรู้พ่อแม่ว่าเนี่ยการร่วมกันนี่มันต้องมีปฏิสัมพันธ์นะต้องมีปฏิสัมพันธ์ในการเหมือนพาไปวัดไปวางเนี้ยก็คือพ่อแม่นั่นแหละพาไป ถ้าพ่อแม่ไม่พาไปลูกก็ไปไม่ได้ทิ้งลูกไว้บ้าน แล้วก็การเลี้ยงลูกนี้คือมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่โดยตรงเลยนะเพราะเป็นคนที่ใกล้ชิดลูกที่สุด ลูกจะออกมาเป็นยังไงจะดีหรือจะชั่วหรือจะเร็วหรือยังไงนี่ก็ขึ้นอยู่กับต้นแบบนะครับต้นแม่แบบเลยถ้าแม่แบบดีผมไม่เชื่อมั่นว่าลูกมันต้องออกมาดีแน่นอนแต่ถึงยังไงเราอาจจะเลี้ยงได้เฉพาะตัวหัวใจเขาเราอาจจะเลี้ยงไม่ได้ แต่เรายังเชื่อมั่นว่าเราปลูกฝังในสิ่งที่ดี เราให้ดินที่ดีให้น้ำที่ดี ให้ปัจจัยที่ดีแก่เขาย่อมเกิดเป็นพืชที่เป็นพืชสมุนไพรที่ดีแน่นอนสามารถรักษาคนได้เชื่ออย่างนั้นอย่างนั้นนะในการปลูกพืชนะครับแม้ตัวพืชต้นนั้นที่มันจะเกิดจากต้นพ่อต้นแม่เดียวกัน แต่มันจะไม่เหมือนกันทุกต้นแน่นอนนะครับไม่เหมือนกันลูก3 คนไม่เหมือนกันครับลูก7 คนก็ไม่เหมือนกันสักคนครับน้อยนักน้อยหนาที่จะเหมือนกัน แม้แต่เกิดก็เกิดคนละวันครับเกิดคนละวันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกนี้เป็นศาสตร์และศิลป์นะครับเป็นการเป็นศาสตร์และศิลป์เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจลูกของแต่ละวัยด้วยแต่ละช่วงด้วยวัยแค่นี้วัยผู้ใหญ่วัยเด็กวัยเจริญพันธุ์หรือวัยที่เติบโตเนี่ยเราต้องรู้การห้ามหรือการทำให้ลูกอยู่ในกรอบเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้เด็กไม่กล้าก้าวออกจากกรอบนะครับการคืออย่านะ ก่อนนะ ทำอย่างนั้นไม่ได้นะทำนี้ไม่ได้นะนี่ ยะถาวะริวหาปุราปริเปรสาคลังเอวะเมวะโดยนังเปตนังกัปปติอิจิตังเบตังปุหา เขาไปอยู่โลกภายนอก ทิ เขา ป ก็ เม จะ วะ อ สิ ย่าง มิ นั้น ตุ ครับ สเพปุเรนตุสังกปะจันโทปะระโสยะถามในโช ใน ติ การเลี้ยง โส ดู ยะถา แต่ถ้าพ่อแม่ให้โอกาสลูกได้มีการแสดงความคิดเห็นหรือว่าแส นาง ดง หญิงจานเด็กหญิงทิติพรร่วมทำบุญกุศลปีใหม่และนางอุ่นทั้งครอบครัวทำบุญกุศลนางคำหนุ่มทั้งครอบครัวได้ทำบุญกุศลขอบุญกุศลที่เธอทั้ง3ทางครอบครัวได้ทำบุญให้ถึงได้เป็นบุญถึงหาครอบครัวไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายบรรพบุรุษหลายต้นตระกูลทุกอย่างรับประทานลงไปแล้วขอหมู่ญาติได้บรรพบุรุษต้นตระกูลลงรับไปรับส่วนส่วนได้สุขสุขดีๆได้สู่อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปให้มีความสุขความเจริญสำราญพบได้มาทำบุญทำสนและขอบุญสนให้แผ่ไป ตามความต้องการทุกประการและบุญเหล่านี้กลับมาพบอาสาตนให้แก่ตัวอาสาครอบครัวจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญมีเงินทองร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนอัฐานาสีดิสันจังมุทามจันชะตาโลดมาสติอายุอันโอสุขังพลัง อาจารย์จะรู้ผมชวนไปเล่นน้ำชวนไปเต้นเลย เอาซองมาใส่ตู้ เมื่อวานเลยบอกว่าเนี่ยวันนี้จะพาไปดูสาวงามสาวที่งามที่สุดเพราะว่าดูผู้หญิงงามก็ดูตอนที่ผู้หญิงหาปลาดูผู้ชายมีปัญญาก็ดูตอนเวลาเขากินเหล้าเพราะผู้หญิงหาปลานี่พอมันเบียดน้ำปุ๊บมันก็จะมีส่วนทรงที่จะสวยงามอะไรเงี้ยเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูจะพาไปเล่นน้ำเพราะว่านะเขาก็เลยอยากไปดูผู้หญิงงามก็ได้ไหนพ่อผู้หญิงงามเนี่ยผู้หญิง ไปดูตอนเล่นสงกรานต์ ก็เล่นสงกรานต์นะครับพอเปียกน้ำก็จะเห็น ก็จะเห็นความสวยงามดูต้นโซองเอวว่าสวยงามคนนี้สวยงามเนี่ยภาษาเหนือเลยบอกว่าดูผู้หญิงงามตอนหาปลาพอหาปลาเราก็เปียกหมดอ่ะก็จะเห็นอ้วนผอมยังไงเห็นหมดเลยดูผู้ชายมีปัญญาก็ดูตอนที่กินเหล้าอ่ะกินเหล้าที่จะออกมาเป็นยังไงบ้าง ยกมาเอาพร้อมกันเลย พาไปเล่นน้ำแล้วงั้นก็ไม่ยอมไปเล่นแต่มือถือเดียว แม่เข้าใจสอนลูกนะพี่ได้เนี่ยจับมันไปเล่นสงกรานต์ดีกว่าปะแป้งครับ
แป้งสาว ครับใช่ครับ แต่มีลูกสาวก็ห่วงนะ ให้ลูกสาวก็ห่วงเลยก็ ๆแม่คนก็เหมือนพ่อไง ผมเป็นแม่บ้าน เจ้าตัวเหมือนพ่อมันไง โอ้ยเจอคนแบบพ่อ กรวดน้ำยะถาวาลิวหาปุราปริกเปรนสาพลัง เอวะเมวะโตหินังเปตานังกัปปติอิชิตังปริตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปปะจันโทปนรสโสยถามในโชติรสโสยถาดีและบัดนี้มามีสองฝ่ายฝ่ายแรกกันเป็นของคุณสิริพลนางสิริเพ็งอารีวงศ์นางสาวชูศรีเฉลิมเทียนนางสาวทิติชาทิติชยาราชคำสุขและนายพัฒนพงศ์อารีวงศ์ทำบุญทำกุศลไปหานายชีจงนางต่อมแซ่เฮงนายโหมนางหมาราชคำสุขนายอุ่นเรือนนางเพลินพิษราชคำสุขนางอำพันธ์แช่เฮงนายสุรศักดิ์แช่เฮงนายสุจิตอารีวงศ์และเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญเจ้าคุณการเชิญมารับบุญกุศลที่ตนตัวครอบครัวอารีวงศ์ได้ทำบุญกุศลไปหาจึงขอโมทนาสาธุการด้วยราชคำสุขก็ตามเฉลิมเทียนก็ตามให้ได้ทำบุญกุศลให้ไปหายากทั้งหลายแถมส่วนหนึ่งการเข้าของนางสิริเพนอารีวงศ์และพ่อแม่ลูกเข้าหลานในตามไปหาผู้วายชนไปหาเตียนายชีแช่เฮงแม่นางตอมแซ่เฮงเจเฮียงนางสีบุญเรืองนางช่อชัยพฤกษ์นายอานึ่งนายพกเกียก ใช้ข้าวต้มขนมเยอะ ห้างเกียก แปลก แซ่เอี้ยว ตอนเทศกาลนี่ เฮียตี แกง นาย ที่ไหน ธัญ ก็สู้ ญา แกงพวกวัดไม่ได้อร่อยอะ เฉลิมเชียนและนายสุจิตอารีวงศ์ทั้งหมดทั้งปวงที่ได้กล่าวนามมานี้และไม่ได้กล่าวนามแห่งก็ดีขอรับกุศลอยู่พ้นสุขุมดีสู่สวงสมจักฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปมีความสุขความเจริญสัมพระภพโมทนาสาธุการบุญกุศลให้แผ่ไปเมื่อข้าเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามมาทั้งปวงได้รับกุศลในเดือนจีปีใหม่ได้ไปจุดจอดรถเทิงขอโมทนาสาธุการให้การกุศลสุขภาพสุขภาพดีไปสู่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าแก่ข้าเจ้าทั้งหลายญาติทั้งหลายได้มาทำบุญทั้งสนและขอบุญสนให้ไปตามกรรมภานาจุยังดูการและบุญสนทุกการทั้งสาทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญหมดตาในศีลสันจังพูดทาปัจจัยโนจตาโลดมาสันติโยโนสุขังพระลังเฮงเฮงเฮงรวยเอาซองไปใส่ตู้ลองไหนที่ทีมแบบคนอันไม่อันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยนี่ยัง ก็มีคนจะเอาเงินเข้าตู้อ่ะแกะขี้เกียจเขาไม่มาได้ถุง โปรยในน้ำนะ โอเค อาหารมีเวลากินนี่แล้วเดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนเป็นนักเรียนเนี่ย นั่นเรียกใครมานั่ง ไม่มาแต่คนเยอะเลย สวยดอกน่าจะนานมาอย่างน้องมา เดี๋ยวพี่แก้วมาแป๊บเดียวของเยอะเลยว่ะ ถึงไอ้เจดีย์เหรอหลวงพี่ ว่า ไม่ถึงเจดีย์เหรอไอ้ตรงกลางมอนอ่ะ อ๋อที่พระประแดงที่คันรัดปากรัดอะไรพวกนี้แหละ ใช่เคยไปเล่นสปาอยู่หลายปีแล้วตั้งแต่30 ปีที่แล้วอะ โอ้นี่ถ้าไปก็จะได้เมียแถวนั้นใหม่ทิ้งคนเก่าไปเลย คนเก่าก็ไม่ได้พาแล้ว คนเก่ายิ้มเลยอะพี่ เดินต้องหู พี่พูดอย่างนี้ได้ไง กุ้งอ้วนทีแล้วก็พูดอย่างนี้เลย เอาไว้ที่ ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวท่านสุคิดก็หายไปอีกหลายวันนะหลวงพี่นะ โอ้ รู้แล้ว มี นี่เองที่หายไปหลายวัน
นั่นแหละวันนี้แล้วเราไม่รู้ที่ไหนโยนน้ำเงิน ไม่เกี่ยวเลยมะอู้ เอาไปเกี่ยวนะ นี่ไม่มียาก เอามา มีเพื่อนที่เป็นพระมั่นใจให้กับฝ่ายหญิงว่าผู้ชายไม่มีเปลี่ยนแปลงฝ่ายหญิงก็มั่นคงในพระธรรมแค่แย่ๆดู ก็มีเพื่อนผมที่เป็นพระมันมาเยี่ยมเนาะบอกว่าพระท่านเดี๋ยวว่าหลานต้องมีเมีย2 คนนะคนหนึ่งเอาไว้หิ้งเมียหลวงเอาไว้หิ้งเมียน้อยเอาไว้ควง อ๋อ ฟังหักเลย เมียหลวงก็เหมือนพระประจำบ้าน สิทธิ์ เมีย เลยเหรอใช่ เมียน้อยก็เหมือนพระห้อยคอแต่มีสิทธิ์ตายมีสิทธิ์ตายเร็ว เอาผ้าเหลืองไปเก็บในนะยัดข้าง ระวังเด้อ ข้างตู้น่ะคนจะได้มานั่ง ถึงเราจะอยู่คนเดียวก็ระวังเด้อ ห้องไหน เดี๋ยวนี้ไม่ไหวไม่ไหวใจ ผู้ ร้า ชาย ย คนเดียวด้วย นั่นไง ห้องไหนนี่ยิ่งมีผู้ชายคนเดียวด้วยนะ เดี๋ยวพี่เอ็น ครับ ไม่ก่อนนิยมเชือนให้เป็ดเชือนแล้วไม่พอต้องโยนให้เป็ดกินอีก ใช่ นั่งบนอืม ไม่ใจร้ายหรอกไม่ใจร้ายหรอก ถามนี่ไม่ใช่อะไรนะถาม ยิ่งตามไม่ทันเป็ดกำลังงับอยู่บีบคอเป็ด โอ้ไม่ทันแล้วเมื่อคืนนี้ เปิดน้ พาท้องเป็ดก็ไม่ทัน ค่ะไม่ทันแล้วโดนใจเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ไหนเลือดจะออก ฉัน ไหน ให้ยันนอนหลับ โอ้ยสายพี่อ้ายระวังนะพี่อ้าย อย่ากดน้ำยะถาวาริวหาปุราปริปเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปปติเอชิตังมติตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้หมายมีลูกเต้าเราล้านได้นะทึกถึงลำเพิงคือเติงถึงญาติที่ล่วงลับไปแล้วได้มาทำบุญทำกุศลหาอันมีพ่อปันแม่แปงอุ้ยเฮือนนางแสงดาวและญาติทั้งหลายเป็นญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วญาติทางฝ่ายคุณพ่อญาติทางฝ่ายคุณแม่ของเธอทั้ง4ก็ดีขอบรรพบุรุษหลายต้นตระกูลของพ่อต้นตระกูลของแม่ได้รับส่งสมไปสู่ภพภูมิดีสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าบุญกุศลได้หายแผ่ไปตามความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการในบุญกุศลหายแผ่ไปแล้วขอเจ้าทั้งหลายไปสู่ภพภูมิดีสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปได้อยู่ได้กินได้สวยบริโภคกับกายวิเคราะห์ทิพย์น้ำทิพย์อาหารทิพย์บุญสวงสวรรค์ชั้นฟ้ามีความสุขความเจริญสัมปรายภพได้มาทำบุญแล้วขอบุญกุศลหายแผ่ไปญาติทั้งหลายถ้าก็เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรรับแล้วเจ้ากรรมเวรได้อโหสิกรรมยกโทษภัยทานตการตลอดถึงปีใหม่แล้วยติเจ้าตางเทวุเจ้านาที่ปกปักรักษาอยู่ขอบเข้าขอรับกุศลสู่ภพภูมิที่ดีได้รับอานิสงส์อันเป็นทิพย์นั่นจึงจะมีและบุญชนครับปกปักรักษาตัวทั้งหลายให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญหมดทุกประสงค์บอกไปอันตรายทั้งหลายของปวงมาฟังให้ไปวัฒนศีลสันจังวิธรรมจันจตโลมาเสยอายุโนสุขังพระลังสาธุใส่ตู้ เอาใส่ตู้หรือคะ จ้ะ เอาลูกเอาใส่ตู้เอาลูกใส่เทคแต่ว่า ขออนุญาตไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวให้เด็กก่อนนะครับ สมัยก่อน เจริญพรเจริญพร เอาใส่ตู้เนอะ ครับผมกลับมาการสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ จ้าสาธุจ้า ภาพแข็งแรงก็พี่อ้ายกับข้าวลุงป้ามาเนี่ย จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้ การโดนแซวมาถึง วันนี้ยังไม่เยอะเท่าพรุ่งนี้จะเยอะกว่านี้อีกนะ ครู อาหาร บาลองแทงนิ้วตัวเองใหม่ที่ผมอยู่แล้วจะลดมา ฮะ ไม่ลองวัดประวัติดิลองวัดประวัติ วัดเมื่อกี้ได้150นะ ไม่วัดใหม่ไงที่ผมมาเดี๋ยวผมให้ลดผมมาเหลือ120แล้ว แล้วไอ้หมอไม่อยู่ละ หมอไม่อยู่ ไอ้เจี้ยน ก็ได้ เรียกเจี้ยนไหม ตอนนี้ก็ลดแล้วไม่ออกกำลังกายก็ลดแล้ว จะจัดอาหารเนี่ยช้าๆตอนมีอาหารเดี๋ยวคนมาไม่ได้ฉันอีก แล้วหนูจะนับแล้วนะ แล้วเพราะว่าเข้าห้องอ่ะถ่ายแล้วก็ทำแค่เรียบร้อยแล้วแล้ว ก็นับไปส่วนหนึ่งก็ดีเอาอย่างนั้นนี่เรียกเจี้ยนมาหนูไปไหนอ่ะ เ
จะอ้าวหายไปไหนหมดแล้ว อยู่ครับอยู่ครับหลวงพ่อยังอยู่ยังไม่หาย จุกคิดยังอยู่นะจุกคิด ครับผม ไม่เห็นหน้าเลยจุกคิดน่ะ อยากดูหน้าคนเลขาเป็นคนเดิมหรือเปล่าก ำลังตักข้าวต้มอยู่เดี๋ยวแป๊บ อ๋อ ผมกำลังฉันข้าวต้ม ไข่ต้มนี้แล้วเนี่ยไม่ไปดูแบบ ใครอยากก็เอาด้วย แน่ๆกำลังตักข้าวต้มอยู่ป้าสวัสดีนมัสการ ไหน ป้าดูนี่ ไม่เห็น โอ้เป็นคนใหม่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยววันนี้เตรียมตัวจะเป็น คนเดิมเหรอ หัวหน้าไม่คุ้นนะเนี่ยคนเดิม ไอ้หน้าไม่ค่อยคุ้นเลยนะ ไอ้ของเมื่อวานนะเนี่ย เออเอ๊ะคนเดิมหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยมีลูกด้วยเหรอหน้าไหนลูกดูหน้าลูก ทำไมวันนี้หน้าเราอ่อนจังเลย หน้าบุญหน้ากุศลหรือเปล่า แล้ววันนี้ต้องไปอีก4 วันนะวันนี้ไปได้5 วัน อ๋อ ดีวันนี้หน้าใสนะ หน้าเป็นละอ่อนเลยนะ อ๋อสาธุ หน้าเหมือนละอ่อนเลย สาธุ ทุกอืม แล้วเด็กที่ยืนข้างๆผู้หญิงคนนั้นน่ะเด็กที่ นั่น ซ้ายมือ แหละ ไม่ได้ซ้ายมือเนี่ยไหนหันไปทางซ้ายมืออีก พี่เชื่ออยู่ เหรอโชคดีคนเดิมนะ คนเดิมนะ อันนี้คนเดิมนะ ใช่นะ เหมือนเดิม ไม่ใช่คนผมยาวนะนะ เดี๋ยวปิดกล้องแล้วแซวเยอะ ไม่ใช่คนผมยาวผอมๆไม่ใช่เหรอ นะ สาธุนี่แหละ แต่ไม่ได้เจอหลายวันนะคิดถึงนะ คิดถึงละความดันจะลดลงตอนนี้แหละ สาธุสาธุ รู้ว่าโดนหลวงพ่อสวดตั้งหลายสูตรลูกแน่ อืมเซลภรรยาคนอื่นนี่ไม่ผิดถ้าเซลคนไม่มีสามีนี่ยุ่งเลย เดือดร้อนเดี๋ยวหาว่าเราไปนั่น ถ้าสามีอยู่ต่อหน้า ปิดภารกิจอยู่ จ้า ดูแค่ปากเร็วไปหน่อย นี่นะเรียกมาทั้งสองคนเขาทำอะไรกัน ผมกำลังฉันนะผมกำลังฉันดูที่กินยังอ่ะ เออ เดี๋ยวดูพี่ อย่าเพิ่งฉานพระยังไม่ได้เด็ก เดี๋ยวก็ปิดไมค์ฉันไว้ก่อนเดี๋ยวมันดัง สาธุ ปีใหม่ไทยก็สนุกสนานเฮฮาสาดน้ำกันไปนะครับสาดน้ำกันมา จ้า เปียกปอนกันทั้งหมดทุกคน นิมนต์เลยผมฉันกัน พระอาจารย์นี่มนต์พูดเรื่องวันกตัญญูเนี่ยค่ะ เอาพูดไปแล้วไงเมื่อกี้อัดไว้เปล่า เมื่อกี้ได้อัดไหม จบแล้ว ไม่เห็นยินอะไรเลยอาจารย์ พูดไปตอนต้นรายการไม่ได้อัดเหรอโอ้ ไม่ได้อ่านค่ะ คนเราเป็นแบบนี้แหละ แห้งนะครับผมครับ เราพูดตั้งยาว อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูมีวิธีเอาออกมาอยู่ค่ะอาจารย์ทำวิธีเดิม ขาดต้มหายแล้วหลวงพ่อขาดใหญ่ เกี้ยนช่วยนับนี่แล้วไอ้นั่นเขาจะทำอาหารฉันจะฉันข้าวนี่ช่วยนี่เธอก็พูดมันนี่ นับเกียน โอ้คนงาน2 คนไปคนเรื่องเลย ตัดเงินเดือนเลยนั่นมีข้าวต้มเมื่อกี้เอานิดเดียวต้มไม่เอามาก ข้าวต้ม เมื่อวานใส่ข้าวต้มเนี่ยไอ้น้ำตาลขึ้นเลย ต้มก้อนเนี่ย เอานิดเดียวเอาแต่ปลาข้าวไม่เอาเอาใส่นี่เลือกเอาแต่ปลาสาธุเอาเสียงออกไปข้างนอกเลย ขออนุญาตถวายความรู้ค่ะ ฉันแค่พออิ่มก็พอนะพระอาจารย์เพื่อให้มันเกิดความหิว โอ้ยกระเพาะฉันมันมีกระเพาะเดียว ไม่ได้มี2 กระเพาะเราจะไม่ได้กินแล้วไว้ที่พุงแก้มมาไว้ที่คอไว้ที่เหนียงไว้ที่อะไรหรอกนะ
อจะพูดอย่างนั้นก็จะฉันอิ่มแล้วจะฉันอะไรกัน เดี๋ยวมันไข่มันไม่สลายออก ก็พูดจนเวอร์เนี่ยจะฉันไม่มีกระเพาะหลายกระเพาะหรอก อย่าห่วงจันกันจัน จ้าไม่ต้องห่วงฉันจ้าอย่าลืมฉันก็แล้วกันนะจ๊ะฉันน้อยๆแต่ฉันให้นานๆนะจ๊ะอย่าฉันทีเดียวแล้วเยอะ พี่กายวันใครบอกว่าอย่าห่วงจันอาจารย์ ๆจ้า อย่าห่วงจอน ครับว่าไงลูก วันนี้ทำไมถึงเรียกวันกตัญญูก็เพราะว่าน้ำนิดหน่อยดิป้ากับป้าวันกตัญญูก็เพราะว่าปีหนึ่งสมัยก่อนปีหนึ่งลูกหลานออกจากบ้านไปปีหนึ่งจะต้องกลับมาได้กลับมาไม่กลับมามือเปล่าก็จะมีเสื้อผ้ามาคาดเอวผ้าตองผ้าสลงผู้ชายเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาใส่สลงแล้วผ้าถุงผ้าสิ้นเสื้อให้พ่อให้แม่ปีหนึ่งแล้วมีน้ำกระเม็นส้มปล่อยน้ำเพื่อมาขอขมาลาโทษและขอสินขอพรแล้วผู้ใหญ่ก็จะถือโอกาสนี้ลูกเคยได้ยินเสียงว่าลูกทำอะไรไม่ดีๆจะคอยตักเตือนลูกแต่ปีที่แล้วทำอะไรไม่ดีก็จะเตือนลูกก็รับโอวาทรับคำสั่งคำสอนและเป็นการตอบแทนกตัญญูก็คือมารับโอวาทคำสั่งคำสอนที่ดีจากพ่อจากแม่จากครูบาอาจารย์นะก็จึงถือว่าเป็นวันกตัญญูเพราะความกตัญญูก็คือรู้คุณถึงได้มาหาปีหนึ่งมาพ่อหาแม่หาครูบาอาจารย์แม้ไม่ได้มาตลอดปีก็มาสักครั้งหนึ่งอันนี้แหละแต่สมัยนี้มันต่างกันมาแล้วมาหาพ่อแม่ก็จริงเอาเงินมาให้พ่อแม่แต่ไปกินเหล้าเมายากับเพื่อนไม่พอยืมพ่อยืมแม่พ่อแม่พอใช้หนี้เก่าไม่อะไรต่างๆที่อยู่มาที่เคยเป็นหนี้เป็นสินเหลือเงินนิดหน่อยลูกมายืมไปอีกกินลูกจะเอาอีกก็ไปยืมมาให้ลูกอีกแล้วก็ลูกจะกลับไม่มีเงินยืมมาให้ค่ารถอีกจนอีกปีหนึ่งลูกจะกลับมาอีกบอกลูกไม่ต้องมาละเงินเก่าแม่จะใช้ยังไม่หมดอย่างนี้แบบนี้ก็มีเทียไปกินเหล้าเมายากับเพื่อนฝูงเนี่ยมันต่างกันสมัยก่อนเขาจะกลับบ้านแล้วเอาซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้ออะไรไปให้พ่อแม่เอาเงินเอาทองไปให้พ่อแม่แต่สมัยนี้ไปแล้วไปกินสวนเซฮากับเพื่อนกับฝูงสนุกสนานกันเลยไปทำลายความกตัญญูกตเวทิตาคุณคิดเพี้ยนไปเปลี่ยนไปเพราะนั้นปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์ไม่ใช่จะเป็นแค่การรดน้ำสาดน้ำใส่กันสมัยก่อนเขาไม่สาดนะเขาไม่สาดน้ำนี่มาช่วงยกรัตนโกสินทร์เนี่ยสาดน้ำใส่กันเอาปืนฉีดน้ำโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่โยนน้ำใส่กันสาดน้ำกันสมัยก่อนนะท่านลองคิดดูรัตนโกสินทร์นี่แค่200 ปี200 กว่าปีอยุธยาแค่400 กว่าปีแต่ล้านนาเนี่ยนี่ต้องคุยสักหน่อย700 กว่าปีแล้วนักธรรมนี่มันมานานแล้วนะมาสมัยก่อน700 ปีใหม่เนี่ยเขาถือโอกาสเอาน้ำที่หอมๆน้ำไปเทให้เพื่อนเพราะมันร้อนก็บอกว่าอวยพรขอให้มีความสุขความเจริญน้ำมันก็เย็นในความรู้สึกความเย็นซึ่งให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็มีครับขมิ้นสปอยมันหอมกลิ่นน้ำอบน้ำหอมน้ำอบเชยน้ำอะไรต่างๆน้ำผลไม้น้ำดอกไม้ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขก็ค่อยๆลดกันที่คอบางทีเขาไม่อยากไม่เป็นไรไหมเขาไม่อยากลดเขาเปียกเขาก็ลดที่มือเนี่ยการรดน้ำกันสมัยก่อนถือขันสลุงมีน้ำมีขัดตีสลุงใหญ่ๆแล้วมีน้ำหอมมีดอกมะลิลอยแล้วก็เอาน้ำตักผู้หญิงแต่ชุดไทยไม่โป๊ไม่แวบไม่แวมไม่ใส่ขากุดขาสั้นใช้เดี่ยวเอวลอยอะไรสมัยนี้เขาใส่ชุดไทยชุดสวยแล้วก็ตักน้ำแล้วก็อวยพรทั้งผู้หญิงผู้ชายทำงั้นอันนี้มันสาดน้ำใส่กันนะมันเหมือนกับคนในสังคมเนี่ยสาดเสียเทเสียสาดน้ำใส่กันน้ำสกปรกน้ำโสโครกน้ำอะไรไม่รู้ล่ะตักมาจากห้วยน้ำคลองบึงมาสาดใส่กันอันนี้แหละมันเพี้ยนไปสมัยก่อนเขาใช้น้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำที่น้ำอบน้ำหอมใส่แล้วก็อวยพรให้กันคนสมัยก่อนก็เลยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีจิตใจอบอ้อมอารีจิตใจอ่อนโยนสมัยนี้มันสาดใส่กันแล้วก็สมัยก่อนไปขอพรคือกับครูบาอาจารย์หรือพ่อหรือแม่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้พ่อให้แม่ไปกินเหล้าเมายากับเพื่อนกับฝูงแล้วก็ขอเงินพ่อแม่ยืมเงินพ่อแม่มาอีกอย่างนี้นี่มันเปลี่ยนไปคือประเพณีเนี่ยจนเดี๋ยวนี้ความเกี่ยวเนื่องทางจิตใจที่ไม่ใช่สาดน้ำอย่างเดียวนะเขาเป็นความที่หล่อหลอมเบ้าจิตใจความผูกพันความกตัญญูความสามัคคีความรักเอ็นดูความปราณีต่อกันเนี่ยประเทศไทยก็ไปจดทะเบียนยูเนสโกนะว่าสงกรานต์เป็นสิ่งที่เป็นยูเนสโกบันทึกไว้แล้วว่างานสงกรานต์ประเทศไทยเพราะมันมีอะไรที่มากกว่าการสาดน้ำใส่กันนะก็บันทึกไว้ในยูเนสโกอันนี้เป็นต้นน้ำข้าวต้มหายหน่อยฮะ มันไม่มีแล้ว โอเคแล้วมีอะไรนะดูอาหารที่เหลือเดี๋ยวไปแบ่งกันทานเลย เที่ยวมาทั้งหมดเลย ลาบคั่วก่อนเหรอ นิดหน่อยไม่เยอะฉันน้อย ตัวนี้ไปอุ่นแล้วยังเนี่ยสองอันเนี่ยมันเมื่อวานนั่นเนี่ย ฮะ ที่วางเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เวลาฉันละอย่าลืมฉัน8หรือยังไม่8เลยประมาณนี้นะความกตัญญูได้นิดหน่อยมีความเปลี่ยนไปกับสมัยโบราณในปัจจุบันกับโบราณต่างกันอันนี้ประเพณีประเพณีเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดกันมาวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดมาอันดีงามนะประเพณีพ่วงไปด้วยว่าอันดีงามสำหรับปวงชนชาวไทยนะเอาละแล้วนิมนต์ท่านอาจารย์ผมจะได้ทำภารกิจเช้าอาจารย์วิชิตช่วยเทศให้สักโยมฟังหน่อย เรียกว่าเทศไม่ได้แต่เราเพราะว่าได้แต่โม้ไปวันก่อนเพราะว่าวันสงกรานต์เนี่ยไม่ได้กตัญญูต่อคนเป็นอย่างเดียวหลวงพ่อ โดยถูกต้อง แม้แต่เรื่อง ที่ล้างมือมา ทำบุญกุศลเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งในกิจกรรมเลยหนึ่งในกิจกรรมของพุทธศาสนิกชนเลยเขาเรียกว่าพีปุพพะเปตพีปุพพะเปตพีเอาไปทำอะไรก็ทำพรีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับรับไปแล้วเขาว่าเปตะเลยแปลว่าผู้ลงรับไปแล้วอีกแกงมีอะไรไหมเดี๋ยวทานข้าวดิ แล้วก็ ทา จะ น มี อะไรก็เลือกไป บางสกุลมีการบางสกุลถวายสังฆทานในต้น อะไร เพราะว่า13 14 15เนี่ยวิญญาณปู่ย่าตายายเนี่ยที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเนี่ยวิญญาณพ่อวิญญาณแม่วิญญาณพี่มานะลูกหลานทั้งหลายที่มันเดี่ยงไปก็จะนิยมมารับกันในวันนี้แหละมารับกันในวันนี้ แต่ว่ามารับงวดที่เป็นวันตุดไปแล้ว4 วันสงกรานต์5 วัน4 5 9 100 คูณ 100ใครเริ่มตามไอทีหล่อจังเลยวิหล่อจังเลยหน้าขาวจังเลยเนี่ยโอ้โหหลวงพ่อมาจากวัดไหนเนี่ยหลวงพ่อรู้นะหลวงพ่อแก้วโอ้อยู่วัดไหนเนี่ยวัดไหนไปช่วยงานวัดไหนอยู่เนี่ยวัดป่าแสงคำครับวัดป่าแสงคำสาขาที่52ของวัดป่าพงครับโอ้ดีวันนี้พยายามมาวัดทุก เรียก วัน น้องมากินข้าว ครับหลวงพ่อก็คือก็พยายามมาก็กวาดวัดกวาดอะไรเนี่ยครับก็เตรียม เรียกน้องมาเอาอาหาร ก็อาหารนี่แหละมา อยากกินอะไรเอาเลย ถวายทานบริจาคจากพระนะครับ เพื่อสละความทนีทีเหนียวออกจากตัวจากตนนะครับออกจากตัวจากตนเราสร้างตัวสร้างตนเสร็จแล้วก็เสียสละออกไปนะครับเสียสละออกไปก็พยายามทำทุกวันครับทำทุกวันถ้าไม่ติดภารกิจอะไรครับครับหลวงพี่ เวลากวาดวัดไปเนี่ยกวาดไปด่าไปเปล่ากวาดไปด่าไปเปล่าแม่เอ้ยไม่มีใครมากวาดเลยแม่เอ้ยทิ้งอยู่นั่นแหละแม่เอ้ยแม่เอ้ยเนี่ยเคยเปล่าแล้วว่าพุทโธไปกวาดไปเรื่อยๆครับหลวงพี่กวาดไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไรก็
ก็ไปก็ไลฟ์สดไปด้วยก็อยู่ในห้องนี่แหละก็พยายามไม่ให้บ่นให้หลวงพี่ได้ยินนะครับหลวงพี่ก็ได้ยินอยู่ สาธุ เคยไงเคยกวาดไงแล้วก็ ไอคนนั้นก็ทิ้งมาใหม่ไอคนนั้นก็มาวางมาใหม่อะไรเงี้ยไงกวาดไปด่าไปกวาดไปด่าไป แล้วก็บางทีออกเสียงปั๊บหลวงพ่อเดินมาหลวงพ่ออยู่ข้างๆข้างหลังอีกฝ้ากำแพงหนึ่งท่านมาหาท่านจะด่าทำไมแล้วท่านแต่ทำบุญนั่นไม่ต้องไปด่าเขาหรอกถ้าเกิดเขาไม่มาทิ้งท่านจะได้กวาดไว้ท่านก็ไม่ต้องด่าเราก็พุทโธอะไรก็ได้ของท่านไปท่านจะได้บุญ2 เท่ากวาดด้วยพุทโธด้วยกวาดไปด่าไปมันก็เป็นบุญด่างดำมันจะไปโธจริงนอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลิกด่าเลิกด่ากูกวาดแทบตายแม่ไม่มีใครมากวาดด้วยมาทิ้งอีกด่าโอ้ดูงานอย่างนั้นอย่างนี้งงแงงกับแม่งงแงงเล่นงานเนี่ยแต่พอดีหลวงพ่อได้ยินเขาพ่อบอกโอ้ยท่านมาหาโอ้ยแค่กวาดจริงๆควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยท่านเอ้ยบวชมาตั้งนานเอาแม่หลวงพ่อก็มันทำยังไงก็ท่านเอาบุญน่ะเอาบุญก็กวาดแล้วก็ท่านไปเก็บท่านไปน่ะเขาไม่มาทิ้งท่านจะได้กวาดไหมล่ะแล้วต้นไม้มันไม่หล่นลงมาเนี่ยมันท่านจะได้กวาดไหมล่ะก็จะไปด่ามันแค่ภาวนาไปดิแต่2 อย่างเอาเลยเอาเงียบกิ๊บใช่เว้ยทำไมเราต้องกัดทุเรียนมานั่งกวาดด้วยไปด่าด้วยถ้าไม่กวาดก็ไม่ต้องกวาดไหนก็ไปก็จบแค่นั้นน่ะไม่ใช่เป็นซอง เลยนะอาจารย์ได้2ได้ทั้งกวาดได้ ที่เมื่อก่อนล้างอาหาร ภาว นะ นาด้วยภาวนาบ่น ใช่ ได้นั่นด้วยแล้วก็ ได้นั่นแหละ ก็ได้หลายอย่างนะครับที่เราทำเราก็ได้เนาะถ้าเราไม่ทำเราก็อาจจะได้ก็ได้นะถ้าเราไม่ทำก็อาจจะได้อันนี้สงจากคนอื่นเขาเนี่ยเขาก็โยนมาให้อะไรเงี้ยสาธุ จริงโยมใครมาจานใจตอนนั้นน่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆตอนนั้นนี่เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้วตอนหลวงพ่อบอกบวชมาตั้งนานควบคุมอารมณ์แค่กวาดใบไม้ไม่ได้ก็แย่แล้วตายจริงๆด้วยก็เลยน่ะตีหลังทำอะไรใครจะไปช่วยงานทำอะไรแล้วแต่ไม่บ่นไม่ด่าทำไม่ไหวก็ลากคนไปช่วยก็ดีเหมือนกันส่วนหลวงพ่อแกก็แอบกวาดขึ้นมองขี้หมาของแกตามปกติล้างส้วมเฮ้ยเจ้าว่าล้างส้วมเก็บขี้หมาก็ดีเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นทำบุญในส่วนที่อุทิศให้กับพวกที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาเลยเรียกว่าบุพเพตพีไงเวลาเราไม่รู้เราว่าเราตุยไปแล้วเนี่ยเราจะเป็นวิญญาณแบบไหนเป็นวิญญาณที่ทนทุกข์หรือว่าเป็นวิญญาณที่มีความสุขแต่น้อยปลื้มใจปีหนึ่งก็ทำถ้าคิดถึงปีหนึ่งก็มาทำบุญมัตติกาบางสกุลถวายสังฆทานก็ให้เกิดความรู้สึกว่าได้ทำให้แล้วแล้วผลเนี่ยถามว่าวิบากไหมบอกว่า มันเป็นวิบากแห่งความเชื่อซึ่งวิญญาณจะมีจริงหรือไม่มีจริงไม่รู้ว่าแต่ผีจะมีผีมีใช่ไหมก็เวลาเราเกิดล่วงลับดับชีพไปเผื่อผลบุญนี่มันเป็นชวนลูกหลานทำบุญเผื่อให้เรามั่งเพราะเราอาจจะเป็นผู้ที่ถูกหลงลืมไปในเวลา100 ปี120 ปี150 ปีเรายังจำไม่รู้เลยว่าบรรพบุรุษตัวเองเป็นใครบรรพบุรุษอาตมามาจากเมืองจีนบรรพบุรุษมาจากเมืองจีนแต่ก่อนลำบากมากมีเสื่อพื้นหมอนใบตอนนั้นแกก็ทำงานทำการลำบากลำบนเดี๋ยวนี้สบายแล้วนอนหลับตื่นมาหมอนหายไปแล้วดีนะเสื่อนอนทับอยู่ไม่งั้นแย่เลย โอ้ภูมิใจมีเชื้อสายจีนหมดแล้วต้นดีนะอาจารย์ไอตอนหมอนหายนี่แหละโอ้โหผมตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะรวยแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้หมอนหายเสือหายนะฮะปล่อยวางปลดก็ปล่อยวางไอ้ที่ปล่อยวางเพราะมันหายไปเนี่ยครับหายไปแล้วก็ช่างหัวมันเนาะอาจารย์เนาะช่างหัวมันยังไม่หายไม่ต้องปล่อยวางก็ได้เพราะว่าเราใช้ประโยชน์อยู่ไงแต่จำใจปล่อยวางมันก็ดีจะได้วางใจเบาใจดีกว่าตะโกนโวกเวกไว้หมดใครขโมยหมอนกูไปว่าเอามาเนี่ยมันเนี่ยไอ้คนที่ขโมยอาจจะต้องการใช้แต่มันก็ไม่รู้ว่ากูเลยจองไหนนอนวะเขาขโมยหมอนยังไม่โกรธเท่าไหร่นะอาจารย์เขาขโมยไม้คานเนี่ยโกรธมากเลยเพราะว่าทองอยู่ในไม้คานน่ะเยอะแยะเลยอันนั้นกดไว้ไม้หาบใช่ไหมมันมีทองในนั้นไงเขาขโมยไม้หาบไปโกรธมากเลยนะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องพกแม่คานติดตัวตลอดนะคนเชื้อสายจีนนะแม่คานแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนี่ก็จะเป็นผีพายจะพกแต่ผ้าขาวม้าเอาไว้ห่อเวลาเจออะไรก็ห่อได้หมดเจอเห็ดก็ห่อเห็ดเจอผู้สาวก็ห่อผู้สาวกลับบ้านนี่ครับเพราะฉะนั้นในห้อยเนี่ยเขาก็จะพกผ้าขาวม้าไปด้วยไปไหนมาไหนเอาไว้ห่อครับเอาไว้ห่อเวลาได้ของได้อะไรกลับมาก็จะห่อแล้วก็พายกลับบ้านเขาเลยเรียกผีพายครับผีพายถ้าเป็นคนอีสานไปไหนมาไหนมีแต่พายไปนะครับเขาเรียกประมาณนั้นผู้สาวกลับบ้านผู้สาวกลับบ้านไม่ได้ผูกคอตายด้วยใช่ไหม ฝนตกมากี่วันอาจารย์ แล้วผู้สาวก็โดดหนี ตกเยอะๆ ผูกคอตา มาย แล้วกดลาย ไอตัวที่มันรอดเข่งอ่ะตัวมันรอดเข่งก็ปล่อยมันไปตัวที่รอดเข่งตัวไหนที่มันติดตามเราก็เก็บมาผูกคอตายเดียวโอ้เยอะเลยสมัยก่อนว่าแล้วอดรนทนไม่ไหวอดรนทนไม่ได้แล้วสุขคิด ผู้ชายเขาไม่ผูกผู้ชายไม่ผูกหรอกผู้ชายไม่ผูกมาป้าขมาใช้สารพัดอย่างไงสารพัดประโยชน์ผู้ชายไม่ผูกเองผู้ชายไม่ผูกเองเพราะว่าพาน้อยกลับบ้านผู้ชายเนี่ยเมียหลวงมันผูกเมียหลวงมันรัดคอสมัยก่อนจะมีหนังที่หนังผีอ่ะผูกก็ตายตุ๊กเต้งอยู่เนี่ยมิดจุกปากนั่นแหละสมัยนี้ก็มีอยู่ไอ้เรื่องอะไรนะเรื่องที่น้ำเมื่อกี้เนี่ยผลไม้อะไรมีไหมที่เกี่ยวกับสับปะเลอเรื่องสับปะเลอหรือเปล่าก็โอเคนะสะท้อนชีวิตวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนคนที่เขาเป็นอะไรหน้าที่เผาศพเหรอศพเนี่ยมันก็มีข้อคิดมีคติธรรมนะครับมันแฝงอยู่นะครับใช่ครับก็มีสิ่งที่ดีอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็มีความเพลินอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็มีครบทุกอรรถรสนะครับอยู่ในนั้นมีทั้งเรื่องวัยรุ่นมีทั้งเรื่องคนแก่ใกล้ตุยคนตุยนะครับคนตุยก็มีได้หลายเรื่องมันทำให้เรื่องหนังเรื่องถึงคนดูเยอะนะครับคนดูเยอะกินข้าวอะไรมีไหมไหนยกไปไหนเล่าแกของเด็กของวัยรุ่นของผู้ใหญ่เอากินเลยใกล้จะตุยของคนที่ตุยแล้ว ประมาณนั้นนะครับแต่ทุกวันนี้หนังก็ไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ไม่ว่ามันโควิดครับก็เลยไม่ค่อยบูมเท่าไหร่เจ้านี่ก็มาแย่งกินเป็นโรงละครอาจารย์เป็นเรื่องการละครเหมือนที่เราอยู่ในช่องนี้เราก็เป็นการละครในสมมติว่าเป็นแก้วการเกษตรเป็นพระเอกในช่องนะครับพระอาจารย์ก็เป็นพระอาจารย์นะครับท่านสุคิดก็เป็นพระรองไม่ใช่บางทีท่านสุคิดอาจจะเป็นพระเอกก็ได้นะเพราะว่ามีนางเอกมาด้วยตลอดเลยนะครับไม่เหมือนแก้วการเกษตรนะครับมาคนเดียวไปคนเดียวกลับคนเดียวนะครับซะงั้นคนเดียวประมาณนี้ตอนนี้อยู่วัดเดิมพี่แก้วอยู่วัดครับอยู่วัดรอครูบามาฉันก่อนจะได้ส่วนที่เหลือเป็นมงคลนะครับพอดีเมื่อวานนี้มีงานทอดผ้าป่าก็เลยถ้วยชามหม้อไหตอกแกลกโผอะไรเยอะหน่อยก็เลยมีญาติโยมมาเก็บหม้อเก็บไหกันอยู่ในครัวนะครับไข่3 ลูกอยู่ในครัวเยอะครูบาก็สงสัยจะกิจของสงฆ์เยอะก็เลยนี่150ยังไม่เห็นออกมาเลยเดี๋ยวไปข้อละครังเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวข้อละครังแล้วญาติโยมมา111อันนี้เป็นสำนักงานเป็นสำนักสงฆ์เหรอไม่ครับเป็นวัดครับเป็นวัดกินยังไม่อิ่มเหรอมีนี่แล้วครับมีโบสถ์แล้วเป็นวัดนี่แหละเป็นสาขาของวัดป่าพงสาขาที่52ครับชื่อว่าวัดป่าพงสาขาเยอะขนาดนั้นวัดป่าไตรสังฆามโอ้ยมี100 กว่าสาขา200นะครับเยอะครับเยอะนี่นะสาขาแรกอยู่วารินสาขาแรกอยู่วารินครับวารินก็คือสาขาวัดป่าพงที่วารินนะวารินอันนี้มันอยู่ใกล้ร้านผมก็เลยมาสาขาคืออะไรพี่แก้วสาขาคือวัดเขามาตั้งเองหรือว่าเป็นยังไงสาขาวัดก็คือคล้ายๆว่าลูกศิษย์ลูกหาแต่แขนงออกมาเขาเรียกว่าแต่แขนงออกมาก็คือเป็นสายของหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่นี่เนาะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมันก็จะสืบทอดกันมาเรื่อยๆเนาะทอดกันมาเรื่อยก็มาถึงสายใครสายมันหลวงพ่อชาวัดป่าพงวัดป่าพงเนี่ยที่อยู่วารินเนี่ยหลวงพ่อชาที่ว่าเป็นสมบทอะไรนะสมเด็จเห็นไหมทำกินได้เข้าไปเนาะเป็นเทศะหลวงปู่ชาได้ยินชื่อลูกหาเนี่ยก็
ก็ ไม่เอายังไม่ ขยาย อิ่ม กันไปมีลูกศิษย์ก็ขยายไปสร้างวัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อ่ะ เขาเรียกว่า มึ ส ง ร้าง จะเอาขนาดไหนอ่ะ ลูกหาไปด้วย เอาเลยแน่จริงอ่ะ ไปครับก็ไปหาไปเรื่อยครับเขาเรียกว่าหาไปเรื่อยๆก็หาไปเรื่อยๆไง ก็หาวัดไปที่มีที่ไหนก็สร้างไปเรื่อยๆ ลูกศิษย์อีกคนนึงลูกหาอีกคนนึงล่ะ ใช่ คนเดียว แล้ นะ วเนี่ย คนละคนกันนะคนละบริบทเหมือนที่นางวันทองกับนางพิมพิลาไลยคนละคนกัน อย่าไปรวมกันนะ ถ้ารวมกันเมื่อไหร่นี่กลายเป็น ลูกศิษย์นี่ไปเผยแพร่ลูกหานี่ไปหาญาติโยมมาอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ อ๋อ ศิษย์ก็หาเหมือนกัน ลูกศิษย์ก็หาเหมือนกัน เอ้า หาไปเรื่อยๆว่าอย่างโยมคิดเนี่ยอยากจะถวายที่ดิน100 ไร่ถวายสร้างวัดอย่างเงี้ยก็คือก็ไปหา เดี๋ยวแก้วการเกษตรก็จะไปหา แล้วท่านสุจิตก็ทำใบโมทนามานะครับ100 ไร่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนสร้าง ผมก็จะเป็นคนสร้างเองนะครับไม่ใช่เป็นสร้างนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อชา ที่ของโยม แล้วลูกหาหลวงลูกศิษย์โอ้เยอะเนาะ เยอะดีแล้วครับ มันจะได้เวลามันขาดมันจะได้ไม่ขาดทีเดียว มันจะได้ขาดทั้งที่ แล้ววัด ร้อ นี้ ย มัน แล้ว ก็ ขาด ล้างเยอะเหมือนกันนะพี่แก้ววัดนี้ล้างเยอะเหมือนกันนะ ล้างเยอะมันก็เป็นพุทธสถานไง ก็เหมือนกับพุทธคยาก็เป็นวัดล้างถูกไหมเทตวันก็เป็นวัดล้าง ก็ยังเป็นพุทธสถานที่ยังสามารถสืบค้นได้ยังหาเจอ ดีกว่าไม่มีอะไรขึ้นในโลกนี้เลย วัดในไทยล้างเยอะมากเลย รู้สึกว่าจะ4-5 พันวัดจะมั่งป่านเนี่ย ก็รอหลวงพ่อฉุกคิดนี่แหละคนหนึงไปเฝ้าเนี่ยรอ รอ อ ไป ยู่ ก่อนยังไม่พุทธสถานเดียวจะ5,000 วัดเนี่ยได้3 คนแล้ว แย ได้ กล่าง 3 คน ก็ได้แยกล่าง เดี๋ยวต้องแยกล่างเป็น39ล่างให้ไปอยู่39 วัดไปเลย โอ้ย5,000 วัดจะมีล้างยังไงเนาะเยอะมากเลยอ่ะคงใส่อยู่ตามหมู่บ้านน่ะ ครับของผมเฉพาะบ้านผมก็มี2 วัดนะ ล้างฝา หมู่ ส้ บ้าน ม ของผมเนี่ยมี2 วัดมีทั้งวัด สวยๆมา เถรวาทแล้วก็มหานิกายมหายาน วัดป่าแล้วก็เรียกวัดบ้านเขาเรียกวัด วัด บ้าน ป่า วัด ธรรมยุทธไม่ใช่เหรอพี่แก้ว ลูกเดียว ธรรมยุทธ์ใช่ธรรมยุทธ์ ไม่ใช่มหายานมหานิกาย หิ กับ นายานหินายาน ไม่ใช่ผีนายานเนี่ยคือเขามหานิกาย ใช่ไม่รู้นะ มหายานเรียกลัทธิเราว่าเป็นหินยานเป็นยานน้อยมหายานเขาเรียกว่ายานใหญ่ ของเราเป็นมหานิกายแยกออกเป็น สรุป วัดบ้าน ส วัด รุปว่า ป่า เป็นยานสรุปว่าเป็นยานเหมือนกันเนาะยาน ธร ไม่ รม ตึ ยุ ง ทธ สัก นิ ที กายกับมหานิกายอ่ะธรรมยุทธนิกายธรรมยุทธเกิดขึ้นช่วงร.4 มั้ง อืม ตอนนั้นพระออกจากพระธรรมวินัยเยอะร.4 ไปบวชก็เห็นว่ากำลังวุ่นวายก็เลยเป็นแยกนิกายไปทำเป็นธรรมยุทธนิกายเป็นวัดป่าสายวัดป่าไปปัจจุบันเนี่ยแต่ตอนนี้เหมือนจะรวมกันเนาะมันก็แยกไม่ค่อยออกอะ ก็มันก็ต้องเป็นประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าแยกกันเมื่อไหร่ก็คือเขาเรียกฝ่ายบู๊กับฝ่ายบุญถ้าแยกกันเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะทำให้ความเข้มแข็งมันน้อยลงนะครับไม่ใช่ว่าฉันจะเอาของฉันอย่างเดียวเอาของคุณอย่างเดียวนี่ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายบู๊ฝ่ายบุญมันต้องประกอบกัน เหมือนคนหนึ่งเขาเก่งทางบู๊คนหนึ่งเขาเก่งทางบุญไงคนหนึ่งเขาเก่งทางเทศทางเผยแผ่อีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติครับปฏิบัติอย่างเดียวปฏิบัติให้เห็นเนี่ยนะ แต่ไม่พูดใช่ไหมแต่ไม่พูดไม่นี่นะแต่ว่าญาติโยมอย่าเข้าไปหาเองนะประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นฝ่ายบุญนี่ก็คือออกไปเดินธุดงค์เลยครับเนี่ยใช่ไหมสายพระศิวลีเนี่ยออกเดินธุดงค์ไปจาริกไปเพื่อที่จะไปขยายไปเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยนะครับมันคือประมาณนั้น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในสายเดียวกันนะก็สายในสายพระธรรมนั่นแหละไม่ต้องไปแบ่งแยกหรอกครับไม่ต้องไปแบ่งแยกว่าสายนู้นสายนี้ครับยังไงก็เหมือนกัน คือเราพูดได้พี่เจ้า แต่เข้าไปคณะสงฆ์ปกครองกันจริงๆแล้วมันก็สายใครสายมันขนาดหลวงพ่อชาก็มี100 สาขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวธรรมกายอีกเดี๋ยวทำโน่นทำนี่ แล้วกันเนาะ มี อยู่กับวัตถุประสงค์แล้วกัน มีสวนสัตว์ปีมาอีกนะโอ้โหเยอะ แต่ละสายหลวงพ่อเทียนน่ะ ก็ดีก็ถึงผมถึงบอกว่ามีหลายสายเนี่ยมันดีไง มีถึงต่างประเทศ ถ้า เล มัน ย มี นะ 3 สายถ้ามันมี5 สายสมมติว่ามันมี5 สายถ้ามันขาดสายหนึ่งก็ยังเหลือ4ถูกไหมถ้ามันขาดอีกสายหนึ่งก็ยังเหลือ3มันจะขาดไปทีละเส้นมันถึงจะกว่ามันจะถึงเส้นสุดท้ายเนี่ยฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะใช้เวลานาน แต่ถ้าสมมติว่า5 สายนี้มันมัดรวมกันเนี่ยมันจะเป็นสายที่เหนียวแน่นนะครับมันจะไม่ขาดตราบใดที่แขวนทั้ง5 แขวนนี้ไม่แตกคอกัน เพราะฉะนั้น
วัดเขาเรียกอะไรพราหมณ์ที่เข้ามาสอดแทรกจะไม่สามารถทำลายแขนนี้ได้นะครับ ถ้ามันไม่แตกกันแต่เวลาที่จะทำลายต้องทำลายจากข้างในนะครับ ให้5แขวนนี้มันแตกระเบิดนะครับ มันถึงจะกระจุยกระจายนะครับ ประมาณนั้นนะการทำลาย เพราะฉะนั้นมันยากเพราะมันมีหลายสายนะนี่ความคิดเห็นของตัวของผมนะดีแล้วที่มันมีหลายสายมี10 สายยิ่งดีเลย ถ้ามี3 สายก็ขาดง่าย3 สายพิน3 สายขาดแค่3 สายก็จบนะแต่ถ้ามันมี10 สาย20 สายยิ่งดีเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ จะได้มีที่ไปวัดเยอะๆนะเรามีที่วัดเยอะๆนะประมาณนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สมบูรณ์นั่นแหละ อะไรเจ้ากะกินข้าวกินน้ำแนะจอยดักคืออะไรวะจอยครับไม่รู้อะ กันว่าผมเนี่ยผอมผมอุตส่าห์จะรักษา จอยไม่เอก ใช่ก็คือกว่าจะทำให้ร่างกายนี่เป็นเหมือนโนบิตะขนาดนี้ทำยากนะบางคนก็บอกว่าผอมเกินไปบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมพอดีแล้วอะไรเงี้ยมันคือการวิจารณ์วิจารณ์ของคนที่มองที่เห็นเข้าปัสสาวะที่ตาพอเห็นพวกบางวันผอมผมเนี่ยรักษาเนี่ยมาตั้งหลายปีนะ51แต้มเนี่ยอยู่นี่ตลอดเลยไม่ขึ้นไม่ลงนะไม่ขึ้นไม่ลงนะประมาณนี้ก็คือแต่ว่าคนมองเขาก็มองว่าผอมไปแต่ว่าบางคนที่เขาชอบแบบอวบๆอ้วนๆอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเราพอดีของเราแล้วนะครับเราพอดีแล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะมองอีกแบบนึงก็มีหลายคนนะครับ แต่คนชอบแล้วชอบแบบเดียวกันได้เมียคนเดียวกันนี่แย่เลย ก็ไม่แย่ก็แชร์กันไปแชร์ลูกโซ่ไม่ใช่เหรอก็ว่าไปเอาที่สะดวกมีนะบางคนก็มีผัว3 คนก็มีนะอยู่ด้วยกันบางคนมีเมีย5 คนอยู่ด้วยกันก็มีครับ ก็มีมันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีในโลกนี้ที่ไหนวะมีที่อินเดียที่ไหนวะไอ้ถ้าผู้หญิงต้องไปแต่งงานเสร็จแล้วพี่น้องผู้ชายทั้งหมดต้องมีเมียคนเดียวกันอ่ะโอ้โหที่ไหนไม่รู้อ่ะนั่นก็อาจจะมีเหรอครับมันต้องไปดูในเสิร์ชดูใน Google นะตอนนี้ผมเหลืออยู่5 เม็ดนะครับก็คือผมจะใช้แค่หมดนะครับก็คือถ้าหายไปก็แสดงว่าแบตหมด แบตหมดอาจารย์5 เม็ดคืออะไรยาบ้าเหรอแบตเตอรี่อ๋อแล้วบอกว่า5 เม็ดนี่มันยาบ้าปรุงแล้วหาเรื่องให้ผมแล้วหาเรื่องให้ผมแล้วท่านสุคิดเนี่ยใช่ไหมแหมพูดคำพูดกลมเพชรก็ให้ท่านนี้อัดก่อนเดี๋ยวให้สาวๆเขาเก็บถ้วยเก็บชามให้เสร็จก่อนพอดีเขาเก็บพอดีเมื่อวานมีงานเนาะก็เลยใช้ช่วยใช้จานที่อะไรเยอะนะครับตากกันไว้นะผมก็เลยมานั่งอยู่ที่ศาลาระฆังเก่านี่แหละหอระฆังเก่าเนี่ยหอที่มานอนคืนแรกนะครับคืนแรกที่นอนวัดที่กลางเต็นท์นั่นแหละใช่ครับนี่แหละครับผมนอนที่ศาลานี่แหละแต่ว่าเขาเป็นย้ายหอระฆังไปอยู่ตรงนู้นตรงที่มีผีไหมผีเหรอครับมีอยู่ข้างวัดรั้ววัดเยอะแยะไปหมดเลยข้างรั้ววัดต้องไปคุยกับเขาตอนนั้นคืนไหนพี่เจ้าอยู่วัดก็ไม่ได้คุยนะก็ผมก็อยู่ของผมนะเขาแต่ผีก็มาทักมาทวงเยอะแยะเลย ดังกระชอนเลยดังกระชอนเลยทะเลใช่ไหมต้องนั่งยังเจอนะนั่งดีๆนะได้เจอนะไปอยู่วัดเพราะอยู่สุรินทร์ไม่มีหรอกผีทะเลมีแต่ผีสุรินทร์แหละผีทะเลฟังไม่ชัดผีสเลนนะผีสเลนเยอะนะถ้าไปดิหัวหมูนี่หายเลยนะถามหยอกให้เชิญผีทะเลรักดอกที่บอกว่าผีทะเลแต่ว่าไม่มีหรอมันไกลฝั่งทะเลมีแต่ผีสุรินทร์แหละแถวนั้นแหละใช่ผีสุรินทร์ข้ามไปกับผีเขมรอีกผีเยอะถ้าไปทางเขมรน่ะผีเยอะคิดดูหัวหมู9 หัวเนี่ยหายวับในพริบตาเนี่ยพอเสร็จงานปุ๊บไปเลยครับผีแบกหัวหมูหนีเลยมาพูดถึงเครื่องของเส้นไหว้นะเดี๋ยวนี้คนเขาเอาของบริจาคของเส้นไหว้น่ากลัวนะยังไหว้ไม่ทันเสร็จมันจะยื้อแย่งกันละใช่ที่กดแปลกก็เหมือนเราไปทำโรงทานหรือไม่ตักปีที่แล้วทานเราก็จะได้เห็นปีที่แล้วว่านะไอ้ยาแบบ
ทำไมถึงต้องทำให้เห็นได้ขนาดนี้ ปีที่แล้วไหว้เสื้อวัด ยังไม่ได้ไปจุดธูปเทียนเลยหัวหมูหาย ไก่ก็หาย อ้าวนึกว่ามีเฉพาะกับเมียนะไม่ใช่ ปีนี้ต้องให้คนเฝ้า ไอ้พวกขี้เหล้า หายครับหลวงพ่อเราจะได้ไม่เป็นภาระเยอะครับหลวงพ่อ ไอ้ขี้เหล้ามันเอาก่อนขี้เหล้ามันเอาก่อนอะ ไอ้พวกเนี้ยการที่เขาไม่รู้ว่าบาปบุญมันมีจริงหรือเปล่า บางทีเราบอกว่ามันบาปนะเฮ้ยบาปไม่ขี่ช้างสูบบุหรี่มาหรอกโน่นแหละมันพูดอ่ะถูกไหม ใช่ แล้วไหนดูดิไปสูบบุหรี่ไอ้มันขี่ช้างสูบบุหรี่มาเปล่าบาปเอามาดูดิโน่นนี่ อ๋อประมาทเนาะ ก็ใช่ไง เขา เขา พี่จุกคิดเคยได้ยินคำนี้ไหมที่สุรินทร์นะเขาบอกว่าอะไรนะคนสุรินทร์ไม่กินสุราเขาเรียกว่าหมาสุรินทร์เขาบอก อันนั้นก็มีอะไรประมาณนั้นแหละ สารคามน้ำไม่ต้องเคยได้ยินไหม อ๋อสารคามน้ำไม่ต้องเพียวๆก็ทองแดง คือเพียวๆเลยอะไรเงี้ยพี่วุฒิ สุรินทร์เหรอ มากนานเกินไปแล้วพี่วุฒิ ก็คิดดูมันมีคนเขาเป็นบุญเข้าพรรษาเนี่ยมีคนไปต่อเติมไปเขียนไว้ข้างล่างเลยว่าเล่าเข้าพรรษามีแต่หมากับพระเขาบอก เพราะฉะนั้นนับแก้วกันเสียสักคนหนึ่งนะอย่าเรียกแต่หมาเนี่ยใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้นโยม แน่ ถามครับมาดูฝา ไอ้คำพูดแบบเนี้ยบอกว่าเอ้ยบาปบุญไม่มีจริงหรอกถ้าเราเป็นผู้สอนเนี่ยแล้วเป็นผู้ให้เนี่ยเราจะแก้ไขทัศนคตินี้อย่างไรว่าทำไงคนที่นับถือพุทธเนี่ยเขาจะเชื่อว่าบาปบุญนั้นมีจริงเราจะพูดแบบไหนต้องให้ครูบาโค้ดเขาสาธยายทำจุดเนี้ยคือพูดมาตั้งแต่โบราณนะคำพวกเนี้ยเนาะระวังบาปนะ นี่ถ้าหนูพูดแบบพี่นะหลวงพ่อแบบไปยุ่งอะไรเรื่องของเขา จะหลวงพ่อจะด่าหนูก่อนนะเพราะว่าหนูเคยแล้วงั้นวางเลยงั้นวางเลย ไม่อันนี้เป็นหน้าที่ของพระที่ของครูบาที่จะบอกญาติโยมว่าเฮ้ยมันบาปจริงๆนะบุญก็บุญ โยนเดี๋ยวก็แบบแม่ครูบาก็บอกว่าโยนขี้ให้ครูบาอีกแล้วเนี่ยโยนก็มีหน้าที่เหมือนกันใช่ไหมมันก็คือเราก็เหมือนเรามีลูกอ่ะพอเราบอกว่าหน้าที่ต้องเป็นของพ่อแม่นะเลี้ยงลูกอบรมลูกเงี้ยใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่แล้วครูก็มีหน้าที่เหมือนกันใช่ไหมนั่นแหละก็คือประมาณนี้คนรอบข้างก็ช่วยกันได้ครับช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเหลืออยู่1 เม็ดแล้วนะครับใกล้จะหายไปจากโลกนี้แล้วเจอบ่อยนะคำพูดพวกเนี้ยโอ้ยมาเถอะไม่เป็นไรอย่าสูบบุหรี่ขี่ช้างมากูไม่กลัวครับสุดท้ายครับตุยทุกรายนะครับตุยทุกรายนะคนที่พูดแบบนี้ตุยเร็วด้วยเอาประมาทเถนังนะความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความตุยเลยคนที่พูดแบบนี้ผมเห็นนะมาเยอะนะพูดได้ไม่กี่ถึงข้ามวันเลยเรียบร้อยเลยสาธุไอ้บาปบุญน่ะเอามัดไปมัดที่ต้นมะแวงรู้จักต้นมะแวงมะแขวงไหมบาปบุญเอาไปมัดไว้ที่ต้นมะแขวงฤดูแล้งก็เอาไฟเผาจบมะแวงก็ไอ้นั้นมามะเขือพวงเขาไปมัดไปที่ต้นมะแวงหมดอะบาปบุญยิ่งบาปในมัดไว้ดูแรงมันแห้งเดี๋ยวก็เผาทิ้งเลยปริศนาธรรมเลยครูบาใช่ครับหลวงพ่อพร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมปิดไมค์ครับเนี่ยเห็นว่ามีลูกเดียวบาปบุญนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคนไม่รู้พูดยังไงมันก็ไม่เชื่อแต่บาปนี่เห็นได้ชัดเลยถ้าจะเอาให้เห็นชัดๆแค่เข่งหัวคนนะเดี๋ยวก็ได้ละบาปเอามาตัวเลยบอกว่าเดี๋ยวพ่อให้พรก่อนเชิญคุยกันแล้วก็ให้พรแล้วก็ใช้1 เม็ดให้คุ้มครับให้คุ้มค่าในการที่เราอะไรเนี่ยลงทุนเดือนละ400-500ค่าเน็ตให้หลวงพี่พิชิตดีกว่าหลวงพี่พิชิตหลวงพี่พิชิตถ้าเทศจะสอนโยมเรื่องบาปบุญเนี่ยหลวงพี่พิชิตควรจะสอนโยมลักษณะไหนที่ให้เข้าใจ
รู้บาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ยหลวงพี่วิชิตนิมนต์ในหลวงพี่วิชิตหลับซะแล้วหลวงพี่วิชิต ท่านน่าจะยังไม่สะด ฉัน วก กับฉันอยู่ช่วงนี้ฉันอยู่กับฉันอยู่ อย่าลืมฉันอย่าลืมฉัน อย่าย ะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาพลัง ก็จะเจ เอ อคนแบบ วะ นั้นก็ เม บอกอย่าง วะ นี้เลย โต พี่ลูก ทิ คิด นังเป มัน ตา บ้า นังกัปป อย่า ติ ว่าเหมือนกูก็แล้วกัน อิชิตังปฏิตัง ไม่ ตุม น้ หั อย ง นะ คิป พี่ เม เจ้าว ะสมิส ไม่ ตุ น้อยนะ สัพ ที่ เพ ชาว ปุ บ้า เร น น เนี่ย ตุสังกปปะจันโทปนะ อย่า โส ไปบอกว่าเอ้ยมัน ยะ บาป ถา นะ มณิโช ทำ ติ บุญ วโส ทำทาน ยะ แล้วเอา ถา เราไปกินในวัด เนและบัดนี้ไม่มี พี่เจ้าเคยเจ ตน อ ตั ว่า วนางสาวคำจะวอนายสัญญา ก็แล้ว แส แต่ น เขา ดี ก็ช่างเขา นายอนุสรณ์ธรรมแสน ก็ ได้ทำบุญหาพอเกิดไม่เกิด ใช่ แต่ว่าถามว่าดีไม่ดี แต่ว่าถ้าเราไม่เพิกเฉยก็ถือว่าเราเป็นสมรู้ร่วมคิดนะ เจ้าที่เมตตานี้ทั้งสี่ ทำให้เขาลำบากแต่ถ้าเราเตือนแล้วบอกแล้วเขาไม่ฟังก็ช่างหัวเขาก็ถือว่าเราชี้แนะแต่ไม่ได้นำพาเราบังคับบัญชาจิตใจเขาไม่ได้แต่เราทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีเราไม่กินในวัด และเจ้ากรรมในายเวรก็เป็นผู้ควบคุมที่ดีไปสู่สองฝนจงกล้าจะพบเกิดไม่เกิดมาสอบคำจะว่าในสัญญาเต็มแหลมดีในอนุสรณ์ธรรมแสนขอประเกิดไม่เกิดรับส่งสนเทบุตรเดิมดัง ขอ เป็น ความ สั คิด ว เห็นในเรื่อง ขอรับส่งสนในบุญนาถา ได้ สา ได้ ม ครับเชิญครั ขึ้ บ นกุศลให้แผ่ไปมีความสุขความเจริญสัมปรายภพโดยหมดนะ คือธ พ รร ระ มะ นา เนี่ คุ ย ณ เป็น เจ้า ของ เจ้าพ สู ระธรรม ง เจ้าม าก สังฆ ๆ เจ้า มา ปุ ก ป ๆ ปังสาวตานาสีนสันตังอุทานเจ้าพระโลก ก็ ธรร เข้า มา ถึ ค ง เตีย ได้ ยุโน นะคะ สุขังพระลัง ทีนี้เนี่ยตัวนึงเราก็ต้องดูว่า คนที่เรากำลังจะบอกเขาเนี่ยเขาอยู่ในฐานะอะไร เราก็ต้องดูกำลังของเราด้วย อันนี้เป็นการประเมินนะคะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราไปบอกเขาในขณะที่เขากำลังโกงเรา หรือว่ากำลังทำผิดแล้วก็เป็นคนกลุ่มหมู่กลุ่มใหญ่แล้วเราคนเดียวเราไปพูดธรรมะอันนี้ก็ไม่ใช่นะเป็นไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่สามารถที่จะทำให้เกิดผลได้ เพราะฉะนั้นเข้ากับว่าเราพูดธรรมะเราเสียพลังของเราแต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เขาเปิดใจถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เขาเปิดใจ เช่น เนี่ยมานั่งฟังอย่างเงี้ยเกิดประโยชน์แน่นอนนะคะเพราะว่าเขาเปิดใจฟังเพราะเขาเลือกที่จะเข้ามาฟังเอง เราไม่ต้องทำอะไรเราไม่ต้องยื้อยุดฉุดกระชากแต่เขาอาจจะมีธรรมะหรือว่าข้อคิดที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว หรืออาจจะใช้ชีวิตสัมมาเลเทเมามา แต่ปรากฏว่ามาเปิดสไลด์หน้ามาแล้วมาเจอห้องพระอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วมันสะกิดเอาคำหนึ่งไม่ต้องใช้อะไรเยอะแค่คำเดียวแต่สะกิดคนตื่นได้อย่างเงี้ยก็ถือว่ามีอานุภาพสูง ยะถาวริวหาปุราวิปุริสาพลังเอวะเมวะโตหิมังเกตนังกปติ เหมือน เอชิตังพิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปะ มัน จัน ไม่ โท อยากกินอ่ะ ปนารโสยะถามนิโชติรโส ไป ยะ ง้าง ถา ปาก ดี มัน และ ก็ยั บั ง ด ไม่ นี้ กิน ไม่ มันยัง มี คายทิ้งให้เรา ตนตัวของสารพัก ของม้าให้กินน้ำเนี่ยม้ามันก็ไม่อยาก อุทัย มัน รัต ยังไม่อยากเอามันยังไม่ อุทัยม ถึง ณี เว รั ลา ตน์ หิว และนางจริยา ทุก ไป ยัง กอ ไม่ ง เกิดยังเพลิดเพลินอยู่กับลม ให้พากันทำบุญทำกุศลที่สมบูรณ์สมหาตาเป่งอุ้ยเขียวอุ้ยซุ่มขอได้รับสมส่วน แต่ก็ ที่ ถือ โส ว่า ภูมิ แต่ ที่ แล้ว ดีวันพ แล้ว ระ เรา สุขุน ทำอะไรได้บ้างก็ดูค่ะ น้ำเป็น เฝ้า น้ำหยัง ดูหรือถ้าเป็นญาติเป็นเครือญาติ เบิ่ม เป็นลูก น้า เป็น ตุ๊ก หลานเรา รับสม เรา ส่ ก็ วน ดู สุ ด้วย ข ความ ภูมิ เม ดี ต และ ตา พอเกิดไม่เกิด ดูด้วยความ พ เม อ ต เกิด ตา เกิดเธอทั้งสอง ดูด้วยความ แล้ว ปล่ ก็ อย ครอบครัว วาง ก็ตามพระสงฆ์ เห ส ตุ น ผล เท เพ พ ราะอะไร เทว เพ ดา ราะ จะ ว่า ตุน ใน จะ ต ตัว อนนั้น เขา เขา รับ ไม่ สม ได้ ส่วน ต้อง พระ การ ภูมิ เรา เจติ เรา ม เป็น ทรใน เหมื ทั้ อน งสี่ก็รับสมส่วนสุขุมดีก็ขอ เรา เจ้า เข้า ทั้ง ไป ห ใน ลาย พื้นที่ ก็บุญกุศลให้แผ่หาเขาทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญสัมปรายภพโมทนาสาธุการ ประตูใจ บุ ไม่ ญกุ เปิด ศล รับ ให้แผ่ เอา ไป อะไรยัดเข้า นั่นเป็นบุญกุศลตัวครอบครัวมีความสุขความเจริญ มัน มี มี สุ แต่ ข พัง สม กับ โรค พัง ภัย ทีนี้ อันตรายทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในหมด พู ปา ด แห่ อง ย่าง ไป เงี้ย ให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญ หนู อยู่ ก็ พระ ทำได้ มี แล้ว สุข ใช่ไหม อันนี้ ห มั นู นค ก็ วร ยัง ยืน ทำไม่ ให้ ได้ ความสุขความ บาง เจ ที ริญยิ่ง หนู ขึ้นไป เอาธรรมะ ได้ ที่ มา เห็ ทำ น บุญได้ขอบุญทุกคน คน ขอ ใก ไป ล้ นะครับ ๆ ผู้ ตัว บัง เลย คับ ไม่ พระ ต้ พุ อ ท ง ธ ไป เจ้าธรรม ไกล เจ้าสัง เล เจ้าย พระราชาวตาน เนี่ย ศีลสัจจมุทังเจ้าตะโลกนาทีอายุโนสุขังพลัง ที่บ้านอย่างเงี้ยแม้กระทั่งตัว ใส่ ของห ตู้ นูเองที่มีปฏิฆะในใจกับญาติอย่างเงี้ยญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยบางทีหนูก็ยังทำไม่ได้ก็ใช้วิธีลุกบ้างถอยบ้างลุกบ้างถอยบ้าง เพราะว่ามันต้องอยู่ด้วยกัน ก็ต้องเปิดใจนะคะสรุปแล้วธรรมะเนี่ยเอาไว้สอนใจตน แต่ถ้าเราการให้ธรรมะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ การทำให้คนคนหนึ่งตื่นรู้ในเรื่องของธรรมเห็นความเป็นจริงในอริยสัจสี่ อันนี้ อันนี้เป็นคุณูปการและเป็นมหากุศลที่ โอ ยิ่งใหญ่ เค
แต่บางครั้งถ้าพลังของเราไม่ได้มากพอ เราก็ออมไว้ก่อนแล้วค่อยใช้เวลาที่สมควรแก่เวลาจริง ๆ ก็ได้ ยะถาวริวหาปุราปริเปรสาคลัง ทำก็คือ เอวะเมวะโตหินังเปตนังปปติสิตังทิตังปุหังคิปะเมวะสิ เนี่ย ส ค่ะ ตุ พ่อ ส แม่ เป ครู ปุเร บาน อา ตุ จารย์อย่างเงี้ย สร้างกปาจันโทมโนโสยะถามิโชติโสยะถาดีและบัดนี้หมายมีตนตัวและครอบครัวมี ซึ่ง ค ตัว วาม เอง สุข เป็น ค ค วาม น เจ จัด ริญ เอง แล้วก็ ขอบุญกุศลให้แผ่ไปให้คุณในรานชลา ก็จะอาศัยบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการเป็น ในราชนาตวรัตได้ทำบุญสาหัสก็เกิดไม่เกิดและเจ้ากรรมเวรภพชาติและลูกที่หมองรับไปเราถึงพระภูมิเจ้าที่เมตตาในท่านทั้งสี่ขอรับส่งโสพญามิจุราชยมนันอินทรมสัตว์เลี้ยงชื่อว่ากระบี่กะทิเสือ สมาธิและถึง แล้วก็ ดึงออกมาใช้ ใช้ได้บ้างก็ให้รู้ว่าใช้ได้ ขอรับส่งโส ใช้ได้ สู่ ลง เข้า เหล สู่ ว ควา บ้าม ง ดี ก็ ต รู้ ลอด ว่าล ถึง งเหล แส ว งได้สะดอกเคราะห์สะดอกภั ไม่ ย อะ และ ไร ทุกข์โศกโรค เมื่อ ภั ก่อย นหนูก็ไม่ อัน เข้า ต ใจ รายหมดไปให้ เหมื ได้ อน มี คำ โชค บาง มีลาภ คำ มี ที่ ค นึ วาก มสุ ขึ้ ข น ความ มา เจริญ แต่ ร่ม แค่ เย็น ว่า สุ จะ ข ถาม มีความ แล้ว สุข มัน ความ หาย เจริญ ไป สุข มันหาย ข ไป อ เลย บุญให้ไป หายแบ ด้าน บ ด้านเป็นบุญก็ตนตัวครอบครัว หายไม่มี มีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขบุญกุศลได้ภายแผ่ไปแล้วกลับมาปกปักรักษาตนให้สาตัวให้สาครอบครัวต้องมีแต่ความสุขความเจริญอยู่จะไปอันใดแล้วขาดปลอดภัยร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความเจริญบนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปขอบุญทั้งหลายปกปักรักษามีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวบุญกุศลปกปักรักษามีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตในหน้าที่การงานด้วยคุณพระเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าวัตนศีลสัจจงธรรมเจ้าจักรโลกธรรมาทันติโยโนสุขังพลังใส่ตู้ จะบอกว่าได้ยินก็ไม่ใช่ก็ไม่มีเสียงจะบอกว่าระลึกเอาก็ไม่ใช่อยู่มันเป็นทำไมมันต้องเป็นข่าวดีอยากถามคุณตังแต่ว่าตังไม่ทราบแล้วนิมนต์กับอาจารย์เจ้าค่ะยะถาตะตังนะตามยะถาทำทาง เอาพูดตั้งเนี่ยแล้วถามพูดตั้ง ต้องถามท่านอาจารย์วิชิตนะคะค่ะเป็นภาวะที่เข้าใจไอ้เนี่ยนิมนต์พระอาจารย์พอดีนะพระอาจารย์เปิดมาแล้วกราบนมัสการแล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ดร.ประธานสงฆ์วัดโลกมรีได้กล่าวธรรมเจ้าค่ะ โอมาจโลกาติปฏิสหัมปฏิกัตอันสเลียนจีวรัต สาธุสาธุฟังไม่จบฟังไม่จบ สุกิดถ้ากล่าวอย่างนั้นน่ะ ต้องพูดให้จบนะ ไม่จบไงก็ได้แค่นั้นแหละ แฟนพี่จุกคิดหัวล่อเลยนะไม่เป็นไรพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกับอัญชลีอธิวรังอายาจตะปาราชักชาติกาเตเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจั ยะ ง ถาวริวหาปุราปริเปรสาคลัง อ๋อนี่มีคนกล่าวแทนนะคุณมณีธรผมได้ยินเสียงผู้หญิงกล่าวเมื่อกี้สาธุสาธุ คิปะเมวะสิสตุสเพปุเรนตุ หนู สั เอง พพะ พี่ จันโท จำมา โสยะถามิโชติ พี่รู้ไหม หนูจำมันนี่มาตอน นี่ ม หมาย หนึ่ง มีตนตัวของนางสาว มหนึ่งภาคครู นาตาลี ครูเขาจะให้สอบ ฮะ นะ แล้วก็เขาให้ นาง ท่ สา อ ว ง นะ อันนี้แหละ หนูก็เลยจำได้มา นาง ตั้ง สาว แต่ นนท์จุมเมืองได้มาทำ แต่ บุญ ตอ วัน น ที่ เกิด ท่องอ่ะ ไม่ได้เข้าใจความหมา พร้อม ย ทั้ง แล้ว พ่อ ก็ แม่ ไม่ ญา รู้ ติพี่ ว่า น้อ เอา ง ไป ให้ ใช้ต ทำ อ บุ น ญ ไหน วันเกิดให้เป็น เพิ่ง บุ มา ญเป็น รู้ กุศลไม่หาตนเอง เดือ และ นเนี่ย ให้ที่ เดือน สูง สอง ให้เท เดือน ว เนี่ย ดาจับตนจับตัวเป็นพ่อเกิดแม่เกิดเทวดาจับครอบครัว คือความหมายที่จริงๆอ่ะที่เข้าใจค ข วา อ มหมาย รับ แบบ ของ ซา ต บ นสุ ซึ้ ข ง สุ อ่ะ ขุมดีสุดสุขสอนจำปาแก่ข้าเจ้าทั้งหลายบุญกุศลในหายแผ่ไปมีความสุขความเจริญสัมปรายภพโมทนาสาธุการบุญกุศลหายแผ่ไปโมทนาสาธุการบุญกุศลหายแผ่ไปแล้วพอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายขอรับส่งสนได้มาทำบุญแล้วมีแต่ความสุขความเจริญ แต่มาหลับในไลฟ์เหรอวันนี้เป็นไปได้ยังไงอะคะ ฟังอยู่ตลอดครับ โยโนสุขังพระลัง ฟังเงียบๆครับผม สัก ก็ ครู่ ได้ยินทุกคำแหละนะครับ แล้วก็พิจารณาตามอยู่ทุกคำเหมือนกัน ก็ ไม่มีอะไรอะครับ ฟังอยู่ครับผม จะให้แสดงความเห็นอะไรไหมครับ ครับ แบตเตอรี่ผมก็จะหมดว้า ตัวเมื่อกี้ติดค้างเรื่องบุญบาปไป
ใช่ไหมจะให้พูดเรื่องนี้ไหมจะมีเรื่องใหม่แล้ว นิมนต์คุณพักเขาอารัธนา เรื่องบุญบาปเนี่ย ทำแล้ว อยากพูดนะก็อยากให้แสดงว่าเอ่อ จ้า ให้คนที่ไม่เข้าใจให้เข้าใจ อ๋อ คน จ้า ที่เข้าใจแล้วจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับอาจารย์ สาธุสาธุคำถามเกี่ยวกับบุญบาปนะสะท้อนให้ถึงความหมายที่สงสัยว่าความเป็นเหตุเป็นผลของการกระทำในทางพระพุทธศาสนาว่าบุญบาปนั้นมีจริงเป็นพลังงานทางจิตใจที่มีผลต่อชีวิตของคนเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเพราะการกระทำด้วยกายก็ตามวาจาก็ตามใจก็ตามกายวาจาใจในกระทำอะไรต่างๆทั้งที่มีเจตนาเป็นตัวนำนะต้องมีเจตนาตัวนำและเจตนานั้นก็คือกรรมซึ่งจะส่งผลให้วิบากต่อไปเป็นวิบากต่อไปในเจตนานั้นเพราะนั้นบุญบาปคืออะไรก็พูดแบบเอาเข้าใจง่ายๆสำหรับคนรุ่นใหม่บุญก็คือพลังงานบวกที่เกิดขึ้นโดยเจตนาที่ดีพลังงานบวกคือสิ่งที่มันเป็นกุศลเป็นความภูมิใจเป็นจิตใจที่ฟูเหมือนการได้ให้หรือการได้เมตตาหรือการได้ให้อภัยการให้ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะหรือความอดทนหรือสติสมาธิปัญญาเนี่ยการกระทำที่มันทำให้เราทำแล้วชื่นใจฟูใจอิ่มอกอิ่มใจทำแล้วมันโอ้อยู่ไหนมันชื่นมันปลื้มอยู่ในใจนั่นแหละคือลักษณะของบุญทำแล้วมันทำให้ไม่งอนแง่นคลอนแคลนทำแล้วให้สุขใจทำให้สบายใจทำให้นึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เป็นความอิ่มอกอิ่มใจซึ่งตรงข้ามคือบาปคือพลังงานทางลบจากการที่มีเจตนาที่ไม่ดีเช่นโลภจะเอาเนี่ยความที่อยากจะเอาเนี่ยมันจิตใจมันเต้นมันสั่นมันต้องการมันกระวนกระวายมันกระฟัดกระเฟียดมันไม่พอใจมันมีความโกรธแม้ทั้งโกรธลูกโกรธหลานโกรธเพื่อนรักคนรักของรักเสียหายมันมีความหัวใจเต้นทีความหัวใจฝืดหายใจหอบหายใจที่หัวใจเต้นหน้าตาแรงแล้วก็หวาดกลัวหรือว่าเสียใจนะมีความวิตกกังวลจิตใจไม่เป็นอยู่กับร่องกับรอยมีการเบียดเบียนมีการโกหกการพูดร้ายการทำร้ายคิดร้ายอะไรต่างๆพวกนี้บาปคือสิ่งที่ทำให้ห่อเหี่ยวจิตใจไม่ดีเอาง่ายๆเนี่ยคนมารายงานไอ้ลูกคนโตโอ้โหลูกเธอน่ะเก่งจังเลยสอบได้ที่หนึ่งเป็นนักเรียนดีเด่นประจำโรงเรียนใครๆก็ยกย่องว่าเป็นลูกของนั้นอาการนี่แหละพ่อแม่ได้ยินปลื้มใจดีใจสุขใจสบายใจอันนั้นแหละเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นโอ้แต่ไอ้หลานชายของเธอนะเนี่ยตำรวจพาไปแล้วมันเพิ่งเอามีดไปชวกคนที่คอเป็นตายร้ายดีเท่ากันไอ้ตำรวจจับไปแล้วไอ้หลานนี่เราก็รักลูกเราก็รักไอ้หลานคนนี้เราก็รักเอ้ามันทำอย่างนี้ตำรวจจับไปมันเสียใจมันกระวนกระวายจะติดคุกจะอะไรหรือเปล่าจะอะไรเนี่ยอันนี้แหละบาปเกิดขึ้นแล้วจิตใจทั้งที่เราไม่ได้ทำแต่แบบความเป็นอกุศลเกิดขึ้นในจิตในใจของเรานะอันนี้คือลักษณะของบาปคือการที่ความเสียใจความโลภความโกรธความหลงมันเข้ามาในกมลสันดานของเรานะนั้นในทางพุทธศาสนาว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏฐามิภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรมนั้นทุกอย่างจะต้องมีเจตนาเป็นตัวนำเจตนาที่ทำดีหรือทำชั่วคือมีความตั้งใจที่จะทำเพราะนั้นถ้าจะสอนอย่างไรให้คนรุ่นใหม่เข้าใจก็เริ่มจากหลักของความเป็นเหตุเป็นผลว่าถ้าเธอทำดีก็ได้ดีเธอทำชั่วก็ได้ชั่วหลักเหตุและผลนี้ไม่ต้องอาศัยความเชื่อแต่สามารถพิสูจน์ได้ไม่ต้องไปเชื่อก็ได้ลองไปพิสูจน์เลยทำดีเนี่ยลองเอาเงินไปให้ใครก็ตามคนที่เขาต้องการเอาข้าวเอาอาหารไปให้คนต้องการการทำดีเขาก็ตอบแทนมาด้วยการขอบคุณด้วยการดีอกดีใจคนไม่มีแล้วถ้าได้มีแล้วก็ดีใจ
แต่ถ้าทำชั่วเนี่ยแค่ไปเขกหัวเขาไปด่าเขาเนี่ยมันก็ความชั่วก็กลับมาทันทีดีไม่ดีจงหัวร้างข้างแตกไปด่าไปทอไปอะไรต่างๆนั่นหลักเหตุและผลก็คือแปลทำอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ทำอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้หลักเหตุและผลนี่ไม่ต้องอาศัยความเชื่อแต่พิสูจน์ได้แค่ไปพิสูจน์นะไปเขกหัวใครก็ได้อยู่ใกล้ๆในตอนนี้นะยกตัวอย่างในชีวิตจริงอะคนที่มีการแบ่งปันยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจมักจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอแต่คนที่พูดโกหกคกลมพูดโกหกเป็นคนโกงเป็นคนไม่ซื่อสัตย์แม้จะเก่งแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีคนไว้วางใจไม่มีคนอยากอยู่ใกล้ไม่อยากมีคนคบค้าสมาคมด้วยวิบากหรือบาปกรรมนะเห็นทันตานี่คือการเอาใช้ชีวิตจริงแล้วก็หลักเหตุและผลนะแต่เราถึงว่าใช้เหตุการณ์ให้เหตุการณ์ที่เขารู้ได้เห็นถ้าเราชวนคนอื่นเวลาเราลำบากเราน่าจะมีคนมาช่วยนะถ้าเราไปชักชวนคนหรือไปช่วยคนให้คนอื่นเขาพ้นจากทุกข์จากภัยยามที่เรามีความทุกข์ภัยคนอื่นคนนั้นแล้วก็คนอื่นก็จะมาช่วยเราถ้าเราขโมยของคนอื่นแล้วเราก็หายไปนะได้รับของเขาแล้วเราขโมยมาแล้ววันหลังมาเราถูกของขโมยอีกนะความรู้สึกมันเหมือนกับที่ขโมยเขาแล้วก็ความรู้สึกที่เราถูกเขาขโมยมันเหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้ก็คือใช้เหตุการณ์ได้รู้ว่าการที่เข้าถึงความยุติธรรมเข้าถึงใจเขาใจเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรของเราหายเราคิดยังไงเรามีความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจแต่ถ้าเราไปขโมยของคนอื่นเขาก็ต้องเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนกับที่เราคิดที่เราเดือดเนื้อร้อนใจอันเนี้ยเป็นลักษณะที่เอาใจเขามาใส่ใจเราการทำบาปก็ตามการทำดีก็ตามก็เหมือนกันงั้นคนรุ่นใหม่ถ้าเขาว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันมีที่ไหนอย่างนั้นนะลองใครมาขโมยเงินของตัวเองก็มีความเดือดเนื้อร้อนใจในขณะที่บางครั้งถ้าเกิดตัวเองไปของคนอื่นมาแล้วดีใจเงี้ยแต่เราคิดถึงว่าคนที่ของเสียของเขาจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนตอนที่เราทำของหายไม่มีคนมาขโมยอย่างนี้เต้นนะเพราะฉะนั้นการสอนว่าบุญบาปเนี่ยบุญบาปจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่สายมูนะแต่เป็นผลที่สะสมในใจและในจิตใจเพราะใจที่เคยทำบุญย่อมอ่อนโยนและสงบสบายใครที่เคยทำบุญหรือคนที่ไม่เคยทำบุญจิตใจก็จะแตกต่างกันคนไม่เคยทำบุญจิตใจจะแตกกระด้างไม่เห็นใจคนอื่นไม่คิดถึงคนอื่นคิดถึงแต่ตัวเองแต่คนที่เคยทำบุญใจเขาจะอ่อนโยนคิดถึงตัวคนอื่นคิดถึงความยากลำบากคนอื่นที่ได้รับเหมือนกับตัวเองเคยได้รับอย่างนี้และใจผู้ทำบาปนั้นจะรุ่มร้อนพิตกกังวลจึงไม่มีความสุขอันเนี้ยบุญแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่าบุญไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่บุญนั้นเป็นสิ่งที่สังสมไว้ในใจยิ่งทำบุญมากยิ่งเท่าไหร่ก็จะมีจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบานยิ่งทำชั่วมากเท่าไหร่ก็จะเป็นหน้าตาหน้านิ้วคิ้วขมวดกลัวนั่นกลัวนี่กลัวเวรกลัวภัยจะตามมากลัวญาติของเขาจะมาเอาคืนมันกลัวสารพัดสารเพเนี่ยนั่นคือการได้ทำบาปถ้าจะเปรียบเลยว่ามันไม่ทันสมัยหรือทันสมัยเนี่ยบุญเนี่ยเหมือนการเก็บพลังงานที่ดีไว้ในแบตเตอรี่ของจิตใจนะบาปก็เหมือนการมีไวรัสอยู่ในระบบชีวิตของเรามันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวนะเพราะบาปมันมีมากขึ้นวิบากกรรมเนี่ยก็เหมือนกับผลการตอบสนองที่ธรรมชาติให้เรามาไม่มีใครมาลงโทษเราได้แต่วิบากกรรมของเรากรรมเป็นทายาทกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะกรรมนั้นก็จะตามใครตามผู้ที่ทำเพราะฉะนั้นปิดท้ายด้วยหลักธรรมที่เข้าใจง่ายก็คือว่าบุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้นนะในพระไตรปิฎกอังคุตรนิกายปัญจกนิบาตเนี่ยเพราะฉะนั้นทำดี
สรุปเป็นคำกลอนว่าทำดีใจเป็นสุขผลติดตามทำดีใจเป็นสุขผลติดตามทำซามใจเร่าร้อนผลย้อนสนองบุญบาปไม่ต้องรอชาติหน้ามองปัจจุบันก็จับจ้องชีวิตเรานะเพราะบุญบาปเนี่ยไม่ต้องรอถึงชาติหน้าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้บุญมันหรือว่ากรรมเนี่ยมันติดจรวดนะติดจรวดอันนี้เป็นต้นก็ประมาณนี้นะ สาธุครับสาธุอาจารย์ พอจะเข้าใจไหมยังไม่เข้าใจ เข้าใจแล้วครับทำบาปนี่ใหม่ๆใจเศร้าหมองพอนานๆไปก็ใจระทมทุกข์ทำบุญนี่ใหม่ๆใจเบิกบานนานๆไปก็ยิ้มสบายสาธุครับ เพราะว่าบุญและบาปไม่ต้องรอถึงชาติหน้ามันปรากฏต่อหน้าเราต่อใจเราต่อชีวิตเราทุกวันใจที่คิดดีพูดดีทำดีคือใจที่กำลังสั่งสมพลังบุญบาปไม่ใช่เรื่องแรกนะหรือไม่ใช่เรื่องของนรกสาธุดีมากๆตัว บาปไม่ใช่เรื่องแต่นรกแต่คือเรื่องที่จิตใจเร่าร้อนนั้นรุ่มร้อนอยู่ในใจหนีไปไหนก็ไม่พ้นนะเพราะฉะนั้นบุญไม่ใช่แค่ไปวัดแต่คือการไม่ทำร้ายใครแม้เขาจะทำร้ายเรานะเขาทำร้ายเราบุญการทำความดีไม่ต้องอวดใครเพราะผลดีจะอวดแทนเรานะสาธุสาธุ สาธุสาธุค่ะ กวดน้ำยะถาวริวหาปูราปริปเรนติสาขลัง วันนี้เดินเข้ามาวัดเขาเห็นเขาเอา เอวะเมวะเอโตชินังเปตานังกัปปติเอจิตังบดิตังตุมหังคุปเมสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้ไม่มีทวัชชัย แบบผมจะเหลือน้อยแล้วแน่ผมก็ ต้นเลือดไฟฝากคำพระวัดไฟฝางคำและจ่ายอุ่นแสงคำและทำบุญทำกุศลต้องเป็นบุญเป็นกุศลหาเขาเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องหลายบรรพบุรุษต้นตระกูลท่านสูงส่วนสู่พ่อเสียภูมิดีแก่ญาติทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลายเทวเทวดาจำตนจำเตือนเจ้าครอบครัวพระภูมิเจ้าที่ไม่เธอในทั้งสี่พระราชสงสนให้มาทำบุญและสร้างบุญกุศลในแห่งแผ่ไปให้บุญกุศลปรับปรักษามีแต่ความสุขความเจริญมาตามในสิ่งจันทร์สุตาจันทร์จัตตาโลธรรมาทัตติยุโนสุขังพระลัง ประมาทชีวิตมันเขาไง อาศัยตู้ม คือเวลาที่เสียไป ผู้ใหญ่ ก็เลื่อนไปนะประมาทชีวิตสองคือก่อกรรมแม้เล็กน้อยไปเรื่อยๆสะสมนะครับเป็นวิบากหนักขึ้นบางท่านไม่เข้าใจทำเป็นอาจินนะครับเศร้าหมองเป็นอาจินก็คือศีลนั่นแหละไม่สำรวมนะครับเป็นอาจินสุดท้ายวิบากส่งผลก็ทุกข์ร้อนไปอยู่ที่ใดใจก็ไม่มีความสุขใจก็เศร้าหมองใจก็ทุกข์ทั้งที่คนอื่นไม่ได้ทำอะไรแต่ใจตัวเองก็เศร้าหมองไปเสียแล้วนะครับอันนี้บุญที่มาด้วยอามิตรก็มีอยู่ภายนอกบุญที่เกิดใจเข้าถึงทำได้อิ่มอยู่ภายในก็มีอยู่นะครับแต่บุญที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นบุญที่อิ่มทำภายในนะครับไม่อาศัยอามิตรภายนอกไม่อาศัยผู้ใดนะครับการปฏิบัติธรรมให้ถึงบุญภายในหรืออิ่มใจภายในเนี่ยไม่ใช่ของง่ายนะต้องอาศัยตามลำดับขั้นไปเนาะจากอาศัยจากการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมการให้ทานรักษาศีลนะครับเจริญภาวนาไปก่อนแล้วก็สำรวมกายวาจาอันนี้เป็นของละเอียดอ่อนนะไม่ใช่ทำง่ายนะครับการที่เรามาเพลินนะครับไม่กลัวบาปและไม่กลัวกรรมนะครับก็เป็นของผู้นั้นมีความเชื่อให้เราจะไปบอกเขาว่ามาเชื่อเราเถอะก็ไม่ได้เขาผู้ที่จะเปลี่ยนได้คือผู้ที่ต้องอยากจะเข้ามาศึกษาอยากจะเข้ามาแก้ไขตัวเองนะครับเห็นทุกข์ในโลกนี้อยู่นะครับขับข้องใจอึดอัดใจนะครับ เอาน้ำลง ไม่กระทุกข์ใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่สามารถจะหาทางออก
บางทีเงินก็ช่วยไม่ได้ ความขับข้องใจความอึดอัดใจ ความขับแค้นใจเนาะมันล้วนเป็นทุกข์ก็ต้องมาหาธรรมนี่ก็ต้องไปตามลำดับเนาะบันไดมี10 ขั้นสังโยชน์มี10 อย่างที่ต้องละก็ต้องไปตามลำดับขั้นนะครับไม่ใช่นึกเอาสำเร็จเป็นพระอรหันต์นึกเอาสำเร็จนิพพานนึกเอาให้อิ่มอกอิ่มใจนั้น ยะถาวริวหาปุราภริ การ เป็น ที่นึก สัพ เอา พลัง มันอิ่มได้นั่นแหละแต่มัน เอวเมวะโจทนังเปตานังกัปปติชิตังทิตังทุมหังคิปเมวะสุตุสเปปุเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถามิโชติรโสยถาตีละได้ปากันมาทำบุญกุศลทั้งสองคนให้เป็นบุญเป็นกุศลหาครอบครัวมาเกิดทั้งสองเจ้ากรรมนายเวรของเธอทั้งสองพระภูมิเจ้าติเมธานีทั้งสี่ขอรับสมสมสู่พระภูมิดีๆผู้ทรงสอนจัดฟ้าญาติทั้งหลายบรรพบุรุษต้นตระกูลคุณพ่อคุณแม่เธอทั้งสองขอรับสมสมและบุญส่วนไผ่ไปต้องการที่หาภัยก็ตามจนได้สำเร็จประโยชน์แก่เขาและบุญเหล่านี้กลับมาปกป้องสาตนให้สาตัวให้สองครอบครัวมีความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะได้หมดไปหายไปมีความสุขความเจริญให้คนพูดเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าวัตรสิงสันจังวุฒานจอมจตโลกธรรมาทันติอายุโนสุขังพลังใส่ตู้ มันเกิดเองรู้เองมันจะตักเนี่ยมันเที่ยงแท้แน่นอนเลยไอ้ประเภทว่านึกเอาสร้างภาพขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความอิ่มชั่วคราวนะมันได้อยู่แต่มันเป็นลวงให้จิตมันเป็นไปอย่างนั้นเองนะมันไม่ใช่ของแท้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีกายเนาะเรามีตาหูจมูกมีกายเราจะประมาทพยายามเดินเส้นทางนี้แหละทุกข์กับมันมีทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าความเป็นทุกข์ใจในชีวิตตามความเป็นจริงเหมือนโลกเนี่ยโลกธรรมเนี่ยมันต้องสุขรุกอยู่กับสิ่งเหล่านี้แหละมีลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศมีสินค้ามีสุขมีทุกข์ปนเปกันในโลกเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราสุขเนาะเราสุขวันเลยเราไม่คิดอะไรลวงตัวเองเลยครับลวงใจตัวเองแล้วนะครับแบบนั้นอันนั้นลวงตัวเองเนี่ยมันก็ไม่เจอความจริงไม่เจอความจริงแท้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะมันต้องแกล้งลวงตัวเองขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่มีการพูดหรือว่าทุกครั้งที่แสดงธรรมหรือทุกครั้งที่ไปหาใครเจอเขาต้องลวงตัวเองว่าฉันถึงธรรมแล้วนะฉันสว่างนะฉันอุเบกขานะฉันพ้นทุกข์แล้วเด้ออะไรอย่างเงี้ยลวงจิตตัวเองไม่ใช่แท้จิตแท้คือจิตที่สัมผัสได้ในใจของตัวเองก็คือไปตามลำดับขั้นเนาะมันต้องอาศัยทานศีลภาวนาไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ทำเลยเนี่ยแล้วจะไปเอายอดเอาดอกเอายอดเลยไม่มีรากมีต้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ฐานะจะเอาหลังคาข้างบนเลยไม่เอาเสาเอาฐานเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ใช่ฐานะจิตก็เหมือนกันนะครับต้องพัฒนาจากการเป็นผู้ให้ทานสำรวมกายวาจาเป็นศีลทำจิตให้สงบเป็นสมาธินะครับพิจารณาธรรมให้เกิดปัญญาแล้ววิมุตติญาณทัศนะก็จะเกิดขึ้นเองนะครับมันเป็นไปตามระบบที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วก็เรามีสังขารร่างกายเนี่ยอย่าเลไปประมาทนะครับเพราะว่าหลายชาติประมาทมาแบบนี้มันเสียเวลาพยายามเดินทุกอย่างเป็นธรรมะนะครับทุกครั้งอยู่กับหน้าปรากฏต่อใจอยู่แล้วนะครับทุกครั้งคืออริยสัจปรากฏอยู่ทุกวันนะแต่เราไม่เห็นเองเรายังเห็นเพลินในสุขขังอยู่นั่นแหละนะครับประมาณนี้เนาะสาธุครับจ้าสาธุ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  ครับอาจารย์ถ้าเราใจดีขึ้นหลังจากที่ได้ช่วยคนใครสักคนหนึ่งเนี่ยนั่นแหละบุญเกิดขึ้นแล้วบุญเป็นเรื่องของใจบุญไม่ใช่เป็นก้อนเป็นวัตถุสิ่งของแต่ถ้าคุณรู้สึกผิดหลังจากที่พูดร้ายด่าคนอะไรต่างๆนั่นแหละบาปเกิดขึ้นในใจนะถ้าบาปไม่มีจริงทำไมบางคนรวยแต่ไม่มีความสุขถ้าบุญไม่มีจริงทำไมบางคนแม้แต่ยากจนแต่ใจเขาสงบกว่าเศรษฐีซะอีกเศรษฐียังใจไม่สงบดังนั้นบุญเท่านั้นที่จะอยู่เวลาเขาตุยจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเขาจะเขียนติดไว้เกิดเมื่อไหร่เกิดชาตะมรณะไปดูอายุ34 50 กว่าเขาหมดบุญแล้วเขาหมดบุญแล้วเขาบุญเขามาเท่านี้
นั่นแสดงว่าบุญเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้ชีวิตอยู่ได้เขามีบุญเขาถึงอยู่เราทั้งหลายมีบุญจึงยังไม่ตุยถ้าตุยเมื่อไหร่เขาจะเขียนอายุเขียนอะไรบอกแล้วจะไปดูเขาหมดบุญแล้วนะบุญเนี่ยไม่ต้องรอชาติหน้านะความรู้สึกที่เกิดขึ้นในวันนี้นั่นแหละคือผลกรรมที่ได้กระทำมาแล้วก็บุญเป็นการที่เราอยู่ได้ก็เป็นบุญทั้งนั้นเลยถ้าหมดบุญก็เขาหมดบุญแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วนะก็เป็นเรื่องธรรมดาเราเรื่องทั้งหลายประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นบาปบุญคุณโทษเนี่ยเป็นเรื่องที่มีจริงถึงเราไม่เห็นแต่ว่ามันมีอยู่จริงมันมีอยู่จริงสาธุ สาธุครับอาจารย์แม้เราจะตุยไปถ้าเรายังมีบุญอยู่ในใจเนาะเคยระลึกได้อยู่ว่าเราเคยทำไว้นะครับก็จะเป็นบุญส่งผลไปในภพหน้าเนาะไปที่อยู่ใหม่การสังขาร อีวุฒมันอยู่อีวุฒมันจะใช้ตอนจิตสุดท้ายอ่ะจะใช้แค่ขณะหนึ่งอ่ะก็คือถ้าอากุศลจิตคิดตอนจุติจิตที่จะเคลื่อนนะจุติก่อนที่จะเคลื่อนนะหนึ่งขณะจิตนะถ้าคนไม่มีบุญเนี่ยอบายแน่นอนมีบุญเนี่ยโอ้ยยิ้มจะได้จุติแล้วบุญเกิดตรงนี้มันมีคติครับก่อนจะตุยนี่เขาจะมีคติมาก่อนนะครับคนที่ทำกรรมมามากวิบากนั้นแหละนะครับมันก็จะมาเป็นสัญญาอยู่ในจิตนะครับขึ้นมาประมวลเราให้สร้างเป็นภาพโน้นภาพนี่ให้เกิดความกดดันชีวิตกดดันจิตเนาะจิตก็จะกังวลวุ่นวายนะครับจิตจะไม่สงบสุขได้เลยเพราะเราไม่ได้ก่อบุญไว้ในใจนะครับคือก่อบุญเนี่ยไม่ใช่ก่อแวบก่อน้อยนะต้องก่อจนจิตเนี่ยหยั่งลงได้อยู่นะครับไม่ใช่ก่อเล็กก่อน้อยไม่ใช่มาก่อขณะเอาแบบอะไรนะตกกระไดแล้วมาพลอยกระโจนเนี่ยมันไม่ทันนะฮะคือเราต้องก่อผสมไปเรื่อยๆให้จิตสงบว่างนะครับคือมันมีระดับตั้งแต่ระดับศีลเนาะก่อบุญในระดับศีลก็คือการสำรวมกายวาจาไม่เบียดเบียนผู้ใดสัตว์ใดเนาะเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เนืองๆจิตเราก็สงบกายเราก็สงบเนาะอันนี้ก่อบุญระดับศีลพอระดับสมาธินะครับไม่ต้องมาพูดถึงกายวาจาแล้วจิตสงบเองด้วยความตั้งมั่นนะครับด้วยความตั้งมั่นที่จิตมันสงบได้ด้วยการบริกรรมก็ดีหรือด้วยการกำหนดสติรู้ก็ดีนะครับอันเนี้ยจิตก็ก่อขึ้นได้ด้วยบุญนั้นนะสงบทีนี้ระดับปัญญานะครับอันเนี้ยไม่ต้องพูดถึงละเราหมายถึงว่าเราพิจารณาธรรมนะครับด้วยความเป็นพหูสูตรก็ดีด้วยการพิจารณาตามความเป็นจริงก็ดีนะครับอยู่เนืองๆเนาะว่ากายเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่เที่ยงมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาเกิดขึ้นนะครับเราเห็นความจริงแบบเนี้ยจิตก็สงบไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงว่าเป็นเราแล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในจิตเนี่ยเป็นของเที่ยงแท้ไม่มีแปรผันแล้วนะครับแต่ถ้าระดับศีลนะครับระดับสมาธิเมื่อก่อนจะแตกกายทำลายขันธ์เนี่ยจิตก็ได้จับเอาบุญนั้นกุศลนั้นอยู่นะสมมติได้อุเบกขาก็จะเปิดเป็นพรหมถ้าได้ความลื่นเริงใจในปีติสุขก็เป็นเทวดาไปเนาะประมาณนี้เลยแต่ถ้าเข้าได้ถึงวิปัสสนาวิมุตติเนี่ยอาจจะเข้าถึงระดับพ้นโลกนี้ได้นะครับประมาณนี้ครับสาธุครับสาธุครับ อาจารย์ไปเฝ้าพระอินทร์นะตะกี้ เฝ้าที่ไหนอย่ามาตูพระนะอยู่ดีๆถ้าไม่พูดใครไม่บอกว่าคุณตั๊กเนี่ยคุณตั๊กสังเกตดูคุณตั๊กอาจารย์ใส่เหมือนกับมียานทัศนะสังเกตอาจารย์อยู่ตลอดถ้าไม่พูดคุณก็ไม่เห็นใครว่าคุณเป็นใบ้นะยานอาจารย์จ้ะถ้าคุณไม่พูดเขาไม่ว่าคุณเป็นใบ้หรอกเจอดอกนี้ค่ะอาจารย์เจอดอกนี้แล้วเป็นไงเรียบร้อยค่ะอาจารย์ปิดฝาล่องได้เลยครับสาธุไม่หนูได้ฟังเมื่อตะเกียทำให้เราเลิกถึงตามที่พระอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องจุติจิตยังมีอยู่ในช่องหนูอยู่นะคะที่ถูกคิด
แล้วก็พี่วุฒิเนี่ยพูดได้เหมือนที่ท่านพระอาจารย์ได้กล่าวไว้เลยว่าโอ้ถ้า ถ้ามันแต่คืออันนี้พูดขอโทษเนี่ยคือถ้ามันทำชั่วมาตลอดทั้งชีวิตแล้วมันจะมาคิดได้ตอนตายอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ดอก แล้วคนแต่อันเนี้ยเพื่อความยุติธรรมก็ไม่ได้หมายว่าคนเรามันจะชั่วทั้งหมดนะคะมันไม่ใช่แต่ว่าถ้าหากว่าสิ่งที่มันทำบ่อยๆอ่ะบ่อยๆอ่ะได้ทางอกุศลน่ะภาพมันก็จะกระปรากฏตรงนั้นเกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อช่วงระหว่างเปลี่ยนภพจะขึ้นมาหมดเลยทำไมตั้งถึงรู้ไม่ได้รู้แต่ฟังมาแล้วก็ ยะถาวริวหาปุ ตอน รา ที่ ปุ เรา ถุ กำลัง สั จะ พ น พั อง นหลับอย่างเงี้ย เอวะเมวะโตทินังเปต ตอ นั น ง ที่ สั สังเกตดูว่าถ้านอนไม่ได้คิดอะไร ก็เม มาก วะสมิสตุ จิตใจมันโปร่งโล่งสบายบังคับ บอกว่าจะนอนก็หลับตาแป๊บเดียวก็หลับเลย เมฆะบัดนี้ สามารถสั่งตัวเองหลับได้ หลับในสมาธิก็รู้ว่าหลับในสมาธิด้วยซ้ำนะคะหลับนอนหลับไปเลย อมุน แต่ หา ว่า เทวุเท ถ้าว ช่วง ดา ไหน น เนี่ย ตนจงตัว ที่จิตมันว้า และ วุ่น เจ้า นะ กรรมในายเวร แล้ว ทุก พ ชาย ายาม ติ ที่ ข จะ อง ห ต ลับ นมา ไม่ รับ หลับ ส่งสน แต่สิ่งที่ การ เกิด เชิ ขึ้น ญ มาก็ เจ้า คื กรร อ มนาย ว่า เวรโอชาติได้ส่งสนตลอด เดี๋ยวก็ ขอ เป็ ง นอันนั้น เดี๋ยวก็เป็นอัน องค์อนั นี้ นต์ เป็นสิ่งที่เคยทำมาหรือ บอก ใด อุ้ ๆ ย อ มู ย่าง ล เงี้ยก็จะผุดขึ้นมาให้เห็นเลย พระอุยโนนชัยยา แต่ถ้าหาก แม่ ว่า วิ เรา ลา ไม่ ชั เพ่ ย ง ยา นะคะไม่ พ ได้ ระ เพ่ง อ้าย ไปใน วง ค อ วาม นัน คิ ต์ ดก็ไม่เป็นไร แม่อินชัยยา จากเรื่องนี้มันก็ ใน จะเปลี่ยน คำวงอ ผ่าน นั ไป นต์ เรื่องนี้ปัดเปลี่ยน บ ผ่าน วก ไปตอนไหน คำบวก อัน ป้อ นี้ คำตัน อันนี้ มี คือ รว ไม่ ม ได้ห ฤ ลั ท บ ธิ์ โดยมีสมา แม่ ธิก็ คำ คือ มา เดิ ปั น ญ ห ญา ลับ ค ไป ำ เพราะ ทั้งหม ว่า ด ใจ ทั้งปวงขอ ไม่ได้ รับ จ ส่ ด งส จ่อน ได้อยู่ได้กินได้สวยได้บริ แต่ โภ ว่า ค ถ้าหลับ ต่อ ใน ไป สมาธิ เป็น ก็ น้ำ คือ ทิพย์อยู่ในฐาน เป็นอา เนี่ย หาร จะ ที่ไป รู้ว่า สู่อ เรา ยู่ หลับ ส่วน ตอน ส่ ไห วน น จนฟ้าสูงยิ่งขึ้นไป แต่ว่าถ้าไม่ ไม่มี รู้ ความ เล สุข ย ความเจริญ ถ้า สำราญ เพ่งลงไปในความคิดปั๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ในตรงนั้นเลย คือเหมือนหลุมดำที่สูบเราลงไปในตรงนั้นนะคะ พระภูมิเจ้าที่ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านพระอาจารย์ ให้มาทำ ท่าน บุญ ม ให้ หา พระบุญชนไผ่แผ่ ทิฏ ไป ฐิทิฏฐิวโส ตามความต้องการทุกประการเข้าขอเข้าอาหารทั้งหลายอยากทั้งหลายที่กล่าวนา ท่า ทั้ น งหม ได้ ด พู ทั้ง ด หมด ถึ นี้ งเรื่อง จงได้รับส่งสนได้บุญสนให้ขอแต่สำเร็จสำเร็จ ท่านได้ และบุญในการสะท้อนย้อนผู้ความสาธุตัวขอบคุณความสุขความรวยตามสิ่งสัญญาณทางเจริญเจตโลธรรมาทติโยโนสักขังพลังสาธุอ่ะมีเงินกันเนี่ยเนี่ย เหมือน ฮะ เหมือน เอาอะไรใส่ตู้เลย มีเยอะแยะ เนี่ยเป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะคะช่วงที่แบบว่ามันเบลอๆช่วงที่จะเป็นลมเนี่ยเคยเป็นลมไหมคะไม่รู้ว่าใครเคยเป็นมั่งแต่อันนี้ โอ้ เป็ ไม่ น ได้ มาก เจอก ว่า ทุก เป็น ปี ลม มาปีแล้วบัดเจอนะทุก คือมันจะผุด นี่แคมพันไปไหนก็อยู่นะ เคยทำไว้เนี่ยมันก็จะผุดขึ้นมา อีไม่ไปไหน เพ ยัง ราะ ไม่ ฉะ รู้ นั้นมีสุขติเป็นที่ไปยึดไว้ก่อนดีที่สุดนะคะเพราะว่าทุกขติทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยทุกคนก็ผ่านกันมาหมดแล้วนะคะ ทุกขติเป็นที่ไปก็จิตใจว้าวุ่นนะคะหาที่สิ้นสุดไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสุขคติเป็นที่ไป แต่สุดท้ายก็ยังเป็นสุขเป็นสุขาวดีอยู่ดีนะคะก็ไม่ได้ให้เราเพราะว่าเราต้องอาศัยแรงบุญนี้นะในการขับเคลื่อนไปเพื่อไปเจอผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะในการจะได้ไขข้อข้องใจ คือแต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นส่วนของบุญหนุนนำที่ทำให้ได้มาเจอบุคคลมาเจอสถานที่มาเจอคำบางคำนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีจิตใจใฝ่ดีและอยากรู้ในความหมายที่แท้จริงอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเจอผู้คนและเหตุการณ์เหล่านี้ เราก็ยังต้องมัวเมาหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่เป็นโลกียะอยู่ดีก็ต้องไปอยู่ในที่ไหนอะอบายเขาเรียกว่าอโคจรคือโคแม้แต่โคก็ไม่ไปอย่างเงี้ยอโคจรสิ่งที่เป็นโลกียะอย่างเงี้ยไม่มีทางที่เราจะเจอคนที่เขาให้ธรรมะเราได้เพราะตะกี้ก็บอกไปแล้วนะคะในเรื่องของการที่เราจะให้ธรรมะกับผู้ใดอย่างเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าบุคคลนั้นพร้อมเปิดใจรับหรือยังสถานที่ใช่ไหมแล้วถ้าเราไปคนเดียวถ้าเขาถ้าเราไม่มีบุญมากพอหรือมีบารมีที่มากพอก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้เอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ย อันนี้ขอกราบเท้าอาจารย์ขอยกตัวอย่างนะคะเหมือนพระอาจารย์กับโยมอย่างเงี้ยแน่นอนทุกคนก็ต้องเคารพและเชื่อฟังใช่ไหมคะแล้วก็ต้องฟังคำที่พระอาจารย์บอกอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันในขณะที่ไปแสดงธรรมอย่างเงี้ยไปในที่อโคจรอย่างเงี้ย
เขาก็จะตั้งคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ้าแล้วพระคุณเจ้ามาอยู่นี่ทำไมที่นี่ไม่ใช่ที่ของสงฆ์ก็จะพูดไปอย่างนี้สรุปก็คือว่าไอ้ที่ตั้งใจจะไปพูดให้เขาฟังอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่สถานที่ที่จะเปิดรับได้ ก็ต้องเป็นสถานที่ที่ใช่ด้วย เป็นสถานที่ที่ใช่บุคคลที่ใช่เวลาที่ใช่ มันถึงจะสับประยุทธ์กันได้ แต่ถ้ามันมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่นะคะแม้ว่าความรู้ของเราจะเยอะนะคะแล้วเราเปลี่ยนไปด้วยเมตตาแต่ถ้าสถานที่ไม่ให้มันก็ไม่สามารถที่จะลงกันได้อย่างเงี้ยเวลาใช่ค่ะทุกอย่างมันต้องประจวบเหมาะนะคะก็เราไม่รู้หรอกว่าบุญกุศลที่เราทำมาเราจะได้ใช้วันไหนนะคะแต่มันต้องได้ใช้แน่ๆเมื่อทุกอย่างมันสับประยุทธ์กันแต่ถ้ามันยังไม่ได้เราก็อาศัยเพียรบารมีในการสร้างทำให้เกิดความสว่างทำให้เกิดความเข้าใจทำให้เกิดความสงบเกิดขึ้นในใจเพราะว่าทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสว่างสะอาดสงบมันอยู่ด้วยกันนะคะมันอยู่ด้วยกันจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะคะแม้เพราะว่าถ้าไม่มีความสงบนะคะความสว่างก็ไม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะอันนี้หมายถึงจิตใจนะคะทีนี้เนี่ยบางอย่างมันอาจจะมากไปนะคะสว่างมากแต่ถ้าสงบไม่ได้มันก็ยังใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าจะไม่เห็นคุณค่าของความสว่างเลยนะคะทีนี้เนี่ยแล้วถ้าไม่มีความสะอาดมันก็ไม่ใช่เพราะสถานที่มันก็ต้องสัปปายะด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะวันหนึ่งวันใดนะบุญกุศลหนุนนำบุญบารมีที่มากพอสั่งสมเก็บมาแล้วนะคะได้ใช้งานเราอย่างเต็มที่เต็มกำลังมันเร็วมากความเร็วในระดับจิตใจความเร็วที่เข้าไปรู้เนี่ยมันไม่สามารถเอาคำว่าวินาทีมาซอยได้อะมันซอยไม่ได้เหมือนถ้าหากว่า 0.02 ไมครอนอย่างเงี้ยอันเนี้ยตักรู้หมายความว่าเอาเส้นผมมาตัดแล้วตัดให้มันสั้นลงแล้วมาผ่าเอาเส้นผมมาผ่า 2,000 ชิ้นถึงจะได้ 0.02 ไมครอนนะคะคือความละเอียดลึกขนาดนั้นแต่ระดับจิตใจที่มันเกิดการสันดาปอะเกิดการสับประยุทธ์กันก็นอนเลยมักสมังคีอย่างเงี้ยมันเร็วกว่านั้นมันละเอียดมากกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นจิตไม่มีมาตราที่จะสามารถไปวัดได้สิ่งที่จะวัดได้ก็คือใจต่อใจค่ะเวลาพูดคุยเวลาสนทนาธรรมปฏิบัติธรรมหรือสนทนาธรรมเราจะเห็นว่าคนนี้รู้ธรรมแล้วมีธรรมะไหมคนนี้พูดธรรมมีธรรมหรือเปล่าอันเนี้ยเราจะรู้แต่เราไม่รู้หรอกว่าเรารู้ได้ด้วยอะไรแต่มันรู้มันสื่อได้กระแสได้เราสัมผัสได้ว่าผู้คนนี้ท่านนี้มีเมตตาเราสัมผัสได้ว่าคนนี้เต็มไปด้วยอะไรนะโมหะบุคคลนี้เวลาพูดเขาด้วยไปด้วยทิฏฐิเราจะรู้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามีสมาธินิ่งมากพอและมีสติที่จะจดจ่อและมองเห็นนะอันเนี้ยสำคัญนะคะค่ะนิมนต์พระอาจารย์ต่อเลยค่ะอะไรมันพูดไปแบบมันโยนให้เราพูดไปมาโยนให้เราอะไรเสร็จป้าลงอ่ะไม่อย่าพูดก็พระอาจารย์ไปไหนละท่านจิตพูดไม่ทันยมตักจุกคิดพูดไม่ทันไปแล้วถ้าพูดไวแต่ว่าเห็นแกบอกว่าแกจะอาจารย์โยมก็ไม่ได้พูดบ่อยๆโยมขอขมาเจ้าค่ะสาธุอันนี้เรียบร้อยนะหลวงพ่อเรียบร้อยหมดแล้วคือจิตเนี่ยจิตคือภาวะที่รู้ภาวะที่นึกคิดเราก็ไม่รู้ว่าจิตมันคืออะไรจิตมันอยู่ที่ไหนเราเกิดมาแล้วภาวะที่เรารู้เนี่ยมันรู้ขึ้นมาได้มันเกิดขึ้นเป็นขณะรู้ตัวนี้เดี๋ยวก็ดับไปแล้วก็รู้อีกน่าแสดงว่ามันไม่เที่ยงมันมีการเกิดเกินดับต่อเนื่องกันไม่หยุดนิ่งซึ่งในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอภิธรรมคำว่าจิตไม่ใช่ตัวตนที่ถาวรแต่คือกระแสของการรู้อารมณ์
ที่มีการเกิดขึ้น โดยอาศัยเหตุปัจจัยถ้าไม่มีเหตุเป็นปัจจัยมันก็เกิดขึ้นลอยๆไม่ได้เมื่อตาเห็นก็เป็นตัณหาเมื่อตาเห็นอะไรต่างๆจิตมันก็คิดก็ทำงานนะดังนั้นในทางพุทธศาสนาว่าจิตนี่แลมีความสว่างแต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสเข้ามาในอุทานในคำของพุทธกานิกายพุทธกานิบาตเนี่ยอุทานะนะอุทานเป็นคำกล่าวจิตมีความหมายหลายชั้นพอเข้าใจจิตมีความหมายว่าเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์เลยรู้รูปรู้กลิ่นรู้เสียงรู้สัมผัสรู้รสจากลิ้นรู้กลิ่นจากจมูกธรรมชาติที่ไปรู้มันเค็มมันเผ็ดเปรี้ยวรู้ว่าเสียงดังรู้ว่าสวยรู้ไม่สวยเนี่ยจิตมันไปรับรู้เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์และจิตเนี่ยเป็นตัวนำของจิตตสังขารเช่นความโลภความโกรธความหลงที่มันปรุงแต่งต่อไปเป็นสังขารเป็นสังขารเช่นโลภโกรธหลงเราเนี่ยความเมตตาความมีสติความมีปัญญาอะไรต่างๆจิตนี่เป็นกลางของการเวียนว่ายตายเกิดจิตเป็นกลางๆจะมาเกิดอีกก็ได้จะไม่มีจิตที่มาปรากฏอีกก็ได้เพื่อเอาเมื่อเอาขันธ์ห้ามาเอาสิ่งทั้งหลายที่จิตไม่มีที่อาศัยแล้วก็จะไม่ต้องมาเกิดอีกและมีความสำคัญอย่างไรทำไมต้องศึกษาจิตเพราะว่าจิตเป็นผู้คิดจิตเป็นผู้รู้จิตเป็นผู้ปรุงแต่งทุกข์ก็ตามสุขก็ตามดีก็ตามชั่วก็ตามแม้กระทั่งไปถึงนิพพานก็เป็นการเวียนว่ายตายเกิดล้วนเกิดขึ้นที่จิตทั้งสิ้นผู้ใดเข้าใจจิตผู้ใดเห็นการเกิดของจิตการดับของจิตอย่างชัดเจนผู้นั้นจะสิ้นอวิชชาแล้วผู้นั้นจะเข้าถึงฝั่งคือพระนิพพานได้ง่ายกว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นบุคคลใดรู้จักจิตผู้นั้นย่อมข้ามโอคะได้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคทีนี้จิตไปไหนละไปไหนหมดจิตในกลุ่มอภิธรรมสั้นๆก็คืออภิธรรมได้จำแนกจิตเป็น89และ121ดวงตามระดับของความละเอียดจิตที่เป็นอกุศลคือจิตที่เกิดพร้อมกับความโลภความโกรธความหลงประการหนึ่งและกุศลจิตที่พร้อมด้วยปัญญาคือเมตตาหรือศีลประการหนึ่งแล้วก็วิบากจิตคือจิตที่ได้รับผลของกรรมนั้นเป็นผลของการกระทำของจิตและกริยาจิตคือจิตของพระอรหันต์คือจิตพระอรหันต์ไม่มีการสร้างกรรมไม่ได้เกิดขึ้นจากกรรมนะจิตพระอรหันต์เอาจริงๆแล้วจิตนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนแม้จิตจะเป็นผู้รู้แต่ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์อยู่ในอนิจจังคือการเกิดดับที่เปลี่ยนแปลงไปได้อยู่ทุกครั้งยังบังคับไม่ได้หน้าตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นที่เรายังไม่ได้ประคับบัญชามันเพราะเป็นเรื่องของจิตนะจิตเนี่ยเป็นเกิดขึ้นสรุปแล้วจิตคือธรรมชาติที่รู้ที่ทำให้เราเป็นเราแต่ไม่ใช่เรา ทำให้เราเป็นเราแต่ไม่ใช่เราไปหาความหมายเองดังนั้นจงรู้เท่าทันจิตแล้วปล่อยให้จิตทำหน้าที่ของมันผู้ที่เห็นจิตอย่างที่มันเป็นจริงก็จะหลุดพ้นตามจากการยึดมั่นถือมั่นเพราะประการนี้ขอโมทนาสาธุสาธุ เราไม่ใช่เราใช่เขาวางเป อย่า ล่า พูดมาก วางเปล่านะ ถ้าคุณไม่พูดคุณไม่ใช่เป็นใบ้ใครไม่รู้หรอกนะ ครับทุกอย่างอยู่ที่จิตจิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธาน เป็นชื่อหรือยังยกมาน้ำมา ทุก
อย่างอยู่ที่จิต จิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานจิตเป็นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดเราฝึกจิตดีแล้วเนี่ยนะครับ ชื่อมา จิตย่อมนำสุขมาให้เนาะสุขระดับแรกเลยคือสุขในเรานี่แหละในตัว ที่ซอง3 ซอง ย่อมดึงดูดนะครับสิ่งทั้งหลายที่มีความสุขในการมาหาเรานะครับแต่ถ้าจิตเราเป็นทุกข์เป็นคนที่ฟุ้งซ่าน กดเลย เป็นคน กดเข้าไปดิ จิตของเราเองนั่นแหละ ครูบารมีโค้ช เอาคนที่ฟุ้งซ่านคนที่ ครูบารมีโค้ช ที่ผิดเข้าหาจิตเราเองมันเครื่อง แต่ รับ ไทย ครับเครื่องรับวิทยุเนี่ยเป็นเครื่องที่ดีเสียแล้ว มันก็จะรับสัญญาณดีๆเข้ามาเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่เครื่องรับเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ไม่ดีนะครับ มันก็จะไปเปิดคลื่นเอาไม่ดี ช่องคลื่นที่ไม่ดีก็จะเข้ามาหาเราเช่นกันนะครับสาธุครับ ตามยัง เอาละไม่มาก่อนละ ครับผ่อนยะถาวริวหาปุราปริเปรนติสาขลังเอวะเมวะโจหินังเปตนังกัปปติเอชิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาเดและโอเดียวมาทำบุญ1 เดือนวันนี้เป็นวันเน่ามีคุณสมศักดิ์คุณกมลทิพย์ สวัสดีครับคุณตี แก้วพรหมมาพร้อมด้วยครอบครัวและเจ้าลูกหลานได้มาถวายไปหาคุณพ่อมนตรีสงวนทรัพย์ตามดวงวิญญาณของพ่อมนตรีสงวนทรัพย์และทักษิณสุขสนในส่วนหนึ่งเป็นคนจากคุณกมลทิพย์แก้วพรหมมาพร้อมทั้งครอบครัวลูกเจ้าลูกหลาน ครับผม ทุกคนในทำบุญกับเพื่อดีพ่อสีแก้วพรหมมาได้ส่งรับไปแล้วในส่วนหนึ่งคุณสมศักดิ์ เรา กมลทิพย์ เกิดมาเราได้ยินได้ แก้ ฟั ว ง พรหม ธรร มา มะ พร้อมทั้งลูก เราศึก หลา ษาน ธรรมะ ทุกคนได้ทำบุญทำกุศลมาเทวเทวดา ได้ยินได้ฟั เจ้าง กรรมในายเวรภูมิเจ้าติประชาในทั้งสี่ขอรับส่งสน แต่ เขา ว่า เป็นกุศล เรา ไถ่แผ่ไปบุญกุศลไถ่ไปแล้วแล้วก็สุดท้ายยอดผู้ฟังสาธุท่านทุกคนให้ได้มีความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหม เห็ ด น โรค สิ่ง ภัย ที่เราศึก เพ ษา ราะเสีย ไหม ใจในทั้งหลายคนร้ายผีร้ายสัตว์ร้ายโรคร้าย ผู้ ห ใด ลาย เห็นธร จะ รม นำมาเท ผู้ พา นั้น นเห็นเราต จนได้ ถาคต เงินบุญเป็นกุศลผูก เรา ควบ เรีย คุ น ม พระ ที่ ไตร ดี ปิ แต่ ฎ ขอก จากทั้งหลาย ใช่ไหม และบุญกุศลเหล่านี้การมาผูกพันสาธุตัวคร เรา อบค ศึ รัว กษาพระอ เมื่อ ภิ ได้ ธร มี รม แต่ความสุขความเจริญ เรา มี ศึ ผู้ ก มา ษา สอน พระ ไม่ได้ วินัย อันตรายทั้งหลายหมดไปไล่ล่องไปกับสังขารล่อง เรารู้ไม่ทำคือ ค อะ วาม ไร ชั่วทั้งหลายสิ้นเสียเททั้งหลายปัญหาต่างๆทั้งหมดไปหายไปนับต่อเต้นที่ไปเมตความสุขความเจริญที่ได้มีเงินมีทองความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต อะไร หน้า คือ ที่การงานอยู่เขามีใจไปมีโจมีลาภมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตที่มีไปเป็นที่หักแก่หมู่คนหมู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายในอยู่ร่มเย็นสุขมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปกว่าตาสีตานิจังวุฒามจังสัตโลกมาติอายุนสุขะลัง ใช่ไหมแต่ ม ว่า ทิพย์แก้วพรหมมา อะไรเกิด เอาเข้าไปสักกระสอบนะ โยนิโสมนสิการ เสร็จตุ๊ก โยนิโสมนสิการคืออะไร ไอ้ยัง ก็คือการกระทำไว้ในใจโดยแยกคายใช่ไหม เดี๋ยวทุเรียนนี่เป็นความดันแล้วนั่นนี่ ฉันทะเป็นมูล ความดัน ธรรมทั้งหลายมีฉันทะเป็น เบาหวาน สอนพระเจ้าสอนพุทธาด้วยสติพุทโธพุทโธพุทโธกระทำพุทโธไว้ในใจ นะครับเจอคนหวานนักแล้ว ทำใช่ไหมแต่เป็นฉันทะที่ว่าเพื่อเป็นวิลาคะเป็นฉันทะเพื่อยังดวงตาให้เกิดทำไม เข้าไป ว่า ใส่ถุง โยนิโสมนสิการทำทั้งหลายมีมนสิการเป็นแดนเกิดมนสิการกระทำไว้ในใจ ซึ่งพุทโธพุทโธเนี่ยระลึกจิตก็คิดใช่ไหมคิดถึงพุทโธคิดถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นมัดเนี่ยแต่มันเกิดปุ๊บเห็นปุ๊บอ๋อใจเกิดขึ้นมามีพุทโธไว้ในใจใช่ไหมจิตก็ตั้งใจชอบตั้งใจที่จะเห็นธรรมที่เกิดอันเกิดจากจิตมีมนสิการคือพุทโธใช่ไหมมีสติระลึกรู้การเกิดของใจการเกิดของพุทโธที่เกิดขึ้นในใจธรรมก็เกิดขึ้นพูดถึงพร้อมด้วยการจะทำไว้ในใจโดยแยบคายก็จะเห็นทำตามที่ว่าเรียนกันมาเรียนอภิธรรมกันใช่ไหมเรียนพระไตรปิฎกกันก็รู้ว่าจิตเนี่ยเกิดที่ใจทำทั้งหลายมีมนสิการเป็นแดนเกิดเกิดที่ไหนที่ใจที่หัวใจเต้นเนี่ยตุ๊บเนี่ยพุทโธคำพูดที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเกิดที่หัวใจเต้นเห็นการเกิดของพุทโธเอาแค่ว่าตื่นจะหลับเห็นก่อนคราวนี้จะเห็นทั้งหมดเลยว่าอนุสัยที่นอนเนี่ยทำไมเดี๋ยวเขาไปคิดนะ
ไปคิดเรื่องหิวข้าวนะราคานุสัยเกิดขึ้นแต่ไม่เคยเห็นเลยมันคิดไปละว่าจะไปกินข้าวแต่ไม่เคยเห็นแต่อนุสัยราคานุสัยที่เกิดขึ้นที่ใจว่าทำไมเดี๋ยวอยากกินน้ำหวานคอแห้งก็อยากกินน้ำเย็นชุ่มคอเนี่ยราคานุสัยมันเกิดขึ้นเกิดที่ใจแต่ไม่เคยเห็นเพราะอะไรเพราะยังไม่ถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายนะยังโยนิโสยังไม่เกิดมรรคก็จึงยังไม่เกิดเพราะโยนิโสมนสิการจะต้องเกิดก่อนเนี่ยเมื่อโยนิโสมนสิการจิตเป็นอารมณ์เดียวแล้วเนี่ยเจ้ากล่าวเนี่ยเอกคตาจิตเกิดอารมณ์เดียวเนี่ยเมื่อมีเห็นพุทโธสว่างเกิดขึ้นที่หัวใจคราวนี้ไอ้ความคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยราคานุสัยก็ดีภาวานุสัยเนี่ยก็คือว่าพวกที่ติดฌานทั้งหลายอยู่กับฌานก็ไม่เห็นหรอกว่าตัวเองเนี่ยมีภาวานุสัยก็คือว่ารูปราคะมีติดใจในรูปฌานติดใจในอรูปฌานตัวเองติดอยู่ก็ไม่เห็นไม่รู้ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะยังไม่ ยะถาวริวหาภูราภิกขุเตสาคลาเอวะเมวะเกิดนังเตตานังกัปติอิสิตังอุทิตังตุมหังคิปะเมรัตมิตตุสัพเพปุเรนตุสังกปะตังโภคะโสยะถามณิโชติโสยะถานีและบัดนี้หมายนี้ในโยมินรูอาจารย์สอนพุทธเจ้าสอนพุทธานุสติมีสติอยู่กับพระพุทธเจ้านางหมวย ทางสารนังคชามิข้าพเจ้าขอ เด็กชายชาญนนท์รักษากันมาทำบุญกุศลเมื่อเกิดบุญเป็นกุศลหากเกิดเมื่อเกิดสักกรรมเวรจากที่คุณทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลายต้นปลูกบุญขอได้เสียสน จิตเป็นอารมณ์อย่างคราวนี้อารมณ์เกิดที่เกิดขึ้นไม่ว่ากามารมณ์รูปารมณ์อรูปารมณ์ที่เกิดขึ้นก็จะเห็นการเกิดและดับที่ใจเพราะจิตเกิดได้ครั้งละอารมณ์เนี่ยเมื่อเห็นตรงนี้ก็จะเห็นที่เขาบอกอนุสัยเห็นไม่ได้อนุสัยเห็นไม่ได้อันนี้เห็นได้ว่าจิตเนี่ยมันมีนิสัยที่ไปคิดเรื่องอาหารเพราะอะไรมันมีฉันทะราคะจิตเป็นติดใจในเสียงเดี๋ยวก็อยากจะไปฟังเพลงเดี๋ยวก็อยากจะไปดูหนังเนี่ยเป็นอนุสัยของจิตจะเห็นอาการดิ้นรนของจิตที่มีนิสัยแบบนี้อนุสัยประมาณนี้ข้อโมทนาสาธุการว่าคุณผู้ชมปกป้องรักษาพระคุณพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าวัตตาสินจันทร์ชงกธรรมเจ้าจตารโลมาติอายุโนสังปะลังใส่โต๊ะ เรื่องจิตเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องสำคัญสาธุสาธุอันนี้ก็มีคนทำบุญมากมันจะเพี้ยนไปสมัยก่อนในวันสงกรานต์วันเน่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำบุญจะทำบุญวันเดียววัน15วันพยาวันแต่นี้พี่น้องไตเขาก็มาเราพูดเรื่องจิตนะเมื่อกี้นะใช่ไหมจิตเนี่ยจิตรู้จิตหลงจิตพ้นเนี่ยคือจิตที่มันหลงเนี่ยแน่นอนจิตถ้ามันหลงผู้สาวหลงผู้บ่าวหลงเงินหลงทองหลงยศหลงอำนาจเนี่ยนั่นเป็นจิตที่มีทุกข์จิตที่ไม่จบเพราะมันหลงแต่จิตที่รู้คือจิตที่รู้หยุดรู้ตรงไหนอยู่ตรงไหนรู้ตรงไหนหยุดตรงนั้นรู้ว่าโลภเกิดขึ้นรู้โลภก็หยุดโลภยุโกรธหยุดโกรธเช่นทำสมาธิทำวิปัสสนาเนี่ยถ้าใครได้เคยทำก็จะรู้นะจิตตรงไหนเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่ารู้ทันแล้วก็ดับอันนี้คือจิตที่รู้แต่จิตที่มันตามอารมณ์น่ะโกรธก็ตามไปโกรธซัดไปจนหายโกรธน่ะโลภก็เอาจนได้หลงเอาจนได้แต่หลงอันใดหนึ่งก็ต้องออกมาเป็นของเราอย่างนั้นนี่อันนั้นจิตเป็นธาตุของความหลงจิตเป็นธาตุของความโกรธจิตที่เห็นอารมณ์คือจิตที่เป็นอิสระเขาเห็นอารมณ์โลภโกรธขึ้นก็ให้รู้เท่ารู้ทันว่าโลภเกิดขึ้นแล้วหนอโลภหนอโกรธหนอโกรธหนอ3 ครั้งแล้วคนปฏิบัติธรรมถึงจะรู้นะก็จิตก็จะเป็นอิสระจิตที่ไม่เที่ยงก็อย่าได้ประมาทนะว่าจิตมันไม่เที่ยงจิตที่เห็นอารมณ์คือจิตที่เป็นอิสระอย่างที่กล่าวไปจิตที่รู้ทันนะ
รู้ทันแค่ชั่วขณะก็จะนำไปสู่การพ้นทุกข์รู้ทันว่าจิตมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปั๊บจะได้เห็นความจริงที่สุดว่าที่สุดนี่มีแต่เกิดกันดับมีแต่รูปนามที่บริหารโลกไม่อยู่ฝึกจิตให้วางไม่ให้จิตนิ่งแต่ให้วางในความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆนิ่งเฉยนี่ก็ยังหลงอยู่นะเพราะวางได้เราวางได้จริงๆมันก็หลุดพ้นได้ถ้าว่ายังวางไม่ได้ยังเก็บขึ้นลงยังมีตัวเราตัวเขายังมีฉันมีเธอมีความสุขความทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยเขาพูดอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนั้นทำไมเขาคิดอย่างนั้นก็ยังมีจิตอยู่จิตที่ไม่ใช่เราคือแต่ถ้าไม่รู้ทันนะมันจะพาเราไปเป็นทุกสิ่งอย่างที่ไม่ใช่เราจริงๆแค่จิตที่ไม่ใช่เราถ้าเราไม่รู้ทันมันพาเราเป็นเสือเป็นสางเป็นสมิงเป็นอะไรต่างๆมันพาเราไปได้ถ้าเราไม่รู้ตัวไม่รู้เท่ารู้ทันก็ไม่ใช่เราจะเห็นว่าคนที่จิตไม่ใช่เราเนี่ยเวลาเขาไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นนะตัวเองเป็นคนนะใช่นะเขาพูดเรื่ององค์การเสร็จทำเป็นเสือเป็นสมิงเป็นอะไรคือจิตมันพาไปไม่ใช่ตัวเขาน้องเจ๊กโดดไปโดดมาเป็นเสือโคร่งทำเป็นงูทำเป็นลิงทำเป็นอะไรต่างๆทั้งที่เขารู้แต่ว่าจิตไม่ใช่เรานั่นแหละก็พาไปเป็นทุกอย่างได้ที่ไม่ใช่เราก็ประมาณนี้สาธุสาธุครับดูครับคือจิตเนี่ยถ้าเป็นมรรคถ้าดูในพระสูตรท่านจะกล่าวไว้ว่าสมาธิที่เป็นมรรคเนี่ยจะมีญาณที่รู้อะไรรู้การเกิดและดับของภพรู้การเกิดและดับของฌานรู้การเกิดและการจุติของสัตว์เป็นสมนั่นคือสมาธิส่วนฌานที่ว่า1 2 3 4นั่นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ของสมาธิที่เป็นมรรคที่ว่าอัญญาโกณทัญญะเห็นแล้วหนอนะครับเห็นแล้วหนอดวงตาเห็นธรรมแล้วคือเห็นอะไรเห็นการเกิดและดับของจิตถ้าเป็นโสดาบันก็จะเห็นการเกิดและดับของจิตแต่ว่ายังมีอนุสัยคือราคานุสัยยังมีกามอยู่แต่ถามว่าขณะนั้นกามเกิดไหมก็เกิดแต่มีดวงตาเห็นการเกิดและดับของกามภพใช่ไหมเมื่อเห็นแล้วย่อมเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดจิตจึงหลุดพ้นเมื่อพระโสดาบันเห็นการเกิดและการดับของกามภพอยู่เรื่อยๆกำหนดรู้แล้วจิตก็เบื่อหน่ายจึงเป็นวิมุตติจิตใช่ไหมคือดวงตาเห็นก็หมายความว่าเห็นการเกิดและการดับของปฏิจจสมุปบาทเมื่อเห็นไปก็ขยับขั้นขึ้นไปก็จะเห็นธรรมอันละเอียดขึ้นไปคือรูปภพฉะนั้นก็คือภาวานุสัยจิตจะมีอนุสัยที่นอนเนื่องก็เดี๋ยวจะเข้าฌานแต่ว่าเมื่อเห็นการเกิดและการดับของฌานก็สามารถจิตก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดจากรูปราคะรูปราคะก็จึงพ้นเพราะอะไรเป็นจิตที่เห็นการเกิดและการดับเป็นจิตที่เป็นมรรคนะเมื่อเห็นหมดแล้ววิชานุสัยคือการสิ่งที่ว่าไม่รู้นะเกิดแล้วก็คือมีโมหะก็จะหายไปทั้งหมดนะจึงเป็นพระอรหันต์นะประมาณนี้ครับถูกครับจิตผู้ปฏิบัติอยู่ก็รู้ว่าปฏิบัติอยู่นะครับจิตผู้ถึงแล้วก็รู้ว่าถึงแล้วจิตผู้กำลังเข้าถึงก็รู้ว่ากำลังเข้าถึงอยู่นั่นหมายความว่าจิตต้องมีความสงบจิตต้องรู้เห็นตามจริงอยู่ถึงจะรู้ว่าสิ้นชาติสิ้นภพแล้วญาณทัศนะเกิดแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่ถึงก็รู้ว่ายังไม่ถึงยังอยู่ในขั้นปฏิบัติก็รู้ว่าปฏิบัติยังอยู่ในขั้นวิปัสสนาญาณหรือว่าเป็นนุปัสสนาญาณนะครับพิจารณาอยู่ก็รู้นะครับ
ารนี้ครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ใช่จริงๆเลยเพราะทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดจากโลกมาจากจิตข้างนอก ทุกข์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากจิตที่ยึดโลกไม่ไว้ คือรูปเสียงกลิ่นรสที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจิตของเรานี่แหละเข้าไปยึดมัน ยึดในรูปของอะไรสัญญาจำได้คนนี้เคยด่าเราจำได้คนนี้สวยจำได้ คนนี้รวยคนนี้พูดดีคนนี้พูดไม่ดี จิตทั้งนั้นเข้าไปยึดโดยในรูปของสัญญา จิตก็เหมือนกับกล้องนะกล้องนี่ถ้าหันไปไม่ที่กลัวก็จะมีแต่ความมืดในสิ่งที่ส่องอันไหนถ่ายอันไหนก็จะได้อันนั้นไปยึดอันนั้นไว้จิตก็เหมือนกล้องหันกลับมาก็จะเห็นตัวเองก็ถ่ายภาพตัวเองความทุกข์ก็ตามก็เป็นแค่ภาพไม่ใช่ตัวตนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตไปยึดยิ่งยึดมากก็ทุกข์มากถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เงินคนอื่นหายเนี่ยเราก็เห็นก็แค่เห็นแต่คนร้องห่มร้องไห้เพราะเงินเขาหายไม่ใช่เงินเราก็ไม่ร้องไห้นั่นเป็นการยึดนะนี่จิตเป็นยึดขันธ์ห้าก็ลักษณะแบบนี้แหละคือยึดเอาเป็นของเราเพราะนั้นจิตเนี่ยเป็นเหมือนว่าจิตเหมือนกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันไม่เลือกสิ่งที่ดีหรือเลวมันถ่ายหมดเลยมันถ่ายมันก็รับรูปไว้ถ่ายแล้วรูปชั่วรูปคนดีรูปคนสวยรูปคนโกรธคนชังคนใดมันรับไปหมดเลยจิตนี่มันรับได้หมดเลยนะข้อคิดก็คืออย่าอารมณ์ที่เห็นมายึดเป็นตัวของเราเหมือนกับกล้องทุกอย่างยึดเอาไว้หมดเลยกล้องถ่ายรูปแต่จิตไม่จำเป็นถ้าจะยึดความอะไรมาเป็นของเรามาให้มันผ่านไปกระจกมันสะท้อนสิ่งที่ทุกอย่างที่เข้ามาในกระจกไม่เลือกชั้นไม่เลือกวันหน้าไม่เลือกอะไรใครยิ้มก็กระจกก็จะยิ้มใครหน้าบึ้งใส่กระจกก็หน้าบึ้งจิตก็มีการรับอารมณ์เช่นนั้นเห็นอะไรต่างๆก็เห็นตามนั้นถ้าจิตที่นิ่งจิตที่สงบก็จะเห็นแจ้งเห็นสว่างเห็นความเป็นจริงมือถือของเราที่เราใช้เนี่ยสำหรับใช้แอปเดี๋ยวไปใช้ตัวนั้นเดี๋ยวใช้ตัวนี้ก็จับได้หมดเลยแต่ถ้าใช้บ่อยๆผิดบ่อยๆหรือความจำเต็มไม่เคยลบไม่เคยดีลิทอะไรออกเลยมันก็พังไวก็ร้อนไวเพราะหน่วยความจำมันเต็มถ้าเราฝึกจิตดีๆก็เปลี่ยนอารมณ์ได้ด้วยสติไม่ใช่ด้วยอารมณ์โดยใช้สติในการเปลี่ยนสตินั้นวิทยุเนี่ยรับคลื่นไหนก็คลื่นไหนส่งเข้ามารับคลื่นไหนได้ก็ส่งเสียงคลื่นนั้นแต่จิตนี่มันรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรับรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันรับรู้ทุกอย่างนั้นถ้าได้ฝึกจิตก็เหมือนกับการได้ปิดคลื่นหรือเปิดคลื่นแห่งความเมตตาก็ได้ไม่ใช่คลื่นแห่งความโกรธเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากจิตของเราว่าเราจะเอาทางไหนจิตของเราที่จะพูดหรือไม่พูดใช่ไหมคุณตั๊กพูดไปเดี๋ยวโดนว่าอีกเนี่ย สาธุค่ะอาจารย์เอาไว้ให้การหนูฟังเดี๋ยวอาจารย์วางก็พูดด้วยนี่เชิญพี่ดีกว่าเชิญคุณตีพี่วุฒิดีกว่าคุณธีระคนฉุกคิดไปแล้วคือเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องการเห็นการเกิดและดับจริงๆเนี่ยอยากเห็นว่าจิตการทำงานของจิตมันเป็นยังไงเอาด้านนี้ท่านสอนว่าจงภิกษุทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิดเมื่อจิตเป็นสมาธิก็เห็นตามเป็นจริงเมื่อเห็นตามเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดจิตหลุดพ้นเนี่ยเอาแค่ประโยคนี้เนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยก็จะเห็นตามที่พระองค์กล่าวแต่ว่าจิตเป็นอารมณ์เดียวเนี่ย
เนี่ยอย่างพุทโธเมื่อก่อนผมปฏิบัติมา ไปเจอครูบาอาจารย์ก็พุทโธนะไปไหนมีพุทโธนะ พุทโธอะไรเอามีพุทโธแล้วจะไปคิดจะไปทำมาหากินได้ยังไงคือมันจะคิดอย่างเนี่ยคือเนี่ยไอตัวเหล่านี้เนี่ยเป็นกิเลสที่ว่าเป็นนิวรณ์ที่ขวางกั้นทั้งสิ้นเลยเพราะอะไรมันมีความลังเลสงสัยมันมีครบเลย แต่ว่าเราไม่รู้เพราะอะไรเพราะเราไม่เรายังมืดบอดอยู่ใช่ไหมแล้วก็เริ่มใส่ครูบาอาจารย์ก็พุทโธไปพุทโธไปพุทโธไปแล้วบอกให้หัวใจที่เต้นมันพูดพุทโธนะให้หัวใจที่เต้นมันพูดพุทโธพร้อมปากนะท่านพูดมาแล้วก็ไหลหัวใจมันเป็นก้อนเนื้อมันจะพูดได้ยังไงแต่ว่าเราไม่รู้ไงแต่เมื่อมาศึกษาพระอภิธรรมศึกษาพระสูตรอะไรตรงกันหมดเพราะว่าจิตเนี่ยเกิดที่ใจเกิดร่วมก็เรียกเกิดร่วมเกิดที่ใจนะพระเจ้าบอกเรากล่าวว่าการเกิดและดับของโลกมีสัญญาและใจเพียงเท่านั้นเองนะการเกิดและดับของโลกไม่ว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลกเกิดที่ใจสัญญาและใจเพียงเท่านั้นเองพระเจ้าท่านจะกล่าวไว้อย่างนั้นพอมาเช็คดูพุทโธพุทโธพุทโธไปพอวันหนึ่งที่ใจมันพุทโธขึ้นมามันจะเห็นว่าสิ่งที่ว่ากล่าวไว้ในอภิธรรมทั้งหมดเกิดที่ใจมันจะเห็นธรรมตรงเนี้ยเมื่อมันเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคราวนี้เนี่ยไม่ว่าจะกามโลกรูปโลกอรูปโลกจะเห็นเกิดที่ใจทั้งหมดเลยใช่ไหมการเกิดระดับของใจการเกิดระดับของจิตเกิดร่วมกันเนี่ยเมื่อมันเห็นอยู่อย่างเนี้ยใช่ไหมจิตเป็นอารมณ์เดียวแล้วเนี่ยจิตมีพุทโธอยู่เนี่ยพอมันจะไปคิดเรื่องอื่นปุ๊บเนี่ยมันจะไปเกิดใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเลยการเกิดของจิตมันมีอนุสัยเมื่อก่อนก็ปฏิบัติใหม่ๆก็เดี๋ยวก็จะไปคิดเรื่องจะไปเที่ยวแล้วมันไปเกิดแล้วมันมีอนุสัยมันมีนิสัยนอนเนื่องในขันธสันดานเดี๋ยวมันก็อยากได้นั่นอยากได้รถอยากได้บ้านอยากกินนั่นอยากกินนี่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยจิตมีอนุสัยนอนเนื่องมันทำงานตลอดเวลาอนุสัยทำงานนอนเนื่องตลอดเวลาแต่เราไม่เคยเห็นเลยเพราะอะไรเมื่อไม่เห็นเพราะว่ามันยังมีโมหะเพราะว่ายังไม่เห็นการเกิดระดับของจิตจริงใช่ไหมเมื่อทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยพุทโธตื่นจะหลับตื่นจะหลับตื่นจะหลับไปเนี่ยอบรมจิตให้มันมีอารมณ์เดียวเนี่ยคราวนี้มันไปเกิดปุ๊บเนี่ยมันก็เห็นว่าใจท่านกล่าวว่าเป็นอาสวะกิเลสอาสารับใช้กิเลสอาสวะกิเลสจิตเนี่ยเราทุกคนอาสารับใช้กิเลสมันบอกอยากกินนั่นขึ้นมามันผุดขึ้นมาเราไม่เห็นใช่ไหมเป็นเราอยากกินขึ้นมาแล้วเดี๋ยวต้องไปกินไอ้นั่นเดี๋ยวต้องไปชงกาแฟเดี๋ยวต้องไปชงโอวัลตินเดี๋ยวต้องไปกินนั่นกินนี่เนี่ยอาสวะอาสาพอมันผุดขึ้นมาอาสารับใช้มันทันทีท่านนี้กล่าวว่าอาสวะกิเลสอาสารับใช้กิเลสกี่ชาติเกิดมากี่ชาติก็เป็นอย่างนี้มันบอกให้ทำนั่นบอกให้ว่าคนนั้นบอกให้ว่าคนนี้อาสารับใช้มันตลอดเพราะอะไรเพราะไม่เคยเห็นว่ามันเป็นการเกิดระดับของจิตจริงๆไม่เห็นว่าเราเนี่ยเป็นธาตุกิเลสจริงๆถ้าเห็นจริงๆเนี่ยมันก็จะเบื่อหน่ายอะไรเบื่อหน่ายในการเป็นธาตุรับใช้กิเลสเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดจิตก็พ้นจากการเป็นธาตุอาสารับใช้กิเลสอาสวะมันก็สิ้นไปก็ประมาณนี้แหละครับพี่ตีนี่ปฏิบัติตอนนี้ละตัวตนได้แล้วยังครับปฏิบัติเรื่อยๆแหละครับ ปฏิบัติเรื่อยๆตอนนี้ละอะไรได้แล้วบ้างครับพี่ตีก็นั่นแหละก็มันก็จะเห็นเมื่อมันเห็นมันก็จะค่อยๆละไปเรื่อยของมันอัตโนมัติอาจารย์ที่ท่านกล่าวว่าง่วงค่ะที่ท่านกล่าวว่าสติอัตโนมัติสติอัตโนมัติที่ครูบาอาจารย์นี่กล่าวว่าสติอัตโนมัติก็หมายความว่าถ้าจิตเนี่ยตามันเปิดดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติมันได้เห็นการเกิดระดับอัตโนมัติของพี่ตีนี่อัตโนมัติแล้วใช่ไหมครับก็เห็นบ้างเห็นเรื่อยๆเนาะก็เห็นมันเกิดที่ใจจากที่ใจอย่างนี้ครับผมสาธุครับจ้าคือถ้าถามว่าจิตอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยนี่ตอบยากนะ
คือใน สาธุขอรับพระอาจารย์ เชิญในทางพุทธศาสนาเนี่ย จิตอยู่ที่ไหน ก็คือว่าโดยเฉพาะแนวทางวิปัสสนาและอภิธรรมเนี่ย จิตไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งทางกายแบบชัดเจน เช่นไม่ใช่อยู่ที่หัวใจหรือว่าสมอง แต่จิตก็คือภาวะที่เป็นความรู้ภาวะที่มันรู้มันเกิดขึ้นไหน เกิดขึ้นที่อายตนะภายในเนี่ยภายในคือไหนคือจักขูวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณคือที่สำคัญโดยเฉพาะธรรมโนวิญญาณคือใจนะจิตทำหน้าที่ไปรับรู้อารมณ์ผ่านประตูทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมารวมกันที่มโนหรือหัตถัยวัตถุมันอยู่ที่ทรวงอกอยู่ไหนก็แล้วแต่เวลาจิตไปรับรู้อารมณ์ผ่านประตูไหนจิตก็เหมือนกับไปเกิดตรงนั้นชั่วขณะหนึ่งเช่นเห็นรูปจิตก็ไปรู้รูปทางตาได้ยินเสียงจิตก็ไปรับรู้เสียงทางหูแล้วก็มาลงที่ใจก็คือมโนถ้าคิดอยู่จิตไปรู้อารมณ์ทางใจความจำความคิดความรู้สึกต่างๆก็เกิดขึ้นประมาณนี้ดังนั้นจิตอยู่ตรงไหนจิตอยู่ตรงที่มันรู้ในขณะนั้นใช้อะไรรู้แล้วก็มาลงที่ใจแต่ถ้าดูใจอยู่จิตก็อยู่กับใจแต่ถ้าฟุ้งไปในอดีตหรือว่าคิดแต่เรื่องอนาคตจิตก็อยู่กับที่ความคิดนั้นสรุปง่ายๆคือจิตไม่ได้อยู่ที่ไหนตายตัวแต่จิตอยู่ตรงที่มันรู้ในขณะนั้นถ้ามีสติจิตจะไปอยู่กับปัจจุบันถ้าไม่มีสติจิตจะล่องลอยไปตามอารมณ์ที่มันนึกมันคิดเพราะฉะนั้นคำบริกรรมมีไว้เพื่ออะไรคำบริกรรมเช่นว่าพุทโธยุบหนอพองหนอนี่นะคำบริกรรมเหล่านี้คือสัมมาระหังสัมมาระหังนะอันนี้เป็นเครื่องมือและเป็นเครื่องมือที่ช่วยตั้งสติให้จิตไม่หลงไปตามอารมณ์คือเอาจิตมาตั้งไว้ตรงนั้นประโยชน์ของการบริกรรมก็คือผูกจิตกับอยู่กับปัจจุบันนะเอาจิตผูกกับปัจจุบันจิตได้ไหมเกี้ย5 ครั้งเขียนชื่อยังเขียนมาเป็นดิเป็นผูกจิตอยู่กับปัจจุบันคือถ้าไม่ผูกจิตกับปัจจุบันเนี่ยจิตมันจะฟุ้งซ่านจิตมันจะไม่มีที่เกาะแต่ถ้าพุทโธพุทโธจิตมันจะเกาะคำที่พุทโธนะจิตก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่ไปคิดเรื่องอื่นอารมณ์เศร้าอารมณ์เครียดไหนก็ไปทำให้จิตเป็นสมาธิเร็วขึ้นเตรียมจิตให้พร้อมสำหรับการเห็นตามความเป็นจริงในวิปัสสนาคือเมื่อจิตมันตั้งมั่นพอแล้วก็สามารถที่จะละคำบริกรรมได้แต่เพื่อไปพิจารณาสภาวะที่เกิดขึ้นเช่นภาวะที่มันพองมันยุบของท้องภาวะความสุขที่เกิดขึ้นภาวะความคิดเกิดขึ้นภาวะเวทนาก็คือสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เวทนาเกิดขึ้นตอนไหนและสังขารมันปรุงแต่งตอนไหนสังขารปรุงแต่งตอนไหนให้ไปรู้เท่ารู้ทันเนี่ยคือเป็นการเตรียมจิตให้เห็นตามความเป็นจริงเพราะนั้นคำบริกรรมก็เป็นคำที่ต้องเตรียมไว้นะจิตไม่อยู่กับตัวเอาน้ำมากรวดจิตไม่อยู่กับตัวเพราะไม่มีที่เกาะคำบริกรรมคือเชือกที่ดึงจิตกลับมาอยู่ในคำบริกรรมก็คือร่มที่กันฝนแห่งกิเลสพอฝนซาแล้วก็วางร่มได้ดูฝนที่เหลืออยู่อย่างรู้เท่ารู้ทันประมาณนี้สาธุยะถาวะลิวะหาปะปริปุเรนติสาคลังเอวะ
เมวะอีกกว่าน้ำหน่อยยะทาวริวหาภูราพริเปรนติสาคลังเอวะเมวะโตหินังเปตานังกัปปติเอชิตังทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเปปรินตุสังกัปปะจันโทปนรสโสยถามนิโชติรสโสยถาดีและวันนี้หมายมีในองเตจ่ายแสงได้ทำบุญทองกุศลปีใหม่เมื่อเป็นบุญสนหากเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมเวรญาติพี่น้องทั้งหลายพระพุทธต้นตระกูลทั้งหลายครับส่งสนและคุณแม่พระชรีวิชาคุณได้ทำบุญทองกุศลหานายมานิตคุณพ่อมานิตและแม่เทพพวงสายใจตอนทั้งพ่อดวงจันทร์วิชาคุณขอรับส่งสนไปสู่ภพสุภูมิที่ดีและคุณครูประสงค์สว่างขอรับส่งสนไปสู่ภพสุภูมิดีด้วยโมทนาสาธุการขอบุญกุศลให้แผ่ไปตามความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการจึงขอมีแต่ความสุขความเจริญแก่เขาเจ้าทั้งหลายที่เขาที่สมุนหาและบุญเหล่านี้กลับมาพวกความสาธุท่านทุกคนในครอบครัวมีความสุขความเดินอยู่ดำเนินสุขวัฏฏสีที่สันนิจวุฒทางจันทร์จะตลอดมาที่อายุโนสุขังพลัง อนุสัยที่นอนเนื่อง แม่ใส่ตู้ ปรุงแต่งขึ้นมานั่ง ใส่ตู้ ไก่ทอดนี่น่ากินนะส้มตำนี่น่ากินนะกาแฟนี่น่ากินนะเนี่ยใจมันจะปรุงแต่งขึ้นมามานะสิการขึ้นมาใจใช่ไหมจะเห็นว่าจิตอนุสัยราคาอนุสัยมันเป็นอย่างนี้นะจิตมันเกิดเพราะมันมีอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่นะมันจึงปรุงแต่งขึ้นมาว่าฉันอยากกินนะปรุงแต่งมาว่าฉันอยากกินกาแฟนะฉันอยากกินชาเขียวนะมันปรุงขึ้นมาที่ใจถ้าเราจิตตั้งมั่นมีสมาธิมีสติตั้งมั่นเห็นการเกิดของใจก็จะเห็นว่าจิตที่มีราคานุสัยมันทำงานอย่างนี้นะมันเกิดที่ใจปรุงแต่งขึ้นมาอย่างนี้นะเนี่ยมันก็เป็นอาสวะกิเลสนะอันเกิดจากผัสสะเป็นเหตุนะเห็นจริงๆเห็นด้วยอะไรเห็นด้วยจิตตั้งมั่นการเจริญสติจิตมีอารมณ์เดียวจิตเกิดได้ครั้งละอารมณ์เมื่อมีอารมณ์เดียวมีพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธเจ้าลืมกินยาไหนแม้คราวนี้เป็นสมถะเมื่อจิตไปเห็นการเกิดระดับเป็นวิปัสสนาก็เกิดปัญญาขึ้นมามีญาณอย่างรู้ขึ้นมาว่าจิตที่มีอนุสัยเกิดขึ้นมีอนุสัยนอนเนื่องเกิดขึ้นอย่างนี้หูได้ยินเสียงใจนั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมภาวนาอยู่มีคนมาพูดทุกยิกทุกยิกอยู่ข้างๆปุ๊บผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเนี่ยมานาสิการจะเกิดขึ้นมาในใจมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาในใจว่าทำไมมาพูดอย่างนี้นะคนกำลังเจริญสมาธิอยู่เนี่ยเห็นทำผลขึ้นที่ใจนะเพราะอะไรเพราะมันมีราคานิสัยอยู่ในเสียงใช่ไหมการปรุงแต่งแต่เมื่อเห็นตามเป็นจริงว่าจิตเนี่ยมันมีอนุสัยตัวเนี้ยเห็นตามเป็นจริงก็เบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดใช่ไหมต่อไปได้ยินเสียงก็มันเป็นเพียงกิริยาของจิตใช่ไหมที่พระเจ้ากล่าวในมหาสติปัฏฐานสูตรว่ายังไงกายมีอยู่เพียงแต่สักว่ารู้สักว่าอาศัยไม่มีตัณหาและทิฏฐินะมันก็จะเห็นธรรมตามเป็นจริงเห็นการเกิดและดับของจิตเห็นธรรมทั้งหลายมีฉันทะเป็นมูลมีมนสิการเป็นแรงเกิดมีผัสสะเป็นเหตุให้เกิดมีสมาธิเป็นประมุขมีปัญญาเป็นยอดมีวิมุตติเป็นแก่นมีอมตะเป็นที่หยั่งลงก็จะเห็นทั้งหมดเลยสิ่งที่พระองค์กล่าวนะแต่จิตต้องตั้งมั่นให้ได้ก่อนปฏิบัติให้เข้าถึงใจให้ได้ก่อนให้ถึงพร้อมท่านกล่าวว่าพระโสดาบันถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายความเพียรชอบไว้ในใจโดยแยบคายนะพระพุทธเจ้าท่านจะหลุดพ้นโดยวิธีนี้ท่านก็มาสอนเราวิธีนี้สอนอะไรพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติวารณานุสตินะอานาปานสติท่านสอนให้มากระทำไว้ในใจซึ่งลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกคำว่าหายใจเข้าถ้าเราเรียนอภิธรรมเราก็จะรู้ว่าวิธีจิตเนี่ยขณะที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นพยัญชนะขึ้นมาว่าหายใจเข้าหายใจออกนั่นคิดชอบจึงเกิดขึ้นคิดชอบที่เป็นมรรคเป็นยังไงนะ
สัมมาสังกัปปะในพระสูตรท่านก็กล่าวไว้แล้วสัมมาสังกัปปะที่เป็นอานาสวะเป็นอริยะนะคือความคิดวิตกวิจารณ์วจีสังขารความปักใจความแนบแน่นอยู่ที่ไหนแนบแน่นอยู่ใจก็คือเห็นความคิดไปเกิดที่ใจนะถ้าเห็นตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันตัวเองได้เลยว่าอ๋อเราเริ่มจะเห็นธรรมแล้วเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็แสดงว่าแต่ว่าเริ่มเห็นแวบๆโยโสมนสิการก็กล่าวว่าแสงเงินแสงทองเกิดขึ้นในโลกนี้โยโสมนสิการจึงเป็นเหตุให้เกิดมรรคพยายามพิจารณาให้เห็นได้เห็นพุทโธในมันผุดขึ้นที่ใจให้ได้ตราบใดยังไม่เห็นก็จะเอาให้เห็นให้ได้ในชาตินี้เกิดมาแล้วถ้ามันยังไม่เห็นคิดเกิดขึ้นมาที่ใจไม่เห็นเรียนพระอภิธรรมขึ้นมาเรียนพระสูตรมาเรียนทุกอย่างแต่ไม่เห็นที่ท่านกล่าวแล้วจะเรียนไปทำไมเสียชาติเกิดใช่ไหมโมฆะขึ้นมาในชาตินี้ประมาณนี้ครับ การที่จะปฏิบัติตามธรรมพุทธเจ้านะครับให้เห็นธรรมจริงต้องปฏิบัติจริงเราต้องทิ้งสมมุติแล้วก็บัญญัตินั้นก่อนนะครับการที่เราทิ้งสมมุติกับบัญญัตินั้นแหละเราเรียนไปเพื่อเป็นแนวทางเนาะเวลาปฏิบัติจริงต้องวางก่อนแล้วก็สังเกตจิตนะครับพิจารณาจิตพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเป็นอารมณ์นะครับให้เห็นตามความเป็นจริงเนาะแล้วก็จะถึงแท้นะครับถึงเที่ยงแท้เลยนะครับสาธุครับ ก้อยนะ นี่เพื่อนนั่นแหละ สาเดี๋ยวเป็นนักเดินทางคุณนัทนะคะเชิญค่ะ กะถาวริวหาปุรามผู้เป็นทิสาขลังเอวะเมวะโตตินังเปตนังกัปปติเอเชตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังคปะจันโทปนะโสยถามิโสติโสยถาเดวะวันนี้ไม่มีตนตัวเธอทั้งสองและครอบครัวได้มาทำบุญส่วนมหาพอเกิดมาเกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายบรรพบุรุษต้นตระกูลในหลวงรัชกาลที่9ได้รับประโยชน์ทั้งหลายบรรพบุรุษต้นตระกูลรักสงสารสุขสุขุมพีสืบสองสอนชดฟ้าได้มาทำบุญแล้วมีความสุขความเจริญมาทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมันหมดไปหายไปมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นสุขอายุมันคนยืนคุณพูดเจ้าทำเจ้าสขเจ้าปกปักรักษาวัตตาศีลสันยังรุพรามจันเจริญโลธาสีอายุหมดสุขพลังอ่ะใส่ตู้ชื่อกองเขียน ชื่อไม่ได้ พี่ เขียน จุกคิดเงียบนานแล้วขึ้นมาแล้วเรียนเชิญค่ะหรือว่าให้นิมนต์คะ เดินส่งพระเดินส่งน้ำพระด้วย เสียงดังไม่ได้คุณ ก็กลัวเสียงดังรบกวนก็ฟังอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะพิธีต่อเลยพิธีกำลังพูดดีเมื่อกี้กำลังซึ้งเลยคุณมานิก็ได้อ่ะคุณมณินทรนิมนต์จ้าอ๋อเชิญจ้าเชิญ เชิญคุณทีค่ะเชิญค่ะคุณตี ครับก็อย่างที่ว่าเราเคยฟังพระสูตรพระอานนท์พระเจ้าท่านถามพระอานนท์เธอระลึกถึงความตายกี่ครั้งพระอานนท์ก็ตอบไปเรื่อยๆพระเจ้าเขากล่าวว่านั่นเธอยังประมาทอยู่นั่นเธอยังประมาทแล้วท่านตอบว่าอย่างไรพระเจ้าท่านตอบว่าต้องระลึกถึงความตายทุกลมหายใจนั่นจะบอกเป็นผู้ไม่ประมาทแต่ระลึกถึงลมหายใจด้วยแล้วก็ระลึกถึงความตายด้วยทุกลมหายใจนั่นหมายความว่าอะไรคนเราหายใจตั้งแต่ตื่นจนหลับใช่ไหมนั่นระลึกตั้งแต่ตื่นจนหลับถึงว่าเป็นการเจริญสติเป็นภาวนานุสติด้วยเป็นอานาปานสติด้วยการเจริญสติที่ว่ากล่าวถึงที่ว่าท่านสอนพระอานนท์การเจริญมรรคต้องทำตั้งแต่ทุกลมหายใจการเจริญสติจึงเห็นธรรมได้มนสิการซึ่งความตายซึ่งมรณะทุกลมหายใจดื่มเดียวนั่นนี่ ลมหายใจตั้งอยู่ที่ในใจทุกลมหายใจเนี่ยเห็นธรรมตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยเป็นธรรมดาของคนผู้มีอนุสัยที่นอนเนื่องนะทำการทำงานเดี๋ยวก็จะระลึกไปเรื่องนั้นละเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องสารพัดเรื่องอนุสัยมันลากไปทำงานตลอดใช่ไหมแต่ว่าตราบใดที่ว่ายังมีลมหายใจก็
พยายามระลึกให้ได้ระลึกให้ได้ทุกลมหายใจนะไม่งั้นพระเจ้าไม่กล่าวคำหนึ่งว่าโมฆะบุรุษหมายความว่าไงบุรุษนี้เกิดมานี้โมฆะใช่ไหมโมฆะเพราะอะไรเกิดมาได้พบพุทธศาสนาได้พบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ว่าไม่สามารถนะเห็นธรรมที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านจะเมตตานะอย่างท่านอาจารย์ท่านเมตตาทุกเช้าเนี่ยท่านพยายามสอนเนี่ยให้เข้ามาเห็นเนี่ยแต่เราเนี่ยมาฟังทุกวันแต่ไม่เห็นเนี่ยใช่ไหมก็เป็นโมฆะบุรุษที่พระเจ้าท่านกล่าวนี่แหละก็ต้องเจริญทุกลมหายใจนะครับประมาณนี้ครับ มันบีบก่อนกับหงามันดึง ค่ะ เชิญท่านอื่นได้เลยนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์ท่านก็ น่าเครียดเชิญพี่อุ๊ดค่ะ ครับพระอาจารย์ครับจริงๆแล้วเนี่ยธรรมะปรากฏกับเราทุกขณะเลยนะครับอยู่กับปัจจุบันเลยนะครับ ถ้าเราเห็นเนาะแต่ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยมันก็ไม่เห็นนะครับสัจจะคือความจริงปรากฏอยู่เสมอเลยนะครับทุกขังมีทุกที่เพียงแต่ว่าใจเราถึงหรือเปล่าใจเราเห็นหรือเปล่านะครับสภาพทุกขังสภาพทุกขอริยสัจเนี่ยมีตลอดเวลานะครับถ้าใจเราถึงใจเราเห็นนั่นแหละใจเราพ้นนะครับแต่ถ้าใจเราไม่ถึงใจเราไม่เห็นเราก็ย่อมติดอยู่ในสมมุตินี้อยู่นะครับติดในความนึกคิดติดในบัญญัติติดในพระสูตรติดในตัวตนนะครับติดในธรรมนะครับติดในธรรมนี่ก็เป็นความยึดถือเนาะสัพพะทานังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายนะครับล้วนไม่เที่ยงนะครับล้วนไม่เที่ยงเนาะครับผมก็พิจารณาให้มีสติระลึกรู้อยู่ปัจจุบันนะครับเห็นธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริงอยู่นะในกายก็ดีในเวทนาก็ดีนะครับในจิตในธรรมเรานี่แหละนะครับอยู่เนืองๆเนาะถ้าเราทำวิมุตติก็จะปรากฏถ้าเราทำสมมุติก็จะปรากฏนะครับมีอยู่แค่นี้เองนะครับจิตมีดวงเดียวแต่รู้ได้ทั้งวิมุตติและสมมุติอยู่นะครับสาธุครับอาจารย์หมดรอบแล้วทีนี้เป็นทีของพระอาจารย์แล้วค่ะ ล่ะลืมเปิดใหม่แล้วทำไมน่าเครียดเดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มันบีบเท้ามันดึงเท้าเจ็บฮะเท้าเจ็บก็พิจารณาเท้าสิอย่าไปเก็บกับมันเท้าส่วนเท้าก็อยู่กับปัจจุบันนะปัจจุบันเจ็บก็ให้รู้ว่าเจ็บใช่โดนรับอาจารย์แล้วถูกต้องอาจารย์เท้าเจ็บจะไปนึกไอ้อื่นไม่ได้เป็นความจริงรายงานยังสาธุรายงานยังรายงานยังครับ11 โมง11 โมงนิดเดี๋ยวลืมรายงานสดจากวัดลพบุรีนะช่อง 7เดี๋ยวบอกไม่ได้บอกในTikTokไม่ได้มั้งวันนี้ทำอะไรเนี่ยรายงานสดสงกรานต์เชียงใหม่ไงจะมารายงานที่วัดลพบุรีอยู่ทางนอกเรา7 โมงนะครับ11 นาฬิกา11 กว่านิดช่อง 11ช่อง 7นะครับช่อง 7สาธุเดี๋ยวรายงานแต่แล้วพระครูบาออกทีวีป่ะเราแอบเดินข้างๆหลังก็ได้เดินที่นักข่าวเขารายงานออกทีวีโอเคคือมีสติรู้ทันอันนี้สำคัญมากเมื่อกี้ใครพูดขึ้นมาเนี่ยรู้ทันกับปัจจุบันเนี่ยคือขณะจิตและกายจิตกายใจให้รู้นะรู้ว่ากำลังเป็นอย่างไรโดยที่ไม่เผลอนะไม่เผลอไผลไม่หลงไปกับอดีตไม่หลงกลับไปกับอนาคตนะอันนั้นคือมีกับปัจจุบันไม่ใช่แค่อยู่กับปัจจุบันกายเท่านั้นแต่ต้องมีใจนะใจก็รู้ว่าตัวเองอยู่ปัจจุบันกำลังทำอะไรรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเอาเลยทานข้าวสัมภาษณ์อะไรดีนะ
วันนี้วันเมืองห้อง วันเน่าวันเน่า เดี๋ยวจะตุ๊กเน่าวันนี้วันเน่าเป็นอะไรอย่างพ่อเช่นว่าห้าม เอา ด่ากัน เอาเลย รถมาได้เนาะออกปัดรถปัดหน้าก็เอาหมดละ เอาเลยนะเอาสัมภาษณ์หลวงพ่อเลยนะครับ โอ้ออกช่อง 7แล้วเนาะ อันนี้บังหน้าหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวกัน เอาลง ไลฟ์สดอยู่ไม่เป็นไร เทียบออกจบเลย เดี๋ยวเขาเห็นเหรอ แต่มันจะบังหน้าบังหน้าท่าน ข้างหน้าอันนี้เอาไว้อ้าววันจุกเลยนะ เอาวันนี้หรือเมื่อวาน วันนี้ครับเอาวันนี้เป็นหลักเลย วันนี้เป็นหลักนะครับ นี่ทหารเข้าหัวเจ้าเนาะท่านเนาะ ใช่ทานข้าวเยอะแยะเลือกเอาไป น้องกับแก้มาเอาเขียนมา5 4 3 2กินแล้วครับในรถมีละในรถมีกินทอด สาธุ ครับ คือประเด็น3นิดนึงนะครับโอเค3 2ไป ครับท่านเจ้าว่าครับวันนี้ทางร้านนาเราถือว่าเป็นวันอะไรครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันเน่า ครับ วันเน่าก็คือวันไม่ใช่ปีเก่าไม่ใช่ปีใหม่ เมื่อวานนี้เป็นวันสังขารล่องคือวันปีเก่า แต่วันนี้ลัคนาหรือพระอาทิตย์อยู่ในราศีมีนกำลังจะยกขึ้นสู่ราศีเมษก็เหมือนกับเลนซ้ายกับเลนขวา ยังไม่ไปเลนไหนก็คือเป็นวันที่อยู่กึ่งกลางของวันใหม่และวันเก่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพยาวันทางเหนือเป็นวันที่สำคัญ แต่วันนี้เป็นวันเน่านะทางภาคกลางวันเน่านี่จะไม่พูดร้ายไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายทำจิตใจให้เฉยๆกลางๆนะไม่พูดร้ายไม่คิดร้ายไม่ทำร้ายกับใครเดี๋ยวพอพูดร้ายแล้วจะติดตัวไปจนถึงปีต่อไปนะวันนั้นจึงเรียกว่าวันเน่านะวันนี้เป็นวันที่เตรียมขนมเตรียมห่อนึ่งห่อหมกห่ออะไรต่างๆเพื่อจะไปวัดในวันพรุ่งนี้เป็นวันพยาวันสำหรับวันพรุ่งนี้วันพยาวันนั้นเป็นวันที่ใหญ่กว่าวันทั้งหลายคนก็จะไปขอพรขอศีลขอพรโดยเฉพาะขอคาถาอาคมอะไรที่หรือไปสักยันต์สักเลขสักยันต์ในคนสมัยก่อนเพื่อความขลังเพื่อที่จะไปสู้รบปรบมือกับอริราชศัตรูหรือว่าศัตรูของประเทศชาติที่เป็นชายชาตรีจะต้องมีรอยสักก็จะถือเอาวันพยาวันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของวันทั้งหลายคือวันเริ่มต้นนั่นคือเรียกว่าวันพยาวันในวันพรุ่งนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้ครับท่านเจ้าครับบรรยากาศที่วัดเป็นไงบ้างครับนักท่องเที่ยวและชาวเชียงใหม่ที่มาทำบุญรู้สึกจะลดลงเป็นเพราะเศรษฐกิจหรือเป็นเพราะสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้น หรือว่าเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่นะก็รู้สึกจะลดกดลงกว่าคนสมัยก่อนแล้วก็สถานที่เริงรมย์สถานที่เขาจัดซึ่งมันผิดแผกไปจากวัฒนธรรมไทยของเราที่ได้ฉีดน้ำฉีดพ่นน้ำอะไรต่างๆซึ่งประเพณีเดิมของเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นการรดน้ำเดินก็ถือขันน้ำที่สะอาดแล้วมีน้ำอบน้ำหอมมีดอกมะลิแล้วก็ตักไปรดที่คอแล้วอวยพรขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปีขอสิ่งเก่าๆที่ไม่ดีความชั่วทั้งหลายความไม่ดีทั้งหลายจงหมดไปขอให้มีแต่ความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็รดน้ำให้ซึ่งกันและกันแต่เดี๋ยวนี้มันสาดใส่กันเหมือนกับสาดเสียเทเสียเหมือนกับสาดสิ่งที่ไม่ดีใส่กันอันเนี้ยมันสังคมก็เลยเป็นแบบนี้คือต้องการจะให้คนอื่นถูกเปียกถูกอะไรต่างๆโดยที่สะใจมันเหมือนกับชีวิตจริงของคนเราในสังคมปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เมตตาต่อกันเลยพร้อมที่จะเสียดแทงกันโดยเฉพาะสังคมการเมืองสังคมอะไรก็แล้วแต่สังคมสมัยก่อนเขาจะอวยพรให้กันผิดอะไรก็ขออภัยซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นต้นปีนี้พิเศษอย่างหนึ่งเมื่อคืนฝนตกหนักด้วยโชคดีอันนี้ถือว่าเย็นชุ่มฉ่ำครับนี่เราท่านมองว่าเป็นบุญบารมีและของเป็นนิมิตหมายอันดีนะในเวลาก็มาโปรยเพราะมันร้อนจัดนะครับให้ถึงต้นย่ำยากก็มีความร่มเย็นเป็นสุขนะคนดีทำไรฝนก็ตกนะยาจกทำไรฝนแดดก็ออกฝนไม่มีขาดรูปครับเจริญพรเพื่อนมาทำบุญพอดีเชิญนะครับโอ้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วครับเอาข้าวไปกินข้าวกินเดี๋ยวแวะเข้ามาเอาน้ำส้มไปกินน้ำกินน้ำหวานสาธุทำบุญมาอยากเขียนชื่อเรายังหนูเอาที่กดน้ำมาด้วยเขียนชื่อเราด้วยเอาหมวกออกด้วยเอาหยกแก้ม
ยกผ้าจะรับด้วยผ้าประเคนก็ยิงจะวางสาธุรับพรพร้อมกันชื่อนะกรวดน้ำยะถาวลิวหาภูราภริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาดีและบัดนี้ไม่มีต้นตัวของนางสาวพัชริดานนทคำจันทร์และนางสาวนินันนิดานันสิทธิศักดิ์ได้มาร่วมทำบุญกุศลเนื่องเดือนจีปีใหม่ไปประจุจอดรอดถึงได้มาทำบุญทำกุศลให้เป็นบุญเป็นกุศลไปถึงพ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายบรรพบุรุษนายต้นตระกูลที่หลงรับไปแล้วขอรับกุศลขอมีแต่ความสุขความเจริญบุญกุศลได้ภายแผ่ไปขอมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานบุญกุศลภายหาพ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายก็ได้มีความสุขความเจริญสัมปรายภพมีความสุขความเจริญแก่ตนตัวของญาติทั้งหลายสู่ภพสุขภูมิที่ดีและมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานของตนตัวและตัวเองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์มีความสุขกายสุขใจมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเป็นบุญเป็นกุศลภายแผ่ไปนั้นจึงจะมีดังคำคาถาวลีจึงขอโมทนาวัตรสีอิสานิจังวุฒามเจริญจตโลธรรมติอายุโนสุขังพลังสาธุสาธุอาศัยตู้ป่ะใส่ตู้ มาจากไหนเนี่ยโอ้นนทบุรีเหรอโอ้ไกลนะมาเที่ยวไกลนอนที่นี่นอนโรงแรมโอ้ดีแล้วนะโชคดีนะบุญรักษา ไม่ไกลหรอกใกล้กับกรุงเทพหลวงพี่ นอนใกล้กับกรุงเทพนะ ผมอยู่กรุงเทพ เพราะคนเมืองนนท์เขาก็สวยเหมือนกันนะ สาธุโดนฟ้าเสียวแล้วฟ้าเสียวแล้วโชคดีทั้งปีนะหนูนะดีแล้วเดี๋ยวดูนะภาพอย่างน้อยก็มีภาพออกช่อง 7แล้ววันนี้หมอนวดก็ได้ออกด้วยนะ วันนี้เป็นวันเน่าท่านทั้งหลายเมื่อกี้ช่อง 7สัมภาษณ์เราพูดไปเขาถึงพูดมากเท่าไหร่วันเน่าทางเหนือเรียกวันเน่าวันเน่าเป็นวันหนึ่งในประเพณีปีใหม่เมืองโยมดักลองดักบันทึกกันนะเสียงมันกล้องห้องไหนเนี่ยคุณจุคิดเดี๋ยวกันวันนี้เป็นวันที่2วันเน่าเป็นประเพณีหนึ่งในปีใหม่เมืองคือสงกรานต์ล้านนาซึ่งมีความหมายลึกซึ้งในแง่ของธรรมะและวัฒนธรรมโดยเฉพาะภาคเหนือของไทยเช่นเชียงใหม่ลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขตภาคเหนือทั้งหลายเนี่ยแพร่น่านวันเน่าก็คือวันอะไรวันเน่าเป็นวันที่2ของประเพณีปีใหม่เมืองโดยทั่วไปวันที่14ของเดือนเมษายนเราเรียกวันเน่าชาวบ้านเรียกว่าวันเน่าเพราะเชื่อว่าเป็นวันที่โลกกำลังจะเปลี่ยนศักราชคือจากจุลศักราชนี่จะเริ่มต้นเมื่อพศพศ1381ใช่ไหม1381ก็1381เป็นลบพศก็จะได้จุลศักราชดังนั้นวันนี้เป็นวันเปลี่ยนศักราชคือเป็นวันที่ยังไม่หมดไปของปีเก่าแต่ยังไม่ใช่ปีใหม่เป็นวันที่ยืนรอยต่อนะเป็นวันที่อับโชคหรือวันที่อับโชคเป็นวันที่ไม่ใช่วันไหนไม่ใช่เก่าและไม่ใช่ใหม่เหมือนเราขี่รถเลนซ้ายมือกับเลนขวามือก็ยังไม่ไปเลนขวายังเป็นวันใหม่วันพรุ่งนี้จึงจะถือว่าเป็นวันใหม่เนี่ยโบราณเขาเปลี่ยนไว้ให้วันหนึ่งเลยนะวันนี้วันหนึ่งเลยเมื่อวานนี่เป็นวันเก่าจริงๆเลยวันสังขารล่องนี่ต้องเก็บเสื้อผ้าไปซักล้างบ้านล้างจองล้างวัดล้างวาล้างวิหารล้างโบสถ์ล้างอะไรเก่าๆเอาไปทิ้งอันไหนที่เก่าค่ำคร่าที่ไม่ดีแล้วที่มันใช้ไม่ได้แล้วเอาทิ้งอันไหนที่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นเหมือนจิตใจของเรานะสังขารไปว่าการปรุงแต่งของจิต
เมื่อจิตเราไม่ดีจิตอะไรต่างก็ปรุงแต่งใหม่เมื่อวานนี้เอาปรุงแต่งจิตที่มันปรุงแต่งเก่าๆอะไรที่ปรุงแต่งไว้แล้วเอาออกไปสัญญาเก่าๆออกไปวันนี้ให้ทำมันเบามันว่างจากสิ่งเก่าๆสิ่งไม่ดีเตรียมที่จะรอรับสิ่งใหม่ๆที่จะมาในวันพรุ่งนี้คือวันพยาวันนี่ความหมายในเชิงธรรมะของวันเน่าก็แปลว่าสิ่งที่เสื่อมสิ่งที่แปรเปลี่ยนสิ่งที่แปรปรวนความไม่แน่นอนนะเปรียบเหมือนสังขารของเราเนี่ยชีวิตจริงของเรามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าใกล้จะดับปีเก่าคือปีเก่าจะดับไปแล้วคือดับไปเมื่อวานนะในวันนี้มันยังมีนิดหน่อยอยู่แล้วยังไม่ปีใหม่คือวันพรุ่งนี้ปีใหม่เป็นกึ่งกลางระหว่างความเกิดความดับดังนั้นจิตใจของเราก็ตามเกิดดับเนี่ยเป็นเกิดที่มันเกิดแล้วมันดับขึ้นไปช่องที่เป็นรอยต่อนะของสันตติที่จะเกิดขึ้นในทางธรรมะเราจะเตือนใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแม้กระทั่งวันก็เน่าได้นะกระทั่งวันมันก็เน่าได้เพราะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เช่นกันวันนี้สุขพรุ่งนี้อาจจะทุกข์ก็ได้ไม่มีอะไรแน่นอนนะดังนั้นเราจึงควรละบาปและทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสก่อนที่จะสายเกินไปเพราะฉะนั้นวันเน่าในมุมของประเพณีคือคนโบราณนิยมงดทำงานใหญ่งดเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในวันนี้วันเน่าเนี่ยเพราะถือว่าจะมีแรงฟ้าแรงฝนที่ไม่แน่นอนเนี่ยเมื่อคืนฝนก็ตกแล้วนะมันแปลกมากเป็นฤดูร้อนแต่ฝนตกนะเมื่อคืนตกทั้งคืนเนี่ยและแต่ก็ถือโอกาสว่าเป็นวันชำระล้างบ้านล้างเรือนคือทำเมื่อวานในวันนี้ก็ยังทำได้อยู่ล้างจิตล้างใจล้างกิเลสโดยเฉพาะล้างกิเลสให้ออกไปเตรียมเข้าสู่พยาวันปีใหม่ที่แท้จริงคือวันพรุ่งนี้วันปีใหม่วันพยาวันเพราะวันนี้ก็คือดังคำกลอนที่ว่าวันนี้เน่าอย่าปล่อยใจให้เน่าเหมือนเพียงเฝ้าเตือนว่าทุกอย่างไม่แน่ไม่แน่นอนนะเกิดดับอยู่ไม่ต้องรอใครสั่งสอนปล่อยอาวรณ์และเริ่มใหม่ในวันดีก็คือเริ่มใหม่พรุ่งนี้เป็นวันพยาวันนะเป็นวันดับพยาวันพรุ่งนี้ทางเชียงใหม่ก็ดำหัวผู้ว่านะดำหัวครูบาอาจารย์นะพระสงฆ์ก็เอาวันที่19นะคาวะพระผู้ใหญ่ทั้งหลายมาร่วมกันก็19ดำหัวนะวันเน่าเนี่ยก็คือใจเน่าไหมวันเน่าในใจเราจะเน่าไหมวันเน่ามาถึงอีกปีอย่าปล่อยชีวิตให้เน่าเปื่อยความดีอย่าปล่อยให้เลื่อนลอยเลื่อนเรื่อยก็ได้ความเชื่ออย่าปล่อยให้ไหลลับปีเก่ากำลังจะดับไปปีใหม่กำลังจะมาอีกหนแต่ใจคนถ้ายังหม่นยังหมองก็ไม่มีวันใหม่จริงนั้นขอให้ท่านหลายอย่าได้ทำจิตใจให้หม่นหมองขอให้ทำจิตใจให้ดีเพื่อจะต้องรับปีใหม่และวันใหม่จงล้างใจเหมือนกับล้างบ้านจงล้างใจเหมือนกับล้างโบสถ์ล้างวิหารล้างสารวัตรล้างความพาลให้หลุดพ้นไปจากใจล้างความชั่วความบาปความเลวความชั่วช้าสามัญต่างๆล้างมันออกไปเสียวันเน่าจึงจะเป็นวันที่วันวิมลนะเป็นวันที่วิมลถ้าใจคนไม่ปล่อยใจให้เน่าวันเน่านั้นก็จะเป็นใจวันที่ใจฟูใจดีใจงามประการนี้เพราะฉะนั้นวันเน่าไม่ใช่วันที่เน่าของจิตใจแต่เพราะใจเราไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าใจไม่พร้อมเปลี่ยนแปลงก็เน่าอยู่งั้นแหละแต่ถ้าใจเราเปลี่ยนแปลงถ้าใจไม่เน่าเนี่ยวันเน่าก็จะเป็นวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ศักราชใหม่นะก็วันเน่าก็คือวันที่ครึ่งระหว่างอดีตกับอนาคตผู้ที่มีสติจะใช้มันก้าวข้ามตัวตนเดิมไปสู่ตัวตนใหม่นะอันไหนที่มันเน่าก็ให้มันทิ้งไปผลไม้ถ้ามันเน่าแล้วก็คัดเอาผลไม้ที่ดีๆนะ
ในรอยต่อระหว่างปีเก่าปีใหม่ ชีวิตทางธรรมะวันเน่าเนี่ยก็คือชีวิตเนี่ยก็มีรอยต่อเหมือนกันกับเน่ากับใหม่แล้วเน่าใหม่นะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเราเนี่ยเราจะเอาเน่าตลอดหรือเราจะเปลี่ยนใหม่นะไม่ควรวันนี้ไม่ควรเริ่มสิ่งที่ใหญ่เพราะมันเป็นวันเน่าก็ให้เตรียมการเตรียมใจเพราะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญวันพยาวันว่าทุกสิ่งมันไม่แน่นอนต้องเริ่มฝึกสติเริ่มวางอุเบกขาในวันนี้นะชำระล้างสิ่งเก่าๆไปเหมือนการเจริญสติชำระล้างอวิชชานะให้หมดไปจากใจของเราเพราะฉะนั้นวันนี้คนโบราณโดยเฉพาะในล้านนาเรียกว่าวันเน่าวันเน่าแต่จิตที่เน่าไม่ใช่เพราะวันแต่เพราะเรายึดมั่นถือมั่นในอดีตวันเน่าคือวันที่ฟ้าดินเปลี่ยนแปลงใจเราก็เปลี่ยนได้ไหมวันนี้คือโอกาสที่จะล้างใจแล้วก็เหมือนล้างบ้านล้างจานล้างบาปที่ใจของเราถ้าปล่อยผ่านไปปีใหม่ก็จะไม่มีอะไรใหม่คือเราไม่ได้ล้างใจไม่ได้ล้างบ้านล้างอะไรต่างๆบ้านนี้ถ้าล้างก็เหมือนกับบ้านใหม่นะดังนั้นการได้ล้างใจล้างจิตล้างใจก็เหมือนกับการล้างบ้านล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปถ้าเราใช้วันนี้ตื่นรู้จิตก็พาเราข้ามพ้นจากความเน่าไปสู่ความวิมุตติในที่สุดขอโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลายสาธุชุกคิดไปไหนละครับสาธุ ดีเสียดายเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงพูดยาวนี่เขาไม่พูด สาธุ เขาสัมภาษณ์ได้พูดยาว อีสานเขาเรียกวันเนา วันเน่าทางเหนือวันเน่าภาคกลางว่าวันเน่า ภาคอีสานวันเนาภาคอีสานวันเนาภาคกลางเรียกวันอะไรไม่รู้ วันเน่านี่แหละนาวะวันนาวะได้รับเงิน100นะ แหมวันนี้ปีใหม่น่าดีนี่สัก200น่าจะถวายฟรีนะปีใหม่ใช่ไหมจะได้นวดตลอดปีไงไอ้ก้นนวดเขาบอกว่าวันนี้สงกรานต์ ทำไมไม่ถวายทำไมไม่มอบเงินให้เยอะๆให้100เดียวแล้วก็บอกว่าวันปีใหม่แกทำไมไม่นวดฟรีจะได้มีงานเข้ามาเยอะๆกันคู่เนี่ยคำพูดนี่มันเป็นคำที่สำคัญมากนะหักมุมเดียวนะไปเลยนะคนนวดบอกว่าวันนี้ปีใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่แล้วทำไมไม่ให้เยอะกว่าเดิมทุกครั้งเราก็พูดว่าวันนี้ปีใหม่แล้วทำไมไม่นวดให้ฟรีให้พระให้เจ้าเริ่มบุญเริ่มกุศลเริ่มทำอะไรแล้วจะมีกำไรในชีวิตต่อไปอย่างเงี้ยเมื่อกี้เขาสัมภาษณ์เราพูดสั้นๆเพื่อได้ใจความถ้าพูดยาวนี่เขาตัดนิดเดียวเวลาเขาน้อยให้เห็นหน้าว่านั่นเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันว่าไงต่อนักศึกษาลามาสการอาจารย์นักเดินทางว่าไงเดินทางไปถึงไหนแล้วใส่หัวสักหน่อยพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาอายุวโนสุขังพลังเขาบอกอย่าพรมน้ำมนต์อย่าทำน้ำมนต์เราพรมมา24 ปีไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เห็นใครบ่นเลยทุกคนก็มาทันทีลองหยุดนะเขาทำบุญนะหลวงพ่อทำไมไม่พรมน้ำมนต์เราไม่พรมไม่ได้นะเราต้องให้พรมแล้วเขาก็สบายใจก็จบไปแล้วถ้าไม่พรมเนี่ยเดือดร้อนนะเดือดร้อนนะทำไมไม่พรมน้ำมนต์ให้ครับถูกครับการทำให้ใครสบายใจเนี่ยผมว่าเป็นบุญเนาะจ้ะการอุปมาทำให้เขาสบายใจเนี่ยเป็นบุญเพราะว่าจิตเนี่ยมันจะบันทึกความสบายใจไว้ในจิตนะครับจ้ะก็สบายใจไปทั้งวันละหรือไม่ก็สบายใจในขณะหนึ่งก็ยังดีนะครับเพราะว่าความตั้งใจในการมาหาความสบายใจเนี่ยสำคัญนักนะครับการที่จะได้สบายใจสักแห่งสักเรื่องสักภาวะเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจิตเนี่ยสัมผัสอยู่กับเรื่องวุ่นวายในโลกเนี่ยอาจารย์ข้องใจหม่นใจหมองใจอยู่เสมอนะครับ
การมาหาความสบายจากพระอาจารย์เนี่ยผมว่าสาธุด้วยนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในสมมุติมันก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลยนะครับ โอ้ถูกต้องโคตรดีวันนี้ สาธุ เสียดายอยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้จะให้สัก5 บาท อยู่ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่ โอ้โห ผมคิดว่าขาดอีก3 ช่องนะครับ นี่ก็ไม่อยู่แล้ว อืม ตรงนี้กิจนิมนต์น่าจะเยอะ เพราะว่า4 ช่องครับ ขอโทษครับพระอาจารย์ ฮะ ไลฟ์สดพอดีก็มา ของสามจอเลยนะ มา ตอนนี้ เต็มมากเลยใส่ ตอนที่ใหม่ครับ อาจารย์น้องฟุกมาค่ะ เนนโบนเชิญนะน้องพลุกกันนะจันเม่โอ้น้ำหอมเทนไม สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับนมัสการครับพระอาจารย์ สวัสดีปีใหม่ครับ วันเดปีใหม่สัตตุสัตตุผมฟลุกฟังธรรมมากๆแล้วสบายใจไหมครับ ฟังเรื่องน้ำมนต์ที่พี่วุฒิพูดเมื่อกี้นี่ผมส ยะ บายใจ ถาม ากเลย วะเลวะหาปูรา ข พุ นาด ท ไม่ ธิ ได้ ปิ ป สา ราบ ขลัง ปราบไปยังไม่ถึง เอ เลยว ะ เข้าไป เม ถึงใจ วะ เสร็ โต จแล้ว ทินัง โอ้ เป สา ตา ธุ นัง ครับ กัปปติ ใจ เอชิตังปฏิตังตุมห้างคิปะเมวะสมิ อยู่ไกลก็ถึง สัพ ได้ เพภูเรนตุสังกปปาจันโทพระนรโสยถามณิโชติรโสยถาดีและบัดนี้วันนี้ครอบครัวของนายเบญจพรสหรัฐนายนพรสนายธนัทพลนะนายธนัทพลสหรัฐได้พากันทำบุญโอโซนหาบรรดาญาติมิตรทั้งหลายที่หลงรับไปแล้วบรรพบุรุษตระกูลเทพบินชัยตระกูลสหรัฐตระกูลราชมณีขอรับส่งโซนบรรพุไปพ่อไปแม่ของทั้ง3ลงรับไปแล้วขอรับส่งโซนก็บุญโซนภัยแผ่แปลพอเกิดไม่เกิดและเจ้ากรรมเวรทุกภพทุกชาติขอรับส่งโซนและเสร็จเลี้ยงของตนตัวที่เลี้ยงไว้แต่หายตายจากไปรับส่งโซนได้มาทำบุญรับปีใหม่ขอให้หมดกรรมหมดเวรมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีเงินมีทองจะอยู่จะไปได้แค่ปลอดภัยตรงเย็นประสบอายุมั่นขวัญยืนมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์มีความสุขกายใจวัฒนศีลสันแต่งรูปทางแสงจันทโลธรรมาทันติอายุโนสุขังพลังสตุ ผู้ชายกว่าน้องชายพี่ชายเนาะเราคงไม่อยาก ทางรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาโนสุขังพลัง แล้วก็เราจะสบายใจ ไป เนาะ ทดน้ำพระอุด ประคองใจไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะทำง่ายเนาะเพราะจิตที่เป็นสุขเนี่ยจะอยู่มันจะทำให้สามารถปฏิบัติธรรม เป็นลมไปไหน ต่อไปได้นะ ทำงานอะไรตัวนี้ สาธุ ทำงานที่ไหน อยู่ที่ตากครับ โอ้อยู่ใกล้เหรอ ครับราชการอยู่ที่ตาก เอาเป็นอะไร เป็นอะไรนะ เป็นพนักงานกร วันนี้ อ๋อดี วันสงกรานต์ ทำไมเป็นช่างเป็นอะไรมาพ่อเลย เป็นละครชุมชน อ๋อก ำลังจะสอบประหลัดอยู่ การเล่นสงกรานต์ก็คือความสมัครสมานสา อ๋ มั อ คคีกัน ดีแล้วดี การรวมเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันนะคะ อ๋อ คือพูดง่ายๆคือละลายพฤติกรรมเลยนะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ ดีละดีละ หมาย เอา ถึง ข้าวสาร การ ไป เล่น สักกระสอบ น้ำสาดน้ำส่วนหนึ่งด้วยนะคะเป็นการลดทิฏฐิมานะด้วยนะ ถ้าเล่นด้วยใจ ปีนี้ไม่ได้นั่นใช่ไหมท่านไม่ได้มีข้างนอก ไม่เยื่อหยิ่ง แจกเลยแจกวัน40วันเกิด โอ้ไม่ได้ทำเข้ามาผมเลย แต่ว่าต่างถ้าสมมติว่าถ้าเล่นด้วยน้ำเมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นไปตามอารมณ์เนาะแต่ว่าวัตถุประสงค์ที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดน้ำนำหัว โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นวันครอบครัวแห่งชาติด้วยซ้ำนะคะ ก็จะเป็นการที่ญาติพี่น้องมิตรสหายได้พบปะเพื่อนฝูงกันนะคะ เพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกันก็ได้เจอกันอย่างเงี้ยเรียนห้องเดียวกันก็ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันก็ยังมีวิดีโอคอลถึงกันนะคะกับกลุ่มเพื่อนๆก็เป็นความสมัครสมานทำให้เราลึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันเคยในวัยเดียวกันหรือได้กระชับความสัมพันธ์ได้เห็นความสัมพันธ์ เพราะว่าประเพณีสงกรานต์เนี่ยเป็นรากวัฒนธรรมของประเทศไทยด้วยนะคะเป็นรากวันเพราะว่ามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเรียบร้อยแล้ว
นะคะแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยถ้ามองเข้าไปลึกๆนะคะ ชื่อก็โอเค ก็เป็นการลดทิฐิมานะด้วยนะคะ ชื่อ เพราะ หยั ว่าง เด็กก็สามารถรดน้ำสาดน้ำใส่ผู้ใหญ่ได้ ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเด็กก็รด ยะ น้ำ ถาวริวหาปุรา ได้ ภริเปรนติสาคลังเอว ก็ เม เป็น วะ การ ตุ ไม่ หิ ต้ นั อง งเปต ถือ นังกัป ถือ ติ ตัว เอชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสัน แต่ จ ว่า ตุ ทำ ส ไม เปปุริตุ นะ สั มัน พ ก็อด พะ คิ จั ด น ไม่ โต ได้ ปะ แห นะ ละ โส ว่าย ะถามณิโชติโรโสยะถาดีและไม่เท่าปุ๊บเลยมาทำบุญทำกุศลก็เป็นบุญเป็นกุศ อัน ล นั้น ไป มันเป็น หา การปลอมปน พอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายเดือน4 ปีใหม่จู่จอดรถเป็นเพลงขวางหมู่ญาติทั้งหลายบางครอบครัวหลายต้นตระกูลรับสังสรรค์ภูมิเจ้าที่ มัน เป็น ก็ ทาง ยังแย ทั้ ก ง กัน สี่ ออกอยู่ ขอ ได้ รับสนุนส่วนได้โมทนา แต่ สาธุ ถึงที่ การ สุด บุญ แล้ว กุ เนี่ย ศล พวก ให้ เราก็ แก่ ได้จับถึง ได้ต้องการพิษหาภัยก็ตามให้สำเร็จสำเร็จเจ้าที่เจ้าทางเทวเทวดาพ่อแม่ผู้ป้านะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะไม่ใช่เฉพาะประเพณีสงก ได้ ราน ทำบุญ ต์ กุศลแล้วขออยู่คนเดียวสุขมาทุกมาโศกมาโรคภัยอันตรายหายพวงมาไปมีแต่ความสุขความเจริญในการในสีสันจังมุทามจันเจตโลก และโดย ธร ใน รมา เฉ ทัต พาะ เตียโยโล ศา สุ ส ขั นาง พลัง ถ้าพูดถึงแล้วประเพณีวัฒนธรรม สาธุอา ความ เมน เชื่อ ใส่ ต่าง ตู้ไป ๆมันก็เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวหล่อหลอมให้ทุกคนเนี่ยได้รวมใจเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกัน ไม่มีการแบ่งแยกกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างอาศัยอยู่ในสังคมเดียวกัน โดยเฉพาะในประเทศไทย จึงเป็นความมั่นคงในประเทศชาติของเราด้วยส่วนหนึ่ง จะแจ้งอย่างก็ ไฟส่งไฟ แล้วยิ่งปีนี้เป็น จะ ปี ส่ง ม ข่าว หา นะ ส ครับ งกรานต์เรียกว่ามหาสงกรานต์แล้วก็เป็นการขึ้นทะ เที่ยวไป เบีย หมดเลย นในยูเนสโกเรียบร้อยแล้วเนี่ยจึงเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แต่สัมผัสได้ ไปใส่ในรถ สัมผัสได้ถึงความเป็นปึกแผ่นความมั่นคง แล้วประเพณีนี้นะคะ น้ำเย็นมีในถังเท่ากับมี ต่างชาตินะคะต่างชาติต่างประเทศเนี่ยได้เข้ามาแล้วก็เป็นทำให้มีการเคลื่อนไหวทำให้เป็นวัฏจักรเคลื่อนไหว ทุกอย่างได้รับอานิสงส์จากวันมหาสงกรานต์จากประเพณีสงกรานต์ไม่ว่าจากเหนือถึงใต้ก็เช่นเดียวกัน แต่ประเพณีที่ภาคใต้เนี่ยเขาจะเล่นแค่วันเดียวก็คือเมื่อวานนะแต่วันที่ 14-15 ก็ยังมีการหยุดอยู่ก็ยังมีการไปรดน้ำดำหัวไปบ้านผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต่างกันกับวันปีใหม่ของคริสตศักราชนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมากๆก็คือว่าอันนี้แหละในความเป็นชาติของเราเนี่ยในความเป็นชาติในความสามัคคีกัน เราก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะไม่มีใครแตกต่างกันเพียงแต่ว่ามีใครมีสติมากกว่ากันแค่นั้นเอง จะต่างได้ไงแตกต่างได้ไง กรรมต่างกันทำต่างกัน พ่อแม่ต่างกัน ครับสาธุ ไม่มีแตกต่างกันก็ไม่ใช่แล้วงั้นคนก็สำเร็จทำเหมือนกันหมด ก็เป็นวันปีใหม่ไทยเนาะ มีการเคลื่อนราศี จ้ะ ครับจากราศีมีนเป็นราศีเมษ จ้ะ มีการเคลื่อนอะไรนักกษัตริย์นะครับจากผมก็จำไม่ได้เนาะเป็นนักกษัตริย์อะไรต่างๆแต่ว่าการเคลื่อนเนี่ยเป็นการตั้งขึ้นของบุรพาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์เนาะก็อาศัยธรรมชาตินั่นแหละเขียนเป็นตำรับตำราขึ้นมาในการสังเกตดวงดาวการสังเกตการเคลื่อนไหวของดวงดาวต่างๆก็มีผลต่อทันธาตุของเราหลังตัวนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ในโลกธรรมนั่นแหละนะครับโลกธรรมมันก็มีสุขมีทุกข์ สงน้ำพระ เราก็จะไปหวั่นไหวเนาะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอลัคนาราศีหนึ่งมาเดือนพฤศจิกายนราศีหนึ่งเรามากังวล สงน้ำพระ หรืออะไรนะนักษัตริย์นะครับปีชงอะไรเงี้ยเราอย่าไปหวั่นไหวเลยนะครับเป็นธรรมดาเนาะดวงดาวเคลื่อนมันก็มีผลต่อขันธ์ธาตุแต่ว่าจิตเราอ่ะอย่าไปหวั่นไหวตามนะครับเราแค่รู้ว่าโลกธรรมมันเป็นอย่างนั้นแหละแต่เราจะสบายใจเนาะพอเราสบายใจเนี่ยเราก็จะยกทำตามความจริงได้นะครับสาธุครับ ทำอะไรไว้ วันนี้ก็หันมาทักแม่จ๋า มัดมือตาบัวและตาหมวก
ประเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่เจ้า ที่วัดโลกมอลีใครไม่เคยมาวัดโลกมอลีก็เดินชมหน่อยเมื่อกี้ก็ต้องเจ็ดสัมภาษณ์ไปแล้วแสดงว่าครูบาโคตรนี่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะขนาดช่องเจ็ดยังมาสัมภาษณ์นะใช่ไหมได้ไหมสุคิดยกย่องหน่อยดิยกย่องหน่อยยกย่องหน่อยยกหางหน่อยสองน้ำพระสองน้ำพระสองน้ำพระสองน้ำนี่ตรงนี่ตั้งแต่บวชมาสร้างตั้งแต่บวชมาหลวงพี่ฮะใช่ติหารเนี่ยสร้างใหม่จำปีเกิดตรงชวดหนูจะรู้วัวขานเสือเถาะกระต่ายนะวันนี้มันกำลังจะออกช่องเจ็ดเนี่ยกี่โมง11 โมงเดี๋ยวเปิดเปิดนี่ตรงเนี่ยตรงประจำปีเกิดอยากจะใส่ด้วยยกก็พอดียกก็อยู่อาจารย์ครับตรงนี้มีที่มายังไงอาจารย์ตรงเนี่ยก็โยมเป็นอะไรยันตามาผ้าเป็นเนี่ยเป็นม้าเป็นปีม้าเนี่ยชวดหนูจะรู้วัวขานเสือเถาะกระต่ายมาลงมาเสงงูเล็กมาเตงงูใหญ่มาลงงูใหญ่มาแม่ม้ามาแม่แพะมาเมียม้าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาปักนี้แล้วก็นี่มีสายโยงแล้วพรุ่งนี้จะมีการเคาะสืบชะตาให้เคราะห์หายไปให้มีชะตาที่ดีมีพระนิมนต์พระเจริญพระพุทธมนต์พระสูตรต่างๆธรรมจักรวัฒนสูตรรัตนสูตรพระปริตรสูตรมงคลสูตรเนี่ยจะเป็นมงคลแก่ในคนทั้งหมู่บ้านถ้าเป็นบ้านนอกแถวบ้านนอกบ้านชนบทเนี่ยเขาจะมีตุงจะมีเกิดไปปักแล้วก็สืบชะตาเพราะมันจำเป็นจะต้องคนทั้งครอบครัวเป็นนั่งสืบชะตาแต่มีชะตาตัวเองมีชวดหนูสูงรู้หัวพวกนี้เป็นนักสัตว์ปีนักสัตว์ของตัวเองไปวางไว้ไปปักไว้แล้วก็นี่ได้ศีลล้อมแล้วก็เป็นการสืบชะตาปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นสืบชะตาสืบชะตาของเราชะตาปีเกิดคนก็มาทั่วทิศนะโอ้ใช่นี่ก็ตุงโยมก็ต้องถอดจิตมาเลยถอดจิตมาเลยครบทุกอันเลยก็มาดิใครไม่ให้ปักปีนี้มาไม่ได้ปีหน้าก็มาได้นี่อันนี้คืออยากจะปักแต่ทำแทนไม่ได้ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้หรอกก็ต้องมานะมีอย่างเดียววิธีเดียวนะมันทำไม่ได้หรอกมันจะอาจารย์มันยกพรไม่ได้หรอคะอาจารย์หมายถึงว่ายกฝากของอาจารย์ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ว่า กี่ปีแล้วซื้อมากี่ปีแล้วขายแล้ว ฮะอะไร คุณอยากทราบประวัติ กินวันหลังไม่มีก็ไม่ถูกถามเรื่องความเป็นความถามเรื่องคดีความก็ไม่ค่อยได้ดีคงผ่อนผันที่ได้เป็นไรดีเนาะถามเรื่องคดีความเป็นไรกันก็คือถ้ามีคดีความอยู่ในบ้านสามารถผ่อนผันได้ให้ไม่เกิดอะไรไม่เกิดปัญหา อืม ปัญหาที่ใดก็ไม่ยาก ใช่เรื่องวัดเหรอวัดโลกเมาลีวัดนี้อยู่ทางเหนือ วัดนี้อยู่ทิศเหนือของเมืองเชียงใหม่เป็นสี่แจงเป็นสี่ด้านจัตุรัสและเราอยู่ทิศทางเหนือทิศเหนือของคูเมืองท่านเหนือคือเหนือโลกเหนือด้านทิศเหนือก็คือเมาลีคือศีรษะเหนือและเข้าไปในเมืองนี้ก็เป็นโลกก็คือตัวเมืองมีตัวเมืองอยู่ข้างในเราอยู่ทิศเหนือนี้โลกคือวัดโลกเมาลีโลกก็คือตัวเมืองโลกเมาลีก็คือศีรษะของเมืองศีรษะของเมืองเชียงใหม่ตัวเมืองเชียงใหม่มีราชวังอยู่ข้างในถ้าเธอไม่ถวายเธอก็เอากลับไปสิจะมาถวายแล้วมันถวายไม่ถวายสาธุอะไรนะว่าอะไรนะ ขออุทิศ เพื่อให้ใคร ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนายกรมสังชัย จ้าสาธุ สาธุค่ะ จ้าเรากำลังจะไปเที่ยวดีๆโยมก็มาทำบุญนะรับพรนะตั้งใจรับพรน้ำอยู่ไหนเอามาอันนี้น้ำอะไรกาแฟเหรอชากับก็มีช็อกโกแลตเย็นแก้วหนึ่งแล้วก็อันนี้คืออะไรชาโอเครับพรนะยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตนังเปตนังกัปปติอิจิตังทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้หมายมีคนโยมทั้งสองได้มาทำบุญทองสอนมีนามกรชื่อว่านางสาวอาทิตยาเนื่องทบาลได้ทำบุญทองสอนและสมธนบูรณ์จินจำนงวงในรวมทำบุญทองสอนคนละสำรับมาทำบุญทำกุศลคนละสำรับนางสาวอาทิตยาเนื่องทบาลได้ทำบุญหาเจ้ากรรมนายเวรและนายอุดมชัยสังชัยได้ลงรับไปแล้วและเจ้ากรรมเวรของนางสาวอาทิตยาขอเจ้ากรรมเวรรับส่งสนสู่ภพภูมิที่ดีทั้งอดีตชาติทั้งปัจจุบันชาติพร้อมทั้งธนบุญจำนงวงได้ทำบุญทองสนไปหานายณัฐพลจำนงวงนางปทุมศรีจำนงวงเจริญศรีชมพูนินขอรับส่งสนขอบุญกุศลภัยแผ่ไปตามความต้องการของเธอทั้งสองทุกประการสำเร็จตามความปรารถนาทุกประการและบุญกุศลเหล่านี้ได้ปกปักรักษาภัยแผ่ไปแล้วกลับมาปกปักเธอทั้งสองและครอบครัวมีความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเคราะห์สิ่งใดทั้งหลายคนร้ายผีร้ายสัตว์ร้ายโรคร้ายทั้งหลายพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะได้หมดไปหายไปจงได้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีเงินทองจะอยู่จะไปทางไหนจงได้แก้วขาดปลอดภัยร่มเย็นสุขด้วยพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณวัตานาสีสันจังมุสามจันจตโลธรรมาคันติอายุโนสุขังพระลังพลังเรื่องแรงแดงใส่ตู้ ชอบแต่พลังนี่แหละต้องไหนพลังเยอะต้องเยอะดิคนหล่อคนสวยนี่คนหล่อคนสวยนี่ต้องใช้พลังเยอะจากกรุงเทพเลยเหรอถูกต้องมีเมี่ยงคำมาด้วยเมี่ยงคำสบายดีนะปีหน้าเจอกันใหม่เอาปฏิทินไปเกี่ยวน้ำป่ะปฏิทินมาทำบุญให้ปฏิทินไปด้วยมีวันดีวันเสียสาธุดีเอาละเข้าไปละเอาพูดของเราต่ออยู่นี่โอ้โห
มันเป็นบุญเก่าของเรา มีแต่คนสวยมาเยอะมาทุกวัน แต่ก็ผ่านไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกวันเป็นปีตอนนี้พ่อครูบาเนี่ยมีสายตาบริโภคสิ่งสวยๆงามๆเป็นแค่กิยากิจใช่ ไม่สามารถมีกิเลสไม่สามารถเป็นกุศลได้เป็นอริยะแล้วมันดูจนชินแล้วแต่กิยากิจ เห็นจนชินแล้วมีความรู้สึกแล้วเป็นแค่วัตถุเป็นรูปนามเกิดขึ้นสวยก็ว่าสวยขี้เหร่ก็ว่าขี้เหร่แต่ไม่ปรุงแต่งว่าสวยต้องเป็นของเราสวยต้องจิบสวยก็คือสวยขี้เหร่คือขี้เหร่ก็จบแค่นั้นแหละใช่ไหมอย่างแฟนคนสุขคิดแฟนคนสุขคิดก็สวยก็คือสวยมันเป็นอะไรก็เป็นแฟนคนสุขคิดนั่นเองเกี่ยวอะไรครับจะเปิดกล้องให้ดูจ้าใช่ขับรถเหรอใครขับเนี่ยเอาผมจะขับรถได้แล้วแฟนขับรถเองโอ้ทำไมขับด้านซ้ายด้านขวาสิก็เลยกล้องมันกลับรถเองกลับด้านเฉยจ้าสวัสดีจ้าได้4 วัดแล้วอ๋อดีแล้วเมื่อวานได้5 วัดอ๋อดีแล้วอันนี้ได้ยอมแล้ว9 วัดนะอ๋อเอาสัก9 วัดนะได้คุณฟุกทำไมใส่แว่นเหมือนผมเลยเหรอคุณฟุกทำไมใส่แว่นเหมือนผมเลยเรียนแบบผมนี่โอ้คนพวกนี้ก็หล่อเหมือนกันนะคนตักพวกนี้ไม่เบาเลยนะหล่อยังไม่ทันเสร็จหรือเปล่าจ่อเสร็จแล้วนะลงระบายได้ยังเนี่ยเสร็จแล้วเหรอสาธุจ้าไปไหนคุณพวกไปไหนคุณพวกไปไหนนี่เข้าวัดแต่ก็คือตรงไปเลยนะอะไรมีอะไรไม่กล้าโชว์ไอ้ตัวเล็กโชว์เยอะตัวโดนเดี๋ยวปิดล็อกชิมไปแล้วอาจจะเอาหรอแล้วนี่ออกกล้องใหญ่เลยเนี่ยดีออกกล้องเหมือนช่อง7เลยนะกูป่ะโอ้ไม่ได้เอาแล้วมัวไปข้างนอกไม่เห็นละ11 โมงนะเอาปิดกล้องแล้วอายเขาดีหล่อคนหล่อเป็นธรรมดานี่แต่คนสวยคนตักเนี่ยสวยไม่ยอมเปิดกล้องเอาคุณตักใส่ได้ทุกวันแหละพระอาจารย์อย่าให้ใบหน้าของโยมเป็นทำร้ายผู้อื่นเลยค่ะอาจารย์เจ้าค่ะคุณตักยังไม่ได้ลุกจากที่นอนเลยเหรอใช่ยังไม่อาบน้ำปกติชอบโยมก็อย่ามาพูดมากตรงนี้นะนอกว่าพูดนี่ไม่ใช่พูดในเธอพูดข้างนอกนี่ไม่ทันไรหนูก็โดนแล้วเห็นไหมไม่ใช่แต่ไปจะยึดมั่นถือมั่นตัวตนมากเกินไปคุณว่าคนอื่นว่าที่นี่อย่าได้เผลอพูดใช่ไหมได้ครูบาพูดกับอยู่ที่วัดไม่ได้พูดมันถือมั่นยึดมั่นถือมั่นอ่ะเนี่ยเอาตัวเต็มเลย โยมคนนี้เขาพูดว่าอย่ากินหวานเยอะอย่าอะไรฉันบอกว่าอย่ามาพูดมากเขาก็รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานก็รู้เขาอยู่กินมากโยมที่นี่โยมก็ไปยึดมั่นถือมั่นนะเห็นอะไรก็ยึดเข้าตัวเองเลยเนี่ยอีโก้เซนทริกเขาพูดอะไรไม่รู้ก็ประโยคแรกอะโยมเข้าใจอยู่แต่ประโยคที่2อะโดนเต็มเจ้าค่ะฉันพูดที่นี่ฉันไม่ได้พูดที่โน่นไม่เป็นไรรับไปเถอะรับไปบ้างคุณตั๊กยังไม่เข้าใจอีกนั่นน่ะคุณตั๊กยังเข้าใจว่าครูบาว่าให้นั่นน่ะไม่ใช่คุณตั๊กไม่ใช่ครูบาพูดกับโยมที่อยู่หน้าเขาน่ะไม่ใช่นิดเดียว
เป็นไรอุบาให้พรไม่เป็นไร เอาเลยท่านเตือนสติ อ๋อพี่จุกคิดว่าหนูยังไม่ตื่นใช่ไหมยังไม่ออกจากที่นอน ไปอีกเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งไปจากเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นเรื่องนั้นเราจะหาเรื่องให้ได้อะ อาจารย์ผมยังคาใจอยู่นี่อาจารย์วัดนี้สร้างมากี่ร้อยปีเป็นวัดเก่าเมื่อไหร่เห็นมีเจดีย์มีอะไรเหมือนโบราณอาจารย์ เจดีย์นั่น500 กว่าปี แต่วิหารนั่น20ยังไม่ถึง20 ปีเต็ม อ๋อนั่นแหละ500 กว่าปีเนี่ยแสดงว่าโอ้โห5 ชั่วอายุคนน่ะ ก่อนวัดพระธาตุดอยสุเทพอ่ะ โอ้ก่อนกรุงศรีอยุธยา ใช่วัดพระธาตุดอยสุเทพ สาธุ พระที่จะไปวัดพระธาตุดอยสุเทพก็มาพักที่นี่ก่อน ผมเห็นเจดีย์แล้วผมรู้เลยโบราณมาก แต่ผมไม่รู้ว่าคะเนไม่ออกว่ากี่ร้อยปี แล้ว500 กว่าหลังเมืองเชียงใหม่ โอ้นี่พระเจ้าเมืองเชียงใหม่มาสร้างไหมครับ ใช่พระเมืองเกศเกล้าไม่สีชื่อพระนางจิรประภาตอนนี้พระนางจิรประภาก็เป็นเทพแห่งความรักการเงินการงานไข่มีทุกวันเห็นไข่ไหมเมื่อกี้ส่องดูไข่ตรงนั้น ไข่สุกไข่ต้ม ไข่ต้มน่ะวางเนี่ยไข่ต้มเนี่ยเขามาแก้บนในผลไม้อีกตรงนั้นน่ะเยอะมากเลย ส่วนมากบนเรื่องอะไรพระอาจารย์ ความรักการเงินการงาน โอ้ ขายที่ขายหนเรียกหวยโปรยแชร์ โอ้ ทุกอย่างที่เขาจะบนเรื่องของเขาเรื่องของเรามีที่รับของที่เขาแก้บน เอาไปแจกให้คนตาบอดขอทาน คนหูหนวกตาบอดวัดโรงเรียนสถานที่ อืม เด็กชราแต่คนทั่วไปที่มาขอเขาให้เขาไป นี่มีทุกวันเลยพระอาจารย์ โรทุกวันไม่เว้นกลางคืนก็มี โอ้ กลางคืนยิ่งเยอะขโมยก็เยอะมาขโมยของไป ทันบ้างไม่ทันบ้างก็ให้เขาไป บนกัน อืม โอ้สาธุสาธุ จ้ะ ยิ่งให้ ครับอะไรนะ ยิ่งให้ยิ่งได้ ใช่ครับ ยังไงเทวดาเขารักษาคนดีเขาก็รักษา คนที่ตกทุกข์ได้ยากเขาก็ช่วยพระศาสนาเห็นไหม อืม คุณธรรมเขาก็มีไม่ใช่ไม่มีอย่าไปบอกว่า เทวดาไม่ดีไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นไปนู่น อืม นะเขาก็ช่วยคนที่เขายังยังต้องทุกข์อยู่ในโลกเราอยู่เนาะเขาก็ช่วยอุปถัมภ์เนาะเนี่ยก็ช่วยกันไปโลกนี้โลกไหนนะอุปถัมภ์กันได้หมดแหละนะครับอย่าไปอย่างนั้นอย่างนี้นะสาธุสาธุสาธุ500 กว่าปีแล้วพระเจดีย์นั้นนะครับ ชั่วอายุคนใช่ไหม5 ช่วงอายุคน ห้าชั่วอายุคนแต่ประมาณโอ้โห 5 ช่วง 5 ช่วง 5 ช่วงอายุคน5 ช่วงอายุคนแล้วอะโบราณมาก ตอนมาใหม่ๆพระอาจารย์มีแต่เจดีย์เหรอครับที่นี่ อ๋อใช่ อ๋อครับครับปรียอดมีปรียอดนั่นสีทองด้วยแหมคนดีอยู่ที่ไหนก็เจริญที่นั่นแหละครับ สาธุนะคนมีธรรมอยู่ที่ไหนที่นั่นก็เจริญที่นั่นก็ร่มเย็นเนาะเป็นที่พึ่งของผู้มีทุกข์ผู้ยังไม่ถึงธรรมผู้ยังไม่เข้าใจนะยังหาอยู่ เพราะว่าทุกข์ในโลกมันไม่สามารถจะพ้นได้จริงเนาะมันก็ดับได้เป็นคราว แต่ทุกข์ในธรรมเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงและดับได้จริงนะครับพ้นได้จริงพ้นได้อย่างถาวรด้วยนะต้องอาศัยพระธรรมคำสอนต้องอาศัยศาสนาต้องอาศัยพระครูบาอาจารย์อะไรช่วยนะครับ มีลามมีไม่ใช่พูดผิดมีทำแต่ไม่หลงทำใช้ได้ไหม ใช้ได้กับผู้ที่เข้าใจเข้าถึงนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจไม่เข้าถึงมีธรรมแต่ไม่หลงธรรมจะกลายเป็นบัญญัติสมมุติก็ไปติดในตรงนั้นอีกก็ไม่พ้นเนาะ มีทำแต่เอาทำไปฟาดกัน ใช่มีธรรมแต่มีตัวตนในธรรมนั้นอยู่ก็เหมือนกับเรียนธรรมแต่ไม่รู้ธรรมจริงเนี่ยก็ได้แต่แค่รู้ แต่ว่าไม่สามารถจะแก้ไม่สามารถจะเข้าถึงโอ้อาจารย์เป็นอะไรครับนั่นแหละ ฉันเมี่ยงคำ อ๋อสาธุเอา มีใบอะไรนะเมี่ยงคำใบนี่เขาห่อจะโปรห่อมีไอ้นี่น้ำตาลอ้อยนิดหนึ่ง ครับ แล้วมีถั่ว
แล้วมีมะพร้าวแก้วที่เผากับถั่วกับกุ้ง กับหัวหอม กับมะนาว กับพริก ครับ เอาห่อด้วยกัน ครบธาตุแล้วอาจารย์ดินน้ำลมไฟ โอ้โหมันออกหูเลย พอดีเลยครับ มีทั้งเปรี้ยวมะนาว มีทั้งเผ็ดพริก ก็อยู่ในชะพลูด้วย ชะพลูอีก ธาตุ แล้ว ไฟ มี อยู่ใน ถั่ว พริก อีก ธาตุลมอยู่ในถั่ว แล้วมีความหวานของน้ำอ้อยนั่นอีก ใช่ครับ โอ้ พอดีครับ อาจารย์พ่นฟันเลย รูปรสกลิ่นเสียง ครับผมก็เหมือนเมื่อกี้คุณตั๊กบอกว่า รู้ทำอะไรนะ รู้ทำแต่อย่าไปยึดในธรรมที่รู้เนาะอันเนี้ยมันต้องคนที่ถึงสภาวะใช่รู้ทำแต่ไม่หลงทำมันจะต้องได้สำหรับคนที่ถึง หรือคนที่ถึงสภาวะนั้นนะจะกล่าวคำนี้ได้นะครับ ไม่ที่กล่าวคำนี้ด้วยบัญญัตินะ หลงทำก็ได้ แต่อย่าเป็นตัวตนไปหลงทำอย่ามีตัวตน ใช่ส่วนใหญ่นะ ถ้าจิตไปหลงในธรรมนะได้ แต่ว่าอย่าคิดว่าตัวผู้หลง อย่ามีตัวผู้หลง ใช่ ถ้ามีตัวผู้หลงนั้นฉันจะเอาธรรมนั้นไปฟาดหัวเธอก็ได้ ฉันรู้มากกว่าเธอก็นั่นก็ฟาดหัวแล้วนะ ใช่ ฉันรู้มากกว่าเธอ อั ฉั น น นั้น เก่งกว่าเธอ ฉันนี่โอ้9 ประโยคนะ เธอเนี่ยเพิ่งปฐมบทเพิ่งเข้าเป็นนวากาศนะอะไรเงี้ย หรือว่าฉันเป็นคารวาสก็ฉันเรียนมามากพระสูตรพระธรรมนะครับ พระอภิธรรม ฉันจบไตรปิฎกแล้วอะไรเงี้ย จริงๆไม่ใจปิฎกยังไม่มีเลยนะก็คือแค่จำมาแล้วก็มาสาธยายหรืออะไรเนี่ย เป็นการแค่ตัวเองต้องนำไปปฏิบัติ การปฏิบัติทำแท้น่ะมันไม่ต้องยกมาทั้งหมดหรอกไม่เอาข้อเดียวนะ ก็วันนั้น ข้อเดียวรู้ทุกข์รู้ธรรมนะแค่นั้นแหละพอแล้ว จ้ะ ไม่ต้องมากเอามาทั้งไตรปิฎกเอาทั้งอภิธรรมเอาทั้งคัมภีร์ก็แปลกเปล่าเนาะ จ้ะ ได้ประโยชน์นะตัว ก็ เต็มเนี่ยมีประโยชน์ พระคุณเจ้าท่านสละลูกสละเมียไปบวชนะแล้วตัวเองยังกอดเมียอยู่ดังบอกว่าพระคุณเจ้าอยากรู้อะไรถามผมเถอะถามผมเถอะไอ้ห่าเฮ้ยอยากจะบีบคอคุณเจ้าถามมาเลยถามเลยคุณเจ้าถามมาพระคุณเจ้าอยากรู้อะไร เอ้าก็พระคุณเจ้าเขาสละลูกระดับเมียไปบวชเขาโกนหัวโกนใดห่มผ้าเหลืองแล้ว ใช่ เขาสละถึงขนาดนั้นแล้วตัวเองยังกอดเมียอยู่อยากรู้อะไรบอกมาคุณอยากรู้อะไรบอกมานั่นแหละก็ถ้าเวลาฟังธรรมที่ลึกที่มากแบบนี้นะปวดหัวนะ ปวดหัวดิ ไม่ใช่ฟังไปเพื่อความคลายกำหนัดนะ จ้ะ ไม่ใช่ฟังไปความบันเทิงธรรมนะ มันอวดตัว ฟังแล้วมันเครียด ฟังแล้วมีอารมณ์รู้สึกว่าฟุ้งซ่านฟังแล้วไม่สงบนี่ไอ้ฟังธรรมลึกมากแบบเนี้ยไม่มีประโยชน์อ่ะฟังน้อยสู้ฟังน้อยดีกว่า ฟังเรื่องข้อเดียวอ่ะพอแล้วอย่าไปฟังเยอะฟังเยอะแล้วมันเวียนหัวคุณปฏิบัติยังไม่ได้รู้ก็ไปก็แค่นั้นแหละเนาะ กินเป็นไหมกินเป็นไหม อย่าว่าแต่ใคร กินเป็นไหม ก็เป็นแบบนั้นไปก่อน ไม่เป็น นั้นไม่เป็นไรไม่ให้เขา ผ่าน พู มา ด มันต้องผ่านมาก่อนเลยนะบันไดขั้นที่1 2 3ต้องผ่านทุกคนแหละนะครับก่อนจะถึงจุดนี้ได้ มันก็ต้องผ่านมาก่อนเนาะธรรมดา ย้อนจูคิดว่าคุณมณินทร์สวยไหมแกอุตส่าห์เปิดหน้ามาบอกหน่อยดิ เอาว่าไป อยู่ๆก็พกมานี่เฉยเลยอาจารย์ฟาดโยมมาฟาดเบาๆก็ได้อาจารย์เดี๋ยวหลังโยมมาหักกันอาจารย์ไม่เอาอาจารย์ ปีใหม่แล้ว ต้องเลยนะโยมติดกล้องดีกว่าโยมไม่เอา ก็ปีใหม่แล้วไง อาจารย์กำลังจะสอนทำคุณมณินทร์ว่าสอนทำว่าเห็นไหมหนอผมสีขาวนั่นเห็นไหมหนออุ้ยดำแล้ว เอาดำแล้วใช่ไหมดำแล้ววันนี้ค่ะสวัสดีแม่นกค่ะพอดีว่าสำหรับหนูอ่ะดูปกติงานคนที่บ้านเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยขอเจอทักมาก็เลยเมื่อเช้านี่เองค่ะ ครับ ตอนนี้ปีใหม่ค่ะธรรมะอย่าถือมากนะ เห็นทุกข์ก็เห็นธรรม มัสการเจ้าค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน ครับสวัสดีครับเชิญ จ้า เชิญครับคุยธรรมะกัน วันนี้วันเน่าเขาไม่ด่ากันมีอะไรไหมคุณชูศรีว่าไง
คุณโรส ห้ามซักผ้าเดี๋ยวผ้าจะเน่าห้ามสระผมเดี๋ยวหัวจะเน่าอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์ ไม่เขาไม่ด่ากัน เรื่องการกระทำไม่เป็นไรแต่จิตใจอย่าได้เสีย ทุกอย่างทำให้มันสะอาดได้ โดยเฉพาะจิตใจอย่าให้มันเสียไป อย่าด่ากัน มันไม่ใช่ไม่ซักผ้าไม่สระผมนะครับ ไม่ใช่คือต้องซักอยู่ดีเนาะถึงไม่ซักมันก็เน่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำปกตินั่นแหละแต่เราทำใจใหม่ ไม่ ทำใจใหม่ สมัยเป็นเด็กค่ะคุณพุทธสมัยที่เราเป็นเด็กมาตลอดเลย คือวันเนาเขาเรียกว่าวันเนาเนาะภาคอีสานวันสงกรานต์เนี่ยห้ามซักผ้าห้ามสระผมค่ะประเพณีภาคอีสานอ๋อภาคอีสานครับแต่ภาคเหนือในวันสงกรานต์ต้องซักต้องล้างต้องเก็บต้องกวาด ใช่ วันสงกรานต์สังขารล่องให้มันล่องไปถ้าสิ่งไม่ดีให้ล่องไปให้หมดไปให้หายไป เพื่อรอวันนี้ให้เป็นวันกลางๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องทำอะไรเป็นวันที่ปีเก่าและปีใหม่วันสุกดิบคือยังไม่เก่ายังไม่ใหม่จะว่าเก่าก็ไม่ใช่มันเป็นเลนกลางไม่ใช่เลนซ้ายเลนขวาพร้อมที่จะขึ้นสู่วันพรุ่งนี้คือวันพยาวันวันเริ่มต้นศักราชใหม่วันพยาวันอันนี้คือคติทางเหนือเป็นแล้วแต่ความเชื่อเนาะของแต่ละแห่งแต่ละที่นะครับนับถือมาก็ดีครับดีปฏิบัติไปตามเดิมๆของบรรพบุรุษนั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้วแม่นกในฐานะตัวแทนหมู่บ้านภาคอีสานเชิญค่ะสาธุค่ะยังไงนะคะเมื่อกี้ขอโทษทีเดินไปในครัวมาค่ะเมื่อกี้คำถามหรืออะไรยังไงได้ยินแต่พี่ตั๊กบอกว่าวันนี้ทำอะไรอีสานเขาทำอะไรอ๋อค่ะคือวันมหาสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เขาห้ามให้ซักผ้าเดี๋ยวผ้ามันจะเหม็นจะเน่าห้ามสระผมอย่างนี้แหละค่ะก็คือไม่ให้ทำเลยแต่หลังสงกรานต์แล้วค่อยซัก แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้น่ะเขาเก็บกวาดทำความสะอาดเหมือนแต่โยมดูแล้วมันเหมือนกับไอ้เป็นที่เน่าที่แท้จริงเนี่ยไม่นกค่ะมันเป็นเหมือนที่คนจีนเขาจะเก็บกวาดบ้านแล้วก็ในวันตรุษจีนจริงๆเขาจะไม่กวาดไม่เช็ดไม่ถูแต่เขาจะใช้ชีวิตเหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าเอาให้สบายให้สนุกสนานเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นแหละมันคล้ายๆพอโยมก็มากรุงเทพแล้วพอมาเจอประเพณีของตรุษจีนน่ะก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเหมือนปีใหม่ของจีนปีใหม่ของไทยแล้วก็สงกรานต์นี่เหมือนปีใหม่ของภาคอีสานอย่างเงี้ยเจ้าค่ะโยมอันนี้โยมคิดเองนะความหมายนี้โยมคิดเองก็คือประเพณีที่บ้านเนี่ยเขาไม่ให้ทำแต่ว่าเราก็ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไปเอาน้ำอบน้ำหอมน่ะไปส่งพระประธานพระที่วัดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์เนี่ยเป็นประเพณีของทางภาคอีสานก็คือทางเหนือเขาจะจัดไปเลยดำหัวนั่นคือวันพรุ่งนี้หลังพรุ่งนี้เป็นต้นไปหมายถึงว่าเริ่มปีใหม่แล้วเอาเสื้อผ้าใหม่ๆเอาอะไรไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อว่าปีหนึ่งเนี่ยได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรหรือว่าได้ของใหม่ๆแล้วก็ขอพรนอกจากให้ของผู้ใหญ่แล้วก็ขอพรผู้ใหญ่ก็ไม่มีอะไรตอบแทนเพราะคนเก่แล้วนะก็จะให้พรว่าลูกหลานพอบางทีเขาก็จะเห็นลูกเห็นหลานทำไม่ดีอะไรต่างๆเขาจะถือโอกาสสอนตอนนั้นเองไอ้หลานไอ้หลานชายเองก็อยากขับรถไวนะปีใหม่แล้วให้มันยับมันยังมันบ้างไอ้ลูกหลานสาวอย่าไปแต่งตัวโป๊แต่งตัวอะไรนะให้อยู่ในชีวิตเป็นกุลสตรีนะเดี๋ยวจะหาผัวไม่ได้อะไรเขาบางทีก็พูดแรงอย่างนี้บางทีก็พูดชอบบางทีก็ให้ศีลให้พรให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขให้มีสติให้มีอะไรก็ให้พรปีใหม่ไปก็แบบนี้คือต้นดังเลยเขาเริ่มต้นปีใหม่ก็ต้องรับพรปีใหม่แต่วันนี้เขายังไม่รับพรคนนี้เขาจะส่งน้ำพระก่อนเอาอยู่ประตูวัดนั่นดิทำบุญนะมานี่เลยไม่รู้เรื่องคุณอยู่ประตูวัดทำบุญได้ไหมคุณต้องเข้ามาที่นี่ดิโอ้ไม่เด่นไรหรอกคุยเด่นติ๊กต็อกคุยธรรมะไม่เป็นไรเข้ามาได้ไม่มีแต่ตำรวจไม่จับอย่าไปพูดนักนะเข้ามาเลยบางทีเราก็ฉุนเหมือนกันนะเขียนชื่อซะเอาน้ำมา
วันที่15พี่นกที่หมู่บ้านหนูนะ วันที่15เนี่ยเป็นวันสุดท้ายจะตอนเย็นนะประมาณบ่าย3-4ประมาณตอนเย็นเลยตอนเย็นของวันที่15เนี่ย จะมีการแห่ค่ะอาจารย์แห่ดอกไม้ดอกไม้ผู้เฒ่าผู้แก่เดินกันอ้อมหมู่บ้านเลยนะเอาดอกไว้ที่วัดนะคะอาจารย์เขาเรียกว่าประเพณีแห่ดอกไม้อะอ๋อวันนี้ทางเหนือเขาจะแห่ดำหัวผู้ว่าวันพวกนี้เจ้าเมืองพ่อเมืองถ้าสมัยก่อนคือเจ้าเมืองแต่เดี๋ยวนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเขาจะดำหัวเขาจะมีขบวนแต่ละอำเภอแห่มีช่างฟ้อนมีอะไรแห่มาแล้วอีกวันพรุ่งนี้ก็เหมือนกันหรือมาเดือนนี้เขาจะแห่ไม้ค้ำโพให้ค้ำโพคือไม้ที่เป็นง่ามเป็นแฉกค้ำโพบ้านเราเขาแห่7 วันนะพี่ตั๊กเขาแห่7 วันใช่ไหมเริ่มตั้งแต่วันแรกแล้วก็ไปอีก7 วันเขาจะแห่ดอกคูณนะคะอ๋อใช่ดอกคูณค่ะ7 วันรอบหมู่บ้านก็แล้วแต่จะทำนะแต่ละแห่งไม่เหมือนกันทำบุญทำกุศลหลังจากนั้นก็จะเป็นบุญบั้งไฟค่ะอาจารย์ดีนะโยนคนลงโคลนนี่เอาได้มัดมือออกนะมัดตั้งแต่วันที่10พระเถระผู้ใหญ่เจ้าหน้าจังหวัดพระผู้ใหญ่มัดให้แล้วก็ทิ้งไว้สัก3 วันพระอาจารย์โยมอยากสอบถามเจ้าค่ะทำไมสงกรานต์ทำไมถึงต้องนิมนต์พระลงจากหิ้งพระเจ้าค่ะพระอาจารย์เอาไปส่งน้ำไงปีหนึ่งได้ล้างพระสักครั้งหนึ่งอาบน้ำให้ก็คือทำความสะอาดนั่นเองถือโอกาสว่าปีหนึ่งได้ทำความสะอาดให้พระหามครับแล้วต้องครบ10 วันไหมคะถึงจะเอาขึ้นก็ได้ส่งเสร็จแล้วก็เก็บดิเอาไปไว้เดี๋ยวหายอ๋อสาธุเจ้าค่ะเพราะประเพณีที่บ้านน่ะให้เอาลงคือวันโกนน่ะเอาลงแล้วทีนี้พอวันโกนคือก่อนสงกรานต์เอาลงแล้วก็ทีนี้พอเสร็จสิ้นสงกรานต์ค่อยเอาขึ้นก็ได้ถ้าเป็นวัดเป็นวาก็อย่างนั้นแหละถ้าเป็นของเราก็ทำวันนั้นก็เสร็จวันนั้นแหละชื่อเป็นอย่างนั้นชื่อไม่ไหนเมษาเลยนะยะถาวาลิวหาปุราปริเพรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตชินังเปตานังกัปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถาดีและบัดนี้มามีตนตัวและครอบครัวที่มาหันมาทำบุญทำกุศลให้เป็นบุญเป็นกุศลขอนิสงส์ผลบุญตามทั้งหลายพายแผ่ไปที่ตนตัวครอบครัวของนายจิตพิพัฒน์มณีดวงฤทธิ์และครอบครัวมณีดวงฤทธิ์ทุกท่านทุกคนได้ทำบุญทำกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของนายจิตพิพัฒน์ในดวงฤทธิ์แห่งกระตามได้ทำบุญวันสงกรานต์กระตามวันนี้เป็นวันเน่าก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลในวันพรุ่งนี้เป็นวันปัญญาวันปีใหม่แก้ววันปัญญาวันได้ไปจุเจาะหลอดถึงเป็นข้อโมทนาสาธุการที่ได้มาทำบุญกุศลขออานิสงส์ผลบุญตาทั้งหลายเหล่านี้เป็นบุญเป็นกุศลที่ส่งบุญส่งสนไปหายังก็เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องทั้งหลายบรรพบุรุษหลายต้นตระกูลที่ล่วงลับไปแล้วขอรับส่งสนเทวุเทวดามจำตนจำตัวจำครอบครัวพระภูมิเจ้าตีเมธรณีทั้งสี่ขอรับส่งสนเทวุเทวดาทั้งหลายและบุญกุศลได้พายแผ่ไปมีแต่ความสุขความเจริญจะอยู่จะไปทางไหนก็ได้แก้วข้าปลอดภัยร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปวัฏานสีทิฏานิจังมุทามจังจตโลธมาติอายุโนสุขังพระลังโตเอาใส่ตู้ปะมาจากไหนเนี่ยบ้านอย่างผมอยู่ข้างครับครับบอกแก้วอ๋อดีคุณพลอยมัดมือลูกให้หลวงพ่อมัดมือหน่อยให้มันครบ3 วันนั่นแหละ3-4-5นั่นแหละด้านซ้ายได้ครูบาเรียกว่าวันเน่าอ่ะครูบาเรียกวันเน่าอีสานเรียกวันเน่าทำไมไม่อ่ะเรียกวันเน่าไอ้บ้านทางภาคอีสานเขาจะบอกว่ากันไกลไปไหนแล้วบีมสระอาเขาเรียกเนาคือสามน้ำภาคเหนือเรียกเน่าเว้นภาคเหนือเรียกเน่าแบบไม่ซักผ้านั่นแหละเน่าไม่หรอกมันก็เย็นออกมาบ้างเนี่ยเพราะว่า
ถูก แล้วมันจะเน่าใช่ไหมใช่ไหมพี่ เน่าหมดเน่าทั้งตัวเลยภาคเหนือเขาเรียกวันเน่าเมื่อกี้เนี่ยครูบาเขายังบันทึกเทปอยู่เลยวันเน่าอ่ะ รักษา วันเน่าแล้ววันเน่าจะออกทีวีช่อง7แล้วเนี่ยครูบาบอกแม่11 โมงใกล้จะถึง11 โมงแล้ว แต่พอเราอยู่ในบ้านที่ต่างจังหวัดเราผู้ที่ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรสักเท่าไหร่เรื่องนี้มันพิสูจน์ ร้อย อะไรไม่ค่อยได้เราก็มองว่างมงายนะเราเป็นสมัยใหม่แต่พอเรามาอยู่กรุงเทพมันเหมือนเราปลดล็อกอะไรตัวเองเลยอยากทำอะไรก็ได้เพราะในความที่เราเป็นคนหัวดื้อเราไม่ค่อยเชื่อเราจะศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องพิสูจน์ได้อย่างเงี้ยเรากลายเป็นเด็กหัวแข็งอ่ะเวลาจะทานข้าวเหมือนกันนะแม่นึ่งปลาทำกับข้าวแกก็จะนึ่งกะหล่ำเนาะพี่ตั๊กเนาะกะหล่ำปีหรืออะไรที่มันมียอดไส้ข้างในอ่ะกินข้าวอยู่แล้วเราจะไปแตะกินไหนหักกินตรงยอดตรงกลางแม่ก็ตีมือบอกหยุดอย่ากินไม่ให้กินตรงนี้กินส่วนอื่นเราก็จะถามทันทีเลยว่าทำไมถึงไม่กินมันเป็นไรพ่อเป็นคนละพ่อก็จะตอบว่ามันอร่อยเขาไม่ให้กินแล้วแม่ก็บอกว่ามึงอย่าด่าห้ามก็คือห้ามเนี่ยแม่ก็จะเป็นอย่างนี้ไงแล้วทีนี้ก็ไม่ยอมให้คำตอบเราก็ไม่ยอมเราก็ไปถามยายผมจะกินนึ่งปลาแล้วก็นึ่งดอกกะหล่ำข้างในมันมีไส้อะทำไมหนูจะกินแม่ทำไมไม่ให้หนูกินมันเป็นอะไร แล้วทีนี้ยายก็ตอบว่าเขาไม่ให้กินหัวปลีอีกเขาไม่ให้กินข้างในผู้หญิงที่เป็นสาวก็ไม่ให้กินยังไม่ผ่านการมีลูกเขาบอกว่ามันจะคลอดลูกยากประเพณีบ้านเราภาคอีสานนี่มันมีหลายอย่างนะแล้วเราก็ไม่เชื่อเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันจะไปคลอดลูกยากได้ยังไงคิดได้ยังไงว่ามันคลอดลูกยากและยิ่งสำคัญทุกวันนี้ค่ะ ปีคลอดอย่างนี้ใช่ไหมเขาไม่ได้เอาหัวปีคลอดใช่ไหม ใช่ ไม่ให้ผู้หญิงที่เป็นสาวที่ยังไม่มีการมีลูกนี้มาแล้วนะเขาจะไม่ให้กินพวกยอดผักไอ้ที่เป็นเหมือนหัวกะหล่ำหรือว่าหัวปลีอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้กินไส้ข้างในมันเนี่ยค่ะ ไม่ให้กินตับ เวลามีทำกับข้าวอ่ะตับไม่ได้ตับไก่อย่ากินนะไอ้พี่ตั๊ก มันมีพ่อตาไว้ภาคอีสานเนี่ยพ่อตาบอกว่าเนี่ยไอเวลามึงได้หัวปลามาลูกเขยมันชอบกินหัวปลาต้มหัวปลาช่อนมึงก็กินหัวปลาช่อนเนื้อไส้หรือหมดใช่ไหมพ่อตาก็บอกว่าเฮ้ยเวลาได้ต้มส้มอย่างเงี้ยห้ามกินหัวปลาดิให้พ่อชอบอะไรเงี้ยนะวันหน้าเขาก็มาต้มส้มปลาเหมือนกันจะเป็นปลาหลดนะปลาหลดแกลูกเขยก็เลยเอาไว้เฉพาะหัวไว้ให้พ่อตาแกก็กินตัวหมดเหลือแต่หัวปลาหลดเต็มชามเลยพ่อตาได้หัวไปไหนนะไอ้ปลาหลดไปไหนนะเอาพ่อชอบกินหัวปลาอย่างเดียวก็เลยเอาไว้แต่หัวปลาหลดไว้ให้พ่อตากินเป็นนกรู้จักปลาหลดหรือเปล่า รู้จักค่ะก็ อ๋อนั่นแหละเวลานั้นกินหัวปลาหลดไหวป่ะนะหัวปลาหลดนะ แล้วปลาโหลดมันจะไปนี่ได้ไงมันเป็นแหลมๆอะ อะไรลูกเคยเอาหัวปลาหลดไปให้พ่อตากินกันแค่ มาว่าหัวปลาช่อน ไม่ตอนแรกไอ้ ไส้มันดีอย่างเงี้ยเขาชอบกิน ใช่เอาว่าผมก็มาสั่งลูกเขยไงไม่ให้กินหัวปลาเพราะเท่าอ่ะชอบวันหน้ามาก็ต้มปลาหลดก็เลยเอาแต่หัวปลาหลดไปให้อันนี้ครูบาเขาเล่าถึงวันเน่าเนี่ยเช้าเนี่ยวันเน่าอาวีหนึ่งหน้าเชิญครับ
ครับผมอวยพรวันเน่าหน่อยอวยพรวันเน่าหน่อยนิดหนึ่งนะวันเน่าหน่อยผมไม่มีวันอะไรแล้วมีแต่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับวันอื่นๆหายหมดแล้วอยู่เรียนวันนี้กับเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้มี2-3 วันเลยครับเทศกาลไม่ค่อยมีไม่เคยผมไม่ได้จับอะไรครับลืมหมดแล้วเทศกาลต่างๆแล้วคนโบราณก็ยิงมั่งหลอกมั่งแล้วคนกันอยู่กับเชื่อไม่เคยได้ครับคำโบราณบางทีก็ตัวใบก็หลอกลูกหลอกหลานเลยเป็นแสนหลอกในเรื่องผีเลยล่ะอยู่บันไดเนี่ยผีจะจับขาเนี่ยกลัวมันจะเด็กจะน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ก็เชื่อได้คือท่านก็ป้องกันอันตรายนะครับแต่ท่านไม่ได้บอกตรงๆนะเป็นอุบายในคำพูดอุบายในคำหลอกลวงเด็กๆนะครับเป็นมันมีอะไรแฝงอยู่ในคำพูดในธรรมเนียมประเพณีที่ผู้เฒ่าผู้แก่สืบต่อกันมาครับคือป้องกันลูกหลานให้เกิดอันตรายนั่นแหละหลักๆแต่ก็พูดมาแบบแฝงไว้นะครับก็ทำบางทีก็เป็นหลอกมั่งจริงมั่งมันของอร่อยบางอย่างนะก็มันอร่อยนะไม่ถ้าไม่บอกให้ไม่ห้ามเด็กไว้มันก็จะกินหมดนะผู้เฒ่าจะไม่ทันไงก็เลยหลอกไว้ ห้ามกินนู่นกินนี่ก็ว่ากันไปครับตามสภาพครับประมาณนี้ครับผมเชิญท่านอื่นครับผมทุกครับสาธุครับ คือพูดง่ายๆก็คือความเชื่อเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดใจถ้าเราเปิดใจเราก็เชื่อประเพณีก็คือการเดินหรือทางเดินที่ทำให้เข้าถึงในกิจกรรมนั้นๆพระพุทธศาสนาหรือพุทธธรรมเนี่ยพุทธศาสนาก็คือแก่นกลางที่ชี้ไปสู่ความพ้นทุกข์เอาง่ายคือความเชื่อก็คือจุดเริ่มประเพณีก็คือการแสดงออกพุทธธรรมคือแก่นแท้เมื่อทั้ง3สิ่งมาเกื้อกูลกันคนก็จะไม่งมงายคือเข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้นขออนุญาตครับพระอาจารย์ ประมาณนี้ ครับ เชิญ ฟุกโยมฟุกหายที่ไหนครับ ไม่รู้ ขอนะครับร้องขอหน่อย นี่ไหนอ่ะ ญาติไปลงฝั่งข้างล่างครับเมื่อกี้ ลงไปแล้วเขาไม่ขึ้นมาเชิญไป2 ครั้งเนี่ย โอเคครับโอเค ขึ้นมาละครับ ครับผมมีอะไรล่ะครับ นี่ไรว่าเมียสวยเขาบอก ไอ้กลัวเหงาช่องว่างนั่งอยู่ก่อนนิมนต์ครับ เชิญกับห้องเงียบเนาะไม่มีคนพูดเดี๋ยวพูดห้องนี้มีเจอไปห้องต่างๆนี่เขามีการพัฒนาการกันเยอะเลยครับอาจารย์ไปดูห้องโน้นห้องนี้โอเคครับพระครูครับพระครู พัฒนาการอย่างไรว่ามาถูกแล้วครับอ้าวทิ้งบอมไว้ก็ไปแล้วมันอย่างไรห้องอื่นเป็นอย่างไรเขาไปสู่ความจบจิตจบอะไรกันเยอะแยะแล้วครับครูบาเขาจบจิตก็สู่ความบ้างสู่ความสุญญตากันหมดแล้วทีนี้เขากำลังส่งสานุสิทธิ์เขาออกมาเผยแพร่กันเยอะแยะไปหมดเลยครับครูบาก็เห็นมันก็เป็นพัฒนาการนะเมื่อเช้าก็ได้คุยกับห้องแต่ก่อนก็อยู่ในห้องเขาแหละแต่ตอนนี้เขาเริ่มไปจัดกระจายออกมาอยู่ในมุมต่างๆก็ดีเลยครับมันเป็นมุมที่ดีได้เห็นความหลากหลายครับผมไม่ช่วงนี้เราพูดนั่น เช้าก็ได้โทรกับทีมพระไร้นามท่านครับอีกเมื่อวันก่อนก็ไปโทรกับทีมอะไรนะทีมเขาหมดอวิชชาแล้วนะเขาเห็นอวิชชาเขารู้อวิชชาก็จบแล้วเขาเป็นพุทธออร์โธดอกซ์เป็นนู้นครับก็เป็นถามเขามันแปลว่าอะไรเขาแปลว่าดั้งเดิมเขาบางงานแปลว่าเขายังไม่เคยเสริมดั้งอะไรประมาณเนี้ยนี่มุมเดี๋ยวกระจัดกระจายกันไปก็ดีเหมือนกันนะครับได้บรรยากาศก็คึกคืนไปอีกแบบนึงครับสาธุทำประมาณนี้แหละครับตอนนี้มันสงกรานต์เป็นบรรยากาศสงกรานต์เราก็คุยเรื่องสงกรานต์กันหน่อยเรายังอยู่ในโลกนะตอนนี้เรายังนั่งอยู่ในโลกยังเหาะไม่ได้นะยังไม่ออกไปนอกโลกนะก็คุยกันเรื่องในโลกนี่แหละใจคุยนอกโลกแต่ก็ยังกินข้าวอยู่ก็ยังแต่เขาเถอะ
อะไรฉุกคิดอาจจะยกตนออกไปนอกโลกหรือยัง ฟังอยู่ จะออกไปนอกโลกหรือยังหรือยังจะยังในโลกนี้อยู่ อยู่ในโลกนี้อยู่ครับ เหรอ ออกนอกโลกไม่ได้ครับ ยังทิ้งคน โลกส่วนตัวเนี่ยโลกส่วนตัวเองเนี่ยมันเป็นจักรวาลในนั้นครูบา ทิ้งคนข้างๆได้หรือยังอ่ะ อะไรนะ ยังทิ้งคนข้างๆได้ยังถ้ายังมีคนข้าง ทิ้ง น่ะ ทำไมล่ะ งั้นก็พูด พี่จุกคิดแต่ก่อนเราเละเทะเลอะเทอะใช่ไหมแต่พอได้มาศึกษาธรรมเนี่ยมันเหมือนมันประกอบร่างแต่ก่อนมันเละเทะเละตุ้มเทะมันแยกย้ายไปทั่วใช่ไหมหัวที่หัวแดงใช่ไหมแต่พอมาศึกษาธรรมะเนี่ยมันเหมือนประกอบร่างเข้ามาไงมันต้อมเข่าเป็นบอพี่จุกคิด มันต้อมเข้าสิพูดภาษาไทยด้วย เข้าภาษาเล่านี่นะมันต้อมเข่ามันเนี่ยจากเละๆจากที่เป็นไอ้หยังก่อเขาเอิ้นว่าไอ้หยังที่มันเละตุ้มเป๊ะกระจัดกระจายน่ะคือเหมือนกับว่าจะเปิดขวดยาแล้วลืมเปิดเปิดฝาเสร็จแล้วเขย่ามันกระจัดกระจายเละตุ้มเป๊ะไปทั่วแต่พอมาศึกษาธรรมะน่ะไอ้ความเละตุ้มเป๊ะน่ะมันค่อยๆตีวงแคบลงน่ะแคบลงคืออะไรคือมันรู้ตัวใช่ไหมกลับมาอยู่กับตัวเองมาเห็นตัวเองแล้วอยู่ตรงไหนก็ได้โดยที่ไม่ขัดเคืองใจใช่ไหมแต่ก่อนน่ะไปไซมันกลับไปเข่าไซมันกลับไปเอาแต่ไอ้ขัดเครื่องใจเห็นยังกับปฏิฆะแต่พอเห็นยังหลับปฏิฆะมันกับบ่เข้าใจมันกับบ่รู้ว่าเจ้าของกำลังขัดเครื่องเจ้าของกำลังปฏิฆะแต่ว่ามาศึกษาธรรมะหรอมันมาเห็นทีเด่นใจเจ้าของโอ้ฉันเนี่ยเลวจริงๆนะไปฟังคนนี้พูดก็ไปเอาของเขามาไปเก็บขยะมาทุกห้องยกตนข่มท่านอวดดีถือตนครบทุกอย่างมันเห็นความเลวไม่มีใครเลวยกเว้นตัวเองกระเจิงเป็นเหมือนขี้ควายน่ะตอนเช้าสมัยเราเป็นเด็กเนาะเด็กภาคอีสานน่ะไปหากุจีใช่ทุกไปควยกุจีออกยังก็ไปสร้างกองขี้ควายโอ้ด้านได้พอกันดูย้อนหลังได้เดี๋ยวไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวเอาคนเนี่ยเอาข้าวสารไหมนะครับนกไม่ใช่ไม่ได้อะไรเขาสักอย่างหนึ่งแล้วเหรอปฏิบัตินานๆก็ต้องมีได้มีเป็นดิไม่ได้ไม่เป็นนี่ถือว่าเสียเวลาดิมันต้องเป็นต้องได้ต้องเป็นได้ หมดตัก นกเป็นจบผิดนั่นแหละอะไรคือจะเป็นโสดาบันนะเนี่ยมีแต่อะไรนะก็คนอื่นเขาเป็นโสดาบันเราเป็นโสดาแบงค่ะตะแบงตะบันค่ะโสทิมมะเราโสทิมโสติมโสตาโสทิมแล้วต้องโกโลโกโสเลยเป็นทุกสิ่งให้เธอแล้วนั่นแหละพี่อยากให้เป็นอะไรก็ได้เอาที่สบายใจนึกว่าสบายไปช้างที่มาโซเป็นโซตายคุยกับพระอาจารย์องค์หนึ่งท่านกันอยู่แล้วท่านเป็นจิตบริสุทธิ์ไปถึงเลยนะถึงต้นธรรมนั่นแหละก็เลยอย่างโอ้ยเราน่ะเป็นอิจฉาท่านเนาะเราไปไม่ได้เลยยังติดตัวติดตนอยู่แล้วค่อยๆเลาะเนี่ยไปนะสาธุอนุโมทนาด้วยนะมันมีใครพูดพี่หนึ่งว่าไอ้จิตอมตะผมงงมากเลยมาอธิบายวนไปวนมาผมว่ามาจากพระอะไรสักอย่างเนี่ยจิตอมตะจริงจิตบริสุทธิ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยตัวนี้แหละจากช่องของพระอาจารย์ธีระพระไรนามท่านนี่แหละท่านอธิบายเรื่องความว่างความไม่มีความไม่ยึดไม่ยึดตัวตนไงก็คล้ายๆกับคนที่เขาเห็นอวิชชาแล้วเขากลุ่มหนึ่งก็เห็นอวิชชาแล้วก็ละความเป็นวิชาแล้วก็ทิ้งเข้าใจโดยนั้นปุ๊บเขาก็จบจิตของเขาเหมือนกันในฝั่งโน้นเขารู้แล้วเขาไม่สงสัยได้ในความโง่เขาประมาณเนี้ยมันก็จบเหมือนกันส่วนของกลุ่มนี้เขาก็จะเป็นประเภท
ไม่ยึดไม่ติดอะไรเห็นความว่างเอาคือไม่ยึดติดทั้งตัวทั้งตนทั้งจิตอะไรทุกอย่างแล้วก็ไปอยู่กับความว่างแล้วก็จะไปทำความว่างเห็นความว่างแล้วก็เข้าไปในความสว่างจิตเป็นนิรันดร์อะไรครับนั่นแหละเป็นต้นธาตุต้นธรรมอะไรก็เป็นความใสความสว่างแล้วถ้าเราไม่ติดไม่ยึดจิตตั้งเดิมมันเป็นแบบนั้นผมบอกคล้ายๆกันในมุมมองผมเป็นวิปัสสนึกเดี๋ยวพี่นึกไปเองฮะหรือไงก็อย่างนั้นเลยครับคนเรามันก็เป็นอย่างนี้นะครับเวลาคนเราเวลาคิดอะไรมากๆถ้ามันไม่เชื่อมออกมาอยู่กับปัจจุบันถ้าไม่เชื่อมออกทางกายทางวาจาทางใจถ้าเราไม่มารับรู้ทางนี้นะมันคิดไปคิดมามันก็บรรลุไม่ได้หมดแหละเพราะเราเอาภาษามาแล้วเราก็คิดตึกตองตามภาษาไงมันก็แปลไปได้สารพัดยิ่งเรามีสมาธิขึ้นมานะโอ้ยคำนั้นเนี่ยขยายได้เป็น3 วัน4 วันก็พูดไม่จบเลยคำเดียวถ้าเรานึกไปคิดไปกำลังสติกำลังสมาธิที่มันขึ้นได้ระดับหนึ่งมันก็ปรุงไม่ได้หมดเลยครับคำเดียวคุยกันอยู่3 วัน 3 คืนก็ไม่จบถ้าเราไม่ออกมาสู่ความเป็นปัจจุบันได้ไม่ลงอย่างลงที่ว่ากายวาจาใจเราเนี่ยถ้าเราไม่ดูตรงนี้มาสัมผัสข้างนอกเนี่ยเราก็จะหลงวนเวียนอยู่ในภพเอาไปมาก็นั่นแหละก็ต่างคนจะเป็นอะไรก็เป็นกันไปครับมันก็บรรลุธรรมกันเป็นแถบแหละก็ไปเห็น พัฒนาด้วยก็แค่นั้นเองเนาะใครจะผ่านใครจะพ้นก็เชิญไม่เป็นไรหรอกอนุโมทนาพ่อโมลีพารักษาเบาหวานอยู่หลวงพ่อวันนี้ก็ไปเรื่อยๆวันนี้ก็ได้150พรุ่งนี้120ได้ยินหน่อยนะโอเคครับสำหรับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ว่าคนเราหายใจในน้ำได้ไหมครับก็ใส่ที่ครอบหัวใจนะหายใจในน้ำก็ใส่ที่ครอบนะต้องครับที่ครอบจมูกประมาณนั้นครับข่าวออกไปแล้วนะเมื่อกี้คนอื่นว่าไงครับปลามันหายใจในน้ำได้ไหมปลามันหายใจในน้ำหรือว่ามันขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำแล้วคนมันอยู่ข้างบนผิวน้ำแล้วมันจะไปหายใจในน้ำได้ไงเนาะคิดว่าไม่น่าจะได้นะชื่อก็เขียนไว้นี่มันทำบุญผมเห็นเพื่อนผมนะโดดลงไปตัดไม้อะในเขื่อนอะมันอยู่ในน้ำอยู่ได้ประมาณสัก15 ถึง 20 นาทีตัดต้นไม้ตัดแต่ไม้ลอยขึ้นมามันกระโดดลงจากเรือไปนึกว่าตายแล้วพายเรือเข้าไปในไปตามผู้ใหญ่บ้านมามันไปช่วยมันบอกว่าเฮ้ยอันนี้ลงน้ำไม่ต้องรอมันหายไปทีละ15 นาที 20 นาทีได้สบายผมไม่รู้มันหายใจในทางอะไรรับส่งสนแล้วก็ที่หลวงรับไปแล้วรับส่งสนพวกขาปลาตามเขื่อนตามอะไรเขาจะอึดแล้วในทางทะเลเขาเรียกว่ากลุ่มไหนนะอยู่เกาะพี่ชูคิดตรงนี้เราก็มีประสบการณ์เราก็เป็นเด็กเขื่อนลำปาวนะมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนแต่การชีวิตที่สันนิจจังมุทางใจนิจโรธมาติอายุโนสุขังพลังไม่เคยมีความรู้สึกว่าบอกคุณสนั่นครับเพียนขายน่ะบอกจัดอาหารให้อาจารย์นั่นแหละเพื่อนผมอยู่แถวนั้นแหละผมจะพายเรือเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านมาช่วยมันคิดว่ามันตายแล้วคิดว่าไอตัวดักปลาอยู่ข้างในมันคอกตายแล้วขึ้นมาทำไมป้าไปเขื่อนลำปาวมันโผล่ขึ้นมาไงหนูก็เลยกระดีดเข้ามาตรงเนี้ยคือการที่หนูกระดีดเข้ามาตรงเนี้ยหนูเห็นว่าหนูก็ไม่รู้นะว่าพี่อยู่ไหนมันกระดีดเข้ามาว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่เองหนูก็เลยเอ่ยขึ้นมาเนี่ยในความที่เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไวแล้วมันกระทบและเราเอามันไม่อยู่หนูก็ต้องเปิดไมค์ขึ้นมาคุยกับพี่เพราะว่าความอดไม่ลนทนไม่ไหวมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่มันผุดเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ย หนูได้มาเข้าใจว่าเป็นอะไรทำไมเขาถึงอยู่ใต้น้ำได้นานเพราะว่า1ความชำนาญแต่เขาไม่รู้ว่าความชำนาญนั้นน่ะมันเกิดจากการที่เขาไปเข้าใจว่าเขากั้นหายใจได้นานแล้วก็เขาทำเป็นภาษีเขาทำมาไม่รู้กี่10 ปี
อย่างน้าหนูเนี่ยแกทำงานอยู่ที่เขื่อน แล้วแกก็จะมุดน้ำลงไปเก็บดางใช่ไหมตอนกลางดางนี่ไพ่เลือกกลางเป็นบอบิชูคิดแต่ว่าเวลาเก็บน่ะกันเวลาเก็บนั้นกล่องก็ต้องมุดลงไปไอ้ที่มันเกี่ยวมันเกาะเป็นบอจ้ะแล้วเขาทำอย่างนี้บ่อยๆ ไปปลดปลาเลยนะไปปลดเอาปลาข้างล่างได้เลยนะ ใช่ลงไปกดเอาปลาเลยโดยที่ไม่เก็บดางอ่ะ เป็นชื่อ แล้วทีนี้พอเขาทำอย่างนั้นบ่อยๆอย่างวันแรกเขาอาจจะมุดลงไปได้5 นาทีวันที่2 10 นาทีเดือนหนึ่งเขาก็สะสมความชำนาญนี้เป็นครึ่งชั่วโมงปีหนึ่งเขาสะสมความชำนาญนี้1 ชั่วโมงมันจะได้ค่อยพัฒนาเหมือนกับเราเข้ามาศึกษาธรรมะแล้วก็มาเรียนรู้วิธีการฝึกสตินี่แหละการที่เรามาฝึกสติรู้ตัวทั่วพร้อมก็คืออย่างที่พระอาจารย์สอนยกมือขึ้นจะเอาช้อนเข้าปากจะวางช้อนลงไปตักแกงเคี้ยวอาหารเคี้ยวคำที่1เคี้ยวซ้ายอะไรนะฟันบนกระทบฟันล่างกลืนคือมันเป็นความที่ชำนาญของการที่เหมือนเราฝึกแต่พอฝึกไปเราจะรู้ว่าระบบในร่างกายเราก็ทำงานเองโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับแต่การที่เราฝึกน่ะมันเกิดทั้งสมาธิและเกิดทั้งสติแล้วพอเราฝึกตัวนี้มันจะทำให้เราธาตุเราระงับและก็สงบพอธาตุเราระงับแล้วก็สงบลงเราจะเห็นว่าในร่างกายเราเนี่ยมีเป็นล้านชีวิตในแต่ละเซลล์เขาทำงานของเขาอยู่แล้วอัตโนมัติแต่เราในความที่เรารักตัวกลัวตุยเราก็เลยกระเสือกกระสนเหมือนกับว่าหายใจไม่ออกกันรีบดึงลมเพื่อที่กลัวตุยใช่ไหมพอไปเจออะไรที่มากระทบแล้วเป็นแผลทั้งที่ตอนเจอใหม่ๆมันไม่เจ็บแต่ในความสัญญาจำว่าเห็นเลือดแล้วต้องเจ็บโอ๊ยไปก่อนแต่ไม่เห็นความรู้สึกที่แท้จริงว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างเงี้ยหมวกออกแล้วแต่ละเซลล์แต่ละอนูในร่างกายเราเนี่ยเขาแยกเป็นชีวิตใครชีวิตมันอยู่ในนั้นนะที่บอกว่าชีวิตติงซีใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นแล้วทีนี้พอตอนแรกหนูไม่เข้าใจไงหนูก็ชอบดูซีรีส์พระพุทธเจ้าที่บอกว่าอะไรนะที่ท่านอาราลดาบทนะท่านลงไปแช่อยู่ในน้ำเป็นเดือน3 เดือน 11 โมงแรกจัดอาหารไม่มีใครจัดเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะว่าธาตุขันธ์มันสงบระงับแต่ว่าความสงบระงับของธาตุขันธ์ก็คือเปตานังกัปปติอิจิตังทิตังตุมสุขิปเมพระสมิจตุสเพโพเรตุสังกัปปะจันโทปนะโสยะขันมิโตติโสยะคะดีและบัดนี้มามีตนตัวและครอบครัวมาทำบุญกุศลของจิตเราระงับสังขารระงับพวกนี้แล้วก็ไปเห็นความจริงที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยหนูได้ทำบุญส่วนมหาเจ้ากรรมเวรขอเชิญเจ้ากรรมเวรเถิดทั้งสองรับหนุนสมสุขทุกคนที่เจ้ากรรมเวรอโหสิกรรมยกโทษให้ทั้งประการเลิกและทำการเงินใหม่นะทำบุญแล้วมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญในชีวิตทำกิจการงานใดได้สำเร็จมีความเจริญยิ่งขึ้นไปดังคำพันธาวดีปตานาสีในสันจังวุฒามจันจัตโลธรรมาทันติโยโนสุขังพระลั่งเหมือนตัวนี้พอจิตใจเราสงบแล้วอ่ะแล้วปล่อยให้เขาทำงานเองแต่พอเรามีรูปอยู่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะรูปผัสสะกระทบอะไรต่างๆพวกนี้พอเราเข้าใจแล้วเราไม่แตกตื่นกับอาการเหล่านี้เราทำให้เขาสงบระงับลงได้เนี่ยเวทนาต่างๆสงบระงับลงได้เนี่ยเราจะเห็นทุกอย่างแจ้งเราจะเห็นว่าหัวใจเขาทำงานยังไงเซลล์ตรงนี้เขาทำงานยังไงปอดทำงานยังไงตับทำงานยังไงระบบการขับถ่ายทำงานยังไงเนี่ยทุกอย่างก็เป็นกลไกธรรมชาติสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันแต่เขาไม่ได้พูดแต่อาการเขาออกมาตอนนี้เรากำลังมาฝึกจิตวิญญาณเพื่อที่จะให้เราเป็นเหมือนธาตุขันธ์ที่อยู่ข้างในเราอ่ะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างโดยที่เราไม่ต้องเอาบัญญัติหรือเอาความคิดหรืออะไรปรุงแต่งเข้ามาแต่เห็นว่ามันต้องเป็นไปตามธรรมชาติของมันแบบนั้นมีหน้าที่รู้ได้อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยหนูตีความของหนูเองนะเพราะว่าหนูก่อนที่หนูจะตีความตรงเนี้ยหนูก็ไปสะสมสุตตะมาหนูสะสมสุตตะแล้วหนูก็ใช้จินตะแล้วก็หนูก็ได้ประพฤติไปแต่ว่ามรรคผลมันยังไม่ได้แต่เรายังปฏิบัติอยู่คือยังเป็นเส้นทางอยู่เส้นทางการเดินแต่ว่าผลยังไม่ประจักษ์แต่คาดเดาว่าอย่างนี้ล่ะค่ะพี่ฉุก
คิดประมาณนี้สาธุค่ะ ดูสองตัวครับไปน้อง การที่เรามาสนทนาธรรมเนี่ย เรามาเพิ่มความรู้นะ เรามาเพิ่มความรู้ความเข้าใจแล้วก็เพื่อที่จะให้เราได้ความเพียรหรือแรงบันดาลใจที่จะไปประพฤติปฏิบัติสำหรับนกนั้นนกคิดแบบนี้ ความรู้สึกนกกันเป็นแบบนั้น แต่ละอย่างที่ผ่านเข้ามากระทบอันนี้ความพอใจไม่พอใจต่างๆเหล่านี้หรืออาการที่เกิดขึ้นกับจิตน่ะมันทำให้เราอยากเข้าไปเรียนเข้าไปศึกษาในบัญญัติต่างๆไงในด้านของอคติอคติสี่นิวรณ์ห้าอะไรบริโภคอะไรที่มันเกิดขึ้นกับจิตน่ะทำให้เราอยากเข้าไปศึกษาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้มันแจ่มแจ้งอะค่ะว่าไอ้ตัวนี้ที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรนิวรณ์ห้ามีอะไรพยาบาทอะไรนะมันก็จะมีฉัน ติ่มเหมือนก็มีก้า การมฉันทะพยาบาททินมิทะอุทธัจจะจะวิกิจิตฉาอะไรพวกเนี้ยแล้วตัวพวกนี้มันก็แตกย่อยของมันโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราทำความเข้าใจว่าตัวเนี้ยขณะที่จิตตัวนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันมีสิ่งไหนที่มันมากระทบมีปัจจัยตัวไหนมาทำให้มันเกิดแบบนี้ ความชอบใจความพอใจมันเกิดมาจากอะไรอย่างเงี้ยหาต้นตออย่างเงี้ยแต่พอเราเข้าใจต้นตอตัวนั้นเสร็จแล้วน่ะแจ้งเสร็จแล้วอะค่ะตัวนั้นเราก็ไม่ไปลงจิตลงใจไปยึดไปคล้องเพราะมันลงใจแล้วมันเข้าใจโดยละเอียดแล้วเนี้ยมันก็เห็นว่าอย่างธรรมชาติของมันที่ต้องเกิดขึ้นโดยถ้าเราไม่ไปยึดไม่ประธานก็ไปยึดยังตัวว่าแต่ผ่านไปเหมือนกับผ่านต้นไม้ใบไม้นะที่ไปผัดรถเราไปกระทบกับต้นไม้ผัดไปธรรมชาติของมันจะเป็นในลักษณะเหมือนอย่างนั้นสาธุค่ะ ไม่รู้หนูเข้าใจผิดใจถูกนะอยากให้พี่ฉุกคิดเสริมมาค่ะสาธุค่ะ เสริมได้ไงแล้ว นักเรียนใหม่อยู่เลยไม่น้องให้ครูบาเด็พี่หนึ่งล่าอย่างเงี้ยพี่วุฒิพี่วุฒิเสริมหน่อยอ๋อพี่วุฒิพี่หนึ่งล่าก็ได้ค่ะพระอาจารย์ท่านกำลังฉันอาหารอยู่พี่วุฒิครับขออนุญาตยังไม่ว่างตอบเลยครับเดี๋ยวสักครู่ให้คนอื่นก่อนนะครับพี่หนึ่งล่าก็ได้ท่านกู๊ดอะไรเนี่ยเวลากินข้าวมันสนใจพูดแค่นี้พ่อหาดูทำไมจ้างมาไหมเนี่ยในช่วงเดือนแปลงอยู่คนฟังแล้วก็พิจารณาอยู่กับขันธ์ห้าแล้วก็กุศลและบท10กำลังย้อนกลับใหม่พยายามทำสองสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในจิตในใจคือตัวอื่นยกไว้ก่อนพยายามทำความกระจ่างกับขันธ์ห้าที่อยู่ในจิตเราที่อยู่ในกายเราอ่ะทำให้มันสมบูรณ์แล้วก็กุศลบท10ใน3ข้อหลังก็คือไม่พยาบาทไม่อยากได้ของคนอื่นแล้วก็อันนี้ขวางเลยนะไปพอนะดีๆมีอย่างถ้าว่าเราทำ2ข้อนี้ทั้งขันธ์ห้าทั้งกุศลบท10ได้ตัวเราก็จะสามารถเหมือนกับที่พระอาจารย์ว่าเราสามารถกราบตัวเองได้แต่ถ้าว่าเรายังไม่บริบูรณ์หรือยังไม่สมบูรณ์ถ้าเราจะไปพูดกับใครมันก็อาจจะเป็นได้แค่เพียงปริยัติอย่างลาบเนี่ยที่จำได้หมายรู้แล้วก็ไปบอกคนอื่นแต่เราไม่สามารถบอกตัวเองได้ครับดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ
เรารู้สูตรคูณแต่เราไม่รู้อะไรเขาเรียกว่าคณิตศาสตร์ขั้นสูงเรารู้แต่ว่าบวกลบคูณหารน่ะมันเป็นยังไงแต่พอไปบวกลบคูณหารในขั้นสูงการถอดสแควร์รูทหรืออะไรเนี่ยเรายังไม่กระจ่างแต่เราไปสอนคนอื่นมันก็เหมือนกับเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนถ้าไปเจอกับคนที่เขารู้ดังนั้นโดยส่วนตัวของผมตอนนี้ยังอยู่ในสภาวะที่กำลังฟูมฟักตัวเองยังเลยว่ายังไม่ขอพูดอะไรมากขอเป็นลักษณะการฟังแล้วก็นำมาพิจารณาครับขอบคุณครับครับสาธุด้วยครับผมคนเรานะจริงๆในมุมมองของผมนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังไม่รู้ถามเรื่องอะไรไม่รู้แต่ในมุมมองของเรานะถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมถ้าเราเริ่มเห็นสภาพเห็นมันเริ่มมาอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยจิตเรามันไม่ไปยึดกับสิ่งข้างนอกแล้วเราเริ่มเข้ามาเห็นในตัวเองอ่านตัวเองเนี่ยมันก็จะอย่างนั้นเลยครับผมคือถ้าเราชัดเจนในพวกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเรียนรู้คือการร่นไปบอกคุณนันไปเอาถ้าเราไปห้องต่างๆเนี่ยเราสปาเกตตี้เนี่ยแต่ว่าแต่เสียบมาเนี่ยเราไปเพื่อรู้เพื่อเรียนครับเพื่อเรียนรู้เพื่อฝึกเพื่อเห็นความต่างไม่งั้นเราก็ถ้าเราอยู่กับตัวเราเองเราคิดว่าตัวเองรู้แล้วเราก็จมอยู่แค่ตัวเราเองมันก็ได้แค่ตัวเราเองเนี่ยก็เหมือนกับเราวนเวียนอยู่ในความคิดของเราเองถ้าเราไปเห็นคนอื่นเนี่ยมันก็จะเห็นความต่างแต่ที่เราก็จะเริ่มไม่หลงในความคิดของเราคนเดียวนะครับเราจะไปเห็นความคิดของคนนู้นมั่งคนนี้มั่งอ๋อเดี๋ยวนะถ้าเราไม่มีความเป็นตัวตนของเราถ้าเราชัดเจนในความเป็นตัวเรานะครับมันไม่มีอะไรแล้วเพราะทุกอย่างคนเรามันก็มีเขาเรียกว่ามันก็สร้างความเป็นตัวเราขึ้นมาอยู่แล้วแต่ทีนี้แต่ถ้าเราไม่ไปดูคนอื่นเลยเราก็จะหลงตัวเราเองครับถ้าเหมือนกับเราทำสมาธิหรือเราทำอะไรที่จะอยู่เฉพาะจิตเรามันจะเป็นอะไรมันก็เป็นไปได้สารพัดครับถ้าเราจิตมันขึ้นมามันก็ขบคิดขบผันตรรกะวิตกวิจารณ์ของมันไปฟุ้งของมันไปเรื่อยแหละมันก็เป็นคิดไปคิดมาคิดว่าตัวเองบรรลุไปมันก็มีครับมันถ้าเราไม่มาอยู่กับข้างนอกถ้าเราไม่ไปสัมผัสข้างนอกว่าเห็นกับข้างนอกว่าเรายังเป็นคนอยู่นะไม่ใช่ทิ้งกายทิ้งอะไรแล้วไม่เอาขันธ์ห้าเลยที่จะทิ้งตัวทิ้งตนไปจะไปจมอยู่เดียวกับความคิดเพราะไอ้ความคิดมันก็หนึ่งในขันธ์ห้าเหมือนกันแต่ถ้าเราหลงประเด็นตอนนั้นมันก็จะหลงไปไงแต่ตรงนั้นมันก็ต้องมีก็ต้องฝึกแล้วไอ้สิ่งข้างนอกเนี่ยเป็นตัวยืนยันว่าเราไม่ได้ติดอยู่ในภพเราอยู่กับชาวบ้านเขาอยู่นะอยู่กับโลกใบนี้นะสังคมใบนี้อยู่นะแล้วขณะที่เรากระทบกับสังคมเนี่ยมันเกิดอะไรกับสภาวะอาการเราทีนี้ก็เป็นตัวที่เราเช็คอาการจิตเราเราละเราโลภเราโกรธเราหลงเรามีอะไรติดเราอะไรยึดเรามีอะไรกับปฏิกิริยาอะไรกับสิ่งที่มันกระทบสัมผัสข้างนอกทั่วไปเมื่อเรามาคุยต่อๆเนี่ยมันก็เห็นตัวเองว่าคนนี้พูดนี้ตรงกับทิ้งเลยความจำแล้วนะตัวนี้ไม่ใช่นะอาจารย์เราสอนมาแบบนี้มุมนี้เป็นอย่างนี้มันก็จะเห็นความหลากหลายทีนี้ตัวที่เราได้เห็นอารมณ์ตัวเราเองครับแล้วก็ซ้อมนิดหนึ่งว่าเราคิดตัวเองเราคิดยังไงกับความคิดคนอื่นกินได้หมดเลย คนนี้พูดแบบนี้ไม่ตรงเลยนะสิ่งที่เราเรียนมามัน11 โมงจะเที่ยงแล้วเนี่ยเราไปลบหลู่เขาไหม1 โมงครึ่งแล้วว่าเรามาเนี่ยคนนี้โง่ยังเลยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยยกไปเลยเดี๋ยวจะเอาอะไรพวกเราจะเอาอะไรก็เอาใจใช้การตรงอย่างธรรมะมันในตอนมันเปิดโล่งครับเปิดให้เราได้เรียนรู้กว้างขวางความรู้สารพัดเลยครับมีแต่ดีๆแท้ๆแปรมุมดีๆแท้ๆแต่ดีๆที่ว่าเราจะคัดสรรเราจะเลือกเอายังไงว่าใหม่ก็ได้ของใครก็ของมันครับมันเป็นสติปัญญาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันไม่นี่กันแต่สิ่งที่เราเห็นคือเราไม่ติดไม่ยึดแล้วเราไปเทียบกับสอนในตำราที่พระเจ้าที่เราเคยเรียนมามันลงกันไหมมันเข้ากันได้ไหมหลักสูตรมีโพธิปักขิยธรรมมั่งจรณะ15วิชา8เนี่ยก็เป็นตัวเช็คมันเป็นรายละเอียดที่เราจะมาเช็คมาเทียบมาเคียงมาลงตัวในสิ่งที่แต่ละท่านพูดมาคือคนที่มาสนใจธรรมะผมถือว่าทุกคนมีดีครับได้ดีได้จุดหนึ่งมาถึงได้มาพูดมาบอกมาสอนอาจจะเป็นคนสติไม่เต็มมั่งกินยามามั่งอะไรมามั่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องของเขาครับส่วนคำพูดเราก็คัดเอาแต่สิ่งดีๆคนบ้าก็พูดธรรมะได้ครับเราก็อยู่ที่เรานะครับไม่ธรรมะไม่ได้อยู่ที่คนบ้ามันอยู่ที่เราฟังเราได้ยินมันสะกิดกิเลสเราไม่สะกิดใจเราไม่เนี่ยในมุมมองผมนะกับประมาณไปหมดทั้งข้าวทั้งอะไรไอ้นะครับผมสาธุค่ะพี่หนึ่งล่าเห็นด้วยกับพี่หนึ่งล่าคำที่พี่หนึ่งล่าบอกว่า
เราก็มาในตอเนี่ยมันเป็นห้องปฏิบัติห้องใหญ่มากเลย มันเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่กว้างแล้วก็มันทำให้หลายๆดวงจิตที่บอกว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษาน่ะมันเหมือนห้องสมุดใหญ่เลยอะระดับโลกเลยค่ะตรงเนี้ยแล้วเราอยากรู้ตรงไหนและมันง่ายกว่านั้นก็คือว่าคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอะค่ะแต่ละห้องแต่ละที่นะเขาเข้าใจธรรมจริงๆเขาพร้อมที่จะขยายธรรมให้เราฟังด้วยความเต็มอกเต็มใจและเขายินดีแล้วก็สรรเสริญด้วยที่เราอ่ะอยากเป็นผู้เข้าใจในธรรมะอยากเป็นผู้ที่เข้าใจในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะเห็นว่าตรงเนี้ยมันพิเศษมากเลยและเราไม่ต้องไปนี่ไปเปิดหรืออะไรถึงเราเปิดบางทีน่ะหนูเป็นบุคคลหนึ่งนะที่บอกว่ายอมรับว่าตัวเองไม่ค่อยฉลาดเป็นคนที่ฉลาดน้อยมากก็คือเวลาอ่านแล้วทำความเข้าใจเองอ่ะไม่ค่อยจะได้เราก็เลยอาศัยครูบาอาจารย์ในเนี้ยค่ะในตอเนี่ยท่านได้ขยายให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นและเข้าใจได้ตรงบางครั้งก็จะไปแอบฟังห้องโน้นห้องนี้เพื่อที่จะให้ลงใจกับข้อนี้แต่บางทีห้องไม่มีห้องไหนที่จะให้คำตอบเราได้เราก็จะโผล่เข้าไปแล้วก็ไปสอบถามพอสอบถามแล้วนั้นท่านได้ให้ความรู้และความเข้าใจเราแจ่มแจ้งแล้วก็สาธุแล้วก็คือใจมันน้อมลงกราบอะค่ะมันมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยไอความอ่อนน้อมตัวเนี้ยก็คือเห็นซาบซึ้งในบุญคุณด้วยนี่จิตแต่ละดวงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนสถานะจากความอ่อนน้อมจากความอ่อนน้อมแล้วก็มาเป็นปีติจากความปีติแล้วก็มาสว่างไสวเบิกบานอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้มันไม่ได้เปลี่ยนผู้อื่นนะแต่มันเห็นอาการของตัวเองที่มันเปลี่ยนไปในดวงจิตมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะก็เลยบอกว่าสาธุในทุกท่านที่ได้มาขยายแล้วก็มาอธิบายธรรมะให้เหล่าสาวกที่ต้องการเข้าใจในพระธรรมคำสอนได้เข้าใจลึกซึ้งและละเอียดจนที่จิตมันปล่อยวางเองอะค่ะจนมันเกิดความเข้าใจแล้วมันไม่คล้องไม่ติดอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเบิกบานแล้วก็จะแจ้งแทงตลอดอย่างเงี้ยค่ะสาธุค่ะพี่หนึ่งสาธุค่ะครับเดี๋ยวดูครับผมกินส้มตำอยู่นะผมกินข้าวอยู่เชิญครับก็สาธุด้วยครับผมก็ในมุมมองผมเราก็จริงๆเราก็มาเรียนรู้ตัวเราเองเนี่ยครับเราก็ต้องถามย้ำๆกับตัวเราเองบ่อยๆแล้วก็ถ้าเราอยู่แต่ในความคิดเราก็จะหลงทิศหลงทางหลงอันนี้ไปได้ง่ายครับมันก็ไม่หลงอะไรไปหรอกมันก็หลงในความคิดเราเนี่ยนะครับบางทีเราได้ฟังบางทีเราจิตเรายึดมาบางทีเราก็คิดไปคิดมามันมันเหมือนจะใช่นะมันเหมือนจะใช่นะอยู่กับคนเดียวนะ แต่เมื่อเรามาเจอคนอื่นบ้างเจอโลกภายนอกบ้างเจอกระแสสังคมบ้างเจออะไรก็มามันทำให้เราเห็นว่าอารมณ์เรากับเพื่อมไหมสิ่งที่เราคิดอยู่นะมันจริงไม่จริงมันจะเป็นตัวชัดเจนธรรมะพระพุทธเจ้ามันต้องมีทั้งกายวาจาใจครับไอ้กายกับวาจาเนี่ยมันเป็นตัวสื่อออกมาทางความคิดก็มาจากจิตเราเนี่ยครับเป็นตัวทำทั้งกายกรรมทั้งคำพูดทั้งอะไรต่างๆที่มันออกมาทางให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยคือมันก็มาจากจิตจากการปรุงแต่งของเรานั่นแหละออกมาแต่ทีนี้ถ้าเราไปจมอยู่กับความคิดมันคิดไปยังไงมันก็ไปได้สารพัดครับเพราะมันตัดความรับรู้ไอ้ทางวาจาทางกายไปเนี่ยมันก็จะจมอยู่กับความคิดเราคิดไปมันก็เหมือนเป็นจริงเป็นจังและกิเลสมันก็ฉลาดด้วยนะมันคิดก็เป็นเหตุเป็นผลเป็นนั่นนู่นนั่นนี่ของมันได้สารพัดแหละถ้าเราจมอยู่กับความคิดแต่ถ้าเรามาอยู่กับความเป็นจริงแล้วเอาความเป็นจริงเป็นตัววัดอารมณ์เราวัดการกระทบสัมผัสเราแล้วการพูดการกระทบสัมผัสการอะไรต่างๆเป็นตัวยืนยันว่าเรายังอยู่บนโลกใบนี้ก็เหมือนคนไปติดยึดในคำว่าไม่ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่อะไรนะมันก็แค่ขันธ์ห้าเป็นแค่กิริยาถ้าไปคิดอย่างนั้นมันก็เป็นจริงเป็นจังไปในความคิดนะครับแต่มาอยู่กับความเป็นจริงเนี่ยก็เรานั่นแหละก็คือมันกินรวบใช่ไหมพี่หนึ่งมันกินรวบใช่ไหมแต่มันไม่เห็นทุกข์ที่แท้จริงมันกินรวบเราเคยเป็นนะเราถึงเข้าใจ สาธุค่ะมันติดอยู่ตัวความคิดตัวปลายมันนะครับคือมันดีมันไม่ใช่ไม่ถูกนะมันถูกนะแต่ทีนี้แต่มันตรงที่ว่าเราไม่ได้สัมผัสอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสังคมอยู่กับสิ่งที่มันเป็นความจริงนะครับมันไปจมอยู่ตรงนั้นมันก็ไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้ก็คิดว่าไอ้นั่นก็ไม่ใช่มันเป็นของเราหมดนั่นแหละครับแต่พระเจ้าท่านไม่ให้ไปติดไปยึดมัน
ก็ตัวเราแม่เราคลอดมากว่าเราจะโตเลี้ยงมาป่านนี้จะบอกว่าไม่ใช่ของเรามันจะเป็นของใครไปล่ะก็เราเป็นตัวแต่ว่ามันไม่ได้ไปติดไปคล้องไปยึดไปถือเป็นมั่นเป็นหมายว่าจะอยู่กับมันชั่วนิรันดรอะไรประมาณนี้ไปถือดีเลี้ยงขั้นแต่ว่าใครมาแตะมาต้องมาด่ามาว่าไม่ได้เลยไม่ถึงขั้นนั้นตามสภาพเลยเรามันก็คือเรานั่นแหละแต่สิ่งที่เราติดเรายึดเราทุกข์เราสุขอยู่มันก็คืออารมณ์ที่เราปรุงแต่งในขันธ์ห้าเนี่ยแล้วเราไปยึดมันถึงทุกข์ถ้าเราไม่ยึดมันกันเป็นตรงนั้นแต่ขณะที่เรามีเราขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะทำยังไงให้มันเกิดความเป็นกุศลนะในมุมมองผมนะเป็นพื้นฐานนะครับแต่รายละเอียดก็ยังเป็นที่ท่านว่านั่นแหละมันเป็นขันธ์ห้าอะไรมันยึดไม่ได้หรอกนะแต่สูงสุดเป็นมันแต่เรายังไม่ถึงตรงนั้นเราก็ต้องไต่ระดับมาก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเราต้องให้รู้ให้ได้ว่าการกระทบสัมผัสเนี่ยพระเจ้าได้บอกว่ากายวาจาใจเนี่ยมันจะเป็นสื่อบอกใจเราคิดยังไงวาจาเราก็จะพูดอย่างนั้นกายเราก็กระทำอย่างนั้นแล้วศีล5 ข้อเนี่ยมันขาดตรงไหนล่ะมันก็ได้เห็นตรงที่ว่าเราไม่ลักไม่ขโมยเขาจิตแล้วเมื่อจิตมันไม่ลักไม่ขโมยพวกกายวาจามันก็จะไม่พูดมันจะไม่เลียมเรียบเคียงเพื่อจะเอาของเขามันจะไม่ยื่นมือไปหยิบของเขาเนี่ยมันก็จะออกมาให้เห็นทางรูปทางกายนี่แหละส่วนใจเนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกเป็นยังไงแต่สิ่งที่ยืนยันให้คนโลกใบนี้รู้คือการกระทำทางวาจากับกายนี่แหละเป็นตัวยืนยันว่าเราเป็นยังไงไปยังไงทุกคนเขามองเขาจะเห็นตรงนี้ส่วนใจกับของใครของมันหลอกได้ครับมันปรุงแต่งมันหลอกได้สารพัดมันหลอกเราเองว่าว่างหลอกเราเองว่าไม่มีตัวไม่มีตนมันก็หลอกได้ครับ ถ้าเราไม่มาอยู่กับปัจจุบันถ้าเราไม่อยู่การกระทบสัมผัสไม่มีกายวาจาใจมันเป็นตัวยืนยันเนี่ยมันก็หลงตัวเองยึดตัวเองยึดว่าหลงว่าไม่ยึด แล้วก็ว่าไปมันก็ยิ่งสลับซับซ้อนนั่นมันถ้าเกิดไปสูงภาษามันก็จะหลงไปนะครับก็ประมาณนี้ครับผมเชิญท่านอื่นครับท่านใดมีแนวคิดมีหัวข้อมีเพิ่มเติมยังไงก็เชิญเลยนะครับผมขออนุญาตครับผมได้ยินคำหนึ่งไม่ทราบว่าจากห้องนี้ไหมจากพระอาจารย์หรือเปล่าว่าพูดถึงอาหารข้าวผัดกะเพราถ้าว่าเราแค่เห็นเราจะรู้ไว้ว่าอาหารเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยจนกว่าเราจะได้ลองกินเข้าไปว่าอาหารเนี่ยโทษนะครับแป๊บนึงสงสัยต้องไปแล้วฮะพ่อมาเคาะประตูแล้ว ห้องนี้ไม่มีผัดกะเพราห้องนี้มีไข่เจียวคุณเบิร์ต สาธุครับสาธุถูกทำมากเลย ในศรัทธาดูเบาบางมากครับร้องขอหน่อยครับพระครูครับคุณเบิร์ตครับคุณเบิร์ตที่หนึ่งว่าไอ้ที่บอกว่าอะไรนะยึดตัวเป็นตัวเป็นตนอะไรอะเมื่อกี้ฟังไม่ทันเห็นต้มตำค่ะเดี๋ยวนั่งรอเลยนกครับคุณนกสอรี่ครับคุณนกไปไหนแม่น้องถูกไปค่ะอันเนี้ยคือทาง3 แพร่งคือจุดที่จะเปลี่ยนเลยเพราะว่าไม่ยึดแต่ยึดไม่ยึดแต่ยึดฟังให้ดีนะอันเนี้ยก็คือว่าถึงจุดที่จะต้องมีครูบาอาจารย์เคาะเลยเคาะเพราะว่าต้องอยู่บนความเป็นจริงนะคะต้องกลับมาอยู่ตามความคือถ้าเลิกแบบเหมือนที่พี่หนึ่งล่าพูดถึงนะอันนั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตามบุญตามกรรมของเขาเพราะเขาไปเชื่อในบัญญัตินั้นในสิ่งนั้นโดยที่ยังไม่ได้เข้าไปเห็นตามความเป็นจริงถามว่าผิดไหมมันต้องใช้เวลาไม่ได้ผิดหรอกแต่ต้องใช้เวลาแล้วมีบุญสัมพันธ์กันถึงจะนั่นออกมาได้ต้องเคาะสนิมต้องให้รู้สึกตัวดีแล้วนิมนต์ค่ะพระอาจารย์ดีแล้วขออัดเลยบันทึกเลยก็วันนี้เป็นคำถามที่ยอดอีกคำถามหนึ่ง
ก็เป็นหัวใจของพุทธศาสนานะว่าขันธ์ห้ากับตัวตนเนี่ยนะขันธ์ห้ากับความมีตัวตนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่กับขันธ์ห้าเพราะว่าบางทีเราเอาขันธ์ห้าเป็นตัวตนเอาตัวตนเป็นขันธ์ห้าเราแยกออกจากตัวตนออกจากขันธ์ห้าแล้วจึงไม่มีตัวตนหรืออะไรเนี่ยมันนัวเนียกันหมดคนก็อธิบายก็ไม่เคลียร์บางทีพูดก็ไม่ชัดอะไรกันแน่คือเราไม่รู้จักขันธ์ห้าเรื่องจริงๆคือไม่รู้จักขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าทำงานอย่างไรเนี่ยก็ยังไม่รู้จักก็เลยไปพานว่าความเป็นตัวตนมันก็ยิ่งลึกเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นจะต้องรู้จักขันธ์ห้าให้ได้ว่าขันธ์ห้านะมันคืออะไรขันธ์ห้าจริงๆเนี่ยถ้าเราไปยึดมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนหรือว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์นะถ้าเป็นตัวตนก็ต้องเป็นต้นเหตุของความทุกข์ถ้ามีขันธ์ห้านั้นการเข้าใจการทำงานของขันธ์ห้าอย่างถูกต้องนะก็คือการคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าทีนี้พูดอย่างนี้มันก็ไม่เข้าใจว่าขันธ์ห้าคืออะไรขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์แปลว่ากองหรือส่วนประกอบของชีวิตกองหรือส่วนประกอบของชีวิตเนี่ยของชีวิตอะไรโดยเฉพาะมนุษย์ประกอบด้วยขันธ์ห้านะเป็นส่วนประกอบขึ้นมาชั่วคราวขันธ์ห้าคือส่วนประกอบที่ความเป็นบุคคลหรือเป็นเราแบบที่เราหลงยึดว่าเป็นตัวตนของเราอันเนี้ยเราหลงยึดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนของเราที่จริงมันเป็นขันธ์ห้ามันเป็นขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้คือขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยมี5อย่างรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรามาดูไส้ในมันว่าขันธ์รูปคืออะไรรูปคือกายคือวัตถุคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมและมหาพุทธรูป28อะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นสิ่งที่รูปคือร่างกายมันประกอบด้วยถ้าจะรับรู้ก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้คืออายตนะ6อันนี้เป็นรูปอันนี้คือบอดี้ทั้งหมดเลยรูปหลังจากนั้นไม่ใช่เป็นบอดี้แล้วมันเป็นความรู้สึกเฉยๆมันเรื่องของจิตเวทนาเป็นความรู้สึกตัวอย่างรู้สึกยังไงสุขทุกข์เฉยๆอันนี้คือเวทนาแล้วมันอยู่ที่ไหนมันเป็นเรื่องของจิตมันอยู่ที่ไหนไม่รู้ละแต่มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้แล้วสัญญาเมื่อกี้เวทนาความรู้สึกนะขันธ์ห้าได้2แล้วนะรูปคือบอดี้ทั้งหมดร่างกายตาหูจมูกลิ้นกายใจอีกเวทนาคือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากไหนจากตาได้เห็นรูปรู้สึกชอบใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ชอบใจก็ทุกขเวทนาเนี่ยเราเข้าใจแล้ว2ขันธ์แล้วที่ชอบใจไม่ชอบใจเมื่อกี้น่ะจำได้ผู้หญิงคนนั้นเราชอบใจหรือว่านาฬิกานั้นโทรศัพท์นั้นอันนั้นน่ะคือสัญญาเกิดขึ้นอีกแล้วจำได้หมายรู้ว่านี่คือน้ำนี่คือผู้หญิงนี่คือเงินนี่คือทองจากที่ตาไปเห็นหรือหูไปได้ยินในสิ่งนั้นนะจากรูปกับเวทนาตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเกิดขึ้นเป็นความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบแล้วก็สัญญาจำได้หมายรู้สังขารก็คิดปรุงแต่งคิดดีก็ดีคิดร้ายก็ร้ายคิดในการที่เห็นผู้หญิงคนนั้นนั่นเป็นสังขารไปแล้วคิดใครเป็นลูกใครนะเขาเป็นสาวภาคไหนนะเขาเป็นอายุเท่าไหร่นะนั่นแหละเกิดการปรุงแต่งเกิดขึ้นก็เป็นสังขารเนี่ยขันธ์ห้าได้เท่าไหร่แล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้ววิญญาณคือการรับรู้อารมณ์ทางไหนเมื่อกี้ก็เห็นก็รับรู้ทางตาจักขุวิญญาณทำงานรับเสียงก็โสตวิญญาณทำงานถ้าได้กลิ่นแล้วไอ้ตดเหม็นด้วยผู้หญิงคนนี้อย่างเงี้ยอันนั้นคือวิญญาณทางจมูกทำงานเนี่ยเหล่านี้มันทำงานของมันอยู่แล้วมันทำงานของมันแล้วเป็นเราไหมถ้ามันเป็นเรามันก็ทำงานอย่างนั้นมันต้องไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เรามันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปเกิดขึ้นดับไปไอ้ความดับไปของขันธ์ห้านี่แหละจึงรู้ว่าเราไม่มีจริงเพราะมันเพียงเกิดขึ้นแล้วมันดับไปแล้ว
เราไปหลงยึดว่าขันธ์ห้าเป็นเราจำได้เสียงคนนั้นจำได้อันนั้นเป็นสัญญาขันธ์ชอบใจไม่ชอบใจเสียงนั่นเป็นเวทนาขันธ์อันเนี้ยมันทำงานของมันโดยที่ใครไม่ต้องไปบังคับบัญชามันเป็นเรื่องมันเห็นเนี่ยตาเห็นเป็นรูปกับวิญญาณทางไหนทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณทำงานร่วมกันไม่มีรูปมีภาพมีผู้หญิงมีคนอะไรนั่นเราเรียกว่ารูปอันเนี้ยคือขันธ์ห้าทำงานอย่างนี้ทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีสิ่งใดที่ว่าจิตเราไปยึดแล้วว่าเป็นเรามันไม่ใช่เราสักอย่างนะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจะเป็นเราได้ไงนะมันเปลี่ยนแปลงนั้นตัวตนอัตตาเนี่ยคือความเข้าใจผิดในเรื่องของจิตที่ยึดว่านี่คือกายของเราความคิดที่เราคิดไปเมื่อจะเห็นผู้หญิงแล้วคิดสังขารเนี่ยหรือความรู้สึกที่เวทนารู้สึกชอบไม่ชอบเนี่ยว่าเรามีความสุขยิ่งไม่สุขไม่ทุกข์หรอกนะไม่มีจะเสียใจหรือดีใจอย่างนี้ก็ไม่ได้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากขันธ์ห้าทั้งนั้นเลยนะเกิดขึ้นจากขันธ์ห้าไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราทั้งนั้นขันธ์ห้ามันทำงานขันธ์ห้าทำงานแบบนี้เพราะฉะนั้นขันธ์ห้าทำงานอย่างไรจึงเกิดความรู้สึกว่ามีเราหรือตัวมีตนของเรายกตัวอย่างนะสมมติมีคนมาชมว่าโอ้ท่านพูดธรรมะเก่งนะเก่งมากเลยนะเสียงที่มากระทบหูนั่นน่ะเป็นวิญญาณที่เกิดจากโสตวิญญาณเสียงที่รู้แจ้งได้ยินเสียงน่ะเป็นโสตวิญญาณมากระทบหูเกิดเวทนาโอ้เขาบอกท่านพูดธรรมะเก่งนะความสุขใจก็เกิดขึ้นนั่นเป็นเวทนาแล้วสุขเวทนาเขามาพูดดีพูดเสียงมากระทบหูก็เวทนาเกิดขึ้นแล้วเวทนานั้นก็ไม่ใช่เราเป็นเรื่องของเวทนาเกิดสังขารคิดต่อว่าเขารักเราหรือเปล่านะเขาพูดอย่างนี้หรือเขาชื่นชมเราเขาต้องการอะไรหรือเปล่าคิดละคิดทั้งดีทั้งไม่ดีคิดหมดละอันให้เป็นสังขารปรุงแต่งแล้วทั้งหมดรวมกันจึงเรียกว่าเราดีเราพูดดีอัตตาเกิดขึ้นทันทีว่าฉันเป็นผู้พูดดีก็ยิ้มยิ้งย่องว่าฉันอีโก้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเพราะเหตุการณ์อย่างนี้เราจึงเผลอยึดไปว่ามีเราถูกชมและก็พอใจในตัวเราที่เราพูดได้ดีอย่างนี้นี่คือการทำงานของขันธ์ห้าที่หลอกว่ามีตัวตนอยู่จริงทั้งที่ทั้งหมดแค่ปรากฏแล้วดับลงไปแล้วเนี่ยใครมาว่าเธอสวยมันดับไปแล้วคำพูดนั้นดับไปแล้วความสวยก็ดับไปจากจิตแล้วมันเนี่ยเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาอันนี้มองแบบปรมัตถ์ทำไมขันธ์ห้าจึงไม่ใช่ตัวตนเพราะนั้นในทางพุทธศาสนาว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์ย่อมไม่ใช่ตัวตนเพราะว่าสิ่งใดเป็นทุกข์นั่นคืออนัตตาเมื่อเป็นอนัตตามันก็ไม่ใช่ตัวตนถ้าเป็นตัวตนมันก็เป็นอัตตาอนัตตาคือความไม่มีตัวตนเพราะนั้นขันธ์ห้าเปลี่ยนแปลงได้ก็คือมันเป็นความไม่เที่ยงบังคับก็ไม่ได้ข้อมเป็นทุกข์ไม่ควรยึดเป็นเราว่าเป็นของเราก็ไม่ได้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเห็นว่าไม่มีตัวตนจะเห็นว่าไม่มีตัวตนได้อย่างไรก็ฝึกดูขันธ์ห้าให้บ่อยๆนะการฝึกสังเกตขันธ์ในชีวิตประจำวันเช่นความคิดนั่งอยู่ดีความคิดเป็นอะไรความคิดเป็นสังขารขันธ์เขามันปรุงแต่งความรู้สึกมันเป็นอะไรความรู้สึกมันก็ไม่ทุกข์ก็สุขไม่สุขก็ทุกข์หรือเฉยๆก็เป็นเวทนาคือความรู้สึกเวทนาการได้ยินได้กลิ่นก็เป็นวิญญาณวิญญาณในนี้ก็คือได้กินก็วิญญาณทางโสตวิญญาณได้กลิ่นก็ฆานวิญญาณแล้วลองถามตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองแล้วก็ดับไปมันเป็นเราได้อย่างไรมันเกิดขึ้นของมันเองแล้วมันก็ดับเองเราไม่ได้จ้างไปทำอะไรให้มันทำเลยแล้วมันผุดขึ้นมาน้ำเขาฉีดน้ำมันผุดขึ้นมาเองในการที่รดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ย
มันเกิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นยิ่งดูก็ยิ่งเห็น ยิ่งปล่อยก็ยิ่งวาง จิตจะลดหรือหลุดจากอัตตาได้จริง สุดท้ายขันธ์ห้าคือส่วนประกอบของตัวเราที่หลงว่าเป็นตัวตน ถ้าแยกออกไปแล้วมันก็ทำงานของมันอย่างนั้น ไม่มีตัวครูไปบุญหรือครูบาโคตรไปอยู่ในนั้นเลยนะขันธ์ห้าเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นตนนั้นเกิดมาจากขันธ์ห้าโดยที่ไม่รู้เท่ารู้ทัน ถ้าจิตไม่รู้เท่ารู้ทันว่าขันธ์ห้าทำงานอย่างไร ก็จะยึดเอาขันธ์ห้าเป็นตัวตนนะในการที่ยึดขันธ์โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะเมื่อขันธ์ห้าตับดูแล้วเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็จะคลายกับการยึดว่ามีเรา เมื่อคลายยึดมั่นมีเรา จิตก็เป็นอิสระจากความทุกข์ได้จริงนะประมาณนี้จิตก็เป็นอิสระจากความทุกข์ สาธุสาธุสาธุครับ นี่ สาธุ สาธุ สาธุครั ใครไม่ได้ฟังอันนี้นี่เสียดายแทน เดี๋ยวออกใหม่ เพราะว่าป้าอาจารย์พูดละเอียดมากนะคะแล้วนี่ถึงพี่วุฒิที่ตักคุยกับพี่อ่ะที่ตักคุยกับพี่ก็คือว่า ครับ อะไรนะลืมเฉยเลย เดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะไม่ลืมเอาขันธ์ห้ากับตัวตนนี่นะรูปกายนั้นคือเราหรือลองพินิจมันเคลื่อนไปในฤทธิ์แห่งสังขารคือการปรุงแต่งนะเจ็บก็เปลี่ยนแก่ก็เสื่อมไม่นานจะเรียกเรานั้นฉะไหนได้จริงแท้ใดเวทนาสุขทุกข์ไหลตามจิตคิดว่าเราเพลิดเพลินเศร้าใจไหวสัญญาแค่จำว่าดีเลวจากภายในสังขารไหลคิดปรุงไปไม่เคยพอวิญญาณรู้อารมณ์แค่ชั่วขณะเกิดดับจะจบเหมือนคลื่นก่อทั้งห้าขันธ์เพียงพอทั้งห้าขันธ์เพียงธาตุธรรมไม่พึงทออย่าเรียกเราให้หลงรอให้ทุกข์ตามผู้รู้ขันธ์ห้าอย่าสังวรไม่ใช่ผู้รู้ขันธ์ห้าอย่างสังวรนะจะไม่หลงวาดตนเป็นอัตตาไม่เอาฉันเป็นศูนย์กลางแห่งโลกาจิตจึงว่างได้ลุจบสู่นิพพานสาธุ สาธุครับสาธุ เชิญ ชัดเจนแล้วไอ้ที่หนูอยากจะพูดก็อยู่ในที่พระอาจารย์เอ่ยมานี่แหละก็คือรู้ทำแต่ไม่หลงทำ ครับ สาธุ ครับก็จิตเป็นแค่ผู้รู้ในขันธ์เนาะจิตเป็นแค่ผู้รู้ถ้าจิตยังมีอวิชชาเนี่ยก็จะมีตัวตนขึ้นมาทันทีน้ำยาครับว่าเรารู้ ยะถาวริวหาปุราปริเรติสาพลังเอวะเมวะตุนังเปตานังกัปปติอิชิตังพิตังสุมหังคิปะเมวะสมัสสิโกสมิสัพเพสเพปุริตุสร้างกปาจันโทปนรโสยะถามในโชติรโสยะหา รู้แล้วก็ไม่มีอะไร จึงขอโมทนาสาธุการกับนายธันวาชัยทองได้มาทำบุญทำกุศลก่อนนายธันวาชัยทองพร้อมทั้งนายอัศรานางจีรวันชัยทองได้ร่วมบุญร่วมกุศลการทำบุญหาเจ้ากรรมนายเวรของของใครของครอบครัวชัยทองทุกท่านทุกคนขอเชิญเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านทุกคนพ่อเกิดไม่เกิดทุกท่านทุกคนเทพบุตรเทวดาทั้งหลายขอรับส่วนสู่ภพภูมิที่ดีส่วนจากฟ้าสูงยิ่งขึ้นไปดึงบุญกุศลให้แผ่ไปแล้วเจ้านั่นเป็นบุญเป็นกุศลให้แผ่ไปไม่ได้ชัดเจนนะครับขอบุญกุศลให้แผ่ไปเจ้าแต่นั้นขอบุญกุศลให้แผ่ไปมีแต่ความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโศกของใครต้องทำให้เวรต่างๆนั้นหมดไปหายไป
มีแต่ความสุขในการจริงสันติความแสนจะตะลุทำมาเถิดที่โยโนสุขังพลัง เอาว่า ใส่ตู้ ถ้าเรามาทำลายอัตตาก่อนได้ไหมอัตตาว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เราอยู่ตรงไหน เอาอันนี้ถวายแล้วก็ว่านี่กะจะไปไหน เอาตัวที่ ไปเก็บไหนเราจะรู้ได้ไง ที่ออกจากตัวนั้นเป็นอัตตาที่เราคิดว่ามันเป็นอัตตาคือตัวตนเรานั่นแหละ อ๋อ ถ้าสมมติว่านะเราลงหู อ๋อ หูเนี่ยมันเป็น แล้วจะซื้อเอามาทำไม มันเป็นประสาทหูใช่ไหมพี่หนึ่งละมันเป็นรูปขันหนึ่งเนี่ยขันหนึ่งที่จะมากระทบหูได้ก็คือเสียง มีใครมา มีไหน มันมีไหน เสียงนี้เป็นรูปมากระทบหูถ้าเสียงกับเสียงเนี่ยมากระทบหูสองอย่าง บอก เนี่ย มาเลย มันก็จะไม่รู้เรื่อง เพราะว่ารูปต่อรูปประทบกันเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่อง มันต้องมีวิญญาณอ่ะทีหนึ่งละมีวิญญาณนะขันธ์มีวิญญาณขันธ์นะเข้ามากระทบ มันจะคบกันเนี่ย3 องค์ประกอบนี่แหละ3 ปัจจัยนี่แหละทำให้เกิด1 ผัสสะไอ้1 ผัสสะเนี่ยถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ตัวตนเราเนี่ยมันอยู่ในผัสสะใน1 ผัสสะเนี่ยตัวไหนคือตัวตนของเราตัวไหนตัววิญญาณเป็นของเราตัวหูเป็นของเราไหมแล้วก็ตัวเสียงไงที่มากระทบเนี่ยเป็นของเราไหมอะไร นั่งดูเลย ประมาณเนี้ย เป็นโยมมันยืนใจพระทำไมคำหัวคำ พี่ถึงได้ เค ไอ้ ยบ ตัว วช อัตตาตรงเนี้ยต้องแยก3 แก่แล้วแก่เลย70แล้วยังไม่รู้เรื่องรู้ราว พี่แต่กวงบอกว่า ไม่มีตัวไม่มีตนตดก็ไม่เหม็นครับ หมายความว่ายังไงก็เหมือนกันที่พี่จุ๊บคิดคือที่มีตัวตนส่วนมากไม่ทันหรอก เพราะว่ามันแป๊บเดียว แต่จะเห็นจะรู้สึกก็คืออารมณ์ติ่งไปในอารมณ์แล้ว และเห็นอารมณ์แล้ว อารมณ์เป็นเรียบร้อยแล้ว แต่มันจะแยกออกเมื่อเห็นอารมณ์ แต่สติถ้าไม่มีสมาธิแยกไม่ได้ อันนี้ไงไอ้ตัวนี้ไงเรามาดูไอ้ตัวอัตรา3 ปัจจัยต่อ1 ผัสสะนี้ก่อนว่า3 ปัจจัยเนี่ยมันมี1 รูปอันที่2ก็คือหูอันนี้ผมรูปเสียงนะเนาะเอาหูก่อนเอาหูอย่างเดียว1 รูปเสียง2 หูรูปหูนะแล้วก็3 วิญญาณนะถ้าขาด3 ปัจจัยเนี่ยไม่ใช่ถ้าขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงเลยไอ้ที่ผมพูดพอเข้าใจไหม เข้าใจแต่ว่าตั๊กกำลังจะถามพี่ว่า แล้วที่พี่พูดมาเนี่ยพี่อยากจะสื่อตรงไหน ก็สื่อตรงที่ว่าปัจจัย3 อย่างเนี่ยทำให้เกิด1 ผัสสะขึ้นมาไอ้ผัสสะตรงนั้นนั่นแหละมันเกิดเวทนาแล้วก็ไปยึดเป็นตัวกูของกูเป็นอุปทานไงเราคิดว่าเราได้ยินถูกไหมเราคิดว่าเราได้ยินจริงๆแล้ววิญญาณขันธ์เป็นตัวมาได้ยิน เข้าใจในคุณจุกิจที่แสดงมาครับก็เข้าใจแต่จุดสำคัญผมเห็นด้วยกับคุณตาครับคือเราต้องมีสติแล้วก็ต้องสมาธิมันต้องแน่วแน่ครับมันถึงจะได้ไปเห็นจุดนั้นได้เพราะมันเร็วครับอาการตรงนั้นมันเร็วครับคนที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็เลยสรุปเลยต้องมาจบตรงที่สติสมาธิครับมันถึงจะเห็นตรงนั้นไม่งั้นเราก็มันก็เกิดมาปุ๊บมันเร็วปุ๊บส่วนมากเราก็หลงยึดไปแล้วครับยึดว่าไม่ยึดนะครับมันก็จะหลงไปแล้วก็ไปยึดเอาความที่เรามันจะมีคำว่าไม่ยึดมาซ้อนในที่เราเป็นไปแล้วในอีกทีหนึ่งครับประมาณนี้ครับเอาที่สบายใจนะพี่แต่ว่าถ้าผัสสะเราแยกผัสสะออกได้ปัจจัยที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ตรงนั้นแหละ ไม่ใช่ที่ถูกคิดพูดมาถูกต้องแล้วก็ถูกต้องมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอภิธรรมขยายออกมาชัดเจนใช่ถ้าขยายในแง่ของอภิธรรมมันก็ต้องชัดเจนแล้วก็เป็นขั้นตอนอย่างนั้น
แต่ในวิถีทางแบบปฏิบัติคือภาวนาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาจะในขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีการแยก มันจะเป็นอารมณ์กันใช่รวมกันแต่เห็นแล้วว่านั่นเกิดขึ้นแล้ว อารมณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว และไปเห็นอารมณ์แล้วมันแยกออกจากกันแล้วมันก็วางลงไม่ได้ไปยืนเห็นอารมณ์ก็วางลง มาพร้อมกันดิ สติเกิดขึ้นเลยค่ะแต่ว่าทีเนี้ยคือบางทีอ่ะปัญหาของผู้ปฏิบัติคือเห็นอารมณ์แต่ไม่รู้ว่าตัวเองได้เห็นแล้วหรือไม่รู้ว่าเห็นแล้วแต่กลายเป็นว่ามันเป็นซ้อนคือปัญญานะคะคือปัญญารู้แจ้งไม่ได้เป็นรู้แจ้งตรงนั้นเพราะเป็นรวมเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ ยะถาวาลิวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังกัปปติเอชิตังบริตังตุมหังคิปเมวะสินสตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาดีและได้นี้คุณรัศกรชุ่มเมืองเย็นได้ทำบุญกุศลพร้อมทั้งสมใจชุ่มเมืองเย็นสุที่สมุทรสนไปหาคุณพ่อยศพ่อบุญแม่สมยงชุ่มเมืองเย็นขอรับกุศลไปสู่สุติปีสู่สวงสวรรค์ทั้งฟ้าแอมชวนนั่นเป็นของคุณอย่างเนี้ย มันจะเป็นปัญหาพี่จุกคิดก็คือว่าถ้าพี่จุก จริงดิ ไปตรงเนี้ยของคนที่เรียนเอาไปทำมาอย่างเงี้ยจะไม่มีปัญหาเลย ลินเล่ทำบุญทำสนหาตายายบรรพบุรุษต้นตระกูลของลินเล่ขอรับกุศลเทวเทวดาทั้งหลายขอรับสมุทรสนขอบุญกุศลให้แผ่ไปขอบุญกุศลแผ่ไปมีความสุขความเจริญสำเร็จก็โมทนาสาธุการของบุญกุศลให้แผ่ไปสำเร็จตามที่เธอต้องการทั้งสองคนต้องการที่หาไปเลยสำเร็จและบุญกุศลปกปังสามีความสุขความเจริญวัฒนศีลสัพจังมุขามจันทร์จตโลธรรมาทันติอายุโนสุขังพลัง ได้ยินปุ๊บเนี่ยทำห้ามันครบแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าจิตเนี่ย เอาใส่ตู้ ไอ้ตัวรู้แจ้ง เป็นเล่คีบเดอะบ็อกซ์ รู้แจ้งในอารมณ์อะไรล่ะอารมณ์ของ เล่ไฟฟรัม ทุกสุขเฉย ฟรัมจงหัว การจำได้ เวียดนาม อารมณ์ของการแต่สามอารมณ์เนี่ยไอ้ตัวจิตจะต้องไปรู้แจ้งเขา เวียดนาม เพราะหนึ่งรูปนะที่เข้ามาปะทะเนี่ยไอ้ตัวจิตที่เข้าไปเนี่ยเขาไปพร้อมกับเวทนา ในบ็อกซ์สังขารเนี่ย เนี่ยบ็อกเอาใส่ตู้เนี่ย สัญญากับเวทนาเนี่ยมันเป็นอารมณ์เฉพาะส่วนเฉพาะตนของเขาใช่ไหมไอ้ เดี๋ยว ตัว หนู วิญ ถา ญาม ณ พี่จุกคิดนะมันคือรูปนามไหมคะ รูปน้ มันคือรูปกับนามใช่ไหม ำใช่ ด้านนั้นน่ะปฏิบัติน่ะมันจบอยู่แค่นี้เลยมันจะไม่เป็นต่อ อะไร แต่ถ้าหากเป็นอภิธรรมเป็นขยายออกไปแน่นอนมันจะมีต่อและนั่นก็คือต้องตามบัญญัติที่มีมาในพระไตรปิฎก มันไม่ใช่อภิธรรมที่หลวงพี่เขาพูดเมื่อกี้ครูบาเขาพูดเมื่อกี้เนี่ยคือขันธ์ห้า ไม่ เลย คือป้าอธิบายป้าอาจารย์อธิบายเป็นในแนวของที่มีส่วนของไอ้นั้นแล้วมันจะแยกกันกับของพี่จุกคิดเลยของพี่ มัน จุก แตกต่างกันตรง แย ไหน กออกมา มันแตกต่างคือพี่พูดให้มันยากไงแค่นั้นแหละค่ะ เอาใหม่ ผมพูดเลยยาก เอาใหม่เดี๋ยวพูดใหม่พูดให้มันง่ายอีกใหม่นะคือตัวตน พูดได้มันง่ายนะ โอเคเอาใหม่ฟังให้ชัดๆนะพูดชัดๆตัวตนหรืออัตตาเนี่ยเป็นแกนกลางของความยึดมั่นถือมั่นและก็เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอุปทานขันธ์อุปทานขันธาทุกขาคือการยึดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์ต้องจำตัวนี้ให้ดีสร้างกิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขานะคืออุปทานขันธ์การยึดมั่นถือมั่นขันธ์ทั้งห้าเนี่ยแล้วเมื่อกี้ก็แยกเราขันธ์ทั้งห้าคืออะไรบ้างขันธ์ก็เป็นทุกข์ขันธ์ก็เป็นอนัตตาขันธ์ก็เป็นอนิจจังเนี่ยทั้งหมดมันเป็นและถ้าการยึดทั้งขันธ์ทั้งห้านะก็เป็นความทุกข์ถ้าละปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าก็เป็นความสุขเป็นการปล่อยวางก็หลุดพ้นนะเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยเราไม่เข้าใจถ่องแท้เราจะคุยกันไปคนละเรื่องนะถ้าเรารู้จักขันธ์ห้าทั้งหมดแล้วนะจนช่ำชองจนรู้ว่าแล้วเราจะเข้าใจดีว่าการยึดขันธ์ห้านะเป็นตัวตนคืออะไรแล้วมันคือความทุกข์ได้อย่างไรทีนี้เราไว้ช่ำชองขันธ์ห้าเนี่ยมันยากที่จะเข้าใจและทีนี้ตัวตนคืออะไร
ตัวตนคือเซลล์ what is cell cell เนี่ยโซนเนี่ยมันคืออะไรตัวตนหรืออัตตาทางธรรมะหมายถึงว่าความเข้าใจผิดในเรื่องของจิตที่ยึดว่าเรานะว่ากายเนี่ยทั้งหมดเป็นเราที่จริงมันไม่ใช่เรากายเนี่ยมันเป็นเพียงปรุงแต่งของธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นธาตุสี่มันปรุงแต่งมหาพุทธรูปเองเพราะมันออกไปลมออกไปมันก็ไม่ใช่เป็นของเรานะมันก็เริ่มตุยนะลมดินน้ำไฟลมมันแยกออกจากกันแล้วเราของเราใช่หรือเปล่าหรือว่าเป็นของเรามันไม่ใช่มันเป็นการปรุงแต่งเฉยๆแต่เราไปยึดว่ากายของเรามันเจ็บใครมาเขกหัวคนไม่ทันเรื่องของเราเอาจริงๆแล้วโดยประมาทมันไม่ใช่ของเราถ้าเป็นของเราเราต้องยึดมันได้ไม่ให้มันป่วยไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันอะไรบังคับมันได้หมดเป็นของเราแต่มันเป็นไปตามธรรมชาติมันไม่ใช่ของเราอันนี้เอาแค่กายเอาช้าๆนะนี่ความรู้สึกว่าเป็นเราเนี่ยนั่นแหละยึดเป็นของเราแล้วความคิดก็เป็นสังขารปรุงแต่งฉันคิดเขาด่าฉันคนนั้นมาด่าฉันคนนี้มาว่าฉันคนนั้นยกย่องฉันยิ้มฉันอะไรนั่นน่ะมันคิดว่าเป็นเราที่จริงเป็นสังขารมันทำงานความคิดแล้วความคิดที่พูดว่าฉันรู้สึกหรือฉันคิดว่าฉันได้ทำอันนั้นตัวเราทั้งนั้นเลยไอ้ฉันเนี่ยตัวเราทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงทุกอย่างเนี่ยที่เรียกว่าเราเนี่ยล้วนเกิดมาจากขันธ์ห้าทั้งนั้นเลยนั่นน่ะอาตมาถึงบอกว่าเราไม่เข้าใจขันธ์ห้าถ้าเข้าใจขันธ์ห้าเราจะรู้ดีว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเป็นของชั่วคราวแล้วก็มันแปรปรวนไปตามสภาพมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันก็ดับแล้วมันควบคุมขันธ์ห้าไม่ได้ด้วยเมื่อควบคุมไม่ได้เกิดดับมันจึงไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริงมันเป็นตัวตนที่ชั่วคราวนะที่เรายังหลงยึดติดมันเพราะฉะนั้นตัวตนเป็นอย่างไรตัวตนเนี่ยมันเกิดได้อย่างไรตัวตนความเป็นตัวตนมันเกิดขึ้นมาจากความไม่รู้ก็คืออวิชชาบวกกับอุปทานความยึดมั่นนะโดยย่อก็คือสิ่งที่มากระทบจิตก็รับรู้ก็เกิดเวทนาถ้าจิตไม่รู้ว่าเวทนาเป็นของชั่วคราวก็จะเผลอยึดว่าไอ้ที่จิตรับรู้เวทนาเนี่ยสุขนะฉันสุขจิตรู้นะฉันทุกข์นะถ้าไม่รู้ว่าเวทนาเป็นของที่เกิดขึ้นชั่วคราวเนี่ยมันไม่มีตัวตนเนี่ยก็จะยึดว่าเป็นตัวตนว่าฉันเป็นคนทุกข์ฉันเป็นคนสุขความจริงสุขทุกข์มันดับไปแล้วแต่ฉันเข้าไปยึดว่าฉันทุกข์ฉันทุกข์นี่แหละความเป็นตัวตนอัตตามันเกิดขึ้นตรงนี้แล้วมันเกิดจากความคิดที่ว่าฉันดีฉันแย่เขาไม่รักฉันเขาทำกับฉันอันเนี้ยตัวตนเกิดขึ้นนั่นแหละก็คือตัวตนที่มันปลอมที่จิตมันหลอกลงเชื่อให้ว่าเป็นตัวตนขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวตนไม่ใช่ของจริงมันคือความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นโดยชั่วคราวจากการยึดขันธ์ห้าได้เห็นได้ยินได้ฟังจำได้หรือว่ารู้สึกได้นะหรือว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดเป็นนี้อันนั้นเป็นสังขารจำได้ก็เป็นสัญญารู้สึกว่าน่ารักดีรู้สึกว่าชอบเขาอย่างนั้นนี้อันนั้นเป็นเวทนานะอันนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการของขันธ์ห้าทั้งนั้นเลยนะพูดสั้นๆว่าขันธ์ห้ามันทำงานแล้วก็เราไปยึดเอาขันธ์ห้าเป็นตัวตนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างไรตัวตนเนี่ยอยากจะเห็นไหมตัวตนเห็นได้อย่างไรก็คือด้วยสติและด้วยปัญญาขณะที่ฝึกอารมณ์ปรากฏเมื่อมีอารมณ์สุขฟังเพลงแล้วสุขหรือเมื่อได้ยินใครมาด่าว่านั้นทุกข์หรือกลัวผีหรือดีใจที่ลูกสอบได้ดีหรือเสียใจที่ลูกหลานเป็นคนไม่ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมันปรุงให้เป็นตัวตนใครสุขล่ะฉันสุขอยู่ตรงไหนสุขนี้ก็เป็นเราดิแล้วมันจริงเหรอดูดีๆจะพบว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันดับไปแล้วนะเมื่อกี้ดับไปแล้วเรื่องเพลงเราพูดเรื่องเพลงสุขแล้วความคิดที่ลอยไปลอยมาเนี่ยความคิดคืออะไรมันก็ลอยไปลอยมาเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับแล้วตกลงมีอะไรเที่ยงไหมไม่เที่ยงสักอันเมื่อไม่เที่ยงสักอันก็แสดงไม่มีเราเป็นจริง
เพราะมันเปลี่ยนไปแล้วมันดับไปแล้ว ความรู้สึกชอบเพลงเมื่อกี้ดับไปแล้วอันนี้แหละตัวตนที่ถาวรแท้จริงไม่มีจึงไม่มีเพราะมันเป็นการปรุงแต่งมันเป็นการที่มันเกิดขึ้น ภายในสัมผัสหรือรูปนามที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปรูปนามเกิดขึ้นดับไปเนี่ยก็ต้องถอยออกมาดูตัวตนอย่างนี้นะตัวตนนั้นเป็นเรื่องของจิตนะถ้าพูดถึงตัวตนไม่ใช่เป็นเรื่องตัวตนเนื้อหนังมังสังนะตัวตนเป็นเรื่องของจิตที่หยุดการปรุงแต่งจากขันธ์ห้าจากสังขารก็ตามคือเห็นว่ากายเนี่ยก็ไม่เที่ยงมันมีเจ็บมีแก่มีเจ็บมีตุยนะอันนี้เห็นรูปไม่เที่ยงแล้วเวทนาก็มีเกิดมีดับบังคับไม่ได้จะให้สุขตลอดก็ไม่ได้จะให้ทุกข์ตลอดก็ไม่ได้ในเวทนาความรู้สึกความคิดหรือสัญญาเนี่ยความจำเนี่ยสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นเพียงสิ่งเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมันทำหน้าที่ของมันไม่ใช่เรามันเกิดขึ้นตามหน้าที่ของมันตาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะฟังหรือว่าไม่ใช่มีหน้าที่ที่จะดูมันก็เกิดขึ้นตามหน้าที่ของมันแล้วตาเห็นแล้วก็หูได้ยินเสียงอีกหูก็ทำหน้าที่ของมันจบแค่นั้นเมื่อปัญญาแทงตลอดในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จิตก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนเราจะค่อยๆหายไปเองคือไม่ใช่โดยการบังคับหรือการแสดงแต่ให้เห็นถึงความเป็นจริงนะความเป็นจริงเพราะฉะนั้นสรุปได้แบบสั้นๆก็คือตัวตนเนี่ยที่เข้าไปยึดที่เข้าใจผิดยึดว่าขันธ์เป็นของเราเนี่ยมันไม่ใช่เพราะขันธ์ทั้งหลายไม่ใช่ของเรามันเป็นกระบวนการของมันที่มันเกิดขึ้นหรือภาษาหลวงพ่อท่านมันเช่นนั้นเองเช่นนั้นตาเช่นนั้นเองมันเป็นของมันเองนั้นเราไปยึดติดของมันเองเห็นตัวตนก็คือรู้ทันว่าสิ่งทั้งหลายคือปรากฏการขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไปเหมือนกับเห็นรูปนามเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเห็นรูปนามเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอันนั้นแหละตัวตนจริงๆไม่มีมันมีชั่วขณะเท่านั้นถ้าเห็นด้วยสติและปัญญาเห็นอย่างนี้ไตรลักษณ์ก็จะเกิดขึ้นเมื่อมันเห็นแล้วมันดับก็แสดงว่ามันไม่มีตัวตนแท้จริงเป็นอนัตตาเพราะมันดับไปแล้วมันดับเกิดดับแบบนี้นั่นสติและปัญญาเห็นไตรลักษณ์ของขันธ์ทั้งห้าอันนี้เป็นต้นก็คือสรุปว่าตัวตนใดใครว่ามีจริงหรือมันเกิดสื่อจากสังขารที่ปรุงแต่งเมื่อความคิดผุดขึ้นมาใจก็แฝงไปใส่แรงว่านี่เราเฝ้าหลงตัวความรู้สึกสุขทุกข์ที่ไหววิ่งเราอิงมันเป็นของเราเฝ้าหัวเพราะใครชมใจก็พองเหมือนขึ้นชั่วใครตำหนิก็มัวหม่นจนใจดำตัวตนนั้นมิได้มีอยู่แท้จริงแต่มันแฝงผ่านแง่คิดที่ใจย้ำถ้ามีสติดูมันบ่อยไม่ต้องจำจะเห็นว่าเกิดแล้วดับไม่ใช่เราผู้เห็นแจ้งตัวเราคือมายาใจจะวางได้อย่างกล้าไม่หวั่นไหวเพราะรู้แล้วว่าโลกนี้เปลี่ยนไปได้ใจไม่ยึดก็ไร้ทุกข์สุขนิรันดร์ใจไม่ยึดก็ไร้ทุกข์สุขนิพพานสาธุครับสาธุครับสาธุครับงั้นต้องไปดูขันธ์ห้าให้ชัดเจนนะแล้วก็มันจะได้ฟังรู้เรื่องสาธุแบบขันธ์ห้าทำงานอย่างไรนะมันต้องยังไงนะว่ามันต้องทำลายตัวอัตตาตัวนี้ออกให้ได้ก่อนนะมันต้องรู้ในอัตตามันอยู่ที่ไหนนะอัตตามันเกิดอัตตามันไม่ต้องทำลายมันเกิดมันอยู่ที่ขันธ์ห้าถ้าขันธ์ห้าไม่เห็นไม่ทำงานนักอัตตาก็ไม่เกิด
ญาเขาล้างเขาวางเองเขาเข้าใจเองครับผมเสมือนเราไปจับของในที่มืดนะฮะเราของในที่มืดเราไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรเราก็คลำอยู่พอมันสว่างขึ้นมาอ๋ออันนี้เองมันวางเอง เราจะเอาอะไรมามั่วนะต้องเข้าใจขันธ์ห้าทำงานอย่างไรถ้ายึดขันธ์ห้าก็เป็นอัตตาเข้าใจครับไอ้ตัวถ้าเราไม่ทำลายตัวตนไอ้ของขันธ์ของตัวเราเองออกจากขันธ์เนี่ยมันก็จะเป็นอุปทานขันธ์ มันไม่มีตัวเราแค่ทำความเข้าใจในขันธ์พอมันแจ้งในขันธ์เนี่ยแค่นั้นเองครับต้องรู้จักขันธ์ห้าให้ได้ ใช่ ถ้าไม่รู้จักขันธ์ห้ามันจะเอาตัวเองเข้าไปใส่ในขันธ์ห้าแล้ว ถ้ารู้จักขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้ามันทำงานเนี่ยเราเห็นมันทำงานขันธ์ห้าทำงานตาไปเห็นรูปเราเดี๋ยวว่าเราไปเห็นรูปเดี๋ยวขันธ์ห้าทำงานหูได้ยินเสียงด่าเราโดนด่าอีกแล้วเนี่ยอย่าเอาเราโดนด่าให้ได้ยินก็คือสักแต่ว่าได้ยินที่ได้เห็นนะรูปนามเกิดดับแล้วเราไม่เจ็บใจนะเข้าใจไหมเราก็ไม่มีตัวตนเราก็ไม่มีเมื่อขันธ์ห้ามันทำงานคือว่าพูดด้วยปากกันพูดได้ก็ต้องฝึกหัดปฏิบัติดิไอ้พวกอภิธรรมก็พูดได้ปากทั้งนั้นอภิธรรมทั้งหลายเนี่ยไม่มีเราพูดได้กูว่าอย่างที่หนึ่งแรกเขาพูดนั่นแหละว่าต้องปฏิบัติต้องเห็นรูปนามต้องปฏิบัติวิปัสสนาถึงจะเข้าได้อาตมาถึงได้พูดว่าต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติก็เหมือนคนท่องอภิธรรมอ่ะท่องกับใส่กันว่าแล้วตัวเองก็ยังมีอัตตาอยู่แต่ต้องปฏิบัติมันถึงจะรู้สภาวะของอภิธรรมถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ถ้าไม่รู้จักขันธ์ห้าเนี่ยไม่เห็นขันธ์ห้าทำงานตัวตนก็จะไม่มีเมื่อขันธ์ห้าทำงานตัวตนมันจะมีตอนนั้นแหละเข้าใจได้ก็ตั้งแต่ว่ามันก็ต้องทำลายตัวตนใช่ไหมมันทำลายไม่ได้มันต้องไปดูที่ขันธ์ห้าถ้ารู้ขันธ์ห้าทำงานก็ไปหยุดที่ขันธ์ห้าต้องเข้าใจเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวตนคืออะไรนะครับถ้าจะทำลายเขาเราต้องเข้าใจก่อนตัวตนก็ขันธ์ห้าไงเราอุปทานไงที่เราไม่ผ่านมันเกิดมันอุปทานเนี่ยมันเกิดที่ไหนครับมันเกิดที่ขันธ์ห้าก็เกิดก็ไปยึดขันธ์ห้าเป็นตัวเราเองไงเราไปยึดในขันธ์ห้าแสดงว่าเราไปยึดในขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยเราพอเราทำความเข้าใจให้ชัดว่าขันธ์ห้าเนี่ยยึดได้ไหมพี่ชุคิดว่าขันธ์ห้ายึดได้ไหมก็ตอนนี้เรายึดอยู่ไงก็ได้เป็นตัวของเรานั่นแหละพิจารณาให้เข้าใจชัดว่าเราพิจารณายังไงพิจารณายังไงพิจารณาก็คือรู้เราต้องสังเกตเอากายเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อนตามความเป็นจริงนะเอาอะไรนะเอากายเนี่ยรูปเนี่ยเอากายเอากายกายเราเป็นรูปตั้งกายนี่แหละครับไม่เอาเนี่ยรูปเราเนี่ยรูปก็คือเนี่ยรูปของตัวเราเนี่ยครับธาตุตัวเราเอาตัวเราแล้วไงพิจารณาดูว่ากายเราเนี่ยนะครับมันเที่ยงไหมมันหมายความว่ามันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเปลี่ยนแปลงมันแก่ลงทุกวันความเปลี่ยนแปลงนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงแล้วเป็นทุกข์ไหมผมเฉยๆนะเพราะผมรู้อยู่แล้วมันต้องแก่ครับสภาพที่มันไม่เที่ยงเนี่ยมันเป็นทุกข์หรือว่ามันมีสภาพเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์แล้วเรายอมรับมันไหมว่ามันเป็นทุกข์ยอมรับว่าเป็นทุกข์ยอมรับใจยอมรับว่ามันเป็นทุกข์แล้วมันเป็นทุกข์แล้วเราไปยึดว่ามันเที่ยงแท้ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ครับนี่แหละสภาพที่เรารู้ว่ามันไปยึดแล้วมีความเที่ยงแท้ไม่ได้นี่แหละก็คือความจริงครับความจริงครับเข้าใจตัวนี้เข้าใจในบัญญัติไงคนพูดไปผมก็พูดได้ผมพูดด้วยว่าไอ้ตัวรูปตัวนี้มันเกิดเจริญขึ้นเสื่อมสลายแล้วแตกไปนะเสื่อมลงแล้วก็แตกไปนะลักษณะของรูปมันเกิดขึ้นลักษณะนี้ผมพูดได้ไงคำว่าพูดได้เนี่ยอย่างปากพูดก็พูดได้แต่ว่ามันแยกออกไม่ได้ไงพี่นี่อันนี้รู้แล้วคือเราไม่ปฏิบัติทำไมคนนั่งสมาธิเห็นที่หนึ่งนะเนี่ยมันผมกำลังปรึกษากันว่าไอ้เสียงเนี้ยก็เป็นรูปหูก็เป็นรูปหรือวิญญาณมันรู้ผมพูดถึงขันธ์ห้านะผมพูดถึงขันธ์ห้านะไอ้ปัจจัยที่เกิด1 ผัสสะเนี่ยมันต้องมี3 ปัจจัยคือ1 เสียง2 หู
3 วิญญาณต้องแยกออกให้ได้ก่อนเพราะว่าเสียงกับหูกระทบกันเนี่ยวิญญาณไม่มีรู้ได้ไหมไม่รู้ไม่ได้แล้วตัวตนเราอยู่ไหนล่ะเราก็จะหาทีละขั้นอย่างนี้ที่ผมอยากอธิบายทีละขั้นขันธ์5เนี่ยมันจะครบอยู่ยังไงถูกไหมที่พี่อธิบายอย่างนั้นนะใครก็รู้อย่างครูบาที่บ้านใครแม่งก็รู้ขันธ์5ท่องได้หมดเลยแต่นี่เรามาแยกกันทีละขั้นไปเนี่ยผมก็เลยว่ามันจะละเอียดกว่าไหมจะทำลายได้ไหมถ้าไม่ได้ก็แยกก็ยกออกไปแค่นั้นเองถูกไหมจริงมันที่ผมอยากอธิบายไงครับคืออันเนี้ยการพิจารณาโดยแยกคายนะครับก็คือการมันไม่แยกคายหรอกพี่ใครพูดมันก็พูดได้อย่างนั้นแหละเกิดแก่เก็บตายอันนี้จังทุกขังอนัตตาถูกไหมครับแต่อย่างที่ครูบาพูดมันถูกต้องเข้าไปนั่งวิปัสสนานะถูกแต่พี่รู้ไหมว่าสุตตมยปัญญามันเกิดจากการฟังและแยกออกจบปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ารูปคือรูปนามคือนามพี่รู้ไหมสุตตมยปัญญาเกิดจากการพูดจบแล้วรู้นะไม่ใช่พูดจบแล้วไปใครควรนะใครควรนะคือจินตมยปัญญานะแต่ครูบาเนี่ยเขาพูดถึงวิปัสสนาใช่วิปัสสนาไม่เถียงเลยแต่มันมีคำว่าสุตตะอยู่ที่พูดเนี่ยผมก็รู้มันท่องได้มันเป็นบัญญัติไงมันคือบัญญัติโอเคปล่อยวางซะปล่อยวางซะคือเนี่ยเห็นมือไหมเห็นมือไหมเห็นไหมมือเนี่ยเป็นรูปมือเนี่ยเป็นรูปลายนิ้วมือนี่รวยนะเนี่ยมือเนี่ยเป็นรูปมือเนี่ยเป็นรูปจิตที่ท่านรู้ว่าเป็นจิตที่รู้ว่าเป็นมือน่ะเป็นนามแล้วถึงมันก็ดับไปแล้วเนี่ยเห็นการเกิดดับไหมเห็นไหมเห็นมันดับแล้วถ้าเห็นมาอีกจิตมันเห็นมาอีกถึงแม้จะจางมือไม่หุบมือก็ตามจิตมันเห็นก็ดับเกิดดับเห็นหลังมือจิตที่เป็นรูปที่เป็นหน้ามือเมื่อกี้นี่นะเป็นหลังมือก็รูปหลังมือเกิดอีกจิตมันก็ดับอีกอันเนี้ยถ้าเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆนั่นแหละการเกิดดับของรูปนามเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยเนี่ยจึงได้รู้ว่ารูปนามมันไม่เที่ยงเพราะมันเกิดมันดับมันเกิดดับจิตมันรับรู้เกิดดับจิตมันเกิดดับอันนี้แหละจึงมันเป็นเพียงการเกิดดับของรูปนามแค่นั้นมันไม่ใช่ตัวเราไม่มีมันเป็นการเกิดดับของรูปนามเท่านั้นมันเป็นการเกิดดับของจิตแค่นั้นนะครับผมเข้าใจได้ครูบาอย่างที่ครูบาพูดก็ถูกแล้วมันถูกแต่ภาพที่มองเห็นเนี่ยมันคือบัญญัติไงไม่ใช่แต่ว่าจิตที่เห็นจิตที่เห็นเป็นปรมัตถ์จิตที่เห็นรูปใช่ตัวเห็นเนี่ยเป็นปรมัตถ์จิตที่รับรู้รูปจิตที่รับรู้นามแล้วมันดับลงไปเนี่ยตราบใดที่ยังไม่เห็นรูปนามเกิดดับเนี่ยมันก็ยังเห็นเป็นรูปสมมุติอยู่ดีๆถ้าเห็นด้วยจิตมันจะเห็นเป็นปรมัตถ์เห็นว่ามันเกิดดับจิตเกิดดับจิตเกิดจิตดับคนทำวิปัสสนาจึงให้เห็นเดินช้าๆเห็นการยกขึ้นรูปยกของเท้าแล้วจิตรับรู้แล้วย่างไปรูปยกนั้นดับไปแล้วรูปย่างเกิดมาอีกจิตรับรู้นามลงไปเหยียบลงไปพื้นดับไปอีกแล้วไอ้ที่ย่างเมื่อกี้เดินอย่างนั้นเห็นเกิดดับจนเป็นวสีว่าทุกสิ่งอย่างแม้แต่นั่งสมาธิพองเกิดไปแล้วยุบดับไปแล้วเรื่องพองเมื่อกี้จิตไปรับรู้ลงความดับไปแล้วจิตดับเกิดดับจนทุกอย่างแม้แต่เสียงเมื่อกี้เสียงคุณพูดมาดับไปแล้วเสียงอีกคนหนึ่งเกิดขึ้นมาดับไปแล้วเสียงก็คือเป็นรูปแล้วก็เราจิตไปรับรู้เป็นนามก็ดับไปแล้วทุกอย่างเกิดดับอันเนี้ยคือการทำงานของผัสสะที่โยมว่าเนี่ยแต่มันสรุปลงไปเป็นรูปนามแล้วผัสสะที่ว่ามีจิตเข้าไปรับรู้ในหูในอะไรต่างๆอันนี้มันรวบลัดขึ้นมาแล้วคือไอ้ที่จิตไปรับรู้ทางประสาทหูประสาทตาที่วิญญาณหูทางตาเนี่ยมันลงเหลือแค่รูปกับนามคืออาการที่เกิดขึ้นกับจิตไปรับรู้เหลือแต่รูปนามแล้วทีนี้สรุปรูปนามเนี่ยมันเกิดแล้วก็เดี๋ยวก็ดับนั้นเกิดแล้วก็ดับแล้วทุกอย่างในโลกนี้มีแต่รูปแต่นามเกิดดับหูได้ยินเสียงก็เป็นรูปตาเห็นรูปทั้งหมดไม่ว่าเป็นผู้หญิงชายเขาโละออกหมดเลยไม่ว่าผู้หญิงชายเป็นรูปหมดเลยแต่ว่าจิตไปรับรู้ในการเห็นของการเห็นข้างนั้นเป็นนามรสชาติก็เหมือนกันลิ้นได้ลิ้มรสอะไรก็ช่างเถอะมันโละออกไปหมดเลยเหลือแต่รูป
รูปในการที่ได้รู้จากลิ้นอย่างเนี้ยแต่ถ้าเราไปยึดบัญญัติมันนั่นมันเปรี้ยวมันคมมันขมมันหวานผู้หญิงผู้ชายอะไรต่างอันนั้นเป็นสมมุติทั้งนั้นเลยแต่ในปรมัตถ์มีแต่รูปกับนามแค่นั้นเนี่ยจึงจะเข้าใจถึงรูปนามว่ามันเกิดดับนี่ครูบาพูดไปนะผมหลับตาแล้วผมแยกเห็นรูปเห็นนามมันชัดเจนมากแต่เวลาผมจะอธิบายเนี่ยเวลาผมอาจจะอธิบายให้ฟังเนี่ยอันเนี้ยเวลาครูบาพูดเนี่ยผมหลับตาฟังเนี่ยนะผมแยกรูปแยกนามออกไม่เห็นเพราะผมแยกบ่อยมากเลยผมแยกบ่อยมากเลยอย่าทำแต่ครูบาพูดปุ๊บผมก็แยกก็จบแหละขันธ์ห้าจบแต่ละคำไปแยกรูปแยกนามออกได้แยกรูปนั้นเพราะสุตตะผมมันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเนี่ยผมก็ยังอธิบายว่าเฮ้ยนี่ตัวตนจากสิ่งที่เราผัสสะเนี่ย3 ปัจจัยเนี่ยมันทำให้แยกตนแยกตัวออกจากได้นะอยากอธิบายแต่สิ่งที่อยากอธิบายเนี่ยคนที่เห็นเป็นบัญญัติเนี่ยเขาจะไม่รู้ครับถูกไหมอย่างคุณมาพูดไปในถูกเป๊ะเลยเพราะว่าผมหลับตาฟังปุ๊บจะเห็นรูปเลยนามเลยเกิดขึ้นอะไรก็เกิดดับนั่นแหละเห็นเลยถ้าแนวพิแนววิปัสสนาเอาแค่นั้นแหละคุณเข้าใจคุณก็เห็นคุณก็จะเห็นรูปเกิดดับไปอย่างเงี้ยมันเป็นขั้นสุดตาอยู่ปัญญาตรงเนี้ยมันขั้นสุดตาไม่จำเป็นถ้ามันเห็นรูปนามเกิดดับนี้แล้วใครเป็นคนเห็นน่ะก็ไม่มีใครเห็นเนี่ยที่ไม่มีใครเห็นมันก็หมดมันก็หมดตัวตนไปแล้วนี่คนที่ยึดเนี่ยก็คือว่าเราเห็นไงไอ้คนที่ยึดเนี่ยไปยึดทำไมเราเห็นหน้าอะไรเงี้ยมันเพียงแต่รูปนามเกิดดับไม่ใช่ฉันเห็นรูปนามเห็นรูปนามน่ะมันเกิดดับเพียงแต่รูปนามไม่มีตัวฉันไม่มีตัวเราในรูปนามเนี่ยไม่มีบุคคลสถานที่ไม่มีตัวเราตัวเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลมีสถานที่แม้แต่ความเป็นรูปกับนามเกิดขึ้นโดยการเห็นของจิตที่ละเอียดแค่นั้นอย่างนี้ครูบาเมื่อกี้เนี่ยครูบาพูดปุ๊บเนี่ยมันมีอยู่อันหนึ่งไงอะไรเหมือนมันเป็นตัวรู้นะมันมีอันหนึ่งนะเหมือนเป็นตัวรู้ก็ตัวรู้นั่นแหละตัวรู้เนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีรูปนามถ้าไม่มีขันธ์ห้าตัวรู้เนี่ยมันจะเป็นตัวรู้ของคงสภาพรู้อยู่อย่างนั้นแหละมันผูกพันกับขันธ์ห้าแต่ถ้ามันยังไม่หลุดจากขันธ์ห้ามันก็อยู่แนบแน่นกับขันธ์ห้าถ้ามันหลุดขันธ์ห้าเมื่อไหร่มันเป็นนิพพานทันทีเลยมันไม่รู้ว่าตัวรู้นี่จะไปทางไหนได้เพราะมันเป็นตัวรู้แล้วมันจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงไม่ได้เพราะมันไม่มีขันธ์ห้ามันก็เป็นตัวรู้อย่างเดียวแล้วมันมีตัวตนไม่มีมันมีตัวตนเมื่อมันมีขันธ์ห้าตัวรู้เนี่ยเพราะนั้นภาวะแห่งนิพพานเนี่ยจึงอธิบายไม่ได้เพราะมันตัวรู้ตัวนี้แหละมันอธิบายไม่ได้ภาวะนิพพานเพราะมันไม่มีขันธ์ห้ามันหลุดจากขันธ์ห้าหมดแล้วที่เราอธิบายว่ารู้นั่นรู้นี่ได้ยินนั่นได้ยินนี่เพราะมันยังมีขันธ์ห้ามันได้ยินในอาศัยขันธ์ห้าอยู่ตัวรู้เนี่ยถ้ามันหลุดจากขันธ์ห้ามันไม่มีอะไรเลยจึงอธิบายภาวะจิตที่นิพพานไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นสังคตธรรมในโลกนี้นิพพานมันเป็นอสังคตธรรมมาอธิบายไม่ได้ถ้าอธิบายได้มันก็ยังเป็นสังคตธรรมมันยังเป็นขันธ์ห้าอยู่ถึงอธิบายได้เนี่ยเข้าใจไหมสาธุ ตัวที่โดมเข้าใจน่ะตัวเนี้ยสำคัญมากเลยไม่คืออย่างนี้นะครูบาตอนครูบาพูดเนี่ยผมก็ดับตาฟังใช่ไหมมันเหมือนกับว่ามันมีอย่างรู้เข้าไปอีกเหมือนรู้ซ้อนรู้อ่ะตัวหนึ่งก็คือว่าที่เขาจะเรียกมันสติหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้ตัวรู้เนี่ยกำลังพูดกำลังฟังอยู่เนี่ยมันเหมือนมีสติอยู่ที่คอยรู้ว่าเอ้ยมึงกำลังทำงานอยู่นะเกิดดับมันเหมือนมีสติอยู่ตรงนั้นแหละมันเหมือนตัวรู้ซ้อนกันอยู่อ่ะสติมันก็คือตัวรู้ปัญญามันก็คือตัวรู้มันเป็นโสภณจิตผมเข้าใจอยู่แต่ว่าไอ้นี้แหละที่เขาเรียกว่าภาวะไม่ยึดแต่ยึดอันนี้มันไม่ใช่ปัญญาแท้นะครับปัญญาเนี้ยมันมาแค่รู้จักสภาวะนะครับไม่ใช่ปัญญาแท้เนาะครับผมอย่าเพิ่งหลงผัสสะมันกระทบกันไม่ได้หลงครับผมว่าปัญญามันเกิดจากการสุตตะไงไอ้ปัญญาแท้ปลอมผมไม่รู้หรอกว่าอะไรคือปลอมแต่ผมเข้าใจไงที่พูดเขาเข้าใจนี้ไงแล้วพี่ตอนนี้มีตั้งปัญญาแท้ปัญญาปลอมด้วยเหรออธิบายดิคือปัญญาที่เป็น
ปัญญาก็คือการได้ปัญญาระดับการเรียนรู้นะฮะที่เราเรียนรู้เนี่ยเราเข้าใจเนี่ยเป็นปัญญาในสมมติอยู่นะครับปัญญาที่รู้แจ้งนะครับแจ้งตลอดแล้วเนี่ยไม่มีติดในสมมติปัญญาทั้งปวงนะเข้าใจเองในจิตเองนะครับอย่างนั้นปัญญาเป็นญาณ ไอ้พวกคนรู้ทั้งหลายแหละใช่ไหมที่เป็นอรหันต์ใช่ไหม มันไม่ถึงอรหันต์หรอก เอาแค่เรารู้ขันนะครับตามความเป็นจริงเนี่ยก็ได้แล้วนะครับมันไม่ถึงอรหันต์ก็หรอกอรหันต์เนี่ยเราจะไปพูด ปัญญาปลอมมันเป็นยังไงครับอาการปัญญา ก็คือเราแค่รู้จำรู้เข้าใจเนี่ยครับในปัญญาเนี่ยยังเป็นปัญญาไม่แท้เนาะครับผมแค่นั้นเองรู้สภาวะรู้ผัสสะรู้การกระทบมันจะเป็นปัญญาจำปัญญาทำความเข้าใจยังไม่ใช่ปัญญาแท้นะครับประมาณนี้ครับอ๋อมันต้องมีผมเพิ่งได้ยินเนี่ยปัญ มัน ญาแท้ปัญ มัน ญา มันเป็นปัญญาแท้ไม่ได้ เพราะมันยังกลับมาสู่ขันธ์ห้าอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันไม่จะกลับมาใช้ขันธ์ห้าเนี่ยมันหลุดไปเลย แท้เนี่ยมันเป็นปัญญาชั่วขณะเดียวหรือว่าเป็นปัญญาที่ต่อเนื่องไอ้มันมาแยกแท้แยกปลอมผมงงไปใหญ่เลย โอเคนะปัญญามันเกิดอยู่ช่วงขณะคณิกะปัญญาเนี่ยโอเคผมเข้าใจได้ ปัญญาที่ยาวพิจารณาได้ยาวปัญญามันก็คือปัญญามันจะมาแท้มาปลอมได้ยังไงมันไม่ปลอมมันคือปัญญาแต่เกิดดับของปัญญาเนี่ยปัญญาสั้นนะปัญญาสั้นโอเคสมาธิมันสั้นก็เกิดได้แค่นั้นแต่คุณวุฒิก็มาแยกปัญญาปลอมปัญญาแท้เนี่ยยังไปกันใหญ่เลยไม่เป็นไรมันเป็นความเห็นคือถ้าเป็นความเห็นเข้าใจ เป็นความเห็นถ้าจะอธิบายอย่างนี้นะปัญญาแท้ปัญญาปลอมนะเป็นประเด็นที่ลึกที่พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลายเน้นอย่างมากคือเพราะว่าถ้าความรู้หรือว่าเหตุผลเนี่ยถ้าไม่เข้าถึงสัจธรรมที่แท้จริงปัญญานั้นก็ยังเป็นพาให้ใจยังหลงได้อยู่คือปัญญาแท้คืออะไรปัญญาแท้ก็คือความรู้ที่เห็นตามความเป็นจริงยถาภูตญาณทัศนะที่เห็นว่ารูปนามไม่เที่ยงนี่ปัญญาแท้ความสุขความทุกข์เป็นของชั่วคราวนี่ปัญญาแท้ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนนี่ปัญญาแท้ความยึดก็เป็นทุกข์การปล่อยก็พ้นจากความทุกข์นี่ปัญญาแท้คือไม่ใช่การคิดเก่งแต่เป็นจิตที่เห็นแล้วก็วางมันได้จริงว่ารูปนามเป็นของไม่เที่ยงเนี่ยเห็นจริงๆวางมันได้จริงๆอันนี้ปัญญาแท้ปัญญาปลอมก็คือความรู้ความฉลาดหรือความตีความที่ยังมีอัตตาแฝงอยู่เนี่ยปัญญาปลอมคือพูดธรรมะเก่งแต่ยังโกรธอยู่อันนี้ปัญญาปลอมเข้าใจเหตุผลทุกอย่างแต่ยังทุกข์อยู่ในใจอันนี้ปัญญาปลอมเห็นผิดเห็นผิดคือปัญญาปลอม เห็นผิดไม่เห็นความจริงนะอ้างว่าอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าพอใช้ธรรมะเป็นเครื่องอวดไม่ใช่เครื่องปล่อยปัญญาปลอมคือปัญญาที่ยังไม่สร้างตนเองกำลังกำหนดเจตสิกตัวอื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมปัญญามันเป็นโสภณจิตเจตสิกนะไม่รู้ไม่ใช่อันนั้นไม่เกี่ยวกับพิธรรมอันนี้หมายถึงว่าคือไอเนี้ยมันยากตรงนี้แหละพอเวลาพูดตรงนี้ขึ้นมาปั๊บพี่ก็จะเอาตรงไอ้นู้นมาเทียบเลยอย่างเงี้ยอย่าไปเทียบต้องปล่อยปัญญาแท้เนี่ยต้องผมไม่เข้าใจถ้าก็ต้องปล่อยวางต้องปล่อยวางพิธรรมก่อนเราต้องปล่อยอภิธรรมคุณจุดคิดคุณต้องปล่อยอภิธรรมคุณไม่ต้องอภิธรรมมายุ่งเดี๋ยวก่อนเราคุยกันเรื่องนี้ก่อนคือปัญญาแท้เนี่ยคือการรู้สภาวะรู้ภาวนาปัญญาปลอมก็คือเพียงแค่ความคิดความจำได้อันนั้นคือนี่อันนี้คือนั่นคือจำไปจำมาอย่างเนี้ยเหมือนนกแก้วหลวงขุนทองเนี่ยสอนให้พูดอะไรมันก็พูดได้จำได้ที่ความจำของมันเท่านั้นอันนี้คือมันไม่ใช่ปัญญาแท้ของนกแก้วมันเป็นความจำนะอย่างถ้ามาจำนิพพาวะนิพพานมาพูดเนี่ยอันนั้นคือปัญญาปลอมนี่คือครูบากำหนดขึ้นเองใช่ไหมไม่ใช่กำหนดหมายถึงลักษณะโวหารของโลกก็เป็นอย่างนี้คือลักษณะว่าโวหารไม่ใช่หลักธรรมถูกไหมไม่ใช่หลักธรรมไม่จะเป็นก็ได้นะมันจะเป็นก็ได้มันเป็นก็ได้แต่ปัญญาแท้น่ะมันวางได้มันเบาได้แต่ปัญญาปลอมมันยังยึดอยู่มันยังหนักอยู่อย่างนี้นะครับพี่สุขิตปัญญาคำว่าปัญญาแท้เนี่ยมันเป็นระดับวิมุตติระดับวิมุตติใช่นี่เนี่ยไม่เคยได้ยินน่ะปัญญาแท้ระดับวิมุตติไม่เป็นไรฟังก่อนก็ได้ฟังก่อนนะผมว่าปัญญาปลอมมันก็คือปัญญายังไม่แท้ปัญญาแท้ปัญญาปลอมนี่มากำหนดระดับวิมุตติอีกแหละเดี๋ยวคุณจุคิดต้องทิ้งอภิธรรมก่อนนะนี่เราพูดกันไม่ใช่ปัญญามันก็คือปัญญาอันเดียวมันจะปัญญาแท้ปัญญาปลอมได้ไงล่ะอ้าวปัญ
ญญาคุณต้องรู้ว่าปัญญาที่เกิดจากสุตตมยปัญญากับปัญญาที่เกิดจากภาวนามยปัญญานะมันปัญญาเดียวกันไหมถ้างั้นปัญญาที่ฉันเรียนรู้อภิธรรมทั้งหมดฉันเรียนรู้พระไตรปิฎกได้หมดเลยกับปัญญาที่ฉันปฏิบัติแทงตลอดในอภิธรรมในรูปรสกลิ่นเสียงในกิเลสทั้งหลายทั้งปวงหลุดพ้นหมดเลยกับปัญญาที่รู้แต่ยังไม่แทงตลอดมันเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมมันเป็นปัญญาเหมือนกันไหมมันเหมือนกันมันเขียนปัญญาเหมือนกันเขียนเหมือนกันแต่ความทะลุวิชาเหมือนคำว่าวิชากับจรณะเนี่ยเหมือนกับวิชากับจรณะเนี่ยเหมือนกับว่าวิชากับจรณะเนี่ยวิชากับจรณะคนนั้นมีความรู้วิชาเหมือนกันเลยแต่จรณะไม่ได้อย่างฉันเป็นพระเนี่ยฉันมีความรู้มีวิชาอีกรูปหนึ่งก็มีความรู้มีวิชาแต่ฉันเก่งมาเลยเกเรแต่รู้พูดธรรมะได้หมดเลยเหมือนกันสององค์เนี่ยพูดเหมือนกันแต่ฉันเนี่ยไปเข้าคับเข้าบางกลางคืนใครไม่เห็นฉันจรณะฉันมันดีดังนั้นปัญญาของสองคนเนี่ยถึงแม้ว่าปัญญาจะเท่ากันแต่จรณะไม่ได้ดังนั้นมันถึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือปัญญาที่มันแทงตลอดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือเป็นวิมุตติทั้งหมดเลยแต่ถ้าปัญญาที่เพียงแต่รู้อภิธรรมรู้พระไตรปิฎกรู้อะไรต่างๆแต่ยังมีความโกรธอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นปัญญาในหนังสือมันเป็นปัญญาในหนังสือไม่ใช่ปัญญาที่อยู่ในตัวของคนคนนั้นคนคนนั้นมีปัญญารู้ก็จริงแต่รู้เพียงแค่สุตตมยปัญญาไม่ได้ดื่มด่ำเข้าไปในจิตในใจของคนนั้นที่ปล่อยวางจริงๆโล่งจริงๆอันนั้นคือสุตตมยปัญญาถ้าปัญญาที่เกิดจากภาวนามยปัญญาคือปัญญาที่แทงตลอดเลยใครพูดอะไรมาก็ยิ้มไม่มีอะไรไม่โกรธไม่อะไรรู้แทงตลอดทุกอย่างทุกคำพูดอนุอันนั้นคือคนที่หลุดพ้นไปถามพระเถระผู้ใหญ่ที่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยท่านจะไม่พูดเล่นพูดหัวท่านก็ยิ้มของท่านถึงจริงก็ยิ้มไม่จริงก็ยิ้มอันนั้นแหละคือท่านมีปัญญาที่ลุ่มลึกแล้วกับปัญญาของคนทั่วไปที่รู้ยิ่งในTikTokเนี่ยรู้ธรรมะรู้สูตรนั้นสูตรนี้รีบออกมาเนี่ยกับปัญญาของผู้ที่ลุ่มลึกน่ะมันคนละอย่างเพราะนั้นปัญญาต้องมีหลายระดับแต่ปัญญาในปรมัตถ์มีระดับเดียวเข้าใจได้ปัญญามีหลายระดับคือปัญญาตั้งแต่ปัญญาอ่อนยันปัญญาฉลาดนั่นแหละก็คือมันมีหลายระดับเข้าใจได้แต่ปัญญาปลอมกับปัญญาแท้เนี่ยมันเข้าใจไม่ได้ก็นั่นแหละปัญญาถ้าเป็นปัญญาวิมุตติมีจริงแสดงว่าปัญญาอื่นเป็นปัญญาปลอมปัญญาในวิมุตตินะครับหลุดพ้นจริงๆปัญญาในสมมุติก็คือในติดในบัญญัติอยู่ใช่โอเคในคัมภีร์อยู่ติดในคำสอนอยู่นะครับสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะทำทั้งหลายล้วนไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะครับประมาณนี้ไม่ปัญญาเข้าไปในมีวุฒิเนี่ยมันคือปัญญาอีกอย่างหนึ่งนะครับปัญญาวิมุตติคือปัญญานอกวิมุตติในปัญญาสมมุติเนี่ยคือปัญญาปลอมนะครับปัญญาวิมุตติคือปัญญาที่ดับอัตตาแล้วปัญญานอกวิมุตติเนี่ยปัญญาปลอมเนี่ยเป็นปัญญาที่เสริมอัตตาเข้ามาฉันรู้คุณไม่รู้หรอกคุณโง่คุณเรียนไม่ถึงคุณนะอันเนี้ยปัญญาปลอมแต่ปัญญาที่วิมุตติน่ะคือดับอัตตาของตัวเองแล้วปวดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโลภะมั้งโมหะคนละกิจไปมั้งครูบาจะโลภะน่ะมันเป็นปลอมเป็นคนปลอมเป็นคนที่ไม่จริงนั่นคนละเรื่องนะอารมณ์คนละเรื่องนะแต่ปัญญาเราพูดถึงปัญญาอยู่ปัญญาวิมุตติหรือว่าปัญญาสมมุติอะไรเงี้ยวิมุตติก็คือเป็นอรหันต์ไปแล้วยิ่งหาเหตุผลมากสติคือเอาดูตรงนี้นะถ้าพี่ฉุกคิดเห็นอารมณ์ตัวเองพี่ฉุกคิดจะเข้าใจอารมณ์ที่อยากพูดและอยากหาคำอธิบายเนี่ยเห็นไม่ถ้าแสดงธรรมปัญญาปลอมปัญญาแท้เนี่ยคุณตักคิดว่ามันถูกคือผิดถูกไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความคิดแล้วค่ะผิดก็คุณต้องผิดนะบอกว่าต้องตรงนะเอางี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ได้นั่นพี่เอาตรงนั้นคุณตักไม่ต้องพูดละเดี๋ยวไม่มีปัญญาปลอมมันมีแต่ปัญญาแท้แต่ว่าเนี่ยนะปัญญาน้อยปัญญาใหญ่นี่เรื่องหนึ่งนะคุณตักนะมันเป็นคนละเรื่องกันทีนี้
เนี่ยหนูถึงบอกว่าถ้าว่ายึดเนี่ยมองเห็นการยึดของตนเองไหมเพราะว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยคือเป็น ไม่ถ้าคุณบอกว่าปัญญามันปลอมเนี่ยมันไม่ หนู ใช่ ไม่ได้บอกว่าปัญญาห อ่ะ นูไม่ได้ยึดถือว่าปัญ หยุดก่อน เป็นยังไง หยุดก่อนทั้งสองคนเลย แล้วหก็ไม่ได้นึกถึงว่าอะไรจะเป็นยัง ปัญ ไง ญามัน แต่ ปลอ คื ม อ ได้ยังไง ให้เห็นอันนั้นก็เป็นเรื่องไปแต่ถ้าหากว่าสามารถเห็นอารมณ์ของตัวเองตัวเนี้ยนั่นแหละจะเข้าเห็น คืออย่างงี้ ไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดแล้ว เอาใหญ่เอาใหม่ ผมไม่มีก็คือว่าเฮ้ยปัญญาแท้ผมแยกไม่ออกเพราะผมยังไม่เรียนรู้ปัญญาแท้ปัญญาปลอม เอาใหม่ ก็เนี่ยยึดค่ะ อาจารย์ฉุกคิดหยุดก่อน ยึดในความเป็นตัวเองของตัวเอง ปิดไมค์แล้วเหรอปิดไมค์นะปิดไมค์แล้วปิดไมค์ปิดไมค์แล้วคือเราแยกลักษณะของปัญญาลักษณะของมันปัญญาแท้เนี่ยพูดเพื่อให้พ้นทุกข์หมดทุกข์แต่ปัญญาปลอมจอมปลอมเนี่ยมันพูดเพื่อให้เขาชื่นชมเขาให้รู้ว่าเขาชมเราคนเราอันนั้นน่ะมันก็เป็นปัญญาได้แต่ปัญญาปลอมปัญญาปลอมเนี่ยมันมีความคิดมันมีความจำได้แค่เป็นแค่ความจำแต่ปัญญาที่ออกมาจากก้นบึ้งออกจากการประพฤติปฏิบัติธรรมสำเร็จธรรมแล้วเนี่ยเราแยกประเภทอย่างนี้เฉยๆแต่ปัญญามันจะมีปัญญามีอย่างเดียวกี่อย่างมันไม่รู้แหละแต่ว่าลักษณะของการพูดด้วยความคิดพูดด้วยความจำเนี่ยมันเป็นปัญญาปลอมกับคนหนึ่งพูดด้วยวิมุตติจริงๆสำเร็จจริงๆเป็นพระอรหันต์จริงๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยเราเทียบว่าเป็นปัญญาที่แท้จริงปัญญาที่เกิดจากการยึดติดอยู่ยังหนักอยู่ยังมีตัวตนอยู่ยังติดในความสุขความทุกข์อยู่ติดในความดีไม่ดีอยู่อันนี้เราเรียกว่าเป็นอีกประเภทหนึ่งประเภทที่มันปลอมปัญญาที่เสริมอัตตาพูดไปแล้วทำให้ตัวเองเป็นเจ้าสำนักเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่วิเศษเป็นผู้ที่คุณต้องฟังผมจะถูกคนเดียวอะไรต่างๆอัตตาตัวเองนะอันนี้ปัญญาปลอมปัญญาที่เสริมอัตตาเนี่ยปัญญาปลอมปัญญาที่พูดไปแล้วให้คนชื่นชมยอมรับนับถืออะไรต่างๆเป็นปัญญาปลอมปัญญาแท้จริงจะพูดให้พ้นทุกข์พูดให้ดับอัตตาพูดให้หลุดพ้นจากความทุกข์พูดแล้วคนวางได้พูดแล้วคนเข้าใจและเป็นสภาวะจริงๆอันเนี้ยเป็นลักษณะของประเภทเฉยๆแต่ตัวปัญญาจริงๆเนี่ยตัวปัญญาที่เป็นโลกุตระกับปัญญาที่เป็นสุตตมยตระมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วเข้าใจไหมปัญญาที่ถึงขั้นโลกุตระเนี่ยพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเป็นโลกุตระเนี่ยปัญญาพระเจ้าเนี่ยกับปัญญาที่กำลังศึกษาพระเสขะพระอาเสขะเนี่ยมันจะไม่เท่ากันความรู้อย่างยัสสีเนี่ยฉันสอนให้คุณรู้ยัสสีปริญญาตรีปริญญาโทที่มีความรู้อ่านภาษาอังกฤษอ่านภาษาไทยได้นะกลับไปสอนเด็กอนุบาลกับปริญญาสัจจีนะให้เขาท่องจนจบนะเขาก็ท่องได้แต่ความลึกซึ้งของผู้ใหญ่กับเด็กป .4 เนี่ยมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมก็ปัญญาตัวเดียวกันน่ะทำไมเขาเข้าใจไม่เหมือนกันก็เพราะว่ามันไม่ถึงแก่นของปัญญาอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แต่ตัวปัญญาที่คุณพูดคุณมุ่งที่ตัวปัญญาแต่ที่เราพูดกันพูดถึงประเภทของความปัญญาประเภทของปัญญาคือโลกุตระปัญญากับสมมุติปัญญาหรือปัญญาที่ยังติดโลกอยู่ยังติดขันธ์ห้าอยู่อย่างนี้กับปัญญาที่พ้นจากขันธ์ห้าแล้วอย่างเนี้ยมันมีสองประเภทแต่พี่ธรรมจะว่าไงก็เป็นเรื่องของพี่ธรรมนะประมาณนี้ เข้าใจได้ครูบาเข้าใจได้ถ้าเป็นของครูบาเขาพูดสอนเองไม่เป็นไรแต่บอกว่าถ้าเป็นบัญญัติเนี่ยมันไม่ใช่ไงผมก็จะเถียงว่ามันเป็นบัญญัติปัญญาปลอมปัญญาแท้นี่ไม่ได้มันก็คือผิดอ่ะปัญญาวิญญาณเดียวรู้จริงไม่จริงปัญญาครับตรงนี้เราพูดนะให้มันเห็นชัดนะครับไม่มีติดในคำนั้นหรอกว่าปัญญาปลอมปัญญาจริงแค่เป็นสภาวะว่ามันพูดอ่ะปัญญาแท้ปัญญาปลอมไงปัญญาสามปัญญาหนึ่งปลอมหนึ่งแท้หนึ่งโอเคครับพี่พูดอย่าเสียเวลาอธิบายเลยไอ้สาร อย่าเสียเวลาอธิบายเลย ไม่สารนะครับแต่เกิดว่าผมอันนี้อธิบายว่าจะเป็นอะไรขอโทษในธรรมนี้นะคำไม่เอาปัญญาก็คือปัญญาปลอมก็คือปลอมแท้ก็คือแท้โอเคสาธุถ้าเห็นแล้วปล่อยวางได้ยินแล้วปล่อยวางกับได้ยินแล้วยึดเนี่ยปัญญาเหมือนกันไหม
ถ้าได้ยินแล้วดับอัตตาตัวตนได้โพะเลยไม่มีตัวตนมีอะไรกับได้ยินแล้วเสริมอัตตาปัญญาเหมือนกันไหม มันอย่างนี้ครูบาก็คือปัญญาเหมือนกันแหละแต่ว่ามันคิดไม่ได้มันก็เลยไปยึดมันคิดได้หมายถึงว่ามันรู้แจ้งแทงตลอดปัญญาก็แข็งขึ้นปัญญาดีขึ้นพิจารณาดีขึ้นอย่างเงี้ยมันตัวปัญญามันเขียนคำว่าปัญญาเหมือนกันแล้วปัญญาของพระโสดโอเคปัญญาของพระโสดาบันซึ่งรู้เพียงแค่ละสังโยชน์แค่3 อย่างกับปัญญาของพระอรหันต์เนี่ยสามารถละสังโยชน์ได้ทั้ง10 อย่างและปัญญาเหมือนกันไหมพระโสดาบันละได้แค่3 อย่างมีปัญญาเท่านั้นน่ะและพระอรหันต์ละได้ทั้ง10 อย่างเนี่ยปัญญาท่านเท่ากันไหมอาจารย์ตรงเขาค่ะฮะอ้าวปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติค่ะอ๋อไม่ใช่เอาแค่มันยากที่จะเอาเรื่องที่นั่นมาครอบไม่ใช่เอาแค่เข้าใจว่าปัญญาของผู้ที่ละพระโสดาบันละสังโยชน์ได้3 อย่างปัญญาท่านมีเท่านั้นน่ะท่านจะขึ้นไปเป็นพระอรหันต์ไม่ได้แต่พระอรหันต์นั้นละได้เป็นสังโยชน์10 อย่างเนี่ยอันเนี้ยปัญญาอันเดียวกันไหมเป็นปัญญาอันเดียวกันไหมเอ้าท่านก็เป็นพระกีณาสพเหมือนกันหรือยังส่วนปัญญาเดียวกันฮะถ้าปัญญาเดียวกันท่านลดละได้เท่ากันดิท่านมีปัญญาได้เท่านั้นอ่ะอันนั้นคือท่านปัญญามากไงปัญญาเยอะไงมีแล้วเนี่ยปัญญาขึ้นมาแล้วปัญญามากแล้วปัญญาน้อยอีกแล้วถ้าปัญญามากปัญญาน้อยมีปัญญาปลอมปัญญาแท้ก็ต้องมีบัญญัติอีกแล้วคุณบัญญัติอีกแล้วคุณก็บัญญัติอีกแล้วถ้างั้นอ่ะมันจะไปแปลกอะไรปัญญาปลอมกับปัญญาแท้กับปัญญามากปัญญาน้อยอย่างนี้ก็ว่าอาจารย์คืออย่างนี้ก็ว่าอาจารย์คือไม่มีอะไรหรอกก็เข้าใจเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าภาษาใช้คนละคำกันนะครับไม่ใช่ล้อมชองกันได้คือปัญญาของพระโสดาบันกับปัญญาพระอรหันต์ปัญญาของพระพุทธเจ้าปัญญาของพระพุทธเจ้านะปัญญาของพระพุทธเจ้ากับปัญญาพระ7 ปัจเจกกับพระพุทธเจ้ากับปัญญาของพระอรหันต์ขีณาสพน่ะปัญญาเดียวกันเลยคือปัญญาเดียวกันตอนแรกเราชี้เลข9ครับชี้อยู่คนละมุมคนหนึ่งเป็นเลขไม่ใช่เลข9หรอกพระอรหันต์พระโสดาบันมีแค่ละสังโยชน์ได้แค่3 9ปลอมเป็นเลข9ไม่ปลอมอีกครับตอนนี้มาอยู่เลข9ปลอมเป็นเลข9ไม่ปลอมอีกไม่ใช่ละไม่ใช่พระสัญญาต้องแตกต่างกันแน่นอนใช่นะมันต้องตีคำปลอมกับแท้ก่อนมากกับน้อยกลางเนี่ยมันต้องตีให้ได้ก่อนนะเพราะว่าปัญญามากพระอรหันต์ปัญญามากพระโสดาบันปัญญาน้อยเดี๋ยวก่อนคุณต้องฟังบัญญัติคุณต้องฟังบัญญัติคุณต้องฟังบัญญัติที่ฉันพูดเมื่อกี้ว่าปัญญาปลอมคืออะไรปัญญาแท้คืออะไรฉันก็แยกให้ทนทานแล้วปัญญาปลอมคือเสริมอัตตาปัญญาแท้คือละอัตตาดับอัตตาแค่นี้คุณก็ไม่เข้าใจแล้วปัญญาปลอมคือปัญญาที่ละอัตตาบัญญัติขึ้นมาเองผมก็ยอมรับได้แต่ว่าจะบอกให้มันเป็นบทบัญญัติในตรงนี้นะไม่ใช่แหละแล้วครูบาบอกว่าผมบัญญัติขึ้นมาเองอธิบายให้เข้าใจก็ยอมรับได้ไม่เป็นไรครูบาสอนไงไม่ใช่บัญญัติหมายถึงว่าสภาวะโดยทั่วไปนะโอเคบัญญัติก็ยอมรับได้ไม่ต้องบัญญัติหรอกเอาคุณธรรมของพระโสดาบันกับคุณธรรมของพระอรหันต์นะปัญญาของพระโสดาบันกับพระอรหันต์เท่ากันไหมปัญญาของพระอรหันต์เท่ากับปัญญาของพระพุทธเจ้าไหมก็นั่นแหละคุณว่าปัญญามันอันเดียวกันมันทำไมมันไม่เท่ากันแสดงว่าก็ปฏิบัติยังไม่ถึงระดับอรหันต์ไงเขาก็ยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดเหมือนพระอรหันต์แต่เขาก็เริ่มไปก็เหมือนคนที่พูดปัญญาปลอมเนี่ยคนนั้นน่ะพูดแต่เสริมอัตตาตัวเองพูดแต่ความจำพูดแต่ความจำที่จำได้พระไตรปิฎกจำได้พิธรรมเนี่ยมันเป็นปัญญาที่ปลอมเสริมอัตตาตัวเองมันอีกเรื่องนะมันไม่เกี่ยวกับปัญญาอันนี้ในคำบัญญัติในคราวที่เราจะคุยกันว่าปัญญาปลอมคืออะไรถ้าอยู่ในกรอบอันเนี้ยมันคือปัญญาปลอมถ้าอยู่กรอบที่ว่าเสริมอัตตาปัญญาปลอมถ้าพูดให้ชื่นชมตัวเองปัญญาปลอมครูบาเดี๋ยวเมื่อวานขึ้นอย่าเครียดไม่ได้เครียดแต่ว่าคุณมันปึกฟังไม่เข้าใจปัญญาน้อยแล้วกันโง่แล้วกันปึก
คือเขาแยกออกให้แล้วว่าปัญญาลักษณะเดี๋ยวนี้ปัญญาปลอมคือมีลักษณะที่มันเสริมอัตตามันพูดแล้วทำให้คนอื่นยึดว่าตัวเองต้องถูกอันนี้คือมันแยกให้ฟังให้เห็นแค่นี้แต่ส่วนในบัญญัตินั้นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ในที่เราพูดกันเนี่ยเราพูดถึงลักษณะที่พูดแต่คนที่พูดแต่ความจำเอาพระไตรปิฎกเอาอะไรมาพูดเนี่ยเหมือนอาจารย์รองศาสตราจารย์พิเศษแสงจันทร์งานท่านพูดอะผมรู้หมดนิยสัตว์สี่ผมเขียนเรื่องดีว่าดีเอาธรรมะมาใส่ผมรู้หมดแต่ทำไมผมไม่บรรลุพระอรหันต์นิยสัตว์สี่ผมพูดได้ทุกแง่อะไร12 13อะไรบ้าได้หมดทุกฉากทุกอะไรนะอะไรบกหน้าไหนรู้หมดเลยทำไมผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ปฏิบัติท่านยอมรับของท่านเลยปัญญาของท่านยังไม่เป็นปัญญาที่แท้จริงคือปัญญาที่ปลอมที่ยังไม่ได้ผ่านการปฏิบัติจนหลุดพ้นเลยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมท่านบอก เข้าใจได้เข้าใจได้คือว่าสาธุเหมือนหลายคนในห้องนี้หรือว่าในห้องTikTokห้องอื่นก็ตามเนี่ยพูดเก่งมากเลยแต่พูดไปมาด่ากันอย่างนี้เป็นหมูเป็นหมาเป็นวัวเป็นควายอย่างเงี้ยมันจะใช่ก็นั่นแหละมันเป็นปัญญาปลอมมันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริงมันลอกจำมาพูดอย่างเงี้ยความจำมาพูดกับความที่เป็นไม่หรอกผมต้องตีความคำต่อคำอ่ะก็เนี่ยอาจารย์ตีความให้เธอได้ฟังได้ว่ามันปลอมเพราะมันไม่ใช่จริงเข้าใจได้อย่างเนี้ยมันเข้าใจของครูบาเองก็ไปตามนั้นแหละไม่เป็นไรหรอกมันปลอมมันไม่จริงถ้ามันจริงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนจะพูดที่ไหนตีลังกาพูดแงนหัวก็ตีนขึ้นทางฟ้ามาพูดก็ต้องพูดจริงแต่มันพูดในห้องTikTokห้องFacebookห้องไหนก็จริงหมดเลยอ่ะแต่ถ้ามันไม่จริงเนี่ยมันก็ไม่จริงอ่ะนะมันจำมาพูดก็ประมาณนั้นเอานะปัญญาปีมแต่ปลอมหมดเลยสาธุหมดเวลาไปครึ่งชั่วโมงก็ปลอมกับจริงสาธุไม่เป็นไรยกออกไปยกหัวข้ออื่นโอ้ยตั้งแต่ตี 5ได้กี่ชั่วโมงแล้วกูมา1ไม่เป็นไรหรอกของเรา8 ชั่วโมงเลยนะของเรามันอันนี้มันพิเศษครูบาท่านอยู่ได้ยาววันนี้พิเศษทุกวันท่านก็ไม่วันนี้ท่านก็ไปแล้วล่ะวันนี้มันพิเศษมันอยากจะไปนานแล้วไปไม่ได้เฉยวันนี้วันเน่าใช่ไหมวันเน่าวันนี้ไม่มีอย่าให้บาปนะครูบามันไม่ใช่ปีเก่าบาปไม่ได้นะมันไม่ใช่ปีเก่าใช่ปีใหม่เนี่ยมันยังกึ่งกลางอยู่ปีเก่าใกล้จะหมดปีใหม่ยังไม่มาไม่ชดเชยเมื่อวานพระอาจารย์ได้ไลฟ์แป๊บหนึ่งเมื่อวานนี้ทำไมไลฟ์แป๊บหนึ่งอ่ะจะได้ไปบิณฑบาตเนี่ยมีกิจธุระไปบิณฑบาตสงกรานต์ตกลงมันถ่ายทอดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยถ่ายทอดไปแล้วต้องย้อนดูย้อนดูโอเคเดี๋ยวไปจะลงยังเนี่ยเดี๋ยวไปฟังซอยะถาวาริวหาปุราภิเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตหินังเปตานังกัปปติเอชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามิโชติรโสยะถาดีและบัดนี้หมายมีในจ่ายดีลุงพุนได้ทำบุญวันคล้ายวันเกิดให้เป็นบุญผลหาก็เกิดไม่เกิดของเธอทั้งสองของครอบครัวขอประเกิดไม่เกิดรับหนุนส่วนตัวบุตรเทวดาจับตนจับตัวรับหนุนส่วนพระภูมิเจ้าที่ในทางทั้งสี่ญาติทั้งหลายขอรับหนุนส่วนขอมีความสุขความเจริญสัมปรายภพเจ้าเขาเจ้าทั้งหลายรับบุญจงกรรมภพความสาให้มีความสุขความเจริญดำเนินถึงวัฏฏานาทีในจันทร์นิทานจันทร์โลกธรรมาทัตเตยุโนสุขังปะละสาธุตัวเอาซองให้ตามไม่ตอบไปหัวจะออกเป็น7 เสียงเลยนะอะไรอย่างซองวัดหน่อยอันนี้เสร็จตู้ก็ดีแล้วมันได้เกิดปัญญาแต่เราไม่ได้ใส่อารมณ์กันไปก็ดีที่สุดแล้วสาธุครับไม่เป็นไรอภัยตกกันผมถกกับครูบานี่มันดีสาธุขอให้พี่ชุกคิดด้วยนะครับที่บางทีไม่เป็นไรคุณพุทธไม่เป็นไรผมมันติดคำต่อคำไม่เป็นไรผมมันแบบว่าพูดถึงสภาวะอาจจะผิดเพี้ยนไปในคำได้นะขออภัยด้วยนะครับพี่นะครับคุย
ยในธรรมะเหมือนกันเนาะ เข้าใจได้แต่เราอยากให้คิดได้แหละว่ามันติดไงแค่ขันตาอันเดียวเนี่ยมันก็ยังติดกันเลย อันนี้แค่มัน อันนี้เราต้องลองหาพิสูจน์ดินะลองหาพิสูจน์สาธุครับตรงนั้นครับผม ครับสาธุครับ ครับนี่แหละครับจริตของแต่ละคนเนาะลีลาจริตของแต่ละคนมันก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับผมในสำหรับของผมนะผมใครจะพูดผิดเนี่ยเดี๋ยวผมดูที่เจตนานะผมตรงข้ามกับพี่จุคิดเลยพี่จุคิดมันต้องตรงคำตรงคำตรงธรรมตรงไงบัญญัติด้วยในสำหรับพี่จุคิดเลยนะสำหรับของผมเนี่ยใครจะพูดผิดพูดถูกแต่ผมดูที่เขาชี้ครับไม่ค่อยได้ดูมือเท่าไหร่ถ้าเจตนาเขามาอย่างนี้ก็อาจจะพูดผิดนะคำภาษาอาจจะผิดนะแต่เขาเจตนาจะให้เห็นเนินผมก็จำไปตรงนั้นเลยเป็นหลักมันก็เลยเป็นอะไรที่บางทีมันก็ทำให้ตัวเองสับสนเหมือนกันเนี่ยบางทีก็ลงผิดก็อย่างพี่จุคิดก็ดีครับจะได้ตรงอ๋ออย่างนี้ไม่มีได้บัญญัตินะก็เข้าใจครับผมคืออย่างนี้พี่ก็คือว่าใครเป็นผู้บัญญัติตรงนี้มาก่อนเราไล่ขึ้นไปมันเป็นผลงานของพระเจ้าตราบใดที่เรายังฟังพระพุทธเจ้าเนี่ยผลปฏิเวทของพระเจ้าเนี่ยถ้าเราบอกว่าบัญญัติเนี่ยไม่ได้เราจะต้องเอาใส่คำนี้เข้าไปใส่คำนี้เข้าไปเนี่ยบางที่ผมศึกษามาก็คือว่าบัญญัติเนี่ยเป็นผลปฏิเวทจากพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาประสบผลสำเร็จแล้วก็บัญญัติขึ้นมาให้เราเดินตามข้อบัญญัติแล้วไปปฏิบัติไงแล้วผลปฏิเวทก็จะเหมือนกับพระพุทธเจ้าไงผมคิดอย่างนี้ไงพี่ทำให้ผมมันติดอยู่อ่ะถ้ากล่าวผิดปุ๊บเนี่ยผมก็ติดแล้วพอดีผมฟังเรื่องเนี้ยเพราะว่าติดกับอาจารย์สุจินต์นะครับผมก็เลยคำต่อคำมันก็ต้องตีไปทีละคำอาจารย์อย่าเชื่ออาตมาอย่าเชื่อตามตำราอย่าเชื่อครูบาอาจารย์อย่าเชื่อแม่พระพุทธเจ้า มันไม่ได้เลยผมเชื่อมา พี่จุกคิดพูดแบบนี้ตั้งนึกถึงทำบทหนึ่งเขาบอกว่าทำทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นให้ผ่อนออกคลายออกอันเนี้ยไม่รู้ว่าภาษาบาลีว่าไงนะเนี่ยค่ะคือเป็นส่วนหนึ่งธรรมะมันได้เกิดสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะมาสการเจ้าค่ะพระอาจารย์สุริยาไปเที่ยวงานงานวัดโลกอันนี้ฝนไม่ได้ตกใช่ไหมพระอาจารย์ตกแล้วเนี่ยฝนตกเนี่ยชาวปอนมาฝากละนางบักพรจังซอบังเหมือนปอนตัวจอมาสอนหรือโมโหเอาปอนปั่นก็ดีอ้าวไหนจังซออันจำพรพระสงฆ์ดำลงปัดลอยดีขอเงินเจ้าพี่น่าตัวต้องนาก็เมตตาคำได้มาตำเป็นแนวขอยกมือไหว้ลูกพ่อให้เบอร์สาเจ้าอาวาสเฮาพาเฮาบุรีปีนาเจ้าอาวาสวัดเฮาวัดเก่าวัดเดิม
ผู้ช่วยแทนการเจ้าอาวาสจังอันสิ่งทำบารมีเลิศล้ำได้ล้อได้ล้อหน้าจอเสียยกมือไหว้ฉันก็เข้าไปมือสาบารมีท่านพระสงฆ์องค์เจ้าวันนี้ตนไปไหนได้เมตตาแล้วเราจ้างซอหมู่เราไว้ส่งการดาราไอ้นี่เป็นลูกศิษย์พระโคมาหลายปีวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาซอถวายบารมีของลูกศิษย์ลูกหาตั้งเจ้าอีน้องพิมพาได้มาจูช่วยกันรับท่านบรรลักษ์ลืมประเพณีท่านบรรลักษ์ลืมประเพณีศาสนาเรื่องตามวัดตามวาท่านบ่มีบกพร่องเรื่องการกินการทานท่านมีความอ่อนน้อมท่านก็เตรียมพร้อมหลายอย่างหลายอันเรื่องก็ตั้งจากพระและบริจาคเพื่อนำให้กอดถึงแห่งกันเนื้อตัวน้องลาท่านได้ตานเข้าแสนอย่างอีตึงบ่ยังและน้องปักใจสีทั้งนั้นสลักกำลังสร้างสลักกำลังใจสลักกำลังใจเพื่อชุมชนหมู่บ้านก็วัดโลกบริของเฮาก็มีจานมีเมตตาธรรมดองจากข้าบริจาคเป็นประจำกับพูดทุกอย่างบริจาคคนทุกอย่างเหลือหลายตึงยิ่งตึงใจไว้สานกว่าเสียงทานด้วยบารมีธรรมสวัสดีเอาไปแฮม โอเลโลเลโลพี่น้องสิบสานไปเกิดเจ้าบ่เสียสีเป็นของเก่าของดีรักกันแถมแล้วเจ้าขอบคุณนะครับจักสอได้ควันหุงอยากใจดีแน่นอนเจ้าพันเจ้าแลลูกศิษย์ผู้คนเอาแบ่งกันได้ต่อการเจ้าถึงวันนี้ว่าเขาจะมีฟ้ามีฝนรอยยิ้มของทุกคนยังอ้วนเสียงทานปีใหม่ละนาบ่ฮ้อนแถมนั้นโอแต่น้ำมันจุ่มมันเย็นเทวบุตรเทวดาในสอดผู้เล่นเห็นละละเว้ยวันเลิกบริแห่งข้าป้วนยามปีใหม่เกวันนี้เสียงซอก็ดังมาแถมแล้วเอาเสียงซอแจ้วแจ้วซอวันเลิกบริซอประกาศให้สงการดับเกือบไปดับกันดีจีกันเย็นไม่สาปานมีธรรมนะเจ้าไม่สาปานมีธรรมนะครับท่านพระครูของเขานะครับพระครูไพบูลย์เกียรติญาณุรักษ์ด็อกเตอร์นะครับท่านวัดท่านเป็นประธานนะครับวัดโลกโมนีผู้ช่วยเจ้าวัดวัดพระราชเจ้าในสุเทพวรวิหารนะครับนะครับโอ้ยตรงนี้มาเลยเดี๋ยวนี้เตรียมใจเอาแกแล้วนะผมดูนี่ไปละเดี๋ยวพักช่วงสักการนะไอ้สงการเจ้าเพราะว่าอันตรายกับกระแสไฟนะเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตครับนะครับได้ไม่ได้หนีไปไหนพี่น้องเลยกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะครับเนาะในเราเนี่ยเรือเราเป็นฝนตกดูดิฝนตกเอ้าได้ฟังซอแล้วฮะฟังรู้เรื่องแล้วดังคุณฮัลโหลไปไหนหมดอะคุณตักฟังรู้เรื่องไหมอยู่ครับอาจารย์ฟังรู้เรื่องไหมโอ้ยนานๆได้ฟังหมอลำเหนือทีหนึ่งครับอาจารย์หมอลำเหนือหมอลำเหนือจบแล้วจะได้ลำลากันละมีอะไรสิคุยกันอีกเอาอะไรตัวตนอัตตาขันธ์ห้าลาไปหมดแล้วสาธุโอ้โหอันนี้มาราธอนนะยาวนะ
ฝนตกสงกรานต์ฝนตกเนี่ยมันแปลกมากเลยแล้วมาวันมันร้อนมากเลย อาจารย์ นะ งานที่วัดมีกี่วันครับอาจารย์ ก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง โอ้ 13-14-15 ทุกปีเนาะ ครับมาเชียงใหม่เนี่ยเป็นสงกรานต์หลายวัน4-15-16เขายังเล่นอยู่นะเมื่อก่อนนะ16-17ตามรอบนอกพรุ่งนี้ ไปประตูท่าแพวันก่อนคนเยอะไหมครับ อ๋อเยอะแต่อาจารย์ไม่ไปแล้วคนนั้น อ๋อ ยังไม่ไปบิณฑบาตทที่ประตูท่าแพแต่นั้นเป็นตอนช่วงเช้าต่อไปช่วงเขาเล่นจองช่วงกลางวันกลางคืนที่เมย่าก็เล่นเยอะเมย่าได้เล่นเหมือนกับ12 ปันนาเลยเอาน้ำฉีดแล้วมีนุ่งน้อยห่มน้อยฉีดน้ำที่เป็นสายเป็นท่อฉีดน้ำแรงแล้วคนก็เต้นก็เปิดเพลงเต้นร้องเพลงกันเชิญมีนักร้องชื่อดังมาเต้นดนตรีชื่อดังอย่างเงี้ยสนุกสนานสนุกสนานคือมันเปลี่ยนไปกับสมัยก่อนเพราะท่านทำสมัยก่อนเขาใช้น้ำที่อยู่ในขันแล้วก็มีดอกกุหลาบดอกเนี้ยดอกกุหลาบไม่ใช่ดอกมะลิอีกนะใส่แล้วมีน้ำหอมมีอบเชยมีอะไรน้ำอบไทยใส่แล้วก็ตักขันเล็กๆตักไปรดแล้วก็อวยพรให้มีความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกอะไรเขาก็ว่าของเขาไปนะแต่สมัยนี้มันเล่นฉีดสาดน้ำใส่กันทั้งรักทั้งเกลียดทั้งชังบางทีฟาดน้ำนะน้ำในกระแป้งฟาดไปถูกก็เจ็บแล้วก็ว้ายร้องกันบางทีก็โดนน้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่ถังแล้วก็รดไปน้ำแข็งไปถูกเขาสนุกสนุกก็ประมาณนั้นเดี๋ยวนี้น่าสนุกคุณวาดน่าสนุกทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วตามยุคสมัยว่ามันเป็นเรื่องของความสนุกมากกว่าคนไทยชอบสนุกอยู่ที่ไหนก็ชอบสนุกกินเหล้ากินยาเช่ายาปลาปิ้งมีใครพูดอะไรอีกมีไหมมันจุกคิดอันไหนละหนีไปแล้วครับไปกันหมดแล้วครับอาจารย์เหลืออยู่คุณฟุกเหลืออยู่คุณวุฒินี่แหละครับแล้วก็คุณตากับผมเนี่ยครับผมเอาบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้คนละ20,000 จุกคิดฟังอยู่ขึ้นมาไม่ได้แล้วนะข้างล่างเขาไปกันหมดยังไม่รู้คุณวัฒนาคุณอะไรเขาอยู่ข้างล่างนี่จ้ะคงยังอยู่ไปกันหมดแล้วมั้งคุณมะละหอมจังอะไรที่เขาอยู่ไปกันหมดแล้วเหลืออยู่ในห้องก็8 คนจริงๆเหรอเจ้าคะนี่หนูจับผมให้ลูกค้าอยู่ต้องลุกขึ้นมาถามเลยแซวหลวงพ่อเลยเป็นสมมติบัญญัติแซวสมมติบัญญัติเฉยๆทีตอนนี้เราสมมติบัญญัตินะเดี๋ยวเอาซอนี่ออกให้ด้วยนะเอาซอนี่ออกด้วยนะซอเนี่ยอาจารย์แชร์ลิงก์มาเหมือนเมื่อวานนะคะเดี๋ยวหนูเข้าไปดูให้หลังจากที่หนูตามลูกค้าเสร็จแล้วเพราะว่าตอนที่นั่นน่ะไม่ได้บันทึกไว้ให้จ้ะสาธุค่ะงั้นก็ยังทำงานอยู่มีใครจะพูดอะไรอีก 2-3 ประโยคคุณวดคนนี่ฝากฝังอะไรปีใหม่เดี๋ยวถ้าอาจารย์จะขอลงแล้วอยากจะฝากว่าการปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องอาศัยแผนที่นะครับคือปริยัติแต่เราไม่ต้องเรียนเยอะก็ได้นะครับเรียนหัวใจเขานะหัวใจของแผนที่นะเป็นเครื่องความละวางตัวตนออกได้นั่นแหละพอแล้วนะครับการเรียนเยอะไปเนี่ยไปหลงติดนะครับติดในแผนที่นะครับติดในแผนที่มันก็ไปยึดในแผนที่ว่าเป็นความรู้ที่แท้จริงเนาะไม่ต้องเอาเยอะเอาเรื่องดับขันได้เรียนรู้เรื่องทุกข์นะครับแล้วก็ความดับทุกข์มันก็พอแล้วนะครับทีนี้จะกล่าวไปหรือก็ไม่ได้เพราะว่าแล้วแต่ความชอบแล้วแต่จิตใจอนุสัยแต่ละคนนะครับของแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเอาพระอาจารย์พิชิตขึ้นมาหน่อยขอโทษกับพี่วุฒินมัสการพระอาจารย์คิดถึงอยู่ ไม่เห็นนะ
เอาเชิญคือถ้าจะเอาให้จบอย่างที่โยมบ้านแหละทุกข์กับการดับทุกข์เอาพระสูตรที่สำคัญมีไม่กี่สูตรนะที่จะหลุดพ้นเนี่ยคือพระธรรมจักรวัฏสูตรแล้วก็อธิตตปริยายสูตรปฏิจจสมุปบาทแล้วพระไตรลักษณ์นะสามัญลักษณะ เพื่อความหลุดพ้นเนี่ยมันมีแค่ทุกข์นะครับที่เรารู้เนี่ยสภาพธรรมคือทุกข์ของการดับทุกข์แค่นั้นแหละเนี่ยเราไปเอาทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าเราแค่ตีว่าตรงนี้เป็นความทุกข์มันเป็นความรู้ในชั้นปริยัติเราก็จะกลายเป็นคนที่ลงไปได้นะแต่ถ้าผู้ที่เรียนมากแล้วปฏิบัติก็หลุดพ้นก็มีอยู่ยกหลายทางยันทำเนี่ยไม่ต้องรู้มากแค่ดับทุกข์ได้รู้ได้ดับตัวตนเราได้พอแล้วแล้วก็ความรู้ในชั้นว่ากับความรู้ในชั้นอย่างเราเรียนรู้การใช้ชีวิตก็เป็นปัญญาระดับเรียนรู้ระดับสักการะก็เป็นปัญญาระดับหนึ่งเป็นเพียงแค่เริ่มกันแต่ว่าถ้าหลุดพ้นเนี่ยมันเป็นปัญญาระดับไร้ตัวตนแล้วล่ะไร้อัตตาไร้ตัวตนไม่มีแล้วมันวางได้เพราะมีอัตตามันวางได้เพราะมีปัญญาประมาณนี้นะครับอาจารย์สาธุจ้ะคุณหนึ่งล่ามีอะไรจัดชิดคุยอยู่หน่อยเนี่ยครับสาธุครับผมก็คือทุกอย่างบางที ความรู้ยุคใหม่เนี่ยมันรู้ได้เยอะรู้ได้มากครับแต่พอเข้ามาหลักปฏิบัติเนี่ยมันก็อยู่ที่จริตของอย่างที่ท่านพูดว่านะครับบางคนบางจริตมันก็ไปแล้วแต่จุดสรุปแล้วเราก็มาดูที่ตัวเราเองครับสำหรับผมนะผมก็ว่านี่แหละทุกอย่างมันต้องมาผ่านการกระทบทางกายวาจาใจมันต้องมาดูอยู่แค่นี้ครับดูพิจารณาว่ากายวาจาใจเราพูดมันเป็นไปตามธรรมไหมเป็นตามที่เรารู้ไหมกายเรามันทำตามที่จิตที่คิดว่ามันรู้ธรรมะนั่นมันทำได้ไหมอันไหนที่ควรงดอันไหนที่ควรเว้นอันไหนที่ควรละควรจากแล้วก็ฝึกการกระทบสัมผัสอยู่กับสิ่งเหล่านี้นี่เนี่ยหลักของการปฏิบัติทั้งชาวพุทธเรามาอยู่ตรงเนี้ยส่วนความรู้มันจะงอกเงยไปเรื่อยครับความคิดเรามันไม่ใช่มันเป็นรู้มันก็จะว่ารู้นะจะว่าคิดมันก็คิดนะมันก็จะรับรู้มามันก็จะผกประพันจะคิดจะขบจะคิดไปมันก็สรุปลงเป็นยอดของตัวเองนะเป็นตัวตนของเรานั่นแหละแต่ทีนี้ถ้าเรายึดมันก็เป็นตัวที่เรารับมามันก็เป็นตัวตนเป็นอัตตาเราแต่ถ้าเราเข้าใจปุ๊บถ้าเรามีสติอยู่เราก็จะไม่ยึดไม่ติดไงแล้วก็ความรู้คนอื่นถึงเขาจะถูกจะผิดมันก็เรื่องของคนอื่นเขาส่วนเราก็เอาสิ่งที่เรารู้เราเข้าใจแล้วมาเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามันลงตัวกันไหมมันเข้าทางกันไหมมันทำให้กิเลสเราลดไหมเราวางใจได้ไหมเราปล่อยเราวางได้ไหมเนี่ยมันวัดอยู่กับตอนนี้แหละเวลาเราปฏิบัติคือมันไม่ได้ดังที่คิดไงความคิดเดี๋ยวมันไปเร็วบางคนมันเร็วจนถึงขั้นว่า ทิ้งตัวทิ้งตนเลยจะแบบคิดไปคิดมาบรรลุเฉยเลยอะไรประมาณเนี้ย โดยที่เราไม่ได้เอาตัวนี้มาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยอยู่กับการกระทบสัมผัสอยู่กับกายวาจาใจเราเนี่ยบอกว่ามันบรรลุแล้วแต่ว่าเวลาคนอื่นพูดขัดหูก็บอกว่าทางเราผิดแล้วเนี่ยก็โมโหเขาแล้วอะไรแบบนี้อารมณ์ก็ขึ้นแล้วมันก็จะหลงกันอยู่เนี่ยสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คืออยู่กับปัจจุบันเนี่ยครับกระทบแล้วเราหงุดหงิดคนอื่นไหมเนี่ยเรารู้แล้วธรรมะขั้นเป็นนิพพานเราก็รู้แล้วแต่ทีนี้ไอ้คนตรงหน้ามันไม่ตามใจเราเลยมันขัดใจเราแล้วโมโหมันไหมเนี่ยตัวพิสูจน์ว่าเราได้จริงไม่ได้จริงเราคุมตัวเองได้แค่ไหนอ่ะมันต้องมาอยู่ที่กายกับวาจาใจเราเนี่ยมันจะมาอยู่แค่นี้เป็นตัวพิสูจน์ว่าเราได้จริงไม่จริงส่วนความคิดมันไม่แปลกครับใครสมองดีใครเรียนมามากใครอะไรมันจำได้ทั้งพระไตรปิฎกกี่เล่มก็จำได้หมดมันนั่นเป็นแค่ความจำเป็นแค่ความคิดแล้วเรามาคิดมาเนี่ยมันก็ได้ถูกหมดครับไม่มีใครผิดเลยแต่ว่าเวลาเราโดนกระทบแล้วเราโมโหไหมนี่แหละตัวจะพิสูจน์ว่าเราได้จริงไม่ได้จริงมันเกิดเป็นจริงในตัวเราได้แค่ไหนในมุมมองผมนะก็ประมาณนี้ครับผมครับก็ประมาณนี้ครับเชิญท่านเลยครับสาธุนะครับเป็นรู้มากตัวตนโลกปลดโลกเต็มตัวเนี่ยเป็นความประโยชน์สาธุคุณฟลุกว่าไงอาจารย์พิจิตรขอศีลขอพรหน่อยจะลงละตั้งแต่ตี 5เลยเนี่ยอาจารย์ชิดไปไหนละไม่อยู่ละสงสัยไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
เอาละไม่รบกวนท่านละท้ายที่สุดก็ขอโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลายคุณตั๊กยังได้พูดเหรอจะพูดเหรอทำงานอยู่ใช่ไหมทำอยู่แต่เบรกได้นิดหน่อยเชิญวันนี้ดีมากเลยค่ะอาจารย์โยมได้เห็นอารมณ์ตัวเองชัดมากเลยโยมก็ขำตัวเองเหมือนกันนะว่าโดนอีกแล้วแต่ว่าเห็นอารมณ์ดีเพราะว่าปกติแล้วการสนทนาแบบนี้ไม่ค่อยส่วนมากจะเป็นการเกรงใจก่อนแล้วพอตอนหลังมาเนี่ยลองปลดล็อกตัวเองคือลองพูดไปตามความรู้สึกที่อยากพูดไปซิว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งโยมกว่าจะเปิดไมค์ตั้งหลายรอบนะคะอาจารย์แต่ว่าพอเวลาเปิดทุกทีก็คือไปขัดเขาทุกทีแต่ที่จริงแล้วพยายามที่จะเปิดไมค์ตอนช่วงที่ว่าไม่มีใครพูดนะและทีนี้การฟังของโยมการใช้การฟังแบบหูฟังอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันก็ได้ยินเสียงชัดมากๆเลยใจมันก็ฮึ่มไปนะมันก็ขำตัวเองว่าเนี่ยคือการเห็นรูปนามชัดเจนมันได้ประโยชน์ตรงนี้นี่เองแล้วก็สรุปแล้วก็ได้สรุปบทสรุปเหมือนกันก็คือทำทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นก็ต่างคนที่ได้เข้ามาสนทนาแบบธรรมะสากัญชาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ดูอารมณ์ของตัวเองคือถ้ายิ่งเห็นอารมณ์เกิดขึ้นเร็วเท่าไหร่ยิ่งมีสติมากขึ้นเท่านั้นนะคะและการฝึกสมาธิที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกมาให้ฝึกเนี่ยก็คือฝึกมาเพื่อมาใช้งานได้จริงออกมาอยู่กับโลกปัจจุบันนะคะแต่หนูก็ยังชอบตรงที่พี่หนึ่งพูดถึงกรณีที่แบบว่ารู้แล้วแบบว่าคือถอดอะไรนะยึดไม่ยึดแต่ยึดอารมณ์เนี้ยไม่ยึดแต่ยึดคือคิดว่าแบบนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วโลกธรรม8ยังไม่เปลี่ยนนะคะโลกธรรม8ก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ตามหน้าที่ของมันทำงานตามเต็มที่เหมือนกันขันธ์5ก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันนะคะแต่ว่าสติของเราต่างหากที่จะเป็นตัวที่ช่วยกั้นและทำให้เห็นตามความเป็นจริงได้นิมนต์พระอาจารย์พิชิตต่อเลยค่ะอย่าพิมพ์ไม่เมื่อยมือเลยค่ะอาจารย์นิมนต์เจ้าค่ะมีคนมาเปลี่ยนแล้วถ้างั้นต้องให้พรต่อบ่ายโมงนี้มีคนมาเปลี่ยนคือการพูดพิชิตแก้งท่านไม่เป็นนะท่านคงจะติดอะไรสักอย่างฟอกไตอยู่มั้งเหรอคือเวลามีagreementข้อ agreement กันเนี่ยถ้าเราอยากจะพูดเนี่ยเราก็ต้องมีสตินอกจากมีสติแล้วต้องมีข้อมูลถึงเราพูดว่าความรู้ของเราดีหรือว่าหลักฐานของเรามีแต่เราต้องพยายามเอาหลักฐานให้เรามาพูดอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือเราพูดไปคนละอย่างคุณชุกคิดท่านพูดไปในเรื่องของปรมัตถ์ในเรื่องของบัญญัติที่มีอยู่ว่าปัญญาต้องคือปัญญาแต่เราพูดถึงประเภทของปัญญาก็เลยพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องท่านพูดถึงปัญญาโดยปรมัตถ์เนี่ยมันมีปัญญาอย่างเดียวไม่มีปัญญาอื่นอีกแต่ของเราพูดถึงประเภทปัญญาอย่างอาตมาก็ชี้ให้เห็นว่าปัญญาของพระโสดาบันกับปัญญาของอรหันต์เนี่ยมันปัญญาเดียวกันไหมถ้าเป็นปัญญาเดียวกันท่านจะได้มีระดับชั้นของพระโสดาบันสกิทาอนาคามีเพราะปัญญาของพระโสดาบันเนี่ยจะไม่สามารถที่จะทำให้สังโยชน์10อีก7ข้อนั้นหายไปได้หายไปแค่3ข้อแสดงปัญญาของท่านถึงแค่นั้นปัญญาของพระอรหันต์ท่านสามารถทะลุปลุกโปร่งในความเป็นมานะเป็นอะไรคือท่านมองตลอดมองขาดหมดเลยทั้ง10นี่คือปัญญาของพระอรหันต์ซึ่งระดับปัญญาแบบเนี้ยมันจะไม่ใช่ปัญญาอันเดียวกันถึงเกิดการหลุดพ้นก็เหมือนกันแต่การหลุดพ้นของพระอรหันต์กับการหลุดพ้นของพระโสดาบันเนี่ยอันนี้พูดถึงประเภทนะแต่ปัญญาของคุณจุเรศท่านอาจจะหมายถึงปัญญาแห่งความหลุดพ้นต้องเป็นปัญญาอย่างเดียวกันแต่นี้ระดับการหลุดพ้นมันมีหลายอย่างเนี่ยแล้วท่านก็ชี้ประเด็นนี้แล้วก็ไปทำการแยกแยะออกอีกอย่างหนึ่งว่าปัญญาปลอมเนี่ยถ้า
ถ้าพูดไปแล้วทำให้เกิดอัตตาแต่ปัญญาจริงพูดแล้วให้หมดอัตตาอันนี้คือแยกจำกัดความนี่คือคำจำกัดความที่เราจะเอาไปเถียงกันถ้าอยู่ในกรอบของอันเนี้ยมันแน่นอนปัญญาปลอมปัญญาแท้มันต้องมีปัญญาแท้คือละอัตตาปัญญาปลอมยังมีอัตตาปัญญาแท้คือเข้าถึงทะลุปลุกโปร่งในข้ออัดข้อธรรมแล้วก็ตัวเองก็รู้หมดเลยทุกอย่างกับปัญญาปลอมก็คือรู้เฉพาะสูตรตมัจจปัญญารู้ความจำรู้หน่วยความจำได้ทั้งหมดพระไตรปิฎกจำได้ทั้งหมดพระวิธรรมจำได้หมดแต่ไม่ปฏิบัติแต่จำได้หมดเลยอย่างนี้มันก็ใกล้คือลักษณะของปัญญาที่ยังไม่เป็นปัญญาเหมือนกันแต่ไม่ได้ถูกฝาถูกตัวคือไม่แนบแน่นอยู่ในจิตที่สามารถที่จะสำลอกกิเลสได้จริงๆอย่างนี้คือพยายามแยกแยะอย่างนี้คนฟังก็จะเห็นชัดว่ามีหลักการมีการแยกแยะอยู่กับไม่รู้ละมันไม่ใช่เพราะอะไรไม่ได้ตอบอย่างนี้มันต้องมีเหตุผลให้เขาเลือกให้เขาฟังถ้าเราจะเถียงกันถ้าเถียงแล้วต้องมีเหตุผลประกอบถ้าเหตุผลดีใช้ได้คนฟังเขาก็จะตัดสินเองเขาก็เองนะไม่ใช่ว่าจะมาเก่งเมื่อไรแต่เขาจะหาเหตุผลมาประกอบในส่วนที่เราพูดประมาณนี้ใช่ไหมอ้าวอะไรเนี่ยมีเงี้ยเนี่ยการ์ตูนหรือเปล่านะโอ้โหเขาปิดปากหมดเลยทำอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรอาจารย์โอ้ยอาจารย์เป็นไงงั้นน่ะฮะโอ้ขอให้พูดโอ้เนี่ยสาธุครับให้หายไวๆครับให้หายไวๆครับทำใจดีๆทำใจร่มๆเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวแบ่งบุญไปให้ท่านครับแบ่งบุญให้ท่านหายไวๆสาธุจ้ะท่านก็น่ารักมากเลยท่านก็สู้ชีวิตมากถึงจะเจ็บป่วยถึงจะไม่สบายแต่ท่านก็ให้กำลังใจพวกเราในการใส่เดวนาธรรมะพูดธรรมะนะโอเคท่านอื่นมีอะไรไหมไม่มีใครแล้วนะก็ขอยุติแล้วทางนั้นขออำนวยอวยชัยให้อาจารย์พิชิตหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะให้เบาบางอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอยากแนะนำให้อาจารย์ฉันอาหารแบบ IF นะอาจารย์ลองไปดูว่า IF คืออะไรก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะ IF นะและขอมีความสุขความเจริญขอท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญทุกทั่วหน้ากันสาธุ